นิยายรักโรแมนติกเรื่อง Ti amo Italy หรือมนต์รักอิตาลีฝากกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะบทที่ 1 เวลา 21 นาฬิกาณสนามบิน Leonardo da Vinci International Airport ประเทศอิตาลีฉันเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ออกจากสายพาน หลังจากใช้เวลาเดินทางยาวนานเกือบ 20 ชั่วโมง ในที่สุดฉันก็เดินทางมาถึงประเทศอิตาลีฉันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเปิดเครื่องและพยายามเชื่อมต่อ Wi-Fi ฟรีของสนามบินเพื่อเปิดแผนที่หาเส้นทางไปยังที่พักฉันชื่อลินหรือลลินาเป็นสาวไทยแท้อายุ 24 ปี เรียนจบปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาฉันไม่ชอบสิ่งที่ฉันเรียนมาหรอกนะฉันเรียนว่าตอนนั้นลองสมัครดูแล้วดันได้และหัวสมองของฉันก็พอจะเรียนด้านนี้ไหวเท่านั้นเองและฉันก็แค่อยากจะลองไปอยู่ต่างประเทศดูบ้างเพราะความฝันของฉันไม่ใช่การต้องมานั่งทำธุรกิจดูแลกิจการงกๆฉันอยากเที่ยวรอบโลกอยากทำงานที่ได้เดินทางไปที่ต่างๆแล้วก็ได้เงินไปด้วยการใช้ชีวิต 4 ปีในสหรัฐอเมริกาสร้างโอกาสมากมายให้ฉันได้แสดงพรสวรรค์ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากเรียนจบฉันก็ได้งานเป็นช่างภาพอิสระประจำองค์กรแห่งหนึ่งที่ยื่นข้อเสนอให้ฉันได้เดินทางไปทั่วทวีปอเมริกาเหนือและใต้แลกกับเงินเดือนที่เป็นที่น่าพอใจและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทางองค์กรของฉันส่งฉันออกนอกทวีปอเมริกาได้สักทีลงทะเบียนอะไรเยอะแยะเนี่ยฉันบ่นอุบอิบหลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้สำเร็จแล้วค้นหาที่อยู่ของที่พักซึ่งอยู่ในตัวเมืองซึ่งแม่ของฉันติดต่อเอาไว้ให้ไปพักที่นั่นแต่ก่อนอื่นต้องหาทางออกจากสนามบินนี้ก่อนนั่งแท็กซี่ตรงไปที่พักเลยละกันแพงหน่อยแต่ให้ลากกระเป๋าใหญ่ขนาดนี้ไปขึ้นรถบัสก็ไม่น่าไหวฉันพึมพำกับตัวเองพลางเดินลากกระเป๋าไปยังประตูทางออกพร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นๆคนจำนวนมากยืนออกันอยู่ที่หน้าประตูหลายคนมีกระดาษหรือมีป้ายที่เขียนชื่อของคนที่ตนเองมารอรับอยู่ในมือฉันมองป้ายชื่อเหล่านั้นผ่านๆในใจนึกแค่ว่าถ้ามีคนมายืนถือป้ายชื่อฉันตรงหน้าบ้างคงจะรู้สึกดีไม่น้อยแท็กซี่ไหมมาดามชายแปลกหน้าเอ่ยทักฉันด้วยภาษาอังกฤษฉันยิ้มแย่ๆสายหน้าปฏิเสธไปอย่างสุภาพเพราะรู้ดีว่าถ้าไปกับคนเหล่านี้โดนฟันค่าแท็กซี่แพงแน่นอนฉันตั้งใจจะไปขึ้นที่จุดบริการแท็กซี่ของสนามบินแท็กซี่ราคาพิเศษนะมาดามไม่แพงหรอกมาดามจะไปไหนชายแปลกหน้ายังคงเดินตามตือไม่เลิกฉันพยายามเดินหนีให้เร็วขึ้นชายคนนั้นก็ยังคงเดินตามพร้อมส่งเสียงเรียกไปตามทางสุดท้ายเขาก็คว้ากระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของฉันไว้เฮ้ยทำนี้ได้ไงอ่ะบอกว่าไม่ไปไงปล่อยกระเป๋าฉันนะฉันร้องลั่นเป็นภาษาไทยและพยายามออกแรงยื้อแย่งกลับมาทันใดนั้นก็มีชายแปลกหน้าอีกคนเอื้อมมือหนามาจับข้อมือของชายคนนั้นพร้อมพูดภาษาอิตาลีที่ฉันฟังไม่รู้เรื่องด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวชายแปลกหน้าคนแรกปล่อยมือออกจากกระเป๋าเดินทางของฉันและเดินหนีไปช่วยถือกระเป๋าไหมครับชายหนุ่มเอ่ยขึ้นพลางคว้ากระเป๋าลากจากมือของฉันคนไทยงั้นเหรอเขาคงได้ยินที่ฉันตะโกนเมื่อกี้สินะฉันคิดในใจเดี๋ยวสิจะทำอะไรอ่ะฉันร้องอย่างตกใจพยายามยื้อกระเป๋ากลับมาพี่มารับลินไงตกใจเล่นใหญ่อะไรเบอร์นั้นล่ะร่างสูงใส่หน้ายกมือข้างหนึ่งขึ้นมาแตะไหล่ฉันคุณคือนิกเหรอแต่เขาบอกว่าวันนี้เขาไม่ว่างมารับฉันนี่ฉันพูดอย่างระแวงถึงชื่อคนที่ฉันกำลังจะไปพักด้วยอะไรกันไม่เจอกันแค่12 ปีจำพี่ไม่ได้เลยเหรอพี่จำลินได้แม่นเลยนะเขาเอื้อมมือมาจับปลายผมฉันไปพันเล่นอย่างสบายใจไม่ได้ใส่ใจเลยว่าฉันระแวงเขาอยู่ฉันจะเชื่อคุณได้ยังไงว่าคุณไม่ใช่ตัวปลอมฉันปัดมือของเขาออกจากผมฉันพลาดเองที่ไม่ได้ขอรูปภาพปัจจุบันของเขาจากแม่ด้วยความที่แม่บอกว่าถ้าลูกเจอเขาแล้วลูกก็จะจำได้เองแหละฉันก็เลยไม่ได้เอะใจอะไรก็ไม่รู้เลยว่าตอนนี้หน้าตาของเขาเป็นยังไงลินอยากคุยกับแม่ไหมพี่จะโทรให้จะได้บอกแม่ด้วยว่าลินถึงแล้วเขาพูดพลางกดโทรศัพท์โทรออกแต่ปลายทางไม่มีคนรับสายพี่คิดว่าตอนนี้คุณน้าน่าจะหลับอยู่นะที่ไทยมันตี 2แล้วนี่นะเขาตัดสายทิ้งแล้วหันกลับมาพูดกับฉันสรุปว่าลินจะไปกับพี่ไหมล่ะนี่ก็ดึกแล้วเรียกแท็กซี่ตอนนี้อันตรายมากนะขอดูมือถือก่อนว่าเมื่อกี้คุณโทรหาแม่ฉันจริงๆหรือเปล่าฉันพูดพลางคว้าโทรศัพท์ในมือหนามาดูและเบอร์โทรออกล่าสุดก็เป็นเบอร์ของแม่ฉันจริงๆแถมเขายังบันทึกชื่อไว้ว่าคุณนาลัคนาด้วยพอใจหรือยังครับรีบไปเถอะพี่รู้ว่าลินเหนื่อยชายหนุ่มตัดบท
มือข้างหนึ่งลากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ของฉัน อีกข้างก็คว้ามือฉันไปจับแล้วพาเดินมุ่งหน้าไปยังลานจอดรถของสนามบิน ความรู้สึกอบอุ่นจนร้อนจากมือหนาของเขาส่งผ่านมายังมือฉันที่เขากอบกุมอยู่ สัมผัสแบบนี้ฉันจำได้ขึ้นใจ มันเป็นสัมผัสที่ฉันเฝ้าโหยหามานานแสนนาน นิกหรือนักครินทร์ชายหนุ่มหน้าตาคมเข้มแบบคนไทยแท้ ผิวขาว ตัดกับในตาสีดำ จมูกเป็นสันได้รูป เขาอายุมากกว่าฉัน6 ปี ตอนนี้น่าจะอายุ30แล้ว ทำไมฉันถึงจำได้นะหรอ เพราะเขาเคยเป็นพี่ชายที่เล่นด้วยกันสมัยเด็ก ครอบครัวของนิกย้ายมาอยู่ข้างบ้านฉันตอนฉันอายุ6 ขวบ ฉันจำเรื่องราวตอนนั้นไม่ได้มาก แต่รู้แค่ว่าฉันชอบแวะเวียนไปเล่นกับนิกที่บ้านบ้าง และนิกก็แวะมากินข้าวเย็นบ้านฉันอยู่บ่อยๆ นิกใจดีกับฉันมาก คอยดูแลเป็นห่วงแถมยังหาขนมให้ฉันกินตลอด แต่แล้ววันหนึ่งครอบครัวของนิกก็ย้ายออกไปตอนที่ฉันอายุ12 ปี แล้วฉันก็ไม่ได้เจอเขาอีกเลย อย่างที่บอกว่าฉันหันมาเอาดีทางด้านถ่ายรูปแทน ตอนนี้ฉันได้รับงานให้มาถ่ายรูปโปรเจกต์หนึ่งที่เมืองทางตอนเหนือของอิตาลี ซึ่งจะเริ่มงานในอีก10 วันข้างหน้า แต่ฉันไม่เคยไปยุโรปมาก่อน ฉันเลยตัดสินใจเดินทางมาอิตาลีก่อนวันทำงาน เพื่อถือโอกาสมาเที่ยวด้วย แต่ด้วยความที่อิตาลีค่อนข้างมีชื่อเสียงไปในทางลบ แม่ของฉันเลยค่อนข้างเป็นห่วงมาก แม่จึงติดต่อให้นิกคอยดูแลฉันในช่วงแรกที่มาถึง ซึ่งนิกเสนอให้ฉันไปอยู่กับเขา เพราะเขามีห้องว่างอยู่และแม่ก็ตกลงทันที น่าแปลกไหมล่ะ นายคือนิกจริงๆเหรอ ฉันถามทำลายความเงียบในรถที่มันเงียบมากจนแทบจะได้ยินเสียงลมหายใจของคน2 คนอ๋อจริงๆแล้วฉันได้ยินเสียงหัวใจฉันดังกว่าเสียงลมหายใจเสียอีก ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมจู่ๆหัวใจก็เต้นแรงแบบนี้ นิกเปลี่ยนไปเยอะเลย ลินจำไม่ได้เลย ฉันสารภาพ มันก็ไม่แปลกใช่ไหมในเมื่อฉันไม่เจอเขามา12 ปีแล้วนี่นะ ลินก็โตขึ้นเยอะเลย แต่พี่จำลินได้ตั้งแต่เห็นลินเดินออกมาพร้อมผู้โดยสารคนอื่น พี่รู้ว่าคนนี้ต้องเป็นลินแน่ๆ นิกหันมาตอบฉันอย่างอารมณ์ดี แต่สิ่งที่ดูเหมือนจะไม่เปลี่ยนไปเลยก็การพูดการจานี่แหละ ลินตัวจริงจะไม่เรียกพี่ว่าพี่ เรียกแค่ชื่อเฉยๆ ฉันหันไปมองชายหนุ่มที่กำลังทำหน้าที่สารถี นั่นสินะ แต่ไหนแต่ไรมาฉันไม่เคยเรียกเขาว่าพี่เลย ลินรู้นะว่าที่นิกพูดจาเพราะๆกับลินเพราะเมื่อก่อนลินเป็นเด็กพูดจาห้วนๆนิกเลยพยายามจะพูดนำแต่ลินก็ยังพูดห้วนอยู่ดีจำได้ว่าลินโดนแม่ว่าตลอดแหละนิกอยากให้ลินเรียกว่าพี่ไหมล่ะเอาที่ลินสะดวกใจเรียกพี่ละกันลินไม่อยากเรียกนิกว่าพี่ยังไงก็ได้ครับคนดีนิกตอบพร้อมกับยกมือข้างหนึ่งมาลูบศีรษะฉันเบาๆฉันนั่งตัวเกร็งขึ้นมาทันทีใจเริ่มเต้นระส่ำอีกครั้งนานแค่ไหนแล้วนะที่ไม่มีใครลูบหัวฉันแบบนี้และใช่ฉันคิดถึงสัมผัสนี้จังเมื่อก่อนลินขี้อ้อนด้วยนะรู้ตัวไหมสงสัยตอนนี้จะยังเกรงพี่อยู่แล้วนี่มาอิตาลีมีแผนยังไงบ้างมาทำงานแล้วกลับเลยหรือเปล่าลินตั้งใจจะมาเที่ยวด้วยเพราะลินไม่เคยมายุโรปเลยอีก10 วันลินต้องไปทำงานที่ฟลอเรนซ์ช่วงนี้ก็คงเที่ยวแถวนี้ก่อนนิกมีที่ไหนแนะนำไหมล่ะพี่ว่าลินน่าจะมีที่อยากไปในใจอยู่แล้วนะแต่ถ้าไม่ว่าอะไรให้พี่พาเที่ยวโรมไหมถ้าได้แบบนั้นก็ดีเลยแต่ว่านิกว่างเหรอนิกทำงานอะไรอะฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉันแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับชายคนนี้เลยพี่เป็นดีไซเนอร์ช่วงนี้งานในส่วนของพี่เสร็จไปเยอะแล้วก็เลยมีเวลาว่างนิดหน่อยพาลินไปเที่ยวได้แหละชอบเที่ยวแบบไหนล่ะมาโรมทั้งทีลินก็อยากเที่ยวตามรอยประวัติศาสตร์เรียนมาเยอะสมัยมัธยมอยากเห็นของจริงมากๆเลยได้สิว่าแต่เดินเก่งไหมล่ะเราหรือชอบเที่ยวแบบคุณหนูลินเดินได้เดินไกลๆได้สบายเลยเทรคกิ้งก็ได้ลินเป็นแบ็คแพคเกอร์นะฉันตอบด้วยความภาคภูมิสมัยเรียนฉันแทบจะเดินทางไปทั่วประเทศสหรัฐอเมริกาก็ว่าได้ทั้งออกแคมป์ปีนเขาไปตามอุทยานแห่งชาติต่างๆและจัดโรดทริปด้วยโอ้โอเคงั้นพี่จัดทริปให้แบบโหดๆไปเลยเป็นไกด์ให้ด้วยนะได้ครับคุณดีบทที่2หลังจากใช้เวลาอยู่บนรถประมาณ20 นาที ฉันเริ่มเห็นตัวตึกสูงสไตล์โรมันตั้งเรียงรายอยู่ตรงหน้า ฉันรู้สึกตื่นตาตื่นใจกับตึกสไตล์นี้มาก ถึงมันจะดูเก่าแต่ก็ดูแข็งแรง แข็งแกร่ง มีมนต์ขลังไม่น้อย นิกขับรถเข้าสู่ตัวเมือง ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้ว แต่รถราบนถนนก็ยังมีอยู่ ผู้คนยืนจัดกลุ่มคุยกันอยู่เกือบทุกหน้าประตูนิกขับรถเข้าไปจอดในลานจอดรถชั้นใต้ดินของอาคารใหญ่4 ชั้นที่แบ่งเป็นแถวเหมือนตึกแถวที่ไทย
หลังจากนั้นก็หยิบกระเป๋าพาฉันขึ้นลิฟต์กดรหัสผ่านไปยังชั้น4ประตูลิฟต์เปิดออกฉันก้าวเท้าเข้าสู่ห้องโถงที่กว้างขวางกลางห้องมีโซฟาและโต๊ะตัวเล็กตั้งอยู่หน้าทีวีขนาดใหญ่หลังทีวีไม่ใช่ผนังทึบแต่ดูเหมือนถูกเปลี่ยนให้เป็นกระจกบานใหญ่เห็นวิวด้านนอกและระเบียงเล็กๆได้อย่างชัดเจนด้านขวามือเป็นโซนครัวถัดจากครัวเป็นห้องน้ำด้านซ้ายมีประตู2 บานซึ่งฉันคิดว่าเป็นห้องนอน2 ห้องมีโต๊ะทำงานอยู่ตรงมุมห้องมุมนั้นค่อนข้างรกมีหนังสือนิตยสารวางอยู่หลายเล่มอีกทั้งยังมีรูปภาพแฟชั่นต่างๆแปะผนังด้วยโดยรวมห้องนั่งเล่นนี้ตกแต่งสไตล์ยุโรปเหมือนที่ฉันเคยเห็นในหนังไม่มีผิดฉันชอบมันว้าวเหมือนในหนังเลยนิกดูอบอุ่นมากเลยนิกอยู่คนเดียวจริงๆหรอไม่เหงาหรอฉันเอ่ยปากตาลุกวาวพลางเดินไปเดินมาดูของตกแต่งต่างๆในห้องนั่งเล่นอย่างตื่นเต้นมันช่างแตกต่างจากห้องสไตล์มินิมอลของฉันที่อเมริกามากๆฉันทิ้งตัวนั่งลงบนโซฟาขนาดใหญ่ด้วยความเหนื่อยล้าก็คิดว่าหลังจากนี้คงไม่เหงาแล้วล่ะเสียงนิกตอบกลับมาจากในครัวเขาเดินมาอยู่ตรงหน้าฉันก้มตัวลงมาใกล้ตอนนี้ใบหน้าของเขาอยู่ห่างจากใบหน้าฉันแค่คืบเดียวฉันกลั้นหายใจเพราะลินจะมาอยู่กับพี่แล้วยังไงล่ะครับเขายิ้มให้ฉันพร้อมกับยื่นแก้วน้ำเปล่าให้น้ำเปล่าไม่เย็นดื่มซะหน่อยหิวไหมอยากกินอะไรไหมฉันขยับอย่างอึดอัดเขาเข้ามาใกล้ฉันเกินไปรอยยิ้มของเขาดูมีเลสไนยังไงก็ไม่รู้ฉันรับแก้วน้ำจากนิกมาดื่มสูดหายใจเข้าออกลึกเพื่อระงับอาการหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะไม่หิวนะลินอยากอาบน้ำก่อนตัวเหนียวมากที่นี่มี2 ห้องนอนก็จริงแต่มีห้องนอนใหญ่ห้องเดียวที่มีห้องน้ำในตัวพี่ให้ลินใช้ห้องนั้นนะจะได้สะดวกในการเปลี่ยนเสื้อผ้ามาทางนี้เลยนิกอธิบายพร้อมลากกระเป๋าฉันนำเข้าไปในห้องนอนใหญ่จะดีหรอลินนอนห้องเล็กก็ได้นะนิกจะได้ไม่ต้องย้ายลินใช้ห้องน้ำด้านนอกได้อยู่ห้องนี้ดีแล้วครับไม่ต้องเกรงใจหรอกร่างสูงเดินเข้ามาประชิดตัวฉันจับปลายผมฉันม้วนเล่นอีกครั้งแต่ถ้าลินอยากให้พี่มานอนด้วยเหมือนเมื่อก่อนพี่ก็ยินดีนะครับนิกออกไปได้แล้วลินจะอาบน้ำฉันรีบผลักร่างสูงออกไปจากห้องปิดประตูห้องนอนอย่างรวดเร็วมือกุมหน้าอกตัวเองแน่นเขาพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงกันจะอ่อยฉันงั้นหรอฉันไม่หลงกลหรอกนะเท่าที่ฉันสังเกตจากการสำรวจก่อนหน้านี้ห้องนอนใหญ่หรือห้องนอนเล็กมันก็ขนาดไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่มีหรือไม่มีห้องน้ำเท่านั้นห้องนอนใหญ่เป็นด้านที่หันออกด้านหน้าดูเหมือนนิกจะเปลี่ยนหน้าต่างให้เป็นกระจกบานใหญ่แทนของเดิมเพื่อรับแสงแดดแต่เอาเถอะตามใจเจ้าของบ้านละกันการได้มาอยู่ที่นี่กับเขา2 คนมันทำให้ฉันประหม่าอยู่ไม่น้อยเราเคยสนิทกันแต่ไม่เจอกันมานานนี่นะฉันจำเรื่องราวตอนเด็กได้ไม่เยอะมากเหมือนตอนที่แยกจากกันฉันเสียใจมากจนสมองปิดผนึกเรื่องสำคัญบางเรื่องไปนิกจะยังจำเรื่องราวระหว่างเราได้ไหมนะหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วฉันมองดูนาฬิกาบนหน้าจอมือถือที่อัปเดตเป็นเวลาท้องถิ่นอัตโนมัติตั้งแต่ตอนต่อ Wi-Fi ที่สนามบินตอนนี้เที่ยงคืนแล้วฉันยังไม่รู้สึกง่วงสักนิดฉันจึงเดินออกมานั่งที่ห้องนั่งเล่นนิกนั่งอ่านหนังสือที่โซฟาอยู่ก่อนแล้วเมื่อได้ยินเสียงประตูนิกจึงเงยหน้าขึ้นมาทักเจ็ตแลกเหรอตาใสแป๋วเชียมานั่งนี่มานิกตบโซฟาเบาๆเรียกฉันไปนั่งข้างเขาอาบน้ำเสร็จแล้วก็สดชื่นขึ้นเลยนิกยังไม่นอนเหรอดึกแล้วนะฉันพูดพลางเดินเข้ามานั่งข้างชายหนุ่มพี่อยากคุยกับลินก่อนน่ะไม่ได้เจอนานเป็นยังไงบ้างไหนเล่ามาสิบอกว่าไปเรียนอเมริกามาใช่ไหมเรียนจบบริหารที่อเมริกามาแต่ไม่ชอบไม่อยากนั่งทำงานแบบนั่งออฟฟิศช่วงที่เรียนจบใหม่ๆเลยตลอดเที่ยวในอเมริกาถ่ายรูปทำบล็อกไปด้วยเพื่อนที่มหาลัยคนนึงเลยแนะนำให้ไปเป็นช่างภาพอิสระนะองค์กรนี้เขาส่งอาสาสมัครไปทำกิจกรรมในพื้นที่ต่างๆลินก็ตามเขาไปถ่ายรูปเพื่อเอาไปลงในเว็บไซต์เขาทำงานก็เหมือนได้เที่ยวไปด้วยลินชอบมากเลยหลังจากวนเวียนอยู่ในอเมริกาเหนือและใต้มาปีกว่าในที่สุดเขาก็ยอมให้ลินมาทำโปรเจกต์ในยุโรปสักทีฉันตอบคำถามเจ้ยแจ้วไม่รู้ทำไมฉันถึงรู้สึกสบายใจที่จะเล่าเรื่องให้เขาฟังนิกยิ้มให้คำตอบยาวๆนั้นฟังดูน่าตื่นเต้นจังแล้วนี่ถ้าจบโปรเจกต์ที่อิตาลีแล้วต้องไปไหนต่อเขายังไม่แจ้งมาเลยว่าแต่นิกเถอะจู่ๆก็ย้ายบ้านไปไม่ติดต่อมาเลยเป็นมายังไงทำไมถึงมาอยู่อิตาลีได้ล่ะพอดีช่วงนั้นยุ่งๆน่ะพี่ย้ายออกตอนจบม.6 พอดีไงจำได้ไหมและพ่อแม่พี่ก็ต้องย้ายไปอยู่เชียงใหม่เพราะเรื่องงานพี่มาเรียนต่อแฟชั่นดีไซน์ที่นี่เรียนจบก็ทำงานที่นี่ต่อเลย
ชายหนุ่มตอบพร้อมรีบเปลี่ยนคำถามสรุปว่าลินจะให้พี่พาเที่ยวพรุ่งนี้เลยใช่ไหมเท่าที่ฉันจำได้ก็ประมาณนี้แหละนิกย้ายออกจากบ้านหลังนั้นทันทีที่สอบปลายภาคเสร็จหลังจากนั้นก็หายไปจากชีวิตฉันไปเลยฉันว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านี้อีกสิเอาเถอะเอาไว้คุยกันวันหลังละกันถ้านิกว่างลินก็อยากไปเลยนะวันแรกตื่นเต้นเสมอลินอยากไปดูโคลอสเซียมน้ำพุเทรวีด้วยมีอะไรอีกนะฉันนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไปอย่างตื่นเต้นนิกไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ฉันตัดสินใจมาที่นี่การได้มาเยี่ยมชมกรุงโรมเมืองแห่งอารยธรรมโบราณคืออีกหนึ่งเป้าหมายของฉันสมัยมัธยมฉันชอบฟังเรื่องราวอารยธรรมโรมันจากครูวิชาสังคมที่เล่าได้เห็นภาพมากๆมันทำให้ฉันอยากเห็นของจริงสักครั้งในชีวิตลินอยากได้ซิมการ์ดของที่นี่แล้วก็ต้องไปแลกเงินด้วยลินไม่มีเงินยูโรเลยตอนนี้ได้ครับถ้าลินตื่นเช้าไหวนะ7 โมงเช้านะจะได้เที่ยวได้หลายที่เจ็ตแลกแบบนี้จะหลับลงไหมเนี่ยคืนนี้ลินเดินทางบ่อยเรื่องนอนนี่สบายมากแต่ถ้าลินไม่ตื่นนิกปลุกลินด้วยนะได้รีบเข้านอนเถอะพรุ่งนี้ต้องใช้พลังงานอีกเยอะนิกตอบพลางยื่นมือมาลูบศีรษะของฉันก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลฝันดีนะครับคนดีฉันจ้องหน้าเขานิ่งไปพักหนึ่งคำพูดแบบนี้การกระทำแบบนี้ฉันไม่ได้รับฟังไม่ได้รู้สึกมานานแค่ไหนแล้วนะทำไมหัวใจฉันถึงเต้นแรงไม่เป็นจังหวะแบบนี้ล่ะพี่ขอกอดลินได้ไหมครับฉันอ้าปากค้างสมองประมวลผลอย่างรวดเร็วแต่ก็ยังช้ากว่าเขาร่างสูงรั้งตัวฉันเข้าไปกอดทั้งที่ยังพูดไม่จบพี่คิดถึงลินนะอยากกอดลินให้หายคิดถึงหน่อยขอพี่กอดหน่อยนะครับน้องสาวคนสวยของพี่นิกกอดฉันแน่นก่อนจะก้มลงจูบที่หน้าผากของฉันเบาๆและปล่อยฉันให้เดินเข้าห้องนอนร่างกายของฉันร้อนเผาหัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมาสัมผัสของเขาทำให้ฉันรู้สึกสับสนฉันไม่รู้ว่าต้องรู้สึกยังไงฉันชอบอ้อมกอดเขาอ้อมกอดที่คุ้นเคยแถมยังรอยจูบอย่างอ่อนโยนนั่นอีกฉันไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับฉันกันแน่กอดแบบนี้เป็นกอดแบบที่พี่ชายกอดน้องสาวงั้นหรอเขาเป็นพี่ชายคนหนึ่งน่ะใจเต้นทำไมเยลินเขาก็พูดเองนี่ว่าน้องสาวคนสวยแต่ถ้าแม่ไม่เห็นว่านิกเป็นเหมือนลูกชายของแม่คนหนึ่งแม่ไม่ปล่อยให้เธอมาอยู่กับเขาแบบนี้หรอกฉันเตือนสติตัวเองนึกถึงคำพูดของแม่ที่บอกฉันด้วยความกังวลว่าอิตาลีมีแต่คนน่ากลัวแม่จะยอมให้ฉันเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ก็ต่อเมื่อฉันมาเจอนิกที่โรมก่อนเพื่อให้นิกคอยดูแลและแนะนำอะไรต่างๆให้เอาจริงๆจากประสบการณ์คนที่ท่องเที่ยวมาอย่างโชคโชนอย่างฉันไม่จำเป็นต้องมีคนดูแลหรอกแต่หนึ่งในเหตุผลหลักที่ฉันยอมฟังแม่ก็เพราะฉันอยากเจอเขาคนที่หายสาบสูญไปจากชีวิตฉัน10 กว่าปีแต่นิกหล่อขึ้นเป็นกองเลยผู้ชายอายุเข้าเลข3ไม่ดูดีจริงๆนะฉันพูดกับตัวเองด้วยรอยยิ้มกอดหมอนในมือแน่นฉันจำหน้าตาของนิกตอนมัธยมได้แม่นเพราะแม่เคยให้ดูรูปภาพที่ฉันเคยถ่ายคู่กับนิกสมัยเด็กตอนนั้นฉันรู้สึกว่านิกสูงมากเพราะฉันตัวเล็กนิดเดียวแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะสูงขึ้นอีกเล็กน้อยไหล่กว้างขึ้นแขนไม่ได้ล่ำมีกล้ามเป็นมัดๆแบบหนักกล้ามแต่ก็มีกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งจากการออกกำลังกายเขาดูสุขุมและภูมิฐานมากขึ้นแต่ความอ่อนโยนและใจดีของเขาไม่เปลี่ยนไปเลยก่อนที่ฉันจะตัดสินใจเลือกเรียนต่อที่อเมริกาตอนแรกแม่เกลี้ยกล่อมให้ฉันเปลี่ยนใจเลือกเรียนต่อที่ยุโรปเพราะแม่บอกว่ามีเพื่อนที่ไว้ใจได้เผื่อให้เขาช่วยดูแลฉันแต่ฉันก็เลือกไปอเมริกาเพราะต้องการอิสระไม่อยากให้ใครมาดูแลแต่ใครจะรู้ว่านั่นคือการตัดสินใจที่ทำให้ฉันยืดเวลาที่จะเจอเขาออกไปอีกบทที่3ลินตื่นได้แล้วครับชายหนุ่มถือวิสาสะเข้ามาปลุกหญิงสาวในห้องเดินไปเปิดผ้าม่านหน้าต่างรับแสงแดดยามเช้าอืมฉันตอบกลับอย่างงัวเงียมือคว้าผ้าห่มขึ้นมาคลุมศีรษะหนีแสงแดด7 โมงครึ่งแล้วตื่นได้แล้วครับคุณดีเสียงกระซิบข้างหูทำให้ฉันสะดุ้งผุดลุกขึ้นนั่งขยับตัวออกห่างจากร่างสูงที่โน้มตัวมาปลุกมือคู่ตอนนี้เขานั่งอยู่บนเตียงข้างๆฉันทำไมต้องมาปลุกใกล้ขนาดนี้ด้วยลิ้นตกใจหมดขวัญเอ้ยขวัญมาฉันบ่นเสียงดังใบหน้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อฉันยกมือกุมหน้าอกตัวเองไว้แน่นชุดนอนผ้าซาตินสายเดี่ยวข้างซ้ายเลื่อนหลุดจากไหล่ใช้หนุ่มหัวเราะในลำคอเบาๆลุกไปอาบน้ำแต่งตัวได้แล้วเสร็จแล้วออกมากินมื้อเช้ากันครับพูดจบนิกก็เดินออกจากห้องนอนไปกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลและขนมปังปิ้งได้แล้วครับนิกพูดขึ้นตอนที่เห็นฉันเดินออกจากห้องนอนด้วยเสื้อผ้าที่พร้อมเที่ยวเต็มที่เฮ้ยปกตินิกกินมื้อเช้าแบบนี้เหรอฉันถามพลางนั่งลงที่โต๊ะ
ปกติพี่กินแค่กาแฟแต่วันนี้ลินมาก็เลยอยากกินขนมปังด้วยอันนี้แยมส้มยังชอบกินอยู่ใช่ไหมร่างสูงเอื้อมมือไปหยิบขวดแยมมาวางไว้ตรงหน้าฉันนี่มันมื้อเช้าแบบที่ลินกินที่อเมริกาทุกวันชัดๆนิกรู้ได้ยังไงน่ะฉันกวาดตามองของกินตรงหน้าอย่างอึ้งๆขนมปังปิ้ง2 แผ่นวางอยู่บนจานแยมส้มที่ฉันชอบรวมไปถึงแก้วกาแฟดำที่วางข้างจานอีกทั้งยังมีขวดใส่นมสดขวดใส่น้ำตาลและตะกร้าขนมปังครัวซองวางอยู่กลางโต๊ะด้วยชายหนุ่มมองหน้าฉันแบบยิ้มๆเมื่อก่อนลินชอบกินขนมปังปิ้งกับแยมส้มไงพี่ว่าพี่จำแม่นอยู่นะแต่ไม่แน่ใจว่ากินกาแฟไหมก็เลยชงกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเอาไว้ให้ก่อนลินกินกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาลเป็นมื้อเช้าที่เพอร์เฟกต์มากเลยขอบคุณนะนิกฉันตอบในขณะที่เริ่มจัดการกับมื้อเช้าตรงหน้าผ่านมาตั้งหลายปียังจำได้อีกนะดีจังเพลงแก้วกาแฟร้อนๆตกแตกกระจายบนพื้นห้องเป็นเพราะฉันเผลอจับตรงส่วนที่มันร้อนแล้วก็ตกใจปล่อยมันหลุดมือกาแฟร้อนหกเลอะต้นขาฉันโดยตรงเพราะฉันใส่กางเกงขาสั้นและตอนนี้ต้นขาฉันก็เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงลินนั่งเฉยๆแป๊บนึงนะครับห้ามขยับนะนิกรีบรุดเอาผ้ามาซับกาแฟที่ขาก่อนจะก้มลงเก็บเศษแก้วบนพื้นอย่างรวดเร็วเขาหันมาอุ้มฉันแล้วพาฉันไปห้องน้ำก่อนจะวางฉันลงให้นั่งลงบนขอบอ่างอาบน้ำเปิดฝักบัวราดน้ำลงบนผิวหนังที่โดนน้ำร้อนลวกที่ตอนนี้เริ่มปวดหน่อยๆแล้วนิกลินขอโทษนะฉันบอกเขาเสียงอ่อยมาวันแรกก็ก่อเรื่องเลยฉันรับผิดชอบด้วยการไม่บาดเจ็บก็พอครับเขายังคงจับจ้องอยู่ที่ต้นขาของฉันนิกลินทำเองก็ได้ถ้าเขายังจ้องต้นขาฉันอยู่แบบนี้ฉันก็กลัวเหมือนกันนะถึงแม้ว่าเขาจะจ้องที่ผิวโดนน้ำร้อนลวกไม่ใช่ทั้งขาก็เถอะนิกนั่งลงบนขอบอ่างอาบน้ำมือข้างหนึ่งยังถือฝักบัวฉีดต้นขาฉันตอนนี้เขาเลื่อนสายตามาที่ใบหน้าของฉันแทนถ้าเป็นเมื่อก่อนลินจะโผล่เข้ามากอดและอ้อนพี่นะครับเขาพูดพลางยิ้มให้ฉันเม้มปากแน่นรู้สึกร้อนที่ใบหูลินไม่เห็นจำได้เลยว่าเคยทำเพราะตอนนั้นลินยังเด็กไงครับก็เลยจำไม่ได้นิกยังคงยิ้มเขายื่นมือมาจับผมฉันทัดหูฉันก้มหน้างุดหลบสายตาเขาเรานั่งกันอยู่ในห้องน้ำประมาณ10 นาทีฉีดน้ำจนผิวหนังที่ถูกน้ำร้อนลวกเริ่มทุเลาเขาใช้ผ้าขนหนูซับน้ำออกให้แห้งแล้วจับมือฉันเดินออกจากห้องน้ำกลับมานั่งที่โต๊ะกินข้าวเหมือนเดิมตอนนี้แค่กินเยอะๆก็พอครับเพราะวันนี้เราต้องเดินไกลเลยว่าแต่อยากโทรบอกแม่ก่อนไหมนิกบอกพร้อมยื่นโทรศัพท์ของเขามาให้อยู่กับนิกแล้วเหรอลูกดีแล้วที่อิตาลีเป็นยังไงบ้างหนาวไหมเสียงแม่พูดผ่านทางโทรศัพท์ฉันเปิดลำโพงคุยเพื่อที่ฉันจะได้ใช้มือทั้งสองข้างจัดการกับมื้อเช้าไปด้วยยังไม่หนาวค่ะแม่สบายๆตอนนี้ลินกินข้าวเช้าอยู่เดี๋ยวนิกจะพาออกไปเดินเที่ยวในเมืองระวังตัวด้วยนะลูกแม่อ่านในอินเทอร์เน็ตมาว่าที่โรมมิจฉาชีพเยอะมากของมีค่าอะไรก็เก็บดีๆนะแม่ย้ำเธอด้วยความเป็นห่วงแม่เคยพูดแบบนี้มาหลายครั้งตั้งแต่ฉันบอกแม่ว่าจะต้องไปทำงานที่อิตาลีไม่ต้องเป็นห่วงค่ะถ้าใครคิดจะขโมยของเดี๋ยวลินใช้มวยไทยไล่ไปให้หมดเลยอีกอย่างลินไปกับนิกนะแม่ไว้ใจนิกไม่ใช่หรอแหมมวยไทยระดับเบสิกนะหรอจะสู้แรงผู้ชายตัวใหญ่ๆได้นิกแม่ฝากน้องด้วยนะลูกได้ครับคุณน้าผมจะดูแลอย่างดีไม่ให้คลาดสายตาเลยครับอากาศยามเช้าที่โรมในเดือนกันยายนค่อนข้างร้อนสำหรับฉันสวมเสื้อยืดสีขาวสวมทับด้วยเสื้อคลุมแขนยาวสีน้ำตาลเอาไว้กันแดดกางเกงยีนขาสั้นถูกเปลี่ยนเป็นขายาวและรองเท้าบูทส้นเตี้ยหุ้มข้อสีดำแม้วันนี้จะต้องเดินเยอะแต่ฉันก็อยากจะแต่งตัวสไตล์สาวยุโรปบ้างเลยเลือกใส่รองเท้าบูทฉันไม่มีกระเป๋าถือติดตัวเพราะเอาไปแค่โทรศัพท์มือถือไร้ซิมการ์ดและกล้องถ่ายรูปคู่กายคล้องไว้ที่คอเท่านั้นก่อนออกบ้านนิกยื่นธนบัตร50 ยูโรให้ฉัน1 ใบพับใส่กระเป๋ากางเกงไว้เขาบอกว่าถึงแม้ตามแผนวันนี้จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาแต่ก็ต้องมีเงินติดตัวไว้นิดหน่อยเอาไว้ใช้เผื่อฉุกเฉินซึ่งก็นับว่ารอบคอบมากเลยทีเดียวนิกพาฉันเดินลัดเลาะไปตามทางไปยังป้ายรถเมล์เสื้อยืดแขนยาวเข้ารูปและกางเกงยีนขายาวทำให้เขาดูสูงดูดีราวกับเป็นนายแบบฉันสังเกตว่าฉันสูงแค่ระดับคอของนิกเท่านั้นเขาสูงเท่าไหร่กันนะน่าจะสัก185 เซนได้มั้งเราทั้งคู่ยืนรอรถเมล์สักพักสายที่ต้องการก็มานิกบอกว่ารถเมล์สายนี้จะพาพวกเราไปยังโคลอสเซียมนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลยืนต่อแถวที่ตัดพับทบไปมาหลายรอบหน้าทางเข้าโคลอสเซียมทุกคนยืนรออย่างมีความหวังในมือมีทั้งร่มพัดและอุปกรณ์กันแดดสารพัด
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาเจอนักท่องเที่ยวมากมายขนาดนี้ หากต้องต่อแถวรอเข้ายาวขนาดนี้ มีหวังได้เข้าตอนบ่ายแน่ๆอะจู่ๆนิกก็เอื้อมมาคว้าข้อมือของฉันตอนที่ฉันยังคงยืนตะลึงกับแถวยาวๆของบรรดานักท่องเที่ยว จับมือพี่ไว้จะได้ไม่หลงกันนะครับ นิกพูดพลางกระชับมือเล็กในมือของตัวเองแน่นขึ้น เขาดึงฉันเดินสวนทางกับสายตานับหลายร้อยคู่ไปยังประตูทางเข้าอีกทางที่คนน้อยกว่า ฉันรู้สึกว่าใบหน้าของฉันเริ่มร้อน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะแสงแดดจ้าของวันนี้ หรือเพราะความร้อนจากสองมือที่กำลังกุมกันอยู่ตอนนี้กันแน่ นึกจะจับมือก็จับระยะ ต่อให้เป็นแค่พี่น้องกัน แต่คนมองหลายร้อยคนแบบนี้ฉันก็เขินเป็นเหมือนกันนะ ฉันคิดในใจ นิกพาฉันเดินเข้าช่องทางเข้าพิเศษ แสดงบัตรเข้าชมที่เขาซื้อมาก่อนหน้านี้ให้เจ้าหน้าที่ดู เขาเดินไปเอาออดิโอไกด์นำเที่ยว2 อัน ส่งอันหนึ่งให้ฉันแล้วก็จับมือฉันเดินเข้าไปยังด้านในของโคลอสเซียม นิกซื้อตั๋วแบบพรีเมียมมาเหรอ ใช่ครับ ถ้าไม่ซื้อเราก็ต้องยืนรอแบบคนข้างนอกนั่นนะ พี่ยังไม่อยากเปลี่ยนสีผิวตอนนี้น่ะ ภาพทุกอย่างตรงหน้าฉันตอนนี้ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในความฝัน โคลอสเซียม หรือโรงสนามกีฬากลางแจ้งกลางกรุงโรม อดีตสนามประลองที่แสนโหดเหี้ยมของเหล่านักรบกลาดิเอเตอร์ ซึ่งส่วนใหญ่สร้างจากหินปูนและอิฐ พื้นและกำแพงทำจากพื้นกระเบื้อง เพดานโค้งด้านในอาคารสร้างด้วยซีเมนต์ มันช่างใหญ่โตโออาดูน่าเกรงขาม เหมือนกับในหนังสือเรียนประวัติศาสตร์โรมันที่ฉันเคยเรียนสมัยมัธยมเลย ไม่น่าเชื่อว่าซากปรักหักพังเหล่านี้ยังคงสง่างาม นิกพาฉันเดินไปเรื่อยๆตามทางเดินด้านใน หยุดตามจุดต่างๆเพื่อฟังออดิโอไกด์บรรยายประวัติความเป็นมาของสถานที่ เราใช้เวลาเดินชมมุมต่างๆในโคลอสเซียมเกือบ3 ชั่วโมง เป็นยังไงบ้าง ชอบที่นี่ไหม มันก็ดูยิ่งใหญ่ดี ดีใจที่ได้มาเห็นของจริงนะ แต่หลังจากที่ฟังประวัติจากในออดิโอรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะโหดร้ายไปหน่อย ไม่หน่อยนะ พี่ว่าโหดร้ายมากๆเลยล่ะ ทั้งหมดทำไปเพื่อความสนุกสนานของชนชั้นสูง มันคือเกมที่เดิมพันด้วยชีวิตเลยทีเดียว ทั้งคนสู้กับสัตว์ สัตว์สู้กันเอง แล้วก็คนสู้กับคนด้วยกัน ผู้แพ้ต้องสังเวยชีวิตเท่านั้น เคยมีกษัตริย์องค์หนึ่งจัดงานเพื่อสร้างความสนุกสนานให้กับประชาชน100 วัน ตอนนั้นมีสัตว์ป่าถูกฆ่าตายกว่า 90,000 ตัวเลย ฉันขนลุกกับเรื่องเหล่านั้น โหย งั้นลินขอเปลี่ยนคำพูดใหม่ ที่นี่มันน่าหดหู่ชัดๆ จากนั้นนิกพาฉันออกมาด้านข้างโคลอสเซียมไปยังสถานที่ถัดไป นั่นก็คือโรมันฟอรัมที่มองเผินๆก็คือซากปรักหักพังธรรมดา แต่เมื่อก่อนมันคือศูนย์กลางย่านการค้า การเมืองและศาสนาของกรุงโรมเลยทีเดียว แต่เนื่องจากกรุงโรมเดินเข้าสู่ยุคเสื่อมถอย โรมันฟอรัมจึงถูกปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างที่เห็นทุกวันนี้ ถัดจากโรมันฟอรัมเดินต่อไปอีกนิดก็จะเจอกับเนินเขาพาเลติเน่ที่มีจิตรกรรมฝาผนังโมเสกบ่งบอกถึงความรุ่งเรืองของอาณาจักรโรมันในอดีต จากตรงนี้สามารถมองเห็นวิวที่สวยงามของโรมันฟอรัมได้ด้วย ฉันรู้สึกดีมากที่มากับนิก นอกจากนิกจะคอยจูงมือให้เดินไปทางนั้นทางนี้ เขายังคอยเป็นไกด์บรรยายประวัติความเป็นมาของสถานที่เหล่านี้ด้วย ทำให้การเดินดูซากปรักหักพังไม่ได้น่าเบื่ออย่างที่คิด อีกทั้งเขายังคอยเป็นตากล้องให้ด้วย จากที่ตอนแรกฉันคิดว่าทริปนี้จะไม่มีรูปตัวเองซะแล้ว หิวจนจะกินไก่ได้ทั้งตัวแล้วนิก ฉันโอดครวญหลังจากที่เดินลงมาจากเนินเขาพาเลติเน่ ก่อนหน้านี้ฉันเดินเที่ยวอย่างสนุกสนาน ฉันตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมโรมันมากๆ หยิบกล้องถ่ายรูปคู่ใจขึ้นมาถ่ายเกือบทุกมุม มีบ้างที่ขอให้นิกถ่ายรูปให้ฉันจนเวลาล่วงเลยมาบ่าย2แล้ว เดี๋ยวจะพาไปนั่งกินร้านตรงหัวมุมข้างหน้านี่แหละ ทนอีกนิดนะครับ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหม อาหารอิตาลีแล้วกัน ไหนๆก็มาถึงที่แล้วนี่ ถึงจะไม่ค่อยชอบก็ต้องลองซะหน่อย นิกพยักหน้ารับแล้วก็เดินนำฉันเข้าร้านอาหารอิตาลีตรงหัวมุมถนน ตอนที่ 4 เอาพาสต้าคาโบนาร่าค่ะ ฉันเงยหน้าขึ้นจากเมนูหันไปบอกพนักงานที่ยืนรอรับออเดอร์อยู่ ส่วนนิกก็พูดสั่งอาหารเป็นภาษาอิตาลี แล้วพนักงานก็เดินกลับไปในครัว นิกสั่งอะไรไปน่ะ เดี๋ยวก็รู้ครับ ฉันมองไปรอบๆร้านน่าแปลกที่ร้านนี้อยู่ในย่านท่องเที่ยวแต่กลับเต็มไปด้วยลูกค้าชาวอิตาเลียนที่มากันเป็นกลุ่มคุยกันเสียงดังอย่างออกรถว่าแต่นิกมีแฟนหรือยังฉันถามเพื่อทำลายความอึดอัดบนโต๊ะอาหารที่ว่างเปล่านิกไม่ชวนคุยอะไรเลยเขาเอาแต่นั่งจ้องหน้าฉันอย่างเดียว
ยังไม่มีครับ จริงเหรอ ผู้ชายอย่างนิกเนี่ยนะจะโสดไม่น่าเชื่อ ผู้ชายแบบพี่คือแบบไหนล่ะ ก็แบบว่าหล่อดูดีมีเสน่ห์ใจดีคอยดูแลจะใส่คนอื่นแบบนี้อ่ะลินว่าผู้หญิงที่ไหนก็หลงรักหมดแหละอย่างน้อยภาพเขาในความทรงจำของฉันก็ประมาณนี้แหละนะแล้วรักไหมล่ะครับนิกย้อนถามจ้องตาหญิงสาวตรงหน้าพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ถามกลับเฉยเลยนะฉันไม่หลบตากลั้นหายใจสบตาสู้เขาประมาณ5 วินาทีก่อนจะยิ้มมุมปากแล้วตอบกลับไปลินก็แค่ผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะนิกคิดว่าไงล่ะผู้หญิงธรรมดาที่สามารถหลงรักผู้ชายอย่างนิกได้ถ้าหากว่านิกคิดกับฉันมากกว่าน้องสาวนะฉันคิดในใจนิกหัวเราะในลำคอเดี๋ยวนี้ต่อปากต่อคำเก่งจังเลยนะครับว่าแต่ลินล่ะตอนนี้คบกับใครอยู่ไหมแหมย้อนถามลินเฉยเลยนะเล่าให้ฟังก็ได้ลินเคยมีแฟนตอนเรียนมหาลัยน่ะแต่เลิกเพราะเขาไม่อยากให้ลินมาทำงานแบบนี้ไม่อยากให้ลินเดินทางบ่อยแบบว่าระแวงกลัวลินไปเจอคนใหม่น่ะสรุปสุดท้ายเขาก็ไม่มีคนใหม่ซะเองตลกดีนะหลังจากนั้นลินก็ตัดสินใจว่าอยู่เป็นโสดแบบนี้แหละดีแล้วเดินทางไปไหนจะได้ไม่ต้องคอยพะวงโทรรายงานตัวตลอดเวลาจบแล้วเหรอพี่กำลังฟังเพลินเลยเล่าเรื่องนิกบ้างสิลินอยากฟังนิกเคยมีแฟนมาก่อนไหมทำไมตอนนี้ถึงโสดล่ะพี่ไม่เคยคบใครจริงจังนะพยายามเปิดใจแล้วแต่ก็รู้สึกว่ายังไม่อยากคบใครนะตอนนี้ผู้หญิงรอบตัวก็เป็นเพื่อนสนิททั้งนั้นแหมแล้วเพื่อนสนิทเหล่านั้นเขาคิดมากกว่าเพื่อนหรือเปล่านะแต่ถ้าพี่ให้เป็นแค่เพื่อนก็คือเพื่อนล่ะครับแล้วทำไมถึงยังไม่พร้อมล่ะหรือว่านิกมีใครในใจอยู่แล้วนิกเงียบไปสักพักเหมือนช่างใจว่าจะตอบยังไงดีก็ทำนองนั้นแหละหลายปีก่อนพี่ให้สัญญากับผู้หญิงคนหนึ่งว่าพี่จะรอเขาและพี่ก็เฝ้ารอเวลาที่จะได้เจอเขาอีกครั้งมาตลอดนิกให้คำตอบพร้อมกับสบตาหญิงสาวตรงหน้าเจ็บจังทำไมรู้สึกเจ็บจี๊ดขึ้นมากลางอกแบบนี้นะมันต้องเป็นเรื่องปกติสิที่นิกจะมีคนที่ชอบอยู่แล้วแต่ทำไมความจริงข้อนี้มันทำให้ฉันเจ็บปวดแบบนี้นะแล้วถ้านิกเจอเขานิกจะขอเขาเป็นแฟนไหมเอาจริงๆพี่ก็ยังไม่แน่ใจว่าถ้าพี่เจอเขาอีกครั้งเขาจะยินดีเปิดใจคบกับพี่หรือเปล่าล่ะสิความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่มันซับซ้อนเนาะบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่คน2 คนอาจจะมีคนที่3คนที่4เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็ได้จริงไหมพนักงานเสิร์ฟทำลายบรรยากาศอึดอัดด้วยการยกอาหารและเครื่องดื่มมาวางบนโต๊ะตรงหน้าของฉันมีพาสต้าคาโบนาร่าวางอยู่ฉันเหลือบมองส่วนของนิกดูเหมือนจะเป็นเส้นพาสต้ามีกุ้งโปะอยู่ด้านบนมันคือชิมฟาดิโวโลคำว่าดิโวโลในภาษาอิตาลีหมายถึงเดวิลบ่งบอกว่าเมนูนี้มีรสชาติเผ็ดร้อนยังไงล่ะแต่มันก็เผ็ดจากพริกไทยและกระเทียมนะไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกที่ไทยนิกบอกเมื่อเห็นฉันมองจานเขาลินขอชิมของตัวเองก่อนนะเดี๋ยวจะชิมของนิกด้วยว่าแล้วฉันก็จ้วงซ่อมลงไปม้วนเส้นพาสต้าแล้วตักเข้าปากก็ดีแหละแต่ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ฉันพูดขณะเคี้ยวพาสต้าในปากพี่นึกว่าลินไม่ชอบกินพวกพาสต้าคาโบนาร่าหรือพวกครีมชีสซะอีกใช่ตอนนี้ก็ยังไม่ชอบกินนะแต่ว่ามาถึงถิ่นกำเนิดทั้งที่นี่ก็อยากลองชิมดูก็จริงนะร้านนี้ทำสูตรดั้งเดิมที่ชีสทำจากนมแกะรสชาติจะเข้มข้นและกลิ่นแรงกว่าบ้านเราไม่น่าล่ะเลี่ยนๆยังไงก็ไม่รู้ขอลองชิมของนิกหน่อยสินิกตักเส้นพาสต้าและกุ้งใส่จานให้ฉันเฮ้ยดีอ่ะพอมีรสเผ็ดนิดๆแล้วอร่อยขึ้นมาเลยนิกฉันทำเสียงอ่อนจ้องมองนิกตาแป๋วอยากจะขอแลกจานกับเขาเดี๋ยวนั้นชายหนุ่มหัวเราะไม่ต้องมาอ้อนเลยไม่ชอบกินพาสต้านี่ลองชิมอันนี้ดูครับนิกตัดสเต็กเนื้อที่วางอยู่กลางโต๊ะให้ฉันมันคือออสโซบุโคอัลลามิลานเนสสเต็กเนื้อสไตล์อิตาลีครับพี่ว่าเราน่าจะชอบกินพวกเนื้อสัตว์มากกว่าก็เลยสั่งมาเผื่อให้นะนิกฉันจ้องมองนิกด้วยสายตาขอบคุณเหมือนเด็กน้อยนิกหัวเราะให้กับท่าทางของฉันไม่ต้องขอบคุณหรอกพี่ไม่ให้ลินหิวตายเพราะสั่งอะไรที่ตัวเองไม่ชอบกินหรอกนะนิกรู้ได้ยังไงว่าลินไม่กินของพวกนี้แถมยังน้ำเปล่าไม่เย็นนี่อีกพี่มีลินเป็นน้องสาวตั้ง6 ปีเชียวนะลินกินเก่งแต่ก็ไม่ได้กินได้หมดทุกอย่างพี่ก็เลยต้องจำไงไม่งั้นเราก็จะงอแงตลอดถ้าสั่งอะไรมาแล้วไม่มีของที่กินได้แต่มันตั้ง12 ปีมาแล้วนะใครจะลืมน้องสาวคนเดียวในชีวิตลงล่ะครับอ่ะกินสเต็กไปนะเดี๋ยวพี่จัดการคาโบนาร่าให้เองนิกตอบพลางสลับจานอาหารให้เธอ
คำก็น้องสาวสองคำก็น้องสาวนั่นสินะก็เป็นน้องสาวนี่นะเธอคาดหวังอะไรมากกว่านี้หรอเอลินหลังมื้ออาหารทั้งคู่ออกเดินมาตามถนนนิกบอกให้ฉันนั่งรอตรงมานั่งเขาหายไปครู่หนึ่งและกลับมาพร้อมของหวานในมือว้าวฉันจ้องมองไอศครีมโคน2 อันในมือของนิกมาถึงอิตาลีทั้งทีก็ต้องลองชิมเจลาโต้ต้นตำรับแล้วนะเชอร์เบตมะนาวหรือพิทาชิโอดีครับมีให้เลือกแค่นี้หรองั้นเอาพิทาชิโอละกันไม่เคยกินเลยนิกส่งไอศครีมเนื้อครีมสีเขียวให้ฉันอุ๊ยอร่อยมากเลยนิกมันไม่เหมือนไอศครีมทั่วไปจริงๆด้วยรสชาติเข้มข้นเหมือนมีถั่วพิทาชิโออยู่ในปากเหมือนจะเค็มที่ปลายลิ้นแต่หวานแบบไอศครีมอร่อยมากเลยฉันพูดพลางก้มกินไอศครีมในมืออย่างอร่อยทำให้ผู้ชายตรงหน้ายิ้มอย่างสบายใจฉันไม่เคยรู้เลยว่าเขาเองก็เฝ้าคิดถึงใบหน้าและรอยยิ้มของฉันแบบนี้มานานเช่นกันตอนที่5ยังเดินไหวไหมครับเดี๋ยวเราเดินไปลงรถไฟใต้ดินกันนิกพาฉันเดินไปยังสถานีรถไฟใต้ดินที่อยู่ไม่ไกลเขาจัดการซื้อตั๋วแล้วก็พาฉันเดินตรงไปยังชานชาลาเมื่อรถไฟเข้าจอดบรรดาคนเดินทางทั้งหลายก็กรูกันเข้าไปในตัวรถไฟนิกรีบคว้ามือฉันดึงเข้าไปด้านในสุดให้ฉันยืนหลังชิดผนังนิกยืนเอาแขนข้างหนึ่งยันผนังคร่อมอยู่ด้านหน้าแขนอีกข้างจับห่วงด้านบนฉันเห็นนิกพยายามเกรงตัวเพื่อไม่ให้คนอื่นดันเข้ามานี่มันจะใกล้เกินไปแล้วนะฉันได้กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆของนิกหัวใจฉันเริ่มเต้นรัวไม่เป็นจังหวะอีกครั้งฉันใช้2 มือขยุ่มชายเสื้อของเขาไว้แน่นทันใดนั้นรถไฟที่กำลังจะเข้าจอดที่สถานีถัดไปก็เบรกกระทันหันต่อด้วยการกระตุกอย่างแรงผู้โดยสารหลายคนร้องโวกเวกโวยวายแล้วรถไฟก็จอดในที่สุดรู้ตัวอีกทีฉันก็อยู่ในอ้อมแขนข้างหนึ่งของนิกใบหน้าซบอยู่ที่หัวไหล่เขาฉันแทบหยุดหายใจเลือดสูบฉีดหัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมาประตูรถไฟเปิดออกมีคนออกไปและเข้ามาในปริมาณที่มากกว่าเดิมทำให้ห้องโดยสารแน่นขนาดอีกครั้งเราทั้งคู่ยังคงต้องยืนอยู่ในสภาพนั้นต่อไปทำไมเองคนเดียวให้แทรกตัวไปยืนด้านในสุดนะอย่าไปยืนรวมกับนักท่องเที่ยวตรงประตูทางเข้ามันชุลมุนอาจโดนขโมยของได้เข้าใจใช่ไหมเหมือนเขาจะจงใจกระชับวงแขนให้ฉันเข้าไปใกล้เขามากขึ้นจนทรวงอกของฉันเบียดเสียดกับแผงอกกว้างของเขาทนหน่อยนะครับนิกก้มลงมากระซิบเบาๆข้างหูของฉันขนลุกพยักหน้าเบาๆตรงไหล่ของเขาเป็นการรับรู้ฉันได้ยินเสียงชีพจรตัวเองเต้นรัวตุบๆไม่รู้ว่าฉันคิดไปเองหรือเปล่าว่าบางทีเสียงหัวใจที่ฉันได้ยินตอนนี้อาจจะไม่ใช่เสียงหัวใจของฉันคนเดียวประตูรถไฟเปิดออกอีกครั้งนิกเลื่อนมือลงไปจับข้อมือของฉันแล้วดึงฉันฝ่าฝูงชนออกมาจากรถไฟใต้ดินเราเดินขึ้นมาบนถนนแคบๆฉันมองซ้ายมองขวาด้วยความสนใจตึกที่นี่ส่วนใหญ่ทำจากหินและอิฐสีน้ำตาลไม่ได้มีลวดลายสวยงามอะไรมากเห็นได้ชัดว่าเน้นความใหญ่โตและคงทนฉันชอบสถาปัตยกรรมสไตล์นี้มันดูยิ่งใหญ่อลังการให้ความรู้สึกแข็งแกร่งแบบนักสู้โรมันดีฉันยอมปล่อยมือจากนิกยกกล้องถ่ายรูปคู่ใจขึ้นมาถ่ายอย่างอารมณ์ดีถนนแคบๆทำให้ฉันรู้สึกว่ามีนักท่องเที่ยวแถวนี้เยอะเกินไประหว่างที่ฉันยกกล้องถ่ายรูปเพลินๆฉันโดนนักท่องเที่ยวเฉี่ยวชนหลายคนฉันหันไปเห็นนิกอยู่ด้านหน้าแต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งเดินนำหน้าฉันอยู่แต่จู่ๆก็มีชายร่างสูงผิวดำ2 คนที่ฉันคาดว่าน่าจะเป็นพวกยิปซีเดินตรงเข้ามาประชิดพร้อมยื่นสร้อยเส้นหนึ่งให้ฉันของที่ระลึกไหมชายคนหนึ่งพูดเป็นภาษาอังกฤษไม่เอาค่ะฉันพูดเสียงดังพยายามเดินเลี่ยงไปทางอื่นชายทั้ง2 คนก็ยังคงเดินตามตื้อให้ฟรีนะรับไปเถอะไม่เอาเงินชายคนเดิมยังคงพยายามยัดเยียดสร้อยให้ฉันกำโทรศัพท์มือถือในมือและกล้องถ่ายรูปไว้แน่นฉันเคยอ่านในกระทู้ในอินเทอร์เน็ตมาเยอะว่าที่อิตาลีมีกลุ่มคนที่เป็นมิจฉาชีพพยายามจะขายสินค้าให้นักท่องเที่ยวเพียงแค่นักท่องเที่ยวรับของใส่มือตัวเองเท่านั้นพวกนั้นก็จะเริ่มคุกคามเรียกร้องเงินทันทีดังนั้นฉันจึงพยายามเลี่ยงไม่คุยด้วยดีที่สุดแต่2 คนนี้ก็ยังเดินตามฉันแจน้องสาวคนสวยสร้อยสวยๆนี่ให้ฟรีนะอย่าคิดมากเป็นที่ระลึกไงชายผิวดำ2 คนยังคงเดินตามฉันมาฉันยังคงเดินหนีพยายามแทรกตัวผ่านนักท่องเที่ยวคนอื่นบนถนนแคบๆเส้นนี้ฉันกอดกล้องถ่ายรูปที่อกแน่นมือเล็กเริ่มมีเหงื่อซึมทันใดนั้นชายที่ไม่เคยปริปากพูดใดๆเอื้อมมือมาจับแขนฉัน
ชั่วพริบตาเดียวก็มีมือหนาจับที่ไหล่ฉันดึงฉันเข้าสู่แผงอกแกร่งอย่างรุนแรงพร้อมเสียงคำรามเป็นภาษาอิตาลีฉันรู้ได้ทันทีจากกลิ่นน้ำหอมอ่อนๆว่านิกมาช่วยฉันแล้วสองคนนั้นรีบเดินออกไปอีกทางหนึ่งทันทีพี่ขอโทษนะลินตกใจไหมเจ็บตรงไหนไหมมีอะไรหายไปหรือเปล่านิกถามอย่างร้อนรนลินไม่เป็นไรไม่ได้มีของมีค่าอะไรด้วยลินเดินตามนิกไม่ทันขอบคุณนะนิกที่มาช่วยนิกกอดฉันแน่นตัวฉันสั่นเล็กน้อยโดยไม่รู้ตัวนิกน่าจะสัมผัสได้เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะปล่อยฉันออกจากอ้อมอกเลื่อนมือไปจับมือน้อยๆของฉันและเดินนำไปและแล้วเราทั้งคู่ก็เดินมาถึงน้ำพุเทรวีว้าวสวยสมคำล่ำลือคนเยอะมากด้วยนะเนี่ยจะถ่ายรูปยังไงดีฉันยืนตกตะลึงอยู่ด้านข้างน้ำพุบริเวณโดยรอบคลาคร่ำด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเท่าที่ฉันสังเกตเหมือนจะเห็นคนเอเชียเยอะมากๆน้ำพุเทรวีเป็นน้ำพุแบบบาโรกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงโรมตรงกลางน้ำพุมีเทพเจ้าเนปจูนเทพแห่งท้องทะเลขี่รถม้าติดปีกขนาบข้างด้วยไทรทันเทพเจ้าที่ท่อนบนเป็นคนท่อนล่างเป็นปลากำลังจัดการกับม้าสองตัวที่มีอาการแตกต่างกันตัวหนึ่งเชื่องอีกตัวหนึ่งพยศเปรียบเทียบได้กับท้องทะเลที่สามารถสงบราบเรียบสวยงามและเปลี่ยนเป็นทะเลที่บ้าคลั่งน่ากลัวได้เพียงเสี้ยวนาทีนั่นเองมาครับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ไปยืนตรงนั้นเลยนิกคว้ากล้องถ่ายรูปของฉันมากดชัตเตอร์ให้แล้วส่งให้ฉันดูว่าชอบไหมจริงๆแล้วเขาก็ถ่ายรูปสวยอยู่นะอย่างน้อยเขาก็จัดวางตำแหน่งของวัตถุต่างๆในรูปได้ดีสนใจอยากโยนเหรียญไหมโยนทำไมหรอฉันถามพร้อมหันไปดูนักท่องเที่ยวคนอื่นๆที่กำลังยืนเก้ๆกังๆหันหลังให้กับน้ำพุและโยนเหรียญไปด้านหลังเขาเชื่อกันว่าหากโยนเหรียญลงไปในน้ำพุจะได้กลับมาเยือนกรุงโรมอีกครั้งน่ะหรอฉันตอบรับเบาๆสายตายังคงจับจ้องอยู่กับนักท่องเที่ยวจีนข้างๆที่กำลังจะโยนเหรียญอยากรู้จังว่าเงินพวกนี้มันไม่หายหรอฉันถามด้วยความสงสัยเลื่อนสายตาไปมองบ่อน้ำพุที่เต็มไปด้วยเหรียญเล็กๆหลากหลายสกุลเงินเขาบอกว่าในแต่ละวันมีคนโยนเหรียญลงไปในบ่อน้ำพุประมาณ 3,000 ยูโรเลยนะซึ่งเงินในส่วนนี้เขาก็นำไปบำรุงซูเปอร์มาร์เก็ตสำหรับช่วยเหลือผู้ยากจนในกรุงโรมแต่บางครั้งก็มีคนมาขโมยเงินในส่วนนี้อยู่บ้างแต่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์ของที่นี่นะเพราะความเชื่อนี้เรียกนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยทีเดียวหรือลินจะลองขออย่างอื่นก็ได้นะเขาบอกว่ามีคนขอเรื่องความรักแล้วสมหวังก็มีนะก็ดีนะลองดูไม่เสียหายนิกมีเหรียญไหมชายหนุ่มยื่นเหรียญให้ฉันพร้อมอธิบายวิธีการโยนเหรียญต้องยืนหันหลังให้กับน้ำพุแล้วใช้มือขวาโยนเหรียญผ่านไหล่ซ้ายให้ลงน้ำพุนะโยนลงน้ำดีๆอย่าไปปาใส่หัวใครเข้าล่ะรู้น่าว่าแล้วฉันก็หาตำแหน่งเหมาะให้ตัวเองแล้วก็เริ่มอธิษฐานก่อนจะโยนเหรียญลอยลงไปตกในน้ำพุอย่างแม่นยำขอให้เจอรักแท้ที่กรุงโรมค่ะตอนที่6วันนี้ฉันตื่นสายเนื่องจากเมื่อวานนิกพาเดินไปเดินมาจนเหนื่อยหลังจากออกจากน้ำพุเทรวีแล้วเขาก็พาฉันเดินชมวิวไปเรื่อยๆแวะโบสถ์ข้างทางที่ฉันจำชื่อไม่ได้แต่จำได้ว่าด้านในสวยมากเดินไปจนถึงบันไดสเปนที่ได้ชื่อนี้เพราะว่าอยู่ใกล้กับสถานทูตสเปนบริเวณเพียซาดิสปาเนียนี้เป็นแหล่งนัดพบนักท่องเที่ยวเลยก็ว่าได้จากนั้นนิกก็พาฉันแวะซื้อซิมการ์ดและให้ฉันยืมเงินเพื่อแลกเงินยูโรก่อนจะนั่งรถไฟใต้ดินที่แสนแออัดกลับบ้านนิกทำมื้อเย็นง่ายๆให้เราทั้งคู่ทานก่อนที่ฉันจะขอตัวไปอาบน้ำและหมดแรงหลับเป็นตายยันเช้าอ้าวนิกไม่เข้าออฟฟิศหรอฉันถามเมื่อเปิดประตูห้องนอนออกมาก็พบนิกนั่งอยู่ที่มุมโต๊ะทำงานของเขาพี่ก็ทำงานอยู่นะแต่เดี๋ยวจะเข้าออฟฟิศตอนบ่ายครับนิกตอบพลางพับหน้าจอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กลงแล้วลุกเดินไปยังครัวหิวหรือยังวันนี้ตื่นสายเชียวลินทำเองก็ได้นะแค่ขนมปังปิ้งเองฉันกุลีกุจอตามไปที่ครัวเมื่อเห็นว่าชายหนุ่มกำลังจะเตรียมมื้อเช้าให้อยากช่วยพี่เหรอครับนิกเข้ามาประชิดด้านหลังของฉันสองมือเกาะที่เคาน์เตอร์ครัวคร่อมฉันไว้ตรงกลางงั้นก็ช่วยอยู่ตรงนี้ระหว่างที่พี่ทำอาหารนะครับฉันตัวแข็งทื่อลมหายใจอุ่นๆของนิกรดต้นคอฉันทำเอาฉันหายใจหายคอไม่สะดวกฉันผลักมือเขารีบหนีออกจากการเกาะกลุ่มซึ่งเขาก็ยอมปล่อยฉันโดยดีนิกยังคงยิ้มอย่างอารมณ์ดีถือเป็นการตัดสินใจที่ดีครับรอตรงนั้นแหละครับคุณดี
10 โมงแล้วฉันยังอยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นฉันยังไม่มีแพลนออกไปไหนเช้านี้เนื่องจากเพลียจากการเดินเมื่อวานนิกอยู่ในชุดเสื้อยืดบางๆสีขาวทำให้ไหล่กว้างนั้นดูน่ากอดมากขึ้นผมของเขายังคงยุ่งเห็นได้ชัดว่าหลังตื่นนอนเขาน่าจะใช้เวลาอยู่หน้าคอมจนกระทั่งตอนนี้มื้อเช้าวันนี้นิกทำโทสต์หรือขนมปังชุบไผ่ทอดฉันจำได้ว่าเป็นเมนูที่นิกเคยทำให้ฉันทานตอนเด็กๆในวันที่พ่อแม่ไม่อยู่บ้านแล้วฉันต้องเดินไปบ้านข้างๆเพื่อหาอะไรกินอืคิดถึงจังเลยอร่อยเหมือนเดิมเลยฉันเอ่ยชมพ่อครัวคิดถึงอาหารแต่ไม่คิดถึงพี่หรอจริงๆตอนนิกย้ายออกลินคิดถึงนิกมากเลยนะลินก็ต้องเริ่มฝึกทำกับข้าวกินเองเวลาพ่อแม่ไม่อยู่บ้านชายหนุ่มหัวเราะเบาๆแม้ก็คิดถึงอาหารอยู่ดีนั่นแหละแล้วทำอะไรเป็นบ้างล่ะไข่เจียวบอกเลยว่าลินทำไข่เจียวอร่อยมากเอาไว้เดี๋ยวลินทำให้นิกกินนะฉันบอกไปอย่างภาคภูมิใจฉันเงียบไปหนึ่งอึดใจความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวสีหน้าเปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดแต่นิกก็ใจร้ายจังหายไปเลยไม่ส่งข่าวมาหาลินบ้างเลยตั้งแต่ที่นิกมาบอกลารู้ไหมลินนอนร้องไห้ไปหลายวันเลยแล้วลินไม่สงสัยหรอว่าทำไมแม่ให้ลินมาอยู่กับพี่ที่นี่นั่นสิตอนแรกลินก็ตกใจเหมือนกันว่าทำไมแม่ถึงยังจำนิกได้และไว้ใจนิกมากด้วยนะทำไมล่ะเอ๊ะหรือว่านิกติดต่อกับครอบครัวของลินตลอดโดยที่ลินไม่รู้หรอร่างสูงถอนหายใจเฮือกใหญ่รอยยิ้มบนใบหน้าค่อยๆเลือนหายครับตอนที่พี่ย้ายออกมาใหม่ๆพี่โทรหาคุณน้าเกือบทุกวันคุณน้าบอกว่าลินร้องไห้หาพี่ไม่หยุดเลยพี่ไม่อยากให้ลินเศร้าไปมากกว่านี้เลยขอให้คุณน้าไม่บอกลินว่าพี่อยู่ที่ไหนทำอะไรอยู่และพอเปิดเทอมลินเข้ามัธยมก็ได้เจอเพื่อนใหม่คุณน้าบอกว่าลินเลิกเศร้าแล้วพี่ก็เลยเบาใจหน่อยแต่พี่ก็ติดต่อคุณน้าตลอดเลยนะพี่โกงนี่นาลินจะโกรธแม่ทำไมแม่ถึงไม่ยอมบอกลินฉันร้องออกมาเบาๆร่างกายเริ่มสั่นเทิมมีน้ำใสๆคลออยู่ที่ตาตอนนั้นลินอายุ12ไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆที่ไม่รู้ภาษานะไม่มีใครรู้หรอกว่าลินรู้สึกยังไงลินไม่อยากเศร้าให้พ่อแม่เห็นเลยพยายามเอาตัวเองออกไปเจอเพื่อนใหม่ไปทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆหวังว่าจะได้ลืมนิกไปบ้างลินบอกตัวเองให้ลืมนิกด้วยความโกรธ โกรธที่นิกหายไปแล้วไม่ติดต่อกลับมาเลยโกรธที่นิกลืมลินไปแล้วแต่นิกรู้ไหมยิ่งลินโกรธนิกก็ยิ่งอยู่ในความทรงจำของลินตลอดเวลานิกลุกขึ้นมาคว้าฉันเข้าไปในอ้อมกอดมือหนาลูบผมฉันเบาๆราวกับกำลังปลอบประโลมฉันซบหน้าลงบนไหล่กว้างของเขาสูดหายใจเข้าออกช้าๆร่างสูงเชยคางฉันขึ้นและใช้นิ้วปาดน้ำตาออกจากแก้มของฉัน พี่ขอโทษนะคนดี ถ้าจะโกรธก็โกรธพี่คนเดียวนะ อย่าโกรธคุณน้าเลย ท่านเองก็ลำบากใจที่พี่ขอไว้แบบนั้นเหมือนกัน ฉันรู้สึกจุกอยู่ที่อก ร่างกายของฉันสั่นรัวในอ้อมกอดร่างสูง น้ำตาไหลรินอาบหน้าอีกครั้ง ในขณะที่มือหนาลูบผมฉันอย่างแผ่วเบา จากนี้ไปพี่จะไม่หายไปจากชีวิตของลินแล้วนะ ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะดูแลลินอย่างดี ชดเชยให้กับ12 ปีที่หายไปนะครับคนดี ฉันเงยหน้าขึ้นมาสบตาเขา ในตาสีนินทรงเสน่ห์คู่นี้ยังคงเหมือนในวันนั้นที่เขาทำสัญญากับฉันครั้งแรก นิกพูดจริงนะ นิกไม่โกหกลินใช่ไหม พี่ไม่เคยโกหกลินนะครับ น้องสาวคนสวยของพี่ ร่างสูงก้มลงจุมพิษหน้าผากของฉันอย่างอ่อนโยน อยากร้องไห้ต่ออีกหน่อยไหม แต่พี่เกรงว่าถ้าไม่รีบกินตอนนี้โทสต์มันจะเย็นชืดไม่อร่อยไปก่อนนะ ฉันพยักหน้าผละออกจากอ้อมกอดอุ่น ฉันนั่งก้มหน้าน้ำตายังคงไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง น้องสาวคนสวยของพี่คำเดียวที่ได้ยินแล้วเกิดอาการหน่วงที่หน้าอกขึ้นทันใด ใช่สิไม่ว่าจะตอนนั้นหรือตอนนี้ เขาก็ยังมองฉันเป็นแค่น้องสาว เขาอยากดูแลฉันในฐานะน้องสาวทำไมล่ะ ถ้าเราใกล้ชิดกันมากกว่านี้ จะมีวันไหนที่เขามองฉันเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไหมลิน นิกเรียกฉันเบาๆ ตอนนี้เขาคุกเข่าบนพื้นข้างเก้าอี้ของฉัน ไม่สบายใจอะไรพูดออกมาได้นะ พี่อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันจ้องมองสายตาคู่นั้นเนิ่นนานอย่างปวดร้าว ก่อนจะยกมือขึ้นปาดน้ำตาแล้วยิ้มออกมา ลินอยากรู้ว่าตลอด12 ปีที่ผ่านมา นิกคิดถึงลินบ้างไหม นิกจ้องตาฉันครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจดึงฉันเข้าไปในอ้อมกอดอีกครั้ง ไม่มีวันไหนที่พี่ไม่คิดถึงลินนะครับ
สิ้นคำพูดนั้นร่างกายของฉันเริ่มสั่นระรัวอีกครั้งฉันสะอื้นอยู่ในอ้อมกอดเขาลูบศีรษะฉันเบาๆแล้วกอดแน่นขึ้นซุกใบหน้าลงบนผมของฉันขออยู่แบบนี้นานๆได้ไหมฉันคิดถึงสัมผัสนี้ฉันรู้สึกอบอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเรากอดกันเนิ่นนานเมื่อรู้สึกว่าร่างบางหยุดสั่นแล้วนิกจึงดันตัวฉันออกแล้วสบตากับฉันเด็กน้อยงอแงแบบนี้อยากได้อะไรครับรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่แสนมีเสน่ห์ผุดขึ้นบนใบหน้าหล่อนิกจะให้ลินได้หรอฉันปั้นหน้านิ่งในขณะที่สายตาจ้องมองรอยยิ้มที่ทำให้ฉันหวั่นไหวนั่นก็ขึ้นอยู่กับว่าลินจะขออะไรนะงั้นลินขอเก็บสิทธิ์นี้ไว้ขอวันหลังได้ไหมฉันยิ้มอย่างมีเลสไนราวกับมีความคิดชั่วร้ายอยู่ในหัวสิ่งที่ฉันต้องการขอจากเขามีเยอะแยะเลยแต่ฉันรอได้รอเวลาที่เหมาะสมค่อยขอเขาละกันชายหนุ่มเลิกคิ้วได้สิครับอ่ะหยุดร้องไห้แล้วมากินมื้อเช้ากันต่อนะหลังจากช่วยนิกล้างจานเสร็จแล้วฉันก็เดินมานั่งเล่นโทรศัพท์ตรงโซฟานิกเดินตามมาโดยมีขวดเล็กๆอยู่ในมือเขาซุดตัวลงนั่งบนพื้นข้างฉันพี่นวดเท้าให้นะครับนิกพูดพลางใช้มือจับเท้าข้างขวาของฉันชักขาออกโดยอัตโนมัติเดี๋ยวนะนิกจะทำอะไรอ่ะไม่ต้องเลยนั่นเท้านะลินเกรงใจเท้าลินแล้วยังไงล่ะครับพี่จะนวดให้ไงเมื่อวานเดินเยอะแถมลินใส่รองเท้าบูทด้วยพี่คิดว่าลินน่าจะปวดเท้ามาครับนั่งนิ่งๆเดี๋ยวพี่นวดให้นิกเอื้อมมือไปจับเท้าขวาของฉันมาวางบนตักอีกครั้งไม่ต้องกลัวหรอกนะพี่ไม่ทำอะไรหรอกแค่จะนวดเท้าเฉยๆฉันนั่งมองเขาด้วยความประหม่าความอุ่นจากมือหนาของเขาทำให้ฉันผ่อนคลายความกังวลเอนตัวพิงพนักโซฟาอย่างสบายใจในขณะที่ฉันคล้อยตามความอ่อนโยนของเขาปล่อยให้เขาเริ่มหยดน้ำมันนวดเท้าลงบนหลังเท้าและเริ่มนวดนิกก็เงยหน้าขึ้นมาสบตาฉันพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์หรือถ้าอยากให้พี่ทำมากกว่านี้ก็บอกได้นะครับฉันหน้าแดงรู้สึกได้ว่าเลือดสูบฉีดอย่างรวดเร็วคำพูดสองแง่สามง่ามนี้ทำฉันเกรงต้นขาแน่นโดยไม่รู้ตัวเงียบไปเลยไม่ต้องมาอ่อยเลยนะไม่หลงกลหรอกดีมากเยลินเก็บอาการไว้แหมพี่ก็พูดเผื่อไว้เผื่อลินอยากให้พี่นวดน่องให้ด้วยดูสิกล้ามเนื้อน่องเริ่มแข็งแล้วดูบวมๆด้วยเห็นได้ชัดเลยว่าเกิดจากการเดินเยอะเมื่อวานไม่ต้องเกรงนะครับเดี๋ยวพี่นวดให้นะผ่อนคลายนะครับคนดีฉันได้แต่นั่งนิ่งเนิ่นนานรับรู้ทุกสัมผัสที่มือหนากดจุดนวดฉันปล่อยให้เขาทำตามใจตัวเองแล้วก็ต้องยอมรับว่านิกนวดเท้าได้ดีจริงๆเริ่มจากเท้าฝ่าเท้านิ้วเท้าหลังเท้าข้อเท้าเลยมาถึงน่องมันทำให้ฉันผ่อนคลายมากๆรู้สึกว่าขาตัวเองเบาหวิวขึ้นมาทันใดผู้ชายคนนี้น่ารักจริงๆตอนที่7 3 วันต่อมานิกออกไปออฟฟิศแต่เช้ามีโน้ตเล็กๆแปะอยู่หน้าตู้เย็นว่าพี่ไปออฟฟิศกลับประมาณ5 โมงเย็นนะของกินในตู้เย็นหยิบกินได้เลยฉันยิ้มให้กับข้อความนั้นถึงกระนั้นฉันก็หยิบแค่นมสดในตู้เย็นออกมากินกับซีเรียลเท่านั้นฉันวางขวดนมและชามใส่ซีเรียลไว้บนโต๊ะแล้วก็หันไปชงกาแฟมื้อเช้าฉันชอบกินอะไรเบาๆแล้วค่อยไปจัดหนักเอามื้อเที่ยงและมื้อเย็นมากกว่า ลมเย็นๆปะทะใบหน้าฉันเบาๆเมื่อฉันก้าวออกจากตึกแถวที่พักอาศัย ฉันรับรู้ได้ว่าวันนี้อากาศเย็นขึ้นนิดหน่อยเมื่อเทียบกับวันแรกที่มาถึงที่นี่ เริ่มเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงแล้วสินะ วันนี้ฉันออกมาในชุดลำลอง เสื้อครอปสายเดี่ยว กางเกงยีนขายาว และรองเท้าผ้าใบ ไม่ลืมที่จะหยิบเอาผ้าคลุมไหล่มากันแดดหรือกันลมด้วย ฉันกระชับผ้าคลุมไหล่ให้แน่นขึ้น เดินตรงไปยังสถานีรถไฟใต้ดินที่ใกล้ที่สุด หลังจากต้องเที่ยวคนเดียวมาหลายวัน ตอนนี้ฉันค่อนข้างชำนาญกับการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะที่เต็มไปด้วยผู้คนแออัด ฉันเรียนรู้ที่จะต้องหาพื้นที่ปลอดภัยให้กับตัวเอง พร้อมกับต้องระมัดระวังสิ่งของมีค่าของตัวเองไปด้วย เพียงแค่ฉันไม่แต่งตัวสีฉูดฉาดราวกับมาเดินแฟชั่น ไม่ถือกระเป๋าแพงๆหรือของมีค่าแกว่งไปแกว่งมายั่วน้ำลายพวกมิจฉาชีพรวมไปถึงแสดงความมั่นใจในตัวเองออกมาว่าฉันคือคนท้องถิ่นแถวนี้นะฉันไม่ใช่นักท่องเที่ยวฉันไม่ได้หลงทางเท่านี้ก็กันพวกโจรออกไปได้เปราะหนึ่งฉันเดินออกจากสถานีรถไฟใต้ดินลัดล้อไปตามถนนในมือมีโทรศัพท์ที่เปิดแผนที่ที่ปักหมุดไว้
ตอนนี้ฉันมาถึงเพียซานาโวนาหรือจัตุรัสนาโวนาที่ขึ้นชื่อเรื่องความชิลผู้คนมากมายเดินขวักไขว่ริมถนนมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเล่นกีตาร์และร้องเพลงเปิดหมวกเธอใช้ไมโครโฟนแต่เปิดลำโพงไม่ดังมากรอบๆเธอมีผู้คนยืนมองอยู่อย่างชื่นชมบางก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอผู้ชมเว้นระยะห่างเป็นครึ่งวงกลมราวกับว่าเธอกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่บนเวที ในที่สุดฉันก็เจอร้านที่ต้องการจะมา จริงๆก็หาไม่ยากหรอก ร้านนี้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียว ด้วยความที่ร้านนี้มีไม้เลื้อยสีเขียวเกาะอยู่บนกำแพงสีน้ำตาลที่เก่าแก่ของตึก ไม้เลื้อยพันกันค่อนข้างยุ่งเหยิง เหมือนเจ้าของร้านจงใจปล่อยให้มันเป็นแบบนั้น หน้าร้านมีร่มสนามขนาดใหญ่กลางอยู่หลายอัน มีโต๊ะสำหรับลูกค้าที่อยากนั่งชิลรับแสงแดดประมาณ10โต๊ะ ซึ่งตอนนี้ถูกจับจองไปหมดแล้ว ผู้คนนั่งจิบกาแฟพูดคุยกันอย่างออกรสใช่แล้วที่นี่คือร้านกาแฟขึ้นชื่อของกรุงโรมเก่าแก่เป็น100 ปีเลยทีเดียวฉันแทรกตัวผ่านประตูไม้เก่าๆเข้าไปในร้านบรรยากาศในร้านให้ความรู้สึกเก่าแก่เคร่งขรึมร้านนี้ไม่ได้ขายเฉพาะกาแฟเท่านั้นเคาน์เตอร์บาร์ยาวๆที่ทำจากไม้สไตล์โบราณปูด้วยหินอ่อนด้านบนด้านหนึ่งของบาร์ขายกาแฟอีกด้านหนึ่งเต็มไปด้วยขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ฉันเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ด้านที่ขายกาแฟ เอสเปรสโซ่1 แก้ว คาปูชิโน่1 แก้วค่ะ ฉันบอกพนักงานและยื่นเงินยูโรให้ ครู่หนึ่งพนักงานอีกคนก็วางแก้วกาแฟแก้วเล็ก1 แก้ว แก้วใหญ่1 แก้ว พร้อมจานรองแก้วลงบนถาดด้านข้าง ฉันหยิบทั้ง2 แก้วออกไปหาโต๊ะว่างข้างประตูทางเข้า เฮ้ยลิน แกมาเร็วจัง สาวร่างเพรียวสูงราวกับนางแบบ ผมสีน้ำตาลเข้ม ผิวหน้าเนียน มีแก้มเล็กน้อย ดูปราดเดียวก็รู้ว่าเธอเป็นลูกครึ่งเอเชียแน่นอน ใบหน้าเธอไม่ได้คมเห็นกรามชัดเจนแบบสาวตะวันตก เว้นแต่ในตาสีฟ้าน้ำทะเลของเธอนั่นแหละ ที่บ่งบอกว่าเธอมีเชื้อสายตะวันตกอยู่ เธอชื่อมาเรีย เป็นลูกครึ่งไทยสวีเดน ทั้งสองกอดทักทายกันก่อนที่มาเรียจะวางกระเป๋าลงบนโต๊ะแล้วพูดขึ้นว่าเธอสั่งกาแฟเผื่อฉันด้วยเหรอที่รักน่ารักเสมอ2 แก้วนี้ของฉันอยากกินอะไรไปสั่งเองเลยค่ะคุณเพื่อนทำไมแกสั่ง2 แก้วล่ะนัดใครไว้อีกร้านนี้ร้านดังเอสเปรสโซ่กับคาปูชิโน่เป็นเมนูที่ห้ามพลาดนะสิฉันมันคอกาแฟอยู่แล้วเลยสั่งมาลองทั้งคู่เลยแกไปสั่งเลยฉันต้องรีบจิบเอสเปรสโซ่ก่อนที่มันจะหายร้อน ว่าแล้วฉันก็หยิบแก้วกาแฟใบจิ๋วขึ้นจรดปากเอสเปรสโซ่เป็นกาแฟดำเข้มข้นที่เสิร์ฟด้วยแก้วช็อตเล็กๆตามหลักแล้วต้องรีบดื่มหลังจากทำเสร็จภายใน30 วินาทีเพื่อให้ได้รับรสชาติที่เข้มข้นหอมหวานและแน่นอนว่ากาแฟของร้านชื่อดังนี้ก็ไม่ทำให้ฉันผิดหวังโอเคเดี๋ยวมาเรียเดินไปยังเคาน์เตอร์บาร์และเดินกลับมานั่งพร้อมกาแฟ1 แก้วแกเป็นยังไงบ้างฉันดีใจที่แกแวะมาหาฉันได้ที่โรม ฉันเริ่มต้นคำถามกับเพื่อนรัก มาเรียเติบโตที่เมืองไทยมาพร้อมกับฉัน เราเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยอนุบาลถึงมัธยม ก่อนจะแยกย้ายกันไปเรียนมหาวิทยาลัย ฉันไปเรียนต่อที่อเมริกา มาเรียไปเรียนต่อที่สวีเดน บ้านเกิดของพ่อของเธอ เรายังคงติดต่อกันมาตลอด มาเรียเป็นนางแบบ เคยบินไปถ่ายแบบและแวะหาฉันที่อเมริกาอยู่2-3 ครั้ง และเมื่อเธอรู้ว่าฉันมาที่อิตาลี เธอก็ไม่ลังเลที่จะบินมาหา ก็เรื่อยๆลิน ฉันเลิกกับแบรนดอนแล้ว ช่วงหลังมานี้ก็เลยโหมรับงานถ่ายแบบ ตอนนี้ก็หุ้นกับเพื่อน เปิดบริษัทจัดหาโมเดลลิ่ง เลยได้พักบ้างให้เพื่อนดูแลงานหลักๆไป มาหาแกที่นี่ก็กะว่าจะมาลองหาลู่ทางทำธุรกิจด้วย แล้วแกล่ะ เป็นไงมาโผล่ที่นี่ได้ล่ะ ตอนแรกแกบอกฉันว่าจะไปถ่ายงานที่ฟลอเรนซ์นี่ ใช่ไง ฉันบินมาถึงก่อนวันงานจะมาเที่ยวก่อนอีก3 วันก็จะบินไปฟลอเรนซ์ละแล้วนี่พักที่ไหนไปพักกับฉันที่โรงแรมไหมฉันใต้ดินมีบาร์ด้วยนะแกผู้งานดีมากฉันหัวเราะแต่ก็ลังเลที่จะตอบน่าสนใจแต่ขอถามผู้ปกครองก่อนนะผู้ปกครองใช่คำนี้น่าจะเหมาะอะไรกันเท่าที่รู้แกยังไม่มีแฟนนี่นาผู้ปกครองคือใครเล่ามาเดี๋ยวนี้นะ แกจำนิกคนที่เคยอยู่ข้างบ้านฉันตอนเด็กๆได้ไหมอืมพี่นิกที่หล่อๆนะเหรอ พี่ชายที่แสนดีที่คอยเอาอกเอาใจแกอย่างกับไข่ในหินนะทำไมอ่ะ แกหาเขาเจอแล้วเหรอ
ใช่เขาย้ายมาเรียนที่อิตาลีและทำงานที่นี่เขายังคงติดต่อกับแม่ฉันตลอดพอแม่รู้ว่าฉันต้องมาอิตาลีแม่ก็เลยให้ฉันมาพักกับเขาลินถึงแม้ว่าฉันจะยังไม่ค่อยเข้าใจที่มาที่ไปเท่าไหร่แต่แบบนี้มันก็เยี่ยมไปเลยสิแกได้เจอพี่ชายที่หายสาบสูญคนที่ทำให้แกร้องไห้ขี้มูกโป่งไม่ออกจากบ้านไปหลายวันแถมตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยกันด้วยมาเรียอย่างตื่นเต้นก่อนจะหรี่ตาลง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ผุดขึ้นมาบนใบหน้าสวย แต่เดี๋ยวสิ ฉันจะได้เจอพี่เขาใช่ไหมดีละแบบนี้ต้องแกล้งซะให้เข็ด ทำไมต้องแกล้งนิกด้วยอ่ะ แกลืมไปแล้วหรอว่า ฉันต้องใช้ความพยายามแค่ไหนที่จะขุดแกออกจากเตียง ไปหาอะไรทำเพื่อให้ลืมพี่ชายที่หายสาบสูญของแกน่ะ ฉันไม่ยอมคืนแกให้ง่ายๆหรอกนะ มาเรียยกมือขึ้นกอดอกหรี่ตาลงเล็กน้อย หัวสมองใช้ความคิดอย่างหนัก ฉันหัวเราะให้กับท่าทางของเพื่อนสาว ใช่แล้ว ตอนนั้นฉันรู้สึกเหมือนสูญเสียคนสำคัญไป ฉันยังจำได้ดี ความรู้สึกเหมือนมีอะไรเสียบแทงที่หน้าอก หัวสมองหนักอึ้งคิดอะไรไม่ออก ฉันเก็บตัวอยู่แต่ในบ้าน ไม่ออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ ได้แต่นั่งมองบ้านข้างๆที่ปิดเงียบ ไร้คนอาศัยผ่านหน้าต่างห้องนอน ในช่วงปิดเทอมก่อนขึ้นม .1 ก็ได้มาเรียนนี่แหละที่แวะเวียนมาหา เอาขนมมาหลอกล่อให้ฉันออกจากห้องนอน มานั่งดูการ์ตูนในห้องนั่งเล่น เธอหอบหิ้วเกมต่างๆมาเล่นกับฉัน จนกระทั่งเปิดเทอม มาเรียก็เป็นคนกลางแนะนำเพื่อนใหม่ให้ ชวนฉันไปทำกิจกรรมต่างๆ จนฉันกลับมาเป็นลินที่สดใสเหมือนเดิม แล้วแกจะแกล้งยังไงไหนว่ามาสิ ไม่รู้สิ เอาไว้เจอพี่เขาแล้วค่อยคิด ยังไงก็ต้องสั่งสอนสันหน่อย พูดแล้วก็ตื่นเต้น คืนพรุ่งนี้แกไปบาร์ใต้โรงแรมกับฉันนะ แล้วก็นอนค้างที่ห้องฉันต่อเลย รับรองความปลอดภัยไม่ต้องชวนพี่นิกมานะ สาวลูกครึ่งบอกอย่างอารมณ์ดี ในหัวเริ่มคิดแผนการสนุกๆ เราทั้งคู่จัดการกับกาแฟเรียบร้อยก็พากันออกไปหาอะไรกินเบาๆ หลังจากนั้นมาเรียก็พาฉันเดินช้อปปิ้งตามร้านต่างๆข้างทาง ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่เราจะได้เจอช็อปแบรนด์ดังๆข้างทาง โดยไม่ต้องไปห้างสรรพสินค้า มาเรียบอกว่าเธออยากได้เสื้อผ้า2-3ชุด เพื่อใส่ไปคุยธุรกิจกับว่าที่คู่ค้า ที่เธอตั้งเป้าว่าอยากจะทำธุรกิจด้วย เราทั้งคู่เดินเข้าออกร้านต่างๆ โดยที่มาเรียจะเดินเข้าไปเลือกชุด หยิบเข้าไปลองแล้วจ่ายเงิน ส่วนฉันขอแค่มีเก้าอี้ให้นั่งรอก็ดีใจแล้ว ถึงแม้ว่าวันนี้ฉันจะสวมรองเท้าผ้าใบมา แต่ฉันก็ปวดเมื่อยต้นขาจากการเดินเที่ยวทั้งวันติดต่อกันหลายวันที่ผ่านมา พรุ่งนี้เจอกันที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์ตอน3 ทุ่มนะ แล้วก็ใส่ชุดนี้มาด้วย มาเรียบอกพร้อมยัดถุงกระดาษจากร้านที่พวกเธอเพิ่งเดินออกมาใส่มือฉัน อะไรเนี่ยไม่ต้องซื้อชุดให้ฉันเลยนะ มันแพงเกินไป ฉันพยายามยัดเยียดมันกลับไปให้เธอ ใครบอกว่าซื้อให้ล่ะ ฉันซื้อมาให้แกยืมใส่คืนนึง แล้วค่อยเอามาคืนวันหลังก็ได้ หรือถ้าแกอยากได้ค่อยจ่ายให้ฉันทีหลัง มันสวยนะ และฉันก็ซื้อแบบเดียวกัน แต่คนละสีมาด้วย คืนพรุ่งนี้เราจะเป็นฝาแฝดกันไง ไว้เจอกันนะที่รัก มาเรียกอดฉันแน่น แล้วเดินไปโบกแท็กซี่กลับโรงแรม ตอนที่ 8 เดี๋ยวคืนนี้ลินไปนอนกับมาเรียที่โรงแรมอเล็กซานเดอร์นะ นิกจำมาเรียได้ใช่ไหม ฉันถามนิกในขณะที่กำลังกินมื้อกลางวันกับเขาที่อพาร์ตเมนต์ น้องมาเรียจอมแก่นน่ะเหรอ ทำไมเธอมาอยู่ที่โรมได้ล่ะ ตอนนี้มาเรียย้ายมาทำงานที่สวีเดนน่ะ พอรู้ว่าลินมาอิตาลีเธอก็เลยบินมาเที่ยวหา เห็นว่าจะมาหาลู่ทางทำธุรกิจด้วยแหละ ฉันบอกระหว่างใช้มีดและซ่อมจัดการกับสเต็กบนจาน เมื่อวานลินนัดเจอมาเรียที่ร้านกาแฟ เธอก็เลยชวนไปบาร์ที่โรงแรมแล้วก็ให้นอนด้วยคืนนี้ ลินไปได้ใช่ไหม ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอ ลินจะไปกับเพื่อน พี่มีสิทธิ์ห้ามด้วยเหรอครับ ฉันที่กำลังจิ้มเนื้อสเต็กเข้าปากหยุดชะงัก ในหัวตอนนี้กำลังทำงานอย่างหนัก ไม่รู้ว่าจะตอบคำถามนี้ยังไงดี ฉันเหลือบตามองชายหนุ่มตรงหน้า ก็แม่ฝากฝังลินให้นิกดูแลไง ลินก็เลยคิดว่าต้องขอนิกก่อน แต่ถึงแม้นิกจะห้ามลินก็จะไปอยู่ดี แล้วนิกก็ไม่ต้องไปกับลินนะ มาเรียบอกว่าไม่ต้องชวนนิก ฉันพูดปิดท้ายพร้อมกับส่งเนื้อสเต็กเข้าปาก นิกนั่งมองอากับกริยาของฉันด้วยรอยยิ้ม ว่าน้องมาเรียจอมแก่นใจร้ายกับพี่อีกแล้ว เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรครับ คืนนี้พี่มีนัดกับเพื่อนพอดี เดี๋ยวพี่แวะไปส่งลินที่โรงแรมแล้วกันนะครับ
วันนี้ทั้งวันฉันได้แต่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ของตัวเองเพื่อจัดการกับงานเอกสารและอัปเดตนัดหมายค่ายอาสาที่ตนต้องไปเป็นส่วนหนึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านิกทำมื้อเย็นให้เราทั้งคู่อีกครั้งหลังจากกินมื้อเย็นเสร็จฉันก็จัดการอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อไปตามนัดชุดที่มาเรียให้มาคือชุดมินิเดรสผ้าซาตินพริ้วสีดำเห็นได้ชัดเจนว่าได้รับการตัดเย็บอย่างดี เดรสสั้นสายเดี่ยวที่ความยาวถึงแค่ต้นขานี้เข้ารูปพอดีกับสัดส่วนของฉันราวกับว่ามันตัดมาเพื่อฉันโดยเฉพาะฉันรู้สึกดีที่มันไม่ได้ดูโป๊ยั่วยวนแต่ให้ความรู้สึกดูหรูหราเหมือนคุณหนูมากกว่าฉันหยิบรองเท้าส้นสูงสีดำออกจากกระเป๋าเดินทางมาใส่มันเข้าชุดกันพอดีหลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จฉันก็คว้าเสื้อโค้ทบางๆแล้วเดินออกมาจากห้องนอนจะใส่ชุดนี้ไปจริงๆเหรอครับ เสียงทุ้มๆของชายหนุ่มดังขึ้นทันทีที่ฉันก้าวเข้ามาในห้องนั่งเล่น ทำไมล่ะนางแบบอย่างมาเรียเลือกให้เชียวนะตาถึงเนาะฉันตอบพลางหมุนตัวไปมาให้ชายหนุ่มที่ยืนทำหน้าตาคิดหนักอยู่ตรงหน้าดู มองลินตาไม่กระพริบแบบนี้ลินใส่สวยใช่ไหมล่ะ ชั่วพริบตานิกเดินเข้ามาประชิดสองมือหนาเกาะกุมไหล่ของฉันทั้งสองข้าง ก่อนจะก้มลงจุมพิษที่ต้นคอที่ฉันเพิ่งฉีดน้ำหอมมา พร้อมทั้งออกแรงดูดปากเล็กน้อยอย่างรวดเร็ว ฉันตัวแข็งทื่อขนลุกเกลียวขึ้นมาทันที นิกทำอะไรน่ะ ฉันร้องพร้อมกับผลักผู้ชายตรงหน้าออกไปจากตัว แต่ด้วยแรงของฉันทำได้แค่ผลักศีรษะนิกให้หลุดออกจากคอเท่านั้น ฉันแทบหยุดหายใจ ยกมือขึ้นจับต้นคอที่เพิ่งโดนขบเม้มไป ก้มหน้างุดไม่ยอมสบตาเขา เพราะรู้ตัวดีว่าหน้าฉันคงแดงซ่าน ก็หัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะแบบนี้ แขนขาแทบจะไม่มีแรงแบบนี้ ฉันจะกล้าสู้หน้าเขาได้ยังไง แต่ฉันก็ยังคงบ่นต่อเบาๆ นิกกำลังจะทำคอลินเป็นรอยนะ อย่าทำแบบนี้สิ ชายหนุ่มก้มมองฉันที่กำลังเขินอยู่ตรงหน้าด้วยรอยยิ้ม พี่ไม่สร้างรอยอะไรให้ลินอายคนอื่นหรอกนะ แค่อยากจะฝากไว้ให้ลินไม่ลืมพี่คืนนี้ นิกพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนก่อนจะรั้งฉันเข้าไปกอดป่ะไปกันเถอะมันบ้าทำแบบนี้ใครจะลืมได้ลงล่ะ ฉันคิดในใจ นั่งแท็กซี่ไปหาเพื่อนแบบนี้ นิกจะไปดื่มใช่ไหมเนี่ย ฉันถามพลางเหลือบตามองชายหนุ่มที่นั่งอยู่ข้างๆ เขานั่งเงียบเหมือนกำลังใช้ความคิดอยู่มาตลอดทาง ขณะนี้ทั้งคู่นั่งอยู่บนรถแท็กซี่มุ่งหน้าไปยังจุดหมายแรก โรงแรมอเล็กซานเดอร์ ไปคุยงานครับ แต่คิดว่าน่าจะดื่มด้วยนิดหน่อย ว่าแต่ลินเถอะดื่มแอลกอฮอล์ได้ใช่ไหมโธ่สบายมาก เมื่อก่อนนี้ลินดื่มยันเช้ากับเพื่อนบ่อยๆเลยนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้ลินเพาๆลงแล้วล่ะ เห็นแบบนี้ลินคอแข็งนะ จริงๆนะ สมัยเรียนนี่ฉันเป็นเบอร์หนึ่งของบรรดานักดื่มผู้หญิงในรุ่นเลย แต่เรื่องนี้ไม่ต้องบอกเขาหรอก ขอพี่พิสูจน์อีกทีได้ไหม ไม่ทันพูดจบนิกก็ก้มลงจุมพิษที่คอของฉันเบาๆและอ้อยอิงนิกฉันตัวแข็งทื่อได้แต่ร้องเรียกชื่อเขาเบาๆริมฝีปากเขายังอยู่ที่ต้นคอของฉันลมหายใจอุ่นๆของเขาทำฉันวาบหวามหัวใจเต้นระส่ำอะไรกันนี่เขาจูบที่คอฉัน2 รอบแล้วนะตอนนี้ไม่ได้อยู่กัน2 คนด้วยนิกถอยกลับมานั่งตัวตรงและหัวเราะเบาๆคอแข็งจริงๆนะเชื่อแล้วครับ แต่ยังไงก็อย่าดื่มเยอะนะพี่เป็นห่วงนะครับคนดีมือหนาเอื้อมไปลูบหัวคนที่กำลังเขินอย่างอารมณ์ดีคนบ้าแทำแบบนี้ฉันหวั่นไหวนะรู้ไหมไม่กี่นาทีต่อมาแท็กซี่ก็จอดอยู่หน้าโรงแรมหรูฉันรีบก้าวลงจากรถและเดินเข้าไปในโรงแรมเพื่อไปเจอมาเรียที่ล็อบบี้ตามที่นัดหมายไว้เฮ้ยชุดนี้เหมาะกับเธอจริงๆที่รักมาเรียเดินเข้ามากอดฉันเบาๆมาเรียเองก็ใส่ชุดแบบเดียวกัน แต่เป็นสีน้ำเงินเข้มขับผิวขาวของเธอให้ดูเนียนน่าหลงใหลมากขึ้นด้วยความที่เธอหุ่นเพรียวสูงแถมยังเอวคอดกิ่วมินิเดรสนี้ทำให้เธอดูเซ็กซี่สุดๆมันอยู่ที่คนใส่จริงๆสินะทำไมแกใส่แล้วดูเซ็กซี่ทำไมฉันใส่แล้วมันดูธรรมดาแบบนี้ล่ะแกคิดไปเองหรือเปล่าแกก็ใส่สวยนี่สายตาระดับฉันเลือกชุดเชียวนะไหนบอกมาสิว่าอิตาพี่นิกเขาว่ายังไงตอนที่เห็นแกใส่ชุดนี้ ก็ไม่เห็นผู้ใดเลยไม่ชมด้วย ฉันตอบอุบอิบสายตามองไปทางอื่นไม่กล้าสบตาเพื่อนสาวเกรงว่าเธอจะเห็นปฏิกิริยาแปลกๆและหน้าที่เริ่มร้อนของฉันแต่มันก็ไม่รอดพ้นสายตากลุ้มกลิ่มของมาเรียแล้วแกจะหน้าแดงทำไมยะแหมแปลกนะอิตาพี่นิกควรเอ่ยปากชมสักนิดก็ยังดีสิ
ชุดนี้ฉันรับรองว่าผู้ชายที่ไหนเห็นก็ต้องมองจนเหลียวหลังแบบนี้ต้องแกล้งให้หนักกว่าเดิมละสาวเจ้าแผนการกล่าวอย่างมาดมั่นเธอหันมาคว้าข้อมือฉันและเดินนำไปยังบาร์ชั้นใต้ดินของโรงแรมตอนที่9ขอจินโทนิกแก้วหนึ่งค่ะแกจะดื่มอะไรมาเรียหันมาหาฉันหลังจากที่สั่งเครื่องดื่มของตัวเองเสร็จโมจิโต้แก้วหนึ่งค่ะไม่อยากรู้ว่าแกชอบดนตรีแจ๊ส บรรยากาศในบาร์ชั้นใต้ดินของโรงแรมนี้คลาคล่ำไปด้วยนักท่องราตรีไม่ว่าจะเป็นชาวอิตาลีหรือชาวต่างชาติแต่เท่าที่สังเกตส่วนใหญ่เป็นคนวัยทำงานจับกลุ่มพูดคุยกันสบายๆบนเวทีมีดนตรีสดที่กำลังบรรเลงเพลงแจ๊สในจังหวะผ่อนคลายตอนนี้เป็นแจ๊สเดี๋ยว4 ทุ่มจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งเหมาะสำหรับสาวขาแดนซ์จ้ะ เนื่องจากมากัน2 คนจึงไม่อยากไปแย่งโต๊ะกับคนอื่นเราทั้งคู่เลือกที่จะนั่งบาร์จิบค็อกเทลพูดคุยกันมากกว่า4 ทุ่มนักดนตรีบนเวทีก็บอกลาผู้ชมและก้มเก็บเครื่องดนตรีของตัวเองแสงไฟในบาร์เริ่มมืดลงน่าแปลกที่บรรดานักดื่มทั้งหลายก็พร้อมใจกันเงียบไปชั่วอึดใจหนึ่งตามแสงไฟจากนั้นก็มีเสียงดนตรีจังหวะกึ่งฮิปฮอปและ EDM ดังขึ้นกระหึ่มจากลำโพงข้างฝาผู้คนเริ่มต้นสนทนากันอีกครั้งบางกลุ่มก็เริ่มยืนขึ้นขยับตัวโยกย้ายไปตามจังหวะเสียงเพลงในขณะที่ฉันดื่มโมจิโต้แก้วที่2หมดมาเรียก็จัดการกับเครื่องดื่มของเธอไปหลายแก้วแล้วเธอบอกว่าเธอชอบค็อกเทลแต่ไม่อยากดื่มเยอะเพราะมันหวานจะทำให้เธอมีพุงเธอจึงเลือกดื่มจินผสมโทนิกแทนความแรงของแอลกอฮอล์พอกันส่วนฉันถ้าต้องออกไปบาร์ฉันชอบดื่มค็อกเทลหวานๆมากกว่ามันดื่มง่ายและเมาง่ายดีไม่ต้องเสียเงินดื่มหลายแก้วมาเรียดึงมือฉันไปยังฟลอร์เล็กๆหน้าเวทีที่ตอนนี้มีชายร่างสูงหน้าตาหล่อเหลาคนหนึ่งยืนโยกหัวเบาๆตามจังหวะเพลงขณะควบคุมแผงคีย์บอร์ดอยู่เขาเงยหน้าขึ้นมาสบตาและยิ้มให้มาเรียเล็กน้อยก่อนที่จะทำหน้าที่เป็นดีเจต่อไปพื้นที่แคบๆตรงนี้เป็นพื้นที่สำหรับเต้นโดยเฉพาะซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีคนทยอยเดินมาเติมเต็มและเริ่มเต้นกันมาเต้นกันที่รักหลังจากไปคลับกับแกที่อเมริกาฉันคิดถึงการเต้นกับแกมากมาเรียพูดพลางเริ่มโยกย้ายใส่สะโพกฉันก็เริ่มเต้นตามไปด้วยเราทั้งคู่เป็นนักเที่ยวกลางคืนสายแดนซ์ไม่ต้องเมาหรอกเราเต้นได้หมดเป็นนักเต้นที่เต้นได้ทุกแนวเพลงแบบไม่สนใจชาวบ้านในขณะที่2 สาวกำลังเคลื่อนไหวไปตามจังหวะเสียงเพลงจู่ๆก็มีผู้ชายร่างสูง2 คนที่ฉันคาดว่าน่าจะเป็นชาวอิตาลีหน้าตาจัดว่าดีเลยโผล่มาเต้นขนาบข้างพวกเราซึ่งเราทั้งคู่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมันเป็นเรื่องปกติที่เวลาเต้นจะมีผู้ชายเข้ามาสนใจอยากทักทายอยากรู้จักฉันเริ่มรู้สึกว่าพื้นที่สำหรับเต้นตอนนี้เริ่มเบียดเสียดเพราะคนมาเต้นเยอะเกินไปมันทำให้ชายร่างสูงข้างๆฉันขยับเข้ามาประชิดตัวฉันมากขึ้นฉันเหลือพื้นที่ในการเต้นน้อยลงเพียงแค่ขยับตัวแขนขาหรือสะโพกก็จะสัมผัสกับร่างสูงฉันหันไปมองมาเรียข้างๆที่ยังคงเต้นอย่างต่อเนื่องมาเรียหันมาสบตาฉันแล้วก็ยก2 แขนขึ้นมาโอบคอฉันไว้คิดอะไรอยู่จ๊ะที่รักมีผู้ชายมาเต้นด้วยมันก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอที่อเมริกาก็มีแบบนี้ถมเทไปอย่าคิดมากน่ะมาเต้นกันไม่พูดเปล่ามาเรียยังคงโอบคอฉันแล้วเริ่มเต้นอย่างยั่วยวนร่างสูงอีกคนด้านหลังมาเรียเริ่มยิ้มมุมปากอย่างมีเลสไนใช่สิมันเป็นเรื่องปกติแหละฉันอยู่เมืองนอกมานานเที่ยวกลางคืนก็บ่อยแต่วันนี้ฉันรู้สึกอึดอัดบอกไม่ถูกฉันไม่อยากให้ใครมาแตะต้องตัวทำไมกันนะทันใดนั้นฉันรู้สึกเหมือนมีมือหนาร้อนๆสัมผัสที่เอวก่อนจะเลื่อนลงไปที่สะโพกของฉันหันไปปัดมือหนาออกอย่างรุนแรงจ้องหน้าเขาด้วยสายตาดุดันมันเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นอัตโนมัติชายคนนั้นยกมือขึ้น2 ข้างระดับอกทำท่าขอโทษขอโพยยิ้มน้อยๆให้ฉันแล้วเดินจากไปไม่โอเควันนี้ฉันมาเที่ยวกับเพื่อนฉันไม่พร้อมที่จะให้ผู้ชายหน้าไหนเข้ามายุ่มย่ามหรอกนะยังเหลืออีก1ผู้ชายที่พยายามเกาะแกะมาเรียมาตั้งแต่เมื่อกี้บัดนี้2 มือของเขาอยู่ที่เอวของมาเรียเรียบร้อยซึ่งเธอก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร
ยังคงเต้นท่าทางยั่วยวนต่อไปเรื่อยๆ สองมือหนาเริ่มย้ายที่ข้างหนึ่งเลื่อนขึ้นไปด้านหลังอีกข้างหนึ่งเลื่อนต่ำลงไปยังสะโพกกลมมนของมาเรียชั่วพริบตาเดียวก็มีมือหนาอีกข้างมาคว้าเอามือข้างที่กำลังเลื่อนต่ำลงไปออกชายคนนั้นถูกกระชากออกจากตัวมาเรียอย่างรุนแรงจนมาเรียเองก็เซไปอีกด้านหนึ่งฉันรุดเข้าไปรับตัวเธอได้ทันพอดีชายคนที่มาใหม่คำรามเสียงดังแข่งกับเสียงเพลงเป็นภาษาอิตาลีชายมือปลาหมึกสะบัดแขนตัวเองให้หลุดจากการจับกุมแล้วเดินออกไปอย่างหัวเสียคุณทำบ้าอะไรน่ะเห็นไหมว่าทำฉันเกือบล้มมาเรียหันไปเอ็ดเป็นภาษาอังกฤษใส่ผู้ชายร่างสูงที่มาใหม่ซึ่งไม่ได้ดูทุกข์ร้อนอะไรกับท่าทางโวยวายของเธอผมมาช่วยคุณนะครับคุณสวยร่างสูงตอบด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจที่แม้แต่ฉันที่ยืนดูสถานการณ์อยู่ข้างๆก็รู้สึกได้ว่าผู้ชายคนนี้หล่อมากหน้าตาคมที่กรอบหน้ามีรอยหนวดเคราที่ถูกโกนออกเกลี้ยงเกลาสะอาดสะอ้านเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นผู้ชายอิตาลีช่วยทำไมไม่ได้รู้จักกันซะหน่อยใครขอให้ช่วยฮะมาเรียยกมือสองข้างเท้าเอวจ้องตาร่างสูงเคืองๆโอเคหล่อแหละหล่อมากหล่อบาดใจแต่ทำฉันเกือบล้มแล้วยังไม่ขอโทษยอมไม่ได้ผมชื่อโทนี่ครับทีนี้เราก็รู้จักกันแล้วนะขอจูบทักทายหน่อยโทนี่ตอบรอยยิ้มยังอยู่บนหน้าหล่อนั้นเรายกมือสองข้างมาจับไหล่เธอก่อนจะโน้มตัวไปหอมแก้มทั้งสองข้างของมาเรียที่ยืนตกใจใช่ค่ะมันคือการทักทายแบบอิตาลีแต่ดูเหมือนเขาจะใช้เวลาในการหอมแก้มเพื่อนฉันนานกว่าปกตินิดนึงแหละใจเย็นๆโทนี่นายจะเข้าหาผู้หญิงแบบธรรมดาไม่ได้เลยหรือไงเสียงทุ้มที่คุ้นเคยดังขึ้นเป็นภาษาอังกฤษมาจากทางด้านหลังของฉันพร้อมกับมือหนาที่คว้าเอวฉันไว้ในเวลาเดียวกันสวัสดีตอนดึกครับคนดีอีกครั้งที่เขาทำฉันขนลุกชันพร้อมกับอาการเสียวซ่านเพราะครั้งนี้เขาก้มลงมากระซิบแนบหูฉันด้วยน้ำเสียงแหบห้าวที่หวานจับใจตอนที่10เอ้านิกไหนบอกจะไปคุยงานกับเพื่อนไงทำไมมาที่นี่ได้ล่ะฉันร้องถามด้วยความตกใจในขณะที่พยายามดึงตัวเองออกจากการเกาะกลุ่มของเขาคุยเสร็จแล้วครับเพื่อนชวนมาดื่มที่นี่ต่อร่างสูงยิ้มกลุ้มกลิ่มให้ฉันมือหนายังคงพยายามโอบเอวดึงรั้งฉันเข้าไปใกล้คนนี้เพื่อนพี่เองโทนี่เขาแนะนำชายหน้าหล่อที่ยืนอยู่ข้างมาเรียเฮ้ลินฟังเรื่องราวของเธอมาตั้งนานในที่สุดก็ได้เจอตัวจริงสักทีโทนี่หรือแอนโทนิโอหนุ่มอิตาลีเจ้าของในตาสีน้ำตาลอ่อนเพื่อนของนิกพูดพลางเดินเข้ามาจับไหล่ฉันเบาๆโน้มตัวเอาแก้มสักๆมาชนแก้มเนียนของฉันทั้งสองข้างตัวจริงสวยกว่าที่คิดนะเนี่ยสวัสดีค่ะยินดีที่ได้รู้จักค่ะไม่เจอกันนานเลยนะมาเรียจอมแก่นนิกหันไปทักทายคนที่ยืนทำหน้าเบื่อโลกด้านข้างโทนี่มาเรียหันมามองเขาเต็มตาดวงตาโตขึ้นราวกับนึกอะไรได้พี่นิกจริงๆเหรอคะเนี่ยนี่ถ้าเดินสวนกันตามถนนมาเรียจำไม่ได้เลยนะเนี่ยหล่อขึ้นสูงขึ้นเยอะเลยไม่พูดเปล่าร่างสูงเพรียวรีบเดินเข้ามาโอบกอดชายหนุ่มอย่างดีใจเขาเองก็ใช้มือที่ว่างอีกข้างโอบกอดตอบฉันส่งเสียงแกรมเบาๆด้านข้างทำให้เธอต้องปล่อยเขาออกจากอ้อมแขนแล้ววันนี้พี่มาทำอะไรที่นี่เนี่ยมาเรียอุตส่าห์กำชับลินไว้แล้วว่าไม่ให้ชวนพี่นิกมาหรือว่ายายลินฉันไม่ได้ชวนซะหน่อยไม่ต้องมามองแบบนั้นนะลินไม่ได้ชวนพี่หรอกครับพี่แค่มาดื่มกับเพื่อนโทนี่น่ะรู้จักกันแล้วนี่นิกพยักพเยิดไปทางผู้ชายที่ยืนอยู่ด้านหลังมาเรียเล่นเหนื่อยหรือยังไปนั่งที่โต๊ะด้านโน้นด้วยกันไหมนิกชวนรู้อยู่แล้วล่ะนะว่าต้องเป็นแบบนี้ที่นี่เสือเยอะนี่นะใครจะกล้าปล่อยแมวน้อยให้มันเที่ยวคนเดียวล่ะใช่ไหมมาเรียพูดลอยๆแล้วก็เดินนำไปที่โต๊ะที่นิกชี้ไปนิกได้แต่ยิ้มให้กับคำพูดนั้นเขาออกแรงผลักร่างบางของฉันที่โอบเอวอยู่ให้เดินไปที่โต๊ะวิสกี้ไหมครับหรือจะสั่งอย่างอื่นโทนี่ที่มาถึงโต๊ะพร้อมมาเรียถามสองสาวก็มีแต่วิสกี้บนโต๊ะนี่นะเอาผสมโซดาละกันค่ะมาเรียตอบส่วนฉันหันไปมองวิสกี้บนโต๊ะก่อนจะบอกโทนี่ว่าลินเอาวิสกี้ผสมโค้กค่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดื่มวิสกี้ไม่ใช่หรอเดี๋ยวมันตีกันแล้วจะเมาง่ายนะ
นิกหันมาถามฉันนิกรู้ได้ยังไงว่าลินดื่มอะไรเมื่อกี้นิกมาที่นี่เมื่อไหร่นิกมาแอบจับตามองลินใช่ไหมก็พี่ก็มาถึงตั้งแต่ลินยังไม่ลุกไปเต้นแล้วล่ะนั่งคุยกับโทนี่อยู่มุมนี้ชายหนุ่มสารภาพฉันหน้างอยกมือขึ้นมาตีไหล่กว้างพี่เป็นห่วงบาร์ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องผู้ชายมือปลาหมึกนะแล้วดูเราแต่งตัวเข้าสิใครจะปล่อยให้คลาดสายตาล่ะนิกอธิบายพร้อมเอื้อมมือไปดึงฉันเข้าไปใกล้ๆราวกับเป็นเจ้าเข้าเจ้าของซึ่งฉันก็ยอมขยับไปตามแรงดึงแต่โดยดีทำแบบนี้ลินอึดอัดนะเหมือนโดนผู้ปกครองจับจ้องตลอดเวลาเลยพี่ก็ไม่เข้าไปทักไงครับนั่งดูอยู่ห่างๆพี่ให้อิสระลินเต็มที่เลยนะแล้วพี่ก็เห็นแล้วว่าลินน่ะพอจะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งปัดมือไอ้บ้านนั่นออกซะแรงด้วยพี่ก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่งยังไงล่ะแต่คนที่ทนไม่ได้เหมือนจะเป็นโทนี่ต่างหากมาเรียไม่ยอมไล่ไอ้หื่นนั่นออกไปสักทีมันก็เลยพุ่งตัวเข้าไปแทนแล้วก็ทำฉันเกือบล้มมาเรียพูดแทรกขึ้นมาอย่างหงุดหงิดเฮ้รู้นะว่าพูดถึงผมอยู่น่ะแต่ช่วยพูดภาษาอังกฤษกันได้ไหมอย่ากันผมออกจากวงสนทนาแบบนี้สิโทนี่โวยวายเขาเป็นคนเดียวที่ฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนี่นะโทนี่ยื่นแก้วส่งมาให้นิกและฉันก่อนจะยื่นอีกแก้วส่งให้มาเรียพร้อมกับกระดาษแผ่นเล็กๆนี่ครับวิสกี้ผสมโซดาส่วนนี่เบอร์โทรผมอยากจะให้ไว้เพื่อขอโทษที่ทำเธอเกือบล้มเมื่อกี้เฮ้อทำไมฉันต้องอยากได้นามบัตรของนายด้วยล่ะมาเรียรับมาแค่แก้ววิสกี้และหันหน้าเมินนามบัตรใบนั้นโทนี่ถือวิสาสะเปิดกระเป๋าใบจิ๋วของเธอแล้วรีบยัดนามบัตรเขาใส่ไว้ในนั้นหยิบกระดาษนามบัตรอีกใบของเธอออกมาแล้วปิดกระเป๋าไว้ตามเดิมนายนี่มันอย่าโวยวายเลยครับก็แค่นามบัตรน่ะโทนี่ยิ้มกว้างจากนั้นเขาก็พยายามชวนมาเรียคุยเสียงหัวเราะในลำคอของนิกทำให้ฉันที่ยืนอยู่ในอ้อมแขนของเขาหันไปจ้องหน้าเขาสายตาของเขากำลังจ้องมองชายหญิงคู่ตรงหน้าคุยกันใบหน้าของนิกเปื้อนยิ้มทันทีที่รู้ตัวว่ามีคนจ้องมองอยู่เขาก็หันมาสบตาหรี่ตาลงเล็กน้อยและยิ้มที่มุมปากถ้าอยากจะจูบพี่ก็จูบได้นะครับคนดีอีกแล้วนะนิกอ่อยลินอีกแล้วนะอย่าอ่อยบ่อยสิเดี๋ยวลินจะอดใจไม่ไหวฉันยู่หน้าข่มอาการเขินชายหนุ่มตอบฉันด้วยการฉีกยิ้มกว้างอย่างอารมณ์ดีแล้วก็ยกมือมายีผมฉันเล่นเบาๆคนที่อดทนมาตลอดน่าจะเป็นพี่มากกว่านะครับเมื่อกี้เต้นยั่วพี่ซะขนาดนั้นฉันหนีบต้นขาเข้าหากันแน่นโดยไม่รู้ตัวรอยยิ้มแบบนั้นเสียงกระซิบเบาๆแบบนั้นกำลังจะทำให้ฉันละลายไม่ได้ยั่วนิกซะหน่อยลินไม่รู้ว่านิกอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำทำไมครับถ้ารู้แล้วจะมาเต้นใกล้ๆพี่เหรอครับนิกอยากให้ลินทำแบบนั้นเหรอฉันถามกลับสบตาเขาอย่างท้าทายชายหนุ่มก้มหน้าลงมาแนบริมฝีปากที่ข้างแก้มฉันแล้วกระซิบเบาๆอยากครับใบหน้าของฉันร้อนเผาฉันละลายยายลินมานี่เลยวันนี้แกต้องดื่มกับฉันเจอผู้ชายแล้วอย่าทิ้งฉันไว้กับหมอนี่สิมาเรียเดินเข้ามาดึงตัวฉันจากนิกพร้อมส่งสายตาขู่คืนนี้มาเรียขอยืมตัวลินนะพี่นิกอย่าแย่งท่าทางของมาเรียตอนนี้เหมือนกำลังเมาได้ที่นิกหัวเราะให้กับท่าทางประหม่าของฉันและปล่อยตัวฉันไปฉันชนแก้วกับมาเรียเรื่อยๆหลังจากนั้นเราก็กอดคอกันเต้นอยู่ที่โต๊ะการมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดทำให้ฉันกล้าเต้นได้อย่างสบายใจมากขึ้นรวมไปถึงคืนนี้ก็มีสองหนุ่มนั่งคุยกันอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะกลมเล็กๆคอยดูแลพวกเราถึงแม้จะบอกว่านั่งคุยกันแต่ฉันก็รับรู้ได้ว่าสายตาของนิกจ้องมองฉันตลอดทุกท่วงท่าทุกจังหวะที่ฉันขยับตัวและทุกครั้งที่ฉันหันไปทางเขาฉันก็จะสบสายตาแพร่วๆของเขาพร้อมกับรอยยิ้มยั่วยวนบนใบหน้าหล่อนั้นโอ้ยจะอ่อยกันไปถึงไหนเนี่ยเดี๋ยวก็เข้าไปจูบจริงๆซะหรอกฉันได้แต่คิดในใจเอาเป็นว่าร่างสูงสองคนคอยสอดส่องสองสาวที่กำลังเต้นสุดเหวี่ยงด้วยเกรงว่าจะมีใครเข้ามายุ่งและอีกในหนึ่งก็เกรงว่าสองสาวจะเหวี่ยงแขนไปชนคนอื่นเข้าแต่พวกเขาก็ไม่ได้เข้ามายุ่งวุ่นวายแต่อย่างใดจนกระทั่งมาเรียเต้นแล้วถอยมาชนโต๊ะตัวเองดังโครมดีนะที่ของบนโต๊ะไม่มีอะไรเสียหายแต่เจ้าตัวยืนตัวงอมือข้างหนึ่งกุมเอวข้างตัวเองไว้แน่นโอ้ยเจ็บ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 
เธอเซไปด้านข้างท่าทางเหมือนจะล้มฉันที่พุ่งตัวหมายจะเข้าไปประคองเพื่อนก็เซถลาล้มลงกับพื้นรู้สึกเจ็บแปลบที่ข้อเท้าโทนี่รีบเข้ามาประคองมาเรียคว้าเก้าอี้มาให้เธอนั่งพักอีกด้านหนึ่งนิกก็รีบเข้ามาหาฉันที่ยังคงนั่งอยู่บนพื้นมองรองเท้าส้นสูงของตัวเองขาแพลงใช่ไหมเนี่ยใส่ส้นสูงแล้วล้มซะขนาดนี้นิกเอื้อมมือไปแตะข้อเท้าฉันเบาๆโอ้ยเบาๆสินิกรู้อยู่ว่าขาแพลงแล้วจะจับทำไมป่ะหมดเวลาสนุกแล้วกลับบ้านกันนิกคว้าเสื้อโค้ทของฉันที่ก่อนหน้านี้ถูกวางไว้ตรงที่วางของใต้โต๊ะมาคลุมตัวฉันเขาดึงแขนข้างหนึ่งของฉันไปโอบรอบคอเขาแล้วช้อนตัวฉันขึ้นมาจากพื้นเดี๋ยวสินิกกลับไปไหนล่ะมาเรียล่ะวันนี้ลินบอกจะนอนกับมาเรียไงโทนี่ฝากดูมาเรียด้วยนะเธอพักอยู่ที่โรงแรมนี้แหละฉันไปก่อนละนิกตะโกนบอกเพื่อนที่หันมามองแล้วพยักหน้ารับนิกทำแบบนี้ได้ยังไงมาเรียเป็นผู้หญิงนะจะให้ผู้ชายดูแลได้ยังไงแล้วนี่เธอก็เจ็บอยู่ด้วยโทนี่มันไว้ใจได้น่ะอีกอย่างเธอเองก็ขาแพลงเดินไม่ได้แบบนี้จะไปดูแลมาเรียได้ยังไงล่ะคนเจ็บอยู่ด้วยกัน2 คนมันใช่เรื่องไหมไม่งอแงนะครับคนดีกลับบ้านกันตอนที่11นิกอุ้มฉันออกจากโรงแรมโบกแท็กซี่กลับมายังอพาร์ตเมนต์ของเขาด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ผสมกับความเหนื่อยเมื่อศีรษะซบกับไหล่กว้างฉันก็เผลอหลับไปในทันทีรู้ตัวอีกทีตอนที่นิกอุ้มมาวางบนเตียงและห่มผ้าให้นั่นแหละอืมฉันครวญเบาๆดิ้นไปมาบนเตียงเล็กน้อยราวกับละเมอมือเล็กคว้าแขนของนิกไว้ปรือตาดูร่างสูงที่นั่งอยู่ข้างๆจริงๆฉันตื่นแล้วแหละแต่แอลกอฮอล์ในกระแสเลือดกำลังสั่งให้ฉันกล้าถามอะไรบางอย่างนิกร่างสูงที่กำลังจะลุกออกจากเตียงหันมามองฉันแล้วยิ้มว่าไงครับคนดีนิกอย่าไปไหนนะอย่าทิ้งลินนิกโน้มตัวลงมาหาฉันที่นอนอยู่บนเตียงอย่างไม่ทันตั้งตัวเขาใช้นิ้วเขี่ยผมออกจากใบหน้าฉันแล้วก้มลงจุมพิษที่หน้าผากอย่างอ่อนโยนเนิ่นนานพี่ไม่ได้ไปไหนไกลหรอกนะเดี๋ยวพี่กลับมานะครับคนดีของพี่เขากระซิบบอกฉันเบาๆก่อนจะลุกออกจากห้องไปฉันนอนนิ่งอยู่อย่างนั้นหายใจลำบากตั้งสติได้ยากขึ้นทุกทีฉันรับรู้ทุกการสัมผัสของเขาลมหายใจอุ่นๆปลายนิ้วอุ่นๆและริมฝีปากที่อ่อนโยนที่ประทับบนหน้าผากเลือดในร่างกายฉันสูบฉีดหัวใจเต้นแรงรู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมาทันใดนิกเดินกลับเข้ามาในห้องพร้อมถ้วยใบใหญ่ด้านในมีผ้าขนหนูและน้ำแข็งเขาเหลือบตามองร่างบางที่ตอนนี้นอนหลับตาอยู่และนั่งลงปลายเตียงอย่างแผ่วเบาเขาหยิบผ้าขนหนูที่ห่อน้ำแข็งมาประคบลงบนข้อเท้าเล็กที่ตอนนี้กลายเป็นสีแดงเท่าที่สังเกตมันไม่บวมแค่มีรอยแดงๆเท่านั้นประคบเย็นบ่อยๆน่าจะดีขึ้นอ่ะนิกทำอะไรอ่ะโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บฉันสะดุ้งเมื่อโดนประคบด้วยน้ำแข็งทนหน่อยนะครับคนดีดูแล้วไม่น่าจะเป็นอะไรมากจะเจ็บแค่ช่วงแรกๆเท่านั้นแหละครับฉันจ้องมองใบหน้าของชายหนุ่มตรงหน้าที่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อจากฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ฉันปล่อยให้นิกจัดการกับข้อเท้าของฉันไปเรื่อยๆในหัวสมองเริ่มคิดหนักว่าจะเริ่มถามคำถามดีหรือไม่นิกทำแบบนี้ทำไมพี่ทำอะไรครับก็คอยดูแลคอยเอาใจลินแบบนี้ไงแล้วมันไม่ดีหรอครับนิกชอบลินไหมชายหนุ่มที่กำลังประคบข้อเท้าของหญิงสาวชะงักทำไมถามอะไรแปลกๆนะครับถ้าพี่ไม่ชอบลินพี่จะให้ลินมาอยู่ด้วยทำไมนิกเห็นลินเป็นแค่น้องสาวใช่ไหมเขาสบตาฉันไม่มั่นใจว่าเขาเข้าใจความหมายของฉันหรือเปล่าลินไม่อยากเป็นน้องสาวพี่งั้นหรอคำถามนี้ทำให้ฉันต้องสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดก่อนจะถอนหายใจยาวพร้อมกับคำตอบลินจำไม่ได้หรอกนะว่าลินขอให้นิกเป็นพี่ชายตอนไหนลินรู้แค่ว่าตั้งแต่เด็กลินไม่เคยคิดว่านิกเป็นพี่ชายเลยสักครั้งลินรู้สึกว่านิกเป็นเพื่อนที่อายุมากกว่านิดหน่อยคนที่ใจดีคอยเล่นคอยสอนคอยดูแลเอาใจใส่เหมือนลินเป็นเจ้าหญิงนั่นคือเหตุผลว่าทำไมลินไม่เคยเรียกนิกว่าพี่แต่คนรอบตัวก็ยังคอยตอกย้ำว่านิกเป็นพี่ชายมันเหมือนเรื่องระหว่างเราถูกตีกรอบเอาไว้แบบนั้น
ฉันสารภาพความในใจน้ำตาเริ่มไหลมาคลอเบ้าตัวเริ่มสั่นลินมันไม่ใช่ว่าพี่จะมองว่าลินเป็นผู้หญิงคนหนึ่งไม่ได้นะแต่พี่คิดแบบนั้นไม่ได้ต่างหากล่ะครับพี่รับปากแม่ของลินไว้ว่าจะดูแลลินอย่างดีปกป้องคุ้มครองเหมือนน้องสาวของตัวเองคุณน้ามีพระคุณกับพี่มากนะพี่ไม่อยากทำให้คุณน้าผิดหวังถ้าพี่คิดอะไรหรือทำอะไรมากกว่านั้นกับลินแต่นี่มันชีวิตนิกนะ ทำไมถึงพูดอย่างกับว่าแม่ลินมีอิทธิพลกับนิกแบบนี้ล่ะ พูดมาตรงๆเลยดีกว่าว่านิกไม่ได้มองลินเป็นมากกว่าน้องเลยสักนิด ลินพี่ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงสินะ ตอนเด็กเราสองคนจะสนิทกันแค่ไหนลินไม่อยากรื้อฟื้นหรอก ตอนนั้นลินยังเด็กลินอาจจะจำเรื่องราวอะไรไม่ได้มาก แต่ว่าตอนนี้ไม่กี่วันที่เราอยู่ด้วยกันดูสิ่งที่นิกทำกับลินสิมันเกินกว่าพี่น้องนะนิกพี่น้องที่ไหนจะโอบเอวหรือจูบคอกันแบบนี้หรือนิกจะบอกว่าแม่ลินบอกให้นิกทำแบบนี้กับลินงั้นเหรอพี่อยากทำเองละลินไม่เกี่ยวกับใครทั้งนั้นพี่ทำทั้งหมดนั่นเพราะพี่อยากทำพี่อดใจไม่ไหวเองถ้ามันทำให้ลินสับสนพี่ก็ขอโทษด้วยนะคนที่สับสนมากที่สุดน่าจะเป็นนิกต่างหากล่ะฉันตัดพ้อ ฉันมั่นใจว่าความรู้สึกที่ฉันและเขามีต่อกันมันตรงกัน แต่ชายคนนี้กำลังปิดกั้นตัวเอง เกิดความเงียบขึ้นชั่วขณะในห้อง นิกยังจำได้ไหมว่านิกให้สิทธิ์ขออะไรก็ได้จากนิกอย่างหนึ่ง ลินอยากใช้สิทธิ์นั้นวันนี้ตอนนี้ ลินอยากได้อะไรครับคนดี ลินอยากให้นิกไม่แตะต้องตัวลิน อย่าพยายามกอดเพื่อปลอบโอบเอวหรือจูบหน้าผากหรือคอของลินเหมือนอย่างที่เคยทำมา ถึงแม้ว่าลินจะชอบสัมผัสของนิก แต่ลินไม่อยากคิดไปเองมากกว่านี้อีกแล้ว ถ้านิกอยากให้ลินเป็นน้อง ลินก็จะเป็นน้องสาวที่ดีให้ ชายหนุ่มมองสบตาฉัน สายตาคู่นั้นทำเอาหน้าอกของฉันปวดร้าวไปหมด เขาเอื้อมมือมาลูบศีรษะของฉันอีกครั้ง พี่จะทำตามคำขอของลินครับ พักผ่อนนะ ฝันดีนะครับคนดีของพี่ นิกเดินออกจากห้องนอนไปแล้ว แต่ฉันยังคงน้ำตานองหน้า 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาที่อยู่กับเขา ความรู้สึกเก่าๆมันช่างท่วมท้น ฉันเคยตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก เมื่อแม่บอกว่าจะให้ฉันมาอยู่กับนิกก่อนจะบินไปทำงาน ตั้งแต่นั้นมาฉันคิดถึงเขามาตลอด จินตนาการไม่หยุดว่าเขาจะเป็นยังไง ยังจะอบอุ่นและใจดีกับฉันเหมือนเดิมไหม แล้วถ้าเขามีแฟนอยู่แล้วล่ะ ฉันจะทำยังไง แต่ถ้าไม่มีล่ะ ฉันกับเขาจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ได้อีกไหมนะ แต่เห็นได้ชัดเจนว่าฉันได้คำตอบของคำถามนี้มาแล้ว แล้วสัญญาตอนเด็กๆของเราล่ะนิก นายแค่สัญญาส่งๆไปงั้นเหรอ ตอนที่12บันทึกของนิก ผมเดินออกมาจากห้องนอนของหญิงสาวสุดตัวนั่งลงบนโซฟาในห้องนั่งเล่น ก้มหน้า มือหนากุมศีรษะแน่น ความรู้สึกโหวงในใจตอนนี้เหมือนกับช่วงเวลานั้น ตอนที่ผมเข้าไปบอกเด็กหญิงตัวน้อยข้างบ้านว่าผมจะย้ายบ้าน ตอนนี้ก็เหมือนกับตอนนั้นที่ผมไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เธอกำลังจะไปจากผมเพื่อไปทำงานในวันมะรืน และถ้าผมไม่ปรับความเข้าใจกับเธอพรุ่งนี้ โอกาสที่ผมจะเจอเธออีกครั้งคงน้อยเต็มที ลิน พี่ควรจะทำยังไงดี ผมพึมพำกับตัวเอง เงยหน้าขึ้น เอนหลังพิงโซฟา ภาพความทรงจำเก่าๆหลั่งไหลเข้ามาในห้วงความคิด ในขณะที่เด็กหนุ่มวัยมัธยมต้นกำลังเปิดประตูรั้วบ้านอยู่นั้น เขารู้สึกได้ว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองสิ่งที่เขาทำอยู่ นั่นทำให้เขาละสายตาจากประตูรั้วแล้วหันหน้าไปเผชิญกับสายตาคู่นั้น หนูอยู่บ้านข้างๆพี่เหรอครับ ผมเอ่ยทักเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆที่อยู่ในชุดนักเรียนระดับประถมโรงเรียนเดียวกับผม ใบหน้าเล็กเรียวแต่แก้มยุยหน้าหมันเขี้ยว เธอถักเปีย2 ข้าง ดวงตากลมโตของเธอกำลังจ้องมองมาที่ผมด้วยความสงสัย ใครน่ะ ผมปล่อยมือจากประตูรั้วแล้วเดินเข้าไปหาเธอ ย่อตัวลงให้ใบหน้าอยู่ในระดับเดียวกัน เพราะเด็กน้อยสูงแค่ระดับเอวของผมเท่านั้น พี่เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ครับ พี่ชื่อนิกนะ หนูชื่ออะไรครับ แม่ไม่ให้บอกชื่อกับคนแปลกหน้า อ้าวนิกกลับมาแล้วเหรอ นี่ลินลูกสาวน้าเองจ้ะยังไม่เคยเจอกันใช่ไหมจ๊ะลัคนาคุณแม่ของลิน
ทักทายผมที่เพิ่งย้ายมาอยู่บ้านข้างๆของเธอได้ประมาณ1 สัปดาห์แล้วผมยกมือขึ้นสวัสดีเธอพยักหน้ารับแล้วหันไปหาลูกสาวลินสวัสดีพี่เขาสิลูกสวัสดีสวัสดีค่ะลัคนาพูดย้ำลูกสาวโดยจงใจเน้นคำว่าค่ะเด็กสาวเบ้ปากเล็กน้อยก่อนจะซ้ำขึ้นอีกครั้งสวัสดีค่ะเธอสบตาเด็กหนุ่มตรงหน้าอย่างไม่เกรงกลัวสวัสดีครับน้องลินผมยิ้มให้กับใบหน้าดุๆนั้นยายลินพูดจาห้วนๆนิดนึงนะอย่าถือสาน้องเลยไม่เป็นไรครับเธอน่ารักดีผมอยากมีน้องสาวมานานแล้วลินอายุเท่าไหร่แล้วครับเด็กหญิงตัวเล็กหันไปหาแม่ส่งสายตาเป็นเชิงถามบอกพี่เข้าไปสิลูก6 ขวบอยู่ป.1แล้วจริงสิวันนี้น้าทำขนมจีนน้ำเงี้ยวหม้อใหญ่นิกมากินด้วยกันสิไม่เป็นไรครับผมเกรงใจไม่ต้องเกรงใจหรอกนายายดาแม่เราโทรมาบอกน้าวันนี้ว่าจะกลับดึกทั้งคู่เลยฝากดูแลนิกด้วยป่ะเอาของไปเก็บที่บ้านแล้วตามมากินข้าวที่บ้านน้านะครับรอแป๊บนึงนะจ๊ะเดี๋ยวน้าอุ่นน้ำเงี้ยวให้คุณนาลัคนาร้องบอกเมื่อเห็นผมเดินก้าวเข้ามาในบ้านเธอเดินตรงไปยังห้องครัวผมเดินไปยังโซฟาห้องนั่งเล่นก่อนจะนั่งลงมองเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนั่งวาดรูปด้วยหน้าตาจริงจังลินวาดรูปอะไรอยู่ครับบ้านคุณครูบอกให้วาดบ้านในฝันผมนั่งมองเด็กน้อยกำลังจรดดินสอลงบนสมุดวาดเขียนเธอวาดสามเหลี่ยมเบี้ยวๆรูปหนึ่งแล้วก็ลากเส้นต่อกันไปมากลายเป็นบ้านหลังหนึ่งเธอยิ้มอย่างดีใจไหนขอพี่ดูหน่อยสิว้าวสวยจังลินวาดเก่งจังเลยว่าแต่พี่จะเข้าบ้านยังไงครับเนี่ยก็ต้องมีประตูพูดจบเธอก็ก้มลงวาดเส้นประตูถ้าพี่อยู่ในบ้านพี่อยากมองวิวนอกบ้านได้ไหมอืมลินเจาะรูตรงนี้ให้ละกันว่าแล้วเธอก็วาดรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆคล้ายหน้าต่างจากนั้นเธอก็เริ่มวาดภูเขาและพระอาทิตย์ลงไปแล้วบ้านนี้มีใครอยู่บ้างครับมีคุณพ่อยืนคู่กับคุณแม่ตรงนี้ลินยืนตรงนี้เด็กน้อยพูดไปวาดไปนิกอยากวาดไหมลินอยากเห็นบ้านในฝันของนิกได้สิผมหันไปหยิบกระดาษเปล่า A4 มาแผ่นหนึ่งแล้ววาดบ้านหลังน้อยลงไปบ้านพี่หน้าตาแบบนี้ตรงนี้ประตูหน้าต่างตรงนี้เป็นทางเดินเข้าบ้านพี่ว่ามันโล่งๆไปหน่อยเดี๋ยวพี่ปลูกต้นไม้แป๊บนะผมลงมือวาดรูปพลางพูดอธิบายให้เด็กน้อยฟังเธอกำลังนั่งเท้าคางจ้องมองรูปวาดของผมอย่างใจจดใจจ่อแล้วนิกอยู่ไหนล่ะวาดตัวเองด้วยสิอ้อพี่ยืนตรงนี้แล้วกันแล้วผมก็วาดรูปตัวเองลงไปว้าวนิกวาดสวยอ่ะวาดลินด้วยสิวาดสวยๆนะนิกจะได้ไม่ต้องอยู่บ้านคนเดียวผมยิ้มยกมือขึ้นลูบหัวของเด็กน้อยเบาๆได้ครับคนดีนี่เป็นจุดเริ่มต้นของผมและเธอแม่ของผมและแม่ของลินเป็นเพื่อนกันคุณนาลัคนาแม่ของลินชักชวนให้ครอบครัวผมมาเช่าบ้านอยู่ข้างๆกันเพราะที่นี่อยู่ใกล้โรงเรียนที่ผมย้ายไปเรียนชั้นม.1พ่อแม่ของผมทำงานบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งดูเหมือนงานจะเยอะกลับบ้านดึกดื่นหรือบางทีก็เดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยแม่ของผมเลยฝากให้คุณนาลัคนาช่วยดูแลผมด้วยดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ผมจะเดินเข้าเดินออกบ้านของลินเกือบทุกวันราวกับเป็นลูกชายอีกคนเพราะคุณนาลัคนาไม่ยอมให้ผมอยู่บ้านคนเดียวอย่างน้อยต้องแวะมากินมื้อเย็นด้วยกันก่อนชีวิตประจำวันของผมคือไปโรงเรียนพร้อมกับลินและกลับบ้านพร้อมกันเพราะอยู่โรงเรียนเดียวกันโดยที่พ่อกับแม่ของลินจะคอยไปรับไปส่งถ้าวันไหนที่พ่อแม่ของลินไม่ว่างมารับก็จะขอให้ผมพาลินเดินกลับบ้านและวันนั้นผมก็จะไม่สามารถไปเตะบอลกับเพื่อนหรือไปเล่นกับเพื่อนได้พอกลับมาถึงบ้านผมก็จะมีหน้าที่ประจำอีกนั่นก็คือช่วยสอนการบ้านให้กับลินผมสังเกตว่าลินชอบอ่านหนังสือเธอหยิบหนังสือทุกเล่มขึ้นมาดูถึงแม้ว่าเธอจะอ่านแล้วไม่เข้าใจแต่ขอดูภาพก็ยังดีบ่อยครั้งที่ผมเช่าการ์ตูนสืบสวนสอบสวนมาอ่านลินก็จะหยิบไปดูรูปด้วยนั่นทำให้เธอร้องไห้ทันทีที่เห็นรูปศพในการ์ตูนผมจึงตัดสินใจยืมหนังสือนิทานสำหรับเด็กมาอ่านให้เธอฟังแทนวันหนึ่งหลังเลิกเรียน
นิกวันนี้ไปดูหนังกันไหมการพลูเพื่อนผู้หญิงในห้องเดียวกับผมเดินเข้ามาถามในขณะที่ผมกำลังเดินไปประตูหน้าโรงเรียนวันนี้เราต้องเดินกลับบ้านกับลินน่ะคงไม่ได้นะการผมเอ่ยถึงน้องสาวข้างบ้านเพื่อนของผมทุกคนรู้จักลินในฐานะน้องสาวคนหนึ่งของผมงั้นเดี๋ยวเราไปส่งลินที่บ้านแล้วค่อยออกไปดูหนังกันก็ได้นะคงไม่ได้หรอกพ่อแม่ลินไม่อยู่บ้านเราต้องอยู่กับน้องน่ะงั้นการขอไปด้วยได้ไหมเราดูออนไลน์ด้วยกันที่บ้านก็ได้ นิกกลับบ้านกัน เสียงแหลมเล็กดังขึ้นด้านข้าง ลินวิ่งมาหาผมพร้อมกับกอดแขนผมไว้แน่น อ้าวน้องลินสวัสดีจ้ะวันนี้พี่การขอกลับบ้านทุกคนนะ เดี๋ยวเราแวะซื้อขนมแล้วไปนั่งดูหนังด้วยกันที่บ้านนะคะ คนตัวเล็กกอดแขนผมแน่นขึ้น สายตาจ้องมองพี่สาวตรงหน้าอย่างดุดัน ผมรู้ดีว่าลินไม่ชอบให้เพื่อนผู้หญิงของผมไปที่บ้าน เธอจะหงุดหงิดงอแงไม่คุยกับผมทุกครั้งที่เห็น เราว่าวันนี้เราขอตัวกลับบ้านกับน้องก่อนละกันคงไม่ได้จริงๆ โทษทีนะ ว่าแล้วผมก็จูงมือคนหน้างอเดินออกจากโรงเรียนหงุดหงิดพี่เหรอคะคนดี ผมหันมาถามคนข้างๆที่เดินจับมือมากับผมเงียบๆไม่พูดไม่จา นิกชอบพี่การเหรอ การเป็นเพื่อนพี่ครับ เป็นเพื่อนที่ดีนะ นิกตอบไม่ตรงคำถามนะ ผมหัวเราะเบาๆ ตอนนี้ลินอยู่ชั้นป .5 แล้ว เธอเริ่มต่อปากต่อคำกับผมบ่อยขึ้น ก็เป็นเพื่อนกันไม่มีเหตุผลให้ไม่ชอบนะครับ ก็แสดงว่าชอบ อืม เราน่ะ ตัวแค่นี้รู้ด้วยเหรอว่าชอบหรือไม่ชอบคืออะไร ลินชะงัก เธอหยุดเดินและดึงแขนผมไว้ แล้วพูดเสียงดังด้วยน้ำเสียงหงุดหงิด ลินไม่ใช่เด็กน้อยไร้เดียงสาแล้วนะนิก นิกเป็นของลิน ลินไม่ปล่อยให้ใครมาแย่งไปหรอกนะ ผมอึ้งไปเล็กน้อยกับคำพูดไร้เดียงสานั้น ผมย่อตัวนั่งลงสบตากับเด็กน้อยตรงหน้า พร้อมยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน เข้าใจแล้วครับ พี่เป็นของลิน ลินเป็นของพี่ โอเคไหมครับคนดี ผมพูดพลางรูปหัวเธอเบาๆ เด็กน้อยได้ยินแบบนั้นก็ยิ้มร่ากางแขนโอบรอบคอผมแน่น อืม อุ้มลินหน่อย ตัวโตขนาดนี้พี่อุ้มไม่ไหวหรอก ขี่หลังแล้วกันนะ ร่างบางใช้สองมือประคองใบหน้าของคนตัวสูง ออกแรงบังคับให้อยู่นิ่งๆ พร้อมทั้งกดใบหน้าหล่อนั้นโน้มลงมาเล็กน้อย ก่อนจะรีบใช้ริมฝีปากบางประกบริมฝีปากหนาอย่างรวดเร็ว เธอพยายามแทรกลิ้นเข้าไปในปากของร่างสูงอย่างหนักหน่วง ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ถูกไปชั่วขณะ ก่อนจะตั้งสติได้และพยายามผลักเธอออกห่าง การทำอะไรน่ะทำไมทำแบบนี้ล่ะ ผมถามเสียงเรียบ จริงๆ ก็ตกใจไม่น้อยที่เธอจู่โจมเข้ามาจูบกันไงนิก คนคบกันจูบกันก็เป็นเรื่องปกตินะ เธอยังคงพยายามเกาะแขนผมไว้ เราไม่ได้คบกันซะหน่อย การคิดว่าเราตกลงกันแล้วซะอีก ตอนที่การสารภาพกับนิก นิกไม่ได้ปฏิเสธการนี่ แต่เราก็ไม่ได้ตอบตกลงคบกับการนะ แล้วที่นิกทำดีกับการมาตลอด คอยดูแลเอาใจใส่การตลอดมา มันคืออะไร การเป็นเพื่อนเราไง เราก็ทำตัวแบบนี้กับการมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย สรุปว่านิกปฏิเสธการสินะ เข้าใจแล้ว พูดจบการพลูก็รีบหันหลังเดินจากไป เหตุการณ์ทุกอย่างก่อนหน้านี้อยู่ในสายตาของลินทั้งหมด นิก อ้าวลินมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมหันไปถามเสียงเล็ก ใจหายวาบหายใจไม่ทั่วท้อง ลินจ้องมองผมตามไม่กระพริบ สายตาของเธอตอนนี้ยากที่จะคาดเดาความหมาย เด็กน้อยเดินเข้ามาใกล้ ขอลินลองบ้างได้ไหม ลองอะไรครับ ผมเลิกคิวด้วยความไม่เข้าใจ จูบไง นิกจูบลินแบบที่จูบพิการบ้างได้ไหม สายตาคู่สวยจ้องตาผมนิ่งรอคอยคำตอบ ผมกลืนน้ำลาย ถอนหายใจเบาๆ ย่อตัวนั่งลงให้ใบหน้าอยู่ในระดับเดียวกับเธอ ยกมือขึ้นลูบศีรษะเธอ เอาไว้ลินโตกว่านี้แล้วกันนะครับคนดี สัญญาแล้วนะ นิกสัญญานะว่าถ้าลินโตขึ้นนิกจะจูบกับลิน พี่สัญญาครับ พี่จะรอรินนะครับคนดี ผมสบตากับคนตัวเล็กและยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน นี่คือสัญญาแรกที่ผมให้ไว้กับเธอ ก่อนที่ผมจะเรียนจบม .6 และย้ายออกจากบ้านหลังนั้นไม่นาน ผมลืมตาขึ้น ยังคงนั่งเอนตัวอยู่บนโซฟาในห้องนั่งเล่น หัวสมองคิดวนเวียนแต่เรื่องราวในวัยเด็ก
ผมเสียเธอไปครั้งหนึ่งแล้ว ตอนนี้เธอกลับเข้ามาในชีวิตของผมอีกครั้ง ผมจะไม่ยอมเสียเธอไปอีก ตอนที่13 ฉันตื่นขึ้นมาพร้อมกับอาการหนักอึ้งที่ศีรษะ ตาบวมปูดแถมยังปวดเมื่อยตามร่างกายด้วย ฉันหยิบมือถือขึ้นมามองเวลา ตอนนี้เกือบ11 โมงแล้ว เมื่อคืนฉันนอนร้องไห้คิดถึงเรื่องราวสมัยเด็กระหว่างฉันกับนิก ฉันจำได้ไม่หมดหรอก แต่ก็ประติดประต่อเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ทั้งคืน ฉันรู้ดีว่าบางทีเรื่องราวความทรงจำความสัมพันธ์ในวัยเด็กสำหรับบางคนแล้วอาจไม่ได้สำคัญอะไรมากมาย เมื่อคนสองคนต้องแยกจากกัน10 กว่าปีแบบนี้ ต่างคนต่างเติบโตไปใช้ชีวิตของตัวเอง นิกเองก็ไม่จำเป็นต้องจดจำฝังใจด้วยซ้ำ แต่ฉันก็ยังคงแอบหวังลึกๆว่าเขาจะให้ความสำคัญกับมัน ฉันอาบน้ำแต่งตัวเสร็จก็ออกมายังห้องนั่งเล่น ภายในอพาร์ตเมนต์เงียบกริบ นิกคงออกไปข้างนอกแล้ว ฉันเดินไปยังครัว หันไปเห็นกระดาษโน้ตแปะอยู่ตรงตู้เย็น พี่ทำข้าวต้มไว้ให้อุ่นกินได้เลยนะครับ ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ กาแฟช่วยให้หายปวดหัวได้ แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นมีน้ำส้มอยู่ในตู้เย็นนะครับ รู้อยู่แล้วน่าลิ้นไม่ใช่เด็กน้อยแล้วนะนิก ฉันเผลอยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว หลังจากจัดการมื้อสายของตัวเองเสร็จ ฉันก็ออกไปโบกแท็กซี่ มุ่งหน้าไปยังโรงแรมอเล็กซานเดอร์ ระหว่างทางฉันส่งข้อความหามาเรียเพื่อถามหมายเลขห้อง ไม่กี่อึดใจมาเรียก็ตอบข้อความ อย่างน้อยฉันก็มั่นใจได้ว่าตอนนี้มาเรียตื่นแล้วให้ที่รัก เฮ้ย ไปทำอะไรมา ทำไมตาบวมแบบนั้นล่ะ มาเรียที่เปิดประตูมารับฉัน และกำลังยกสองมือจะกอดทักทายชะงักไปเมื่อเห็นใบหน้าเพื่อนสาว ร้องไห้ ฉันตอบสั้นๆพลางเดินแทรกตัวเข้าไปนั่งโซฟาในห้อง เรื่อง จะอะไรซะอีกล่ะ พี่ชายแสนดีสุดที่รักของฉันยังไงล่ะ พี่นิกทำอะไรเธอใช่ไหม เล่ามาเดี๋ยวนี้นะ มาเรียถามอย่างตื่นเต้น หน้าตาไม่ได้ดูเป็นกังวลใดๆ มันไม่ใช่แบบที่แกคิดนะสิมาเรีย เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เราเป็นพี่น้องกันนะ แล้วมันยังไง ฉันไม่เข้าใจ อะไรทำให้แกเป็นหมาหงอยแบบนี้ล่ะ หงุดหงิด ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องระหว่างฉันกับนิกถึงกลายเป็นรักต้องห้ามไปได้ เราไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆซะหน่อย หลังจากนั้นฉันก็เริ่มเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้มาเรียฟัง โอเค ฉันว่าฉันเข้าใจละ แกอยากได้พี่นิกเป็นแฟน แต่พี่นิกปฏิเสธ ใช่สิ โอ้ my god พี่นิกเอาตาไปไว้ที่ไหนนะ ถึงกล้าปฏิเสธสาวฮอตอย่างแก แล้วที่ตามไปเฝ้าแกที่บาร์เมื่อคืนโอบกอด กระซิบกระซาบ อุ้มกลับบ้านนี่มันคืออะไรล่ะ ฉันนึกว่าแกสองคนจะไปได้ดีซะอีก พี่ชายที่แสนดีไงแก เซ็งไหม เล่นกับความรู้สึกคนแบบนี้ได้ยังไงกัน No comment เลยจ้ะ แล้วยังไง แกจะเอายังไงต่อ ฉันบอกไปแล้วว่าจะยอมเป็นน้องสาวต่อไป แต่ก็ช่างเถอะ พรุ่งนี้ฉันต้องบินไปฟลอเรนซ์แล้ว คงไม่ได้กลับมาเจอเขาอีกแล้วล่ะ แค่ต้องผ่านคืนนี้ไปให้ได้เท่านั้น โอเค งั้นวันนี้อยู่ที่นี่แหละ ไม่ต้องออกไปไหนหรอก เดี๋ยวไปหามาสก์มาให้นะ ตาบวมแบบนี้ออกไปคนคงตกใจกันหมด ว่าแล้วมาเรียก็ลุกไปหยิบมาสก์ในกระเป๋าส่งให้ฉัน เฮ้อ อุตส่าห์เลือกชุดเด็ดให้ เจ้าชุดนี่ดันทำงานพลาดเฉย หมายความว่ายังไง แหม อย่ามาทำเป็นไร้เดียงสา ไม่เห็นหรือว่าพี่นิกจ้องแกตลอดเลยเมื่อคืน แถมส่งสายตาอาฆาตให้ผู้ชายโต๊ะข้างๆ ไม่ให้เข้าใกล้เราตอนเต้นด้วย แกไม่สังเกตเลยเหรอว่าไม่มีใครเข้ามาหาเราเลย ไม่อ่ะ ฉันก็มัวแต่เต้น แล้วยังไงต่อ ฉันแกล้งเฉยไฉทำไมฉันจะไม่รู้ว่านิกจ้องมองฉันปานจะกลืนกินอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็อุ้มแกออกจากบาร์ไปนะสิ แม้ฉันนี่จินตนาการไปไกลเลย ชุดแกก็เซ็กซี่ขยี้ใจขนาดนี้ ผู้ชายที่ไหนจะอดใจไหว แต่ก็นะ พลิกล็อก บ้าทะลึ่งนะแก ก็แค่ขาแพลง ฉันก็เลยอดมาค้างกับแกเลยไง แต่จริงๆ ฉันก็คาดหวังอะไรทำนองนั้นแหละยายบ้อง นี่เป็นแผนสุดล้ำของฉันเลยนะ แกออกไปบาร์ด้วยชุดเดรสสุดเซ็กซี่ขนาดนั้น คิดหรอว่าพี่นิกจะอยู่เฉยๆ ต่อให้แกไม่ชวนพี่เขามา เขาก็ต้องโผล่มาอยู่แล้ว ก็น้องสาวสุดที่รักกำลังจะกลายเป็นแมวน้อยในดงเสือนี่นา มาเรียยิ้มกริ่ม พร้อมใช้นิ้วเรียวยาวลูบคางของฉัน เธอสบตาฉันด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์
โอเค ฉันขอโทษที่ทำแผนการของแกเละตุ้มเป๊ะ ฉันพูดพลางปัดมือเพื่อนสาวออกจากคางว่าแต่แกเถอะเอวเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนก็เต้นแรงเกินไปนะ อืม ตอนนี้ก็ช้ำนิดหน่อย แต่ถ้าไม่ไปโดนก็ไม่ปวดแล้วล่ะโทนี่ไม่ได้ทำอะไรแกใช่ไหม เอ่อืมตะกุกตะกักแบบนี้เกิดอะไรขึ้น เล่ามา ไม่มีอะไรแก เขาก็แค่พาฉันขึ้นมาส่งที่ห้องแล้วก็ไป มาเรีย ฉันเป็นเพื่อนซีแกมากี่ปี แกก็รู้ว่าแกโกหกฉันไม่ได้น่ะ เออ ก็เขาพามาส่ง แล้วก็ช่วยทายานิดหน่อยน่ะ แล้วยังไงต่อ เล่าสิมันไม่จบแค่นี้แน่ๆใจเย็นๆสิยะ จริงๆ มันก็เริ่มต้นไม่ค่อยดีหรอก ฉันหงุดหงิดโทนี่จะตาย แกก็เห็น มันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดกันไหม โทนี่ตั้งใจเข้าไปช่วยแกจากไอ้หื่นนั่น แต่ไม่ทันเห็นที่แกจะเซล้ม แล้วยังไง นางพยายามจะช่วยทายาให้แกสินะ อืตรงเอวด้วยสินะ เมื่อคืนใส่ชุดอะไรนะ ก็ก็นั่นแหละ นั่นแหละอะไร พูดมาสิ ไม่อยากจินตนาการเองตื่นเต้นนะเนี่ย เอ้ย นั่นแหละ ได้กันแล้ว ก็แค่นั้นน่ะ เฮ้ย ไม่ตัดจบแบบนี้สิ ขอแบบละเอียดได้ไหม อยากฟัง อยากรู้ว่าเป็นไงบ้างยายลิน แกนี่มันลามกไม่เข้าเรื่อง ฉันไม่ใช่สาวไทยหัวโบราณนะ รู้อยู่แล้วยังจะมาถามอีก ก็แหมตื่นเต้นแทนเพื่อนไง ฉันเห็นสายตาที่โทนี่มองแก ฉันก็พอเดาได้ ตอนแรกก็ไม่อยากให้แกยุ่งด้วยหรอกนะ แต่นิกบอกว่าโทนี่ไว้ใจได้ ก็เลยปล่อยให้แกตัดสินใจเอง แหมทำเป็นไม่อยากเล่า ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อยยายนี่ ฉันไม่มีคนเข้ามาจีบนานแล้วนะ เขินเป็นเหมือนกันนะยะ เอ้าสรุปได้จีบกันด้วยเหรอ นึกว่าเมาแล้วก็จัดเลย บ้า ฉันไม่ใช่พวกยอมง่ายขนาดนั้นนะ โทนี่ก็พูดหวานๆอะไรนิดอะไรหน่อยทำให้ฉันเคลิ้มแหละ ก็เลยตามเลย อย่างน้อยก็ไม่ขืนใจกันแหละ อย่าไม่ง่ายเลยจะไม่คุ้น แล้วเป็นยังไง หนุ่มอิตาลีดีไหมมาเรียตอบด้วยรอยยิ้มกว้าง เธอหน้าแดง เอาหน้าซุกหมอนที่เธอกอดไว้แน่น อะไรยังไงเนี่ยตอบสิยะฉันอยากรู้ ก็น่าจะดีกว่าที่ผ่านๆมาเลยแหละ จริงๆก็ดีมากเลยแหละแก โทนี่อึดเวอร์วัง นี่ฉันยังรู้สึกเหมือนไม่ได้นอนเลย โอ้ยน่าอิจฉาจังเลยนะ แล้วยังไงต่อเขาขอคบเลยไหม ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น เขาเพิ่งกลับไปเมื่อกี้ ก็แค่บอกว่าจะโทรมาหา เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ ก่อนที่ฉันจะมาถึงนะเหรอ รู้งี้ไม่ส่งข้อความหาแกก่อนก็ดียายลามก คิดแต่อะไรก็ไม่รู้ อยากให้โทนี่เห็นตาบวมปูดของแกหรือไงฮะ เออ นั่นสินะ ถ้าเมื่อคืนฉันไม่ถามคำถามโง่ๆนั่นกับนิกก็คงดีกว่านี้ ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่พลางนึกเสียดาย ไม่น่าเปิดประเด็นเรื่องนั้นไปเลย แต่ก็นั่นแหละ ไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องคุยกันเรื่องนี้อยู่ดี เอ้าวกกลับมาเศร้าอีกละ ไม่เอาน่าเมาเรื่องของฉันต่อก็ได้นะ ไม่อ่ะ อิจฉาแก ฉันอุตส่าห์เก็บสิทธิ์ขออะไรก็ได้จากนิกไว้เพื่อขอเมื่อคืนนี้เลยนะ ขออะไรก็ได้เหรอ แล้วแกอยากได้อะไรล่ะ จูบไง ฉันอยากให้นิกจูบฉัน ฉันอยากรู้ว่าความรู้สึกของเรามันตรงกันไหม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงข้ามหมดเลย สรุปว่าจะตัดใจงั้นเหรอที่รัก มันมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้หรือไงล่ะ ถ้าพูดตามความเป็นจริงแล้วนะ แกสองคนก็ไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ มันไม่ใช่รักต้องห้ามจริงๆสัหน่อย พี่นิกเขาก็แค่รู้สึกไม่ดี ถ้าต้องทำลายความไว้ใจของแม่แกเท่านั้น ก็ถือว่าเป็นคนดีคนหนึ่งเลยนะ แต่ตามหลักแล้ว ชีวิตแก คนรักของแก แกควรเป็นคนเลือกไง ไม่ใช่แม่ ถ้าแกรักเขาทำไมแกไม่ลองทำให้เขาเปลี่ยนใจมารักแกแบบแฟนดูล่ะทำยังไงล่ะ ก็แค่ทำตัวน่ารักสไตล์แก แล้วก็ทำให้เขาหลงแกจนงงหัวไม่ขึ้น ทนไม่ไหว อยากได้แกเป็นแฟนมากกว่าน้องสาวยังไงล่ะ มันก็พูดง่ายนะ แต่ผู้ชายที่เกรงใจผู้ใหญ่แบบพี่นิกนี่ แกต้องทำแบบเนียนๆหน่อยนะ เพราะอีกฝ่ายคือแม่แก เขาคงไม่อยากทำให้แม่แกผิดหวังจริงๆแหละ โจทย์ยากไปอีก แต่ขอเวลาทำใจก่อนได้ไหม รู้สึกเหมือนเพิ่งโดนหักอกมา มองหน้านิกไม่ติดเลยเนี่ย เอาไว้กลับจากฟลอเรนซ์แล้วค่อยคิดได้ไหม ตามใจแกแล้วกัน ชักช้าเดี๋ยวก็โดนคนอื่นแย่งไปหรอก ฉันรู้ว่านิกรักฉัน ใช่ แต่เขาให้แกอยู่ในฐานะน้องสาวไง
น้องสาวจะมีกี่คนก็ได้ แต่แฟนมีได้แค่คนเดียวนะยะ แกอยากเป็นหนึ่งในบรรดาน้องสาวของเขาหรือไง โอเค โอเค ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง แต่ขอพักใจก่อน เป็นน้องที่เขารักและให้ความสนใจมันก็ไม่ได้แย่มาก แค่ต้องทรมานกับสถานะนิดหน่อยเท่านั้นเองโถคุณเพื่อนคนสวยของฉัน มาเรียดึงฉันเข้าไปกอดปลอบประโลม บทที่ 14เฮ้อ เอาวะ ฉันถอนหายใจเฮือกใหญ่อยู่ในลิฟต์ก่อนจะเดินเข้าอพาร์ตเมนต์ของนิกตอนประมาณ4 ทุ่ม นิกนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขา เขาเงยหน้าขึ้นจากหนังสือแฟชั่นเล่มใหม่ที่เขาเพิ่งได้รับมาวันนี้ เมื่อเห็นฉันเปิดประตูเข้ามา นิกก็รีบลุกขึ้นมาหา ลินเป็นยังไงบ้างครับ กินอะไรมาหรือยัง พี่ทำกับข้าวไว้รอนะ หยุดอยู่ตรงนั้นเลยนิก อย่าเข้ามาใกล้ลินนะ ลินไม่ได้ห้ามพี่เข้าใกล้ลินนี่นา อย่าเกรงสิครับ พี่ยังไม่ได้แตะต้องตัวลินเลย มากินข้าวกันมา ลินกินกับมาเรียมาแล้ว ลินจะเข้าไปเก็บกระเป๋าละพรุ่งนี้ลินจะออกแต่เช้าไฟลท์บินกี่โมงครับ ไม่ต้องรู้หรอก เดี๋ยวลินนั่งแท็กซี่ไปเอง ว่าแล้วฉันก็เดินฉับๆตรงไปยังประตูห้องนอน แล้วปิดประตูอย่างรวดเร็วราวกับกลัวว่านิกจะตามเข้ามา ฉันยืนพิงอยู่หลังประตู มือขวาจับหน้าอกซ้ายแน่น เกือบไปแล้วยายลิน น้ำตาบ้านี่กำลังจะทำให้ทุกอย่างยุ่งยากนะ เข้มแข็งไว้ก่อนนะ อีกแค่คืนเดียว ถอยไปตั้งหลักสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยว่ากันใหม่ละกัน ฉันยื่นถอนหายใจเฮือกใหญ่2-3 ครั้ง ก่อนจะตั้งสติเดินไปหยิบกระเป๋าเดินทางใบใหญ่มาเก็บของ ผิดแผนไปหมดสินายายลิน แทนที่จะสบายต้องหอบไปหมดนี่เลย ตอนแรกฉันตั้งใจจะฝากกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ไว้ที่นี่ ระหว่างที่ไปทำงานที่ฟลอเรนซ์ เนื่องจากเป็นการบินภายในประเทศและฉันต้องออกเงินเอง ฉันจึงจองตั๋วของสายการบินต้นทุนต่ำ ซึ่งไม่ได้รวมน้ำหนักกระเป๋าไว้ ฉันตั้งใจจะเอาไปแค่กระเป๋าเป้สะพายหลังใบเดียว เพราะไปแค่อาทิตย์เดียว เสร็จงานก็กลับมาที่โรม ต้องจ่ายค่าน้ำหนักกระเป๋าเพิ่มอีกสินะ ฉันจัดการแยกเสื้อผ้าและของใช้ที่ต้องใช้ในการทำงานใส่ในกระเป๋าเป้เพื่อความสะดวกต่อการหยิบใช้ ที่เหลือก็ยัดลงกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ หลังจากนั้นก็อาบน้ำแล้วกลับมาทิ้งตัวลงนอนบนเตียง เช้าวันต่อมา ฉันก้าวออกจากห้องนอนพร้อมกระเป๋าลากใบใหญ่ กระเป๋าเป้สะพายหลัง และกระเป๋ากล้องถ่ายรูป ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงเช้า ฉันยังมีเวลาอีกเหลือเฟือก่อนจะถึงเวลาเช็คอิน แต่ที่ฉันตื่นเช้าและรีบขนของออกมา ก็แค่อยากออกไปจากที่นี่เร็วๆเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าฉันจะตื่นเช้าแค่ไหน เขาตื่นเช้ากว่าฉันเสมอ อรุณสวัสดิ์ครับคนดี ยังมีเวลาใช่ไหม มากินมื้อเช้ากัน พี่เตรียมไว้ให้แล้ว นิกยิ้มให้ฉันที่กำลังลากกระเป๋าไปวางไว้ตรงประตู ขอบคุณ ฉันตอบเบาๆขณะเดินกลับมานั่งที่โต๊ะทานอาหาร เดี๋ยวพี่ไปส่งสนามบินนะครับ ลินบอกแล้วไงว่าลินนั่งแท็กซี่ไปได้ ให้พี่ไปส่งธนาอย่าดื้อสิครับ ฉันจ้องตาชายหนุ่มตรงหน้าด้วยสายตาที่ยากจะเข้าใจความหมาย แต่ฉันก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธอะไร พี่ยังไม่รู้เลยว่าลินทำงานกี่วัน เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ 7 วัน ไม่รู้จะไปไหนเหมือนกัน คงเที่ยวต่อนิดหน่อยแล้วค่อยบินกลับอเมริกา ฉันตอบห้วนๆให้เขารู้ว่าฉันไม่ค่อยอยากจะเสวนาด้วย ฉันพยายามตั้งหน้าตั้งตาจัดการกับมื้อเช้าตรงหน้า ยังไม่ได้จองตั๋วเหรอ เขาให้ตั๋วแบบเลื่อนวันบินมาได้น่ะ โปรเจกต์ถัดไปก็ยังไม่คอนเฟิร์มอ้อแล้วนี่ทำงานในฟลอเรนซ์เลยหรือไปเมืองอื่น เห็นว่าเป็นเมืองเล็กๆใกล้ฟลอเรนซ์นะ เดี๋ยวไปถึงก็จะเจอเหล่าอาสาสมัครแล้วก็จะมีคนมารับ เย็นชาใส่พี่จังเลยนะครับ ระหว่างทางไปสนามบินมีแต่ความเงียบ ในรถมีแค่เสียงเครื่องปรับอากาศ ที่ตอนนี้แทบจะไม่ต้องทำงานหนักเพราะอากาศภายนอกค่อนข้างเย็นอยู่แล้ว ฉันนั่งหลับตาพยายามทำสมาธิ หายใจเข้าออกเป็นจังหวะ สมองพยายามคิดหาคำตอบให้ตัวเองว่าจะทำยังไงกับผู้ชายข้างๆต่อไป จะคุยแบบปกติ หรือจะเย็นชาต่ออีกหน่อยดี นิกที่ทำหน้าที่เป็นสารถีหันมามองฉันเป็นพักๆแต่ก็ไม่ได้ส่งเสียงรบกวนอะไร นิกขับรถมาจอดที่ลานจอดรถของสนามบิน จากนั้นก็ลากกระเป๋าพาฉันเดินเข้าสู่อาคารผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ เขาก้มลงมองดูนาฬิกา ยังพอมีเวลาเหลืออีกนิดหน่อยก่อนเคาน์เตอร์เช็คอินจะปิด นิกส่งลินแค่นี้ก็พอ ลินต่อแถวเช็คอินคนเดียวได้
ขอบคุณนะที่มาส่ง จริงๆก็ต้องขอบคุณที่นิกคอยดูแลลินตลอด10 วันมานี้ ฉันส่งยิ้มให้ชายร่างสูงตรงหน้า เห็นได้ชัดว่าฉันพยายามยิ้มมาก ฉันอยากให้เราแยกจากกันด้วยดี อย่างน้อยฉันก็ได้ขอบคุณเขา ร่างสูงยิ้มตอบอย่างอ่อนโยน เปลี่ยนคำขอบคุณเป็นอย่างอื่นได้ไหมครับ นิกอยากได้อะไรล่ะ ไหนๆลินก็จะไปแล้ว พี่ขอกอดลินได้ไหมครับ ไม่เอาเดี๋ยวลินร้องไห้ ลินไม่ชอบการบอกลา ถ้าไม่ชอบการบอกลา ลินก็กลับมาหาพี่สิครับ อย่าเพิ่งกลับอเมริกา ให้โอกาสพี่เถอะนะลิน พี่สัญญาไว้แล้วไงว่าจะดูแลลิน พี่ไม่อยากสูญเสียลินไปอีกแล้ว ลินบอกว่าลินขอเวลาทำใจไง นี่ลินรู้สึกเหมือนคนอกหักเลยนะนิกที่นิกปฏิเสธลินคืนนั้นน่ะ ลินพี่ ไม่เป็นไรหรอกนาลินเข้าใจดี เอาเป็นว่าถ้าลินทำใจได้เมื่อไหร่ ลินจะกลับมาหานิกที่โรมนะทำงานเสร็จแล้วกลับมาเลยได้ไหมครับคนดี ขอลินเที่ยวก่อนได้ไหมล่ะ ลินก็อยากเที่ยวแถวอิตาลีตอนเหนืออยู่นะ ฉันเริ่มใจอ่อน แต่ไม่สิ ฉันต้องเล่นตัว รีบกลับมาก็หมายความว่าจะได้อยู่กับเขามากขึ้น แต่ก็จะทรมานในฐานะน้องสาวนานขึ้น ที่แท้ก็ห่วงเที่ยว ว่าแต่พี่เห็นลินมีกระเป๋า2 ใบ แสดงว่าของที่ต้องใช้อยู่ในเป้สินะ งั้นพี่ขอกระเป๋าลากใบใหญ่นี้เป็นตัวประกันได้ไหม ทำงานเสร็จแล้วกลับมาเอานะ นิกพูดพลางคว้ากระเป๋าลากใบใหญ่มาไว้ในมือ เลื่อนมันหลบไปทางด้านหลังพร้อมยักคิ้วให้ฉัน เอ้าเดี๋ยวสิ เล่นขี้โกงนี่นา ฉันร้องขึ้น พยายามยื้อแย่งกระเป๋าจากร่างสูง ถ้าอยากได้กระเป๋าไปด้วย กอดพี่ก่อนสิครับ ขี้โกงยกกำลัง2เลยนิก ฉันหน้างอจ้องร่างสูงด้วยสายตาดุดัน ก่อนที่จะเดินเข้าไปยก2 แขนโอบรอบคอของร่างสูง ที่ตอนนี้ปล่อยมือจากกระเป๋าเดินทางมาโอบเอวฉันแน่น ฉันเองก็อยากกอดเขา เราทั้งคู่กอดกันเนิ่นนาน ฉันรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ ปฏิเสธไม่ได้ว่าฉันชอบสัมผัสของนิก ชอบอยู่ในอ้อมกอดของเขา น้ำใสๆเริ่มไหลออกมาคลอที่หางตา แค่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแค่10 วัน ทำไมมันถึงผูกพันกันขนาดนี้ก็ไม่รู้ ไม่ร้องนะครับคนดี ร่างสูงกระซิบบอกเมื่อรู้สึกว่าฉันเริ่มตัวสั่นในอ้อมกอดเขา เขากอดฉันแน่นขึ้น ฉันดันตัวออกจากอกแกร่ง เงยหน้าสบตาร่างสูงราวกับพยายามจดจำใบหน้านี้ไว้ เขายกมือขึ้นมาปาดน้ำตาออกจากใบหน้าของฉัน มือข้างหนึ่งยังคงโอบเอวฉันไว้ นิกผิดสัญญา นิกแตะต้องตัวลิน ลินเดินเข้ามากอดพี่เองนะครับ แบบนี้ถือว่าไม่ผิดครับ ทำไมเจ้าเล่ห์แบบนี้นะ ฉันชกที่อกแกร่งเบาๆ นิกเองก็หัวเราะ จริงๆ พี่ขอยกเลิกสัญญาข้อนี้แล้วกันนะ พี่ทำให้ลินไม่ได้จริงๆ อย่าทรมานพี่ด้วยการห้ามพี่กอดลินเลย ก็ได้ ลินจะไปต่อแถวเช็คอินแล้วเข้าเกตเลย นิกกลับไปก่อนได้เลยนะ ส่งแค่นี้พอ ฉันพูดพลางหยิบกระเป๋าเป้และกระเป๋ากล้องถ่ายรูปขึ้นสะพาย แล้วหันหลังก้าวเดินไปยังเคาน์เตอร์เช็คอิน อ้าวแล้วกระเป๋าลากนี่ล่ะลิน ฝากไว้ที่นิกไง ลินไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋าไว้ ไม่อยากจ่ายเพิ่ม ลินไปแล้วนะ ฉันหันมาตะโกนบอกเขาด้วยรอยยิ้มกว้าง ยกมือโบกไปมาให้เขาก่อนที่จะหันหลังเดินไปคุยกับพนักงานสายการบิน ชายหนุ่มยิ้มกว้างโบกมือให้ฉันเช่นกัน ใครกันแน่ที่เจ้าเล่ห์ ไว้เจอกันนะครับคนดี ตอนที่15 ถึงสักที ขณะนี้เป็นเวลาประมาณเกือบบ่ายโมง ฉันเดินออกจากเครื่องบิน ก้าวเดินเข้าสู่ตัวอาคารผู้โดยสาร มองซ้ายมองขวาและตัดสินใจเดินเข้าไปในร้านกาแฟ ฉันสั่งกาแฟลาเต้ร้อน และครัวซองไส้ช็อกโกแลตชิ้นหนึ่งมาทานรองท้องไฟล์บินของอาสาสมัครและคณะทำงานจะมาถึงในช่วงบ่าย ผู้ประสานงานจึงจัดแจงนัดเจอทุกคนที่สนามบินตอน4 โมงเย็น เพื่อนั่งรถไปยังสถานที่ทำงานด้วยกัน ฉันหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา กดโทรออกหาแม่ หลังจากการทักทายถามสารทุกข์สุขดิบผ่านไป ฉันจึงตั้งคำถามสำคัญที่เป็นเหตุผลหลักของการโทรหาแม่ครั้งนี้ แม่ ทำไมแม่ถึงกันนิกออกจากลินคะ แม่ไม่ชอบนิกตรงไหน แล้วทำไมแม่ถึงไม่บอกลินว่าแม่ติดต่อนิกอยู่ตลอด รู้แล้วสินะลูก ผู้เป็นแม่ถอนหายใจเบาๆ ไม่ต้องมาทำเป็นใจเย็นเลยนะ ถ้าแม่ไม่อธิบายลินจะโกรธแม่ แม่ก็กำลังจะอธิบายอยู่นี่ไง ถ้าลูกใจร้อนแม่ไม่พูดนะ โอเค ลินฟังอยู่ค่ะ แม่ไม่ได้ไม่ชอบนิก
แม่ดูแลนิกแทนเพื่อนแม่มาตลอดนะจำได้ไหมนิกก็เป็นเหมือนลูกชายของแม่คนหนึ่งเป็นเด็กดีคอยดูแลเอาใจใส่ลินดีมากดีเกินกว่าพี่ชายคนหนึ่งจะดูแลน้องสาวแท้ๆด้วยซ้ำลูกทั้งสองคนสนิทกันแม่รู้ว่านิกรักลินมากแต่แม่ก็อยากปกป้องลินลูกสาวคนเดียวของแม่ให้ดีที่สุดแม่อยากให้ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไปช่วงวัยรุ่นน่ากลัวนะลูกอยากรู้อยากลองไปหมดทุกอย่างถ้าเกิดพลังพลาดท้องขึ้นมามันจะส่งผลต่ออนาคตของลูกทั้งสองแม่รู้ว่าคนที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาดที่สุดคือลินลูกมีสิทธิ์ในอนาคตของตัวเองแต่แม่ก็ไม่อยากให้มีเรื่องพลาดเกิดขึ้นแม่อยากทำหน้าที่แม่ปกป้องลูกในช่วงเวลานี้ให้ดีที่สุดก่อนที่จะยกหน้าที่ปกป้องลูกให้กับผู้ชายที่ลูกรักแม่คุยกับนิกก็เพราะแม่ไม่อยากให้นิกลังเลเกี่ยวกับอนาคตของตัวนิกเองด้วยนิกมีพรสวรรค์แม่อยากให้เขามีอนาคตที่ดีให้นิกได้เลือกสร้างตัวเองดูแลตัวเองให้ได้ก่อนให้แม่ได้มั่นใจว่าแม่จะฝากลูกไว้กับนิกได้จริงๆนิกเข้าใจแม่และยอมไปเรียนต่อที่อิตาลีตามความฝันของเขาเองแม่ก็สัญญาว่าถ้าลินอยากไปเรียนต่อต่างประเทศแม่จะส่งลินไปอยู่ใกล้ๆนิกเองแต่ลูกก็เลือกไปเรียนที่อเมริกาไงแต่แม่ไม่ได้บอกลินว่าญาติที่จะดูแลลินที่ยุโรปคือนิกนะแม่อยากให้ลูกตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองโดยไม่มีนิกเป็นตัวแปรอยากให้ลูกเลือกเรียนในสิ่งที่ลูกชอบเลือกทางเดินของลูกเองไงจ๊ะแต่ลินก็ไม่ได้ชอบในสิ่งที่ลินเลือกอยู่ดีแต่ลูกก็ได้ทำงานในสิ่งที่ลูกชอบไม่ใช่หรออาชีพอิสระได้เดินทางไปไหนมาไหนแถมเงินดีด้วยมันก็ใช่แต่แม่ไม่ควรจะมาจำกัดสิทธิ์ของลินขนาดนี้นะถ้าลินอยากคบกับนิกในช่วงวัยรุ่นแม่ก็ไม่ควรห้ามเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึงแม่ก็ไม่ห้ามนะลูกจำได้ไหมว่าแม่ไม่เคยห้ามตอนลูกมีแฟนสมัยมหาลัยถึงแม้จะอยู่ไกลตาแม่เพราะแม่รู้ว่าลูกโตแล้วคิดเองตัดสินใจเองได้แม่ให้อิสระลูกเต็มที่ก็จริงแต่ถ้าแม่บอกลินตั้งแต่แรกว่านิกอยู่ไหนลินอาจจะไม่ต้องเสียเวลา4 ปีในมหาลัยแล้วคบกับคนอื่นโลกภายนอกมีคนมากมายให้ลินได้พบเจอนะลูกมีอะไรหลายๆอย่างให้ลินได้เรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นความสุขความเศร้าสมหวังผิดหวังแม่อยากให้ลูกได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้วสุดท้ายลูกจะได้รู้ว่าใครคือคนที่ลูกรักจริงๆแล้วเขาก็รักลูกเหมือนกันแม่คุยกับนิกก็จริงแต่แม่ไม่เคยห้ามนิกเลิกคุยกับลูกเลยนะเขาเลือกทางเดินนั้นเองเขาไม่อยากให้ลูกรอเขาอย่างทุกข์ทรมานไม่อยากปิดกั้นลูกอยากให้ลูกได้มีโอกาสเลือกคนที่ลูกรักเขาเชื่อเสมอว่าเมื่อเวลาที่เหมาะสมมาถึงลูกทั้งสองคนจะเข้าใจกันและรักกันแต่ตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่านิกเกรงใจแม่ไม่อยากทำให้แม่ผิดหวังนิกเลยดูแลลินในฐานะน้องสาวนิกไม่คิดว่าลินเป็นผู้หญิงคนหนึ่งด้วยซ้ำแม่ไปพูดอะไรกับนิกกันแน่งั้นเหรอสงสัยตอนคุยกันแม่ทำเสียงดุหรือจริงจังไปหน่อยละมั้งนิกเลยเข้าใจเจตนาแม่ผิดไปเอาไว้เดี๋ยวแม่ลองคุยกับนิกอีกทีแล้วกันนะเอาเป็นว่าถ้าแม่จะมีลูกเขยเป็นนิกแม่ก็ไม่ผิดหวังหรอกนะจ๊ะลูกรักใครแม่ก็รักด้วยทั้งนั้นแหละอะไรที่ลูกทำแล้วมีความสุขไม่เบียดเบียนใครแม่ก็สนับสนุนเสมอนะลูกแม่คนที่รอรินมาได้10 กว่าปีขนาดนี้แม่คงโง่มากถ้าไม่ยอมรับลองไปปรับความเข้าใจกับนิกดีๆนะลูกได้เรื่องยังไงมาเล่าให้แม่ฟังด้วยนะจ๊ะแม่ไม่ต้องมาทำเสียงอ้อยลูกจะโกรธแม่แม่ก็ไม่ว่าหรอกนะตอนนี้ลูกโตแล้วเราคุยกันด้วยเหตุและผลได้แม่ขอโทษที่ทำให้ลูกผิดหวังแต่แม่อยากให้ลูกรู้ไว้ว่าทุกอย่างที่แม่ตัดสินใจทำลงไปก็เพื่อลูกทั้งนั้นแม่รักลูกนะลินเข้าใจค่ะแม่ขอบคุณนะคะที่อธิบายให้ลินฟังตอนนี้ลูกทะเลาะกับนิกเหรอก็เข้าใจกันผิดนิดหน่อยค่ะเดี๋ยวลินจัดการเองแม่ไม่ต้องห่วงนะให้แม่รอฟังข่าวดีได้ใช่ไหมจ๊ะรอก็ได้แต่น่าจะอีกสักพักใหญ่เลยค่ะลินว่าจะค่อยเป็นค่อยไปลินอยากเริ่มต้นดีๆโอเคจ้ะแม่เป็นกำลังใจให้นะลูกขอบคุณค่ะแม่รักแม่นะคะฉันวางสายจากแม่พร้อมกับสายหน้าเฮ้อแม่นะแม่ที่แท้ก็กลัวลูกสาวใจแตกงั้นเหรอแล้วจู่ๆก็ไฟเขียวเฉยเลยเนี่ยนะแล้วทีนี้ฉันจะเอายังไงต่อดีละเนี่ยตอนที่16 ไฮลินเป็นยังไงบ้างรอนานไหม
ชายร่างสูงหน้าคมจมูกเป็นสันในตาสีน้ำตาลเข้มใบหน้าประปรายไปด้วยเคราสั้นๆตามสไตล์ผู้ชายอิตาลีฉันรู้ว่าเขาอายุมากกว่าฉัน2 ปีถึงแม้ว่าเขาจะมีเคราเข้มๆแต่เขาไว้ผมสั้นทำให้โดยรวมแล้วดูอ่อนกว่าวัยเขาคือลูก้าผู้ประสานงานโครงการชาวอิตาลีที่เป็นคนกลางระหว่างองค์กรในสหรัฐอเมริกากับองค์กรอาสาสมัครในอิตาลีรวมไปถึงเป็นคนดูแลอำนวยความสะดวกในการทำค่ายครั้งนี้ด้วยลูก้าเดินเข้ามากอดฉันพร้อมกับหอมแก้มฉันเบาๆทั้งสองข้างเป็นการทักทายรอไม่นานหรอกนายดูไม่เปลี่ยนไปเลยจากปีที่แล้วที่เจอกันตอนประชุมที่อเมริกาถือว่าเป็นคำชมได้ไหมเนี่ยใช่สิฉันชมนายดูดีเสมอแหละแต่เธอสวยขึ้นนะผู้หญิงมันก็ต้องมีพัฒนาการกันบ้างสิว่าแต่มาครบทุกคนหรือยังครบนะพวกอาสาจากยุโรปมาถึงฟลอเรนซ์ตั้งแต่เมื่อวานส่วนกลุ่มที่มาจากอเมริกาก็มาถึงเมื่อกี้นั่นไงแพทในที่สุดเธอก็มาตอนแรกนึกว่าเธอจะปลีกตัวมางานนี้ไม่ได้ซะแล้วฉันส่งเสียงร้องทักทายหญิงสาวอีกคนที่เดินนำหน้าคนกลุ่มหนึ่งตรงมายังจุดที่เธอยืนอยู่เราสวมกอดกันทักทายด้วยความดีใจแพทหรือแพทริเซียสาวผมบลอนด์ในตาสีเขียวชาวอเมริกันอายุมากกว่าฉัน1 ปีแต่ความสูงของเธอนั้นเรียกว่าไปเป็นนางแบบได้เลยฉันกับแพทเคยทำงานร่วมกันอยู่หลายโปรเจกต์จึงสนิทกันในระดับหนึ่งแหมพอฉันเห็นทีมถ่ายรูปมีชื่อเธออยู่ด้วยฉันก็รีบเคลียร์โปรเจกต์อื่นทันทีเลยใครจะพลาดโอกาสได้ไปทำงานต่างประเทศกับตากล้องมืออาชีพกันล่ะคราวนี้ฉันจะต้องมีรูปสวยๆไว้โพสต์ลง Facebook เพียบแพทริเซียพูดอย่างตื่นเต้นจับมือสองข้างของฉันไว้นี่คนนี้ลูก้าน่าจะเคยคุยกันแล้วนะฉันแนะนำให้แพทริเซียรู้จักกับผู้ชายคนข้างๆแน่นอนว่า2 คนนี้ต้องเคยคุยกันผ่านตัวหนังสือหรือวิดีโอคอลมาแล้วเพราะแพทเป็นผู้ประสานงานโครงการจากองค์กรของสหรัฐอเมริกาแต่นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เจอกันทั้งคู่เอาแก้มชนกันทักทายกันพอเป็นพิธีจากนั้นลูก้าก็เรียกรวมทุกคนให้เดินไปยังประตูทางออกเพื่อขึ้นรถบัสตรงไปยังสถานที่จัดโครงการรถบัสพาพวกเราออกไปยังนอกเมือง2 ข้างทางมีแต่ต้นไม้สีเขียวขจีไร้ตึกรามสูงๆนานๆที่จะเห็นบ้านคนหลัง2 หลังข้างทางใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงรถบัสก็พาทุกคนมาถึงจุดหมายปลายทางเบื้องหน้าของทุกคนตอนนี้คือตึกที่ทำด้วยหินและอิฐสีน้ำตาลเข้มตามสไตล์อิตาลีถึงแม้จะสูงแค่2 ชั้นแต่อาคารก็กว้างมากราวกับเป็นโรงแรมที่หรูที่สุดในย่านนี้รอบๆตึกเป็นเนินเขาสลับกันเป็นชั้นๆที่เต็มไปด้วยสวนองุ่นปลูกเป็นแถวตอนลึกยาวอย่างเป็นระเบียบมีต้นไม้สูงโผล่ขึ้นมาโดดเด่นประปรายตึกนี้เป็นอาคารที่พักอาศัยของคุณลุงอัลโดและคุณป้าเอมิเลียสามีภรรยาชาวอิตาลีวัย50 กว่าทั้งคู่เป็นเจ้าของสวนองุ่นสุดลูกหูลูกตานี้นอกจากนี้ทั้งคู่ยังเปิดบ้านเป็นฟาร์มสเตย์ให้กับบรรดาอาสาสมัครอีกด้วยค่ายฟาร์มสเตย์ครั้งนี้มีเหล่าอาสาสมัครจากยุโรปและอเมริการวม16 คนอายุอยู่ระหว่าง18 ถึง 26 ปีนั่นหมายความว่าบางคนอายุเยอะกว่าฉันด้วยวัฒนธรรมของชาวตะวันตกไม่นับอายุไม่ต้องเรียกพี่เรียกน้องอยู่แล้วก็ถือว่าทุกคนเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันทุกคนจะทำกิจกรรมอยู่ที่นี่1 เดือนและใช่ค่ะฉันอยู่แค่สัปดาห์แรกคือช่วงปลายเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมเพราะฉันมาทำหน้าที่เป็นช่างภาพหลักเก็บภาพบรรยากาศและภาพของอาสาสมัครทั้งหลายระหว่างทำกิจกรรมไปลงเว็บไซต์ขององค์กรเท่านั้นหลังจากนั้นก็จะมีทีมช่างภาพของทางอิตาลีคอยเก็บภาพให้และแชร์ให้ทุกคนอีกทีกิจกรรมหลักของเหล่าอาสาสมัครที่มาทำงานที่แคว้นทัสคานีดินแดนแห่งการผลิตไวน์คือช่วยเจ้าของดูแลฟาร์มองุ่นเก็บและคัดแยกองุ่นรวมไปถึงเรียนรู้วิธีแปรรูปองุ่นด้วยสรุปว่าส่วนใหญ่เป็นกิจกรรมในสวนนั่นแหละนอกเหนือจากนี้ในตอนเย็นจะมีเด็กๆจากในหมู่บ้านมาที่นี่เพื่อมาพบปะกับบรรดาอาสาสมัครทุกคนจะคอยคิดกิจกรรมเพื่อให้เด็กๆได้เล่นสนุกสนานด้วยกันและในวันอาทิตย์เด็กๆจะมาทำกิจกรรมที่นี่ด้วยเต็มวันเวลา20:30ของวันแรกที่มาถึงเจ้าของบ้านจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวให้ทุกคนในสวนหน้าบ้านในขณะที่ฉันกำลังสนุกสนานและเก็บภาพกิจกรรมละลายพฤติกรรมเ
พื่อให้ทุกคนได้รู้จักกันอยู่นั้น เสียงโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น ฉันจึงเดินแยกตัวออกไปรับสาย พี่โทรมารบกวนหรือเปล่าครับ เสียงทุ้มของนิกส่งมาตามสาย ก็นิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก ลินถ่ายรูปของวันนี้เสร็จแล้ว นิกโทรมามีอะไรหรือเปล่ากำลังทำอะไรกันอยู่หรอครับ มีปาร์ตี้บาร์บีคิวแล้วก็มีกิจกรรมเล่นเกมทำความรู้จักอะไรแบบนี้อ่ะนิกกินอะไรหรือยัง เรียบร้อยแล้วครับ ที่นั่นเป็นยังไงบ้าง ที่พักดีไหม ดูปลอดภัยไหม ดีมากเลย อากาศเย็นสบาย ที่พักเป็นอาคาร2 ชั้นหลังใหญ่ รอบๆเป็นสวนองุ่นไม่มีรั้ว แต่ก็ดูปลอดภัยดีนะ ห้องนอนนอนรวมกัน ห้องหนึ่งนอน4 คน เป็นเตียง2 ชั้น2 เตียง ลินนอนกับแพทเพื่อนร่วมงานจากอเมริกา แล้วก็น้องอาสาผู้หญิงอีก2 คน ฟังดูดีจัง ว่าแต่คิดถึงพี่ไหมครับ ฉันเลิกคิวให้กับคำถามที่จู่ๆนิกก็ชวนเปลี่ยนเรื่อง อะไรกันยังไม่ทันข้ามวันเลยนะ นี่คิดถึงลินก็บอกมาเถอะนะ ไม่เห็นต้องถามลินเลย พี่ก็ต้องคิดถึงลินอยู่แล้วสิครับ ที่บ้านเคยมีลินอยู่ด้วย แต่ตอนนี้ลินทิ้งพี่อยู่คนเดียว พี่เหงามากเลย เวอร์ละเหงาก็ให้เพื่อนมาอยู่ด้วยสิ พี่อยากให้ลินมาอยู่ด้วยมากกว่า นับวันรอลินกลับมาไม่ไหวแล้วเนี่ย คิดถึงก็มาหาลินที่นี่สิ จริงอ่ะ พี่ไปได้เหรอ บ้า พูดเล่นอย่าลินมาทำงานนะนิกโธ่อย่ามายั่วให้อยากแล้วจากไปแบบนี้สิครับ นี่ถ้าไปได้พี่ก็ไปจริงนะ ไม่ต้องมาทำเป็นน้อยใจเลย ลินมาทำงานแค่ไม่กี่วันเอง แล้วลินจะอยู่เที่ยวต่อไหมครับ ก็คิดว่าจะอยู่ต่ออีกสักหน่อยนะ นี่ลินยังไม่ได้เห็นเมืองฟลอเรนซ์เลย ออกจากสนามบินก็ตรงมานอกเมืองเลย เห็นไหมลินคิดแต่เรื่องเที่ยวไม่คิดถึงพี่เลย จะกลับมาหาพี่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เอ้าลินอยากเที่ยวลินผิดเหรอ ยังไม่กลับไปง่ายๆหรอกอย่ารอไปเถอะ ลินเขากำลังจะเล่นเกมกันนะ เล่นด้วยกันไหมอ้อคุยโทรศัพท์อยู่เหรอ ลูก้าเดินเข้ามาเรียกฉัน แต่เมื่อเห็นฉันชี้ไปที่โทรศัพท์มือถือในมือก็ชะงัก ยกมือขอโทษขอโพยแล้วเดินกลับไป หนุ่มอิตาลีสินะ รู้ได้ยังไงน่ะ เขาพูดภาษาอังกฤษนี่ ก็เขาพูดสำเนียงอิตาลีไง มีหนุ่มมาจีบลินไหมเนี่ยแหมลินก็ต้องมีเพื่อนร่วมงานเป็นผู้ชายบ้าง เป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ลินตอบไม่ตรงคำถามนะครับทำไมล่ะ นิกหึงเหรอ แล้วพี่มีสิทธิ์หึงไหมครับ คิดว่าไม่มีนะ ไม่มีสิ เป็นพี่จะมาหึงฉันได้ยังไง งั้นก็แค่ตอบคำถามพี่แล้วกันครับ พี่แค่อยากรู้เฉยๆ นิกใจเย็นๆสิ ไม่มีใครจีบลินทางนั้นแหละ ก็แค่นั้นลินไปเล่นกับเพื่อนๆเถอะครับ พี่จะนอนละ เอ้างอนเหรอ เป็นพี่มางอนน้องได้ยังไงเนี่ย ไม่งอนสิ อยากให้หายงอนก็ตอบคำถามแรกของพี่มาก่อนสิครับคำถามแรกเหรอ ถามว่ายังไงนะ ลินคิดถึงพี่ไหมครับ อืม ตอบสิครับ พี่งอนอยู่นะ ก็ตอบว่า ไง อะไรครับ หูอื้อเหรอ บ้า ไม่คิดถึงแล้ว เล่นมุกอะไรก็ไม่รู้ ฉันกำลังเขินอยู่นะ แต่ฉันก็ได้ยินเสียงนิกหัวเราะเบาๆมาตามสาย โอเคครับ แค่นี้แหละ ฝันดีนะครับคนดี พี่คิดถึงลินนะครับ ฝันดีค่ะ ฉันกดวางสาย คิดถึงเหมือนกันแหละ เมื่อกี้คุยกับแฟนเหรอริน ลูก้าเอ่ยถามเมื่อเห็นฉันเดินกลับเข้ามาร่วมวงกิจกรรม ก็ไม่ใช่แฟนหรอก อ้าว เห็นคุยกันยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ ไม่ใช่แฟนแล้วเป็นอะไร คราวนี้แพทถามขึ้นมาบ้าง ฉันทำหน้าเหย่เกใช้ความคิด คำถามนี้มันค่อนข้างยากสำหรับฉัน ความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกน่ะ เฟรนด์โซนชัวร์เลย ไม่ใช่เฟรนด์โซน แต่เป็นพี่น้องโซนต่างหากล่ะ โอ้ยลิน ในอเมริกาไม่มีพี่น้องโซนหรอกนะลิน ถ้าไม่ใช่พี่น้องกันจริงๆ ก็มีโอกาสอยู่แล้ว อย่าไปกลัว ถ้าชอบก็จีบเลย แพทพูดพลางคว้ามือฉันมาจับให้กำลังใจ รู้แล้วขอบใจนะ ตอนที่17 เช้านี้ฉันตื่นเช้าอีกเช่นเคย เวลาไปเข้าร่วมโปรเจกต์ต่างประเทศ ฉันชอบตื่นประมาณตี 5 ครึ่งมาสูดอากาศบริสุทธิ์ รับแสงแดดยามเช้า ตอนนี้เข้าสู่เดือนตุลาคม ซึ่งเป็นฤดูใบไม้ร่วงของที่นี่ อากาศก็เริ่มเย็นลงอย่างเห็นได้ชัด ฉันไม่ลืมที่จะหยิบกล้องถ่ายรูปคู่ใจไปถ่ายด้วย ค่ายอาสาที่นี่มีกิจกรรมพิเศษอย่างหนึ่งคือ การทำโยคะตอนเช้า เพราะมีอาสาสมัครจากลัตเวียคนหนึ่งเป็นครูสอนโยคะมาก่อน และเธอก็ยินดีที่จะสอนให้ทุกคนที่สนใจตอน6 โมงครึ่ง ซึ่งฉันก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมทุกวัน หลังจาก1 ชั่วโมงของกิจกรรมยืดเหยียดผ่อนคลายยามเช้า
ฉันก็เข้าครัวชงกาแฟให้กับทุกคนด้วยหม้อมอคค่าหม้อต้มกาแฟที่มีมาตั้งแต่โบราณของอิตาลีที่ทุกบ้านจะต้องมีหม้อนี้ใช้แรงดันไอน้ำผ่านเมล็ดกาแฟคั่วบดหยาบซึ่งจะได้กาแฟที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์กลิ่นหอมและไม่ขมมากเนื่องจากต้องต้อนรับอาสาสมัครบ่อยๆหม้อมอคค่าของที่นี่จึงมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษสามารถชงได้ประมาณ12แก้วต่อครั้งเลยทีเดียว ระหว่างที่ทุกคนจัดการธุระส่วนตัวในตอนเช้าอยู่นั้น ฉันก็ยึดโต๊ะตรงลานหน้าบ้าน1โต๊ะ หยิบเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและกล้องมาจัดการถ่ายโอนรูป พร้อมทั้งจิบกาแฟหอมๆและขนมปังปิ้งไปด้วยต้องบอกว่าแยมองุ่นที่นี่เขาทำเองอร่อยมาก เธอยังถ่ายรูปได้น่าทึ่งเหมือนเดิมเลยนะลินแพทริเซียเดินงัวเงียออกมาหน้าบ้านก้มมองรูปในคอมพิวเตอร์ของฉัน Good morning จ้ะ Morning ทำไมเธอยังตื่นเช้าไหวนะ ฉันรู้สึกเหนื่อยมากในแต่ละวันแล้วก็หลับเป็นตายไปเลย ฉันไม่ต้องจัดการอะไรมากเหมือนเธอนี่ แต่เธอก็ดูสนุกสนานกับพวกอาสานะกับลูก้าเป็นยังไงบ้าง เขาน่ารักไหม เธอหมายความว่ายังไง แหมตื่นเลยนะยะ ฉันก็แค่อยากรู้ เห็นเธอ2คนเข้ากันได้ดี เธอชอบเขาใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวสิ ฉันยังไม่ได้คิดเรื่องนั้นเลยนะ ทำไมเธอมารู้ความคิดของฉันก่อนแบบนี้ล่ะ เธอโกหกเลนส์กล้องราคาแพงของฉันไม่ได้หรอกนะ เธอพูดอะไร ไหนเอามาดูสิ ฉันเปิดไฟล์รูปบางส่วนให้เธอดู มันเป็นรูปภาพที่ฉันถ่ายระหว่างที่ทุกคนกำลังทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในบ้าน ในสวนองุ่น หรือในโรงงาน ประสบการณ์การเป็นช่างภาพสอนให้ฉันเป็นคนช่างสังเกต ฉันมองเห็นความรู้สึกของผู้คน และพยายามถ่ายทอดออกมาเป็นรูปภาพ ฉันมีมุมมองในการมองโลกหลายมุม เพราะหลายครั้งที่เราไม่สามารถเคลื่อนย้ายวัตถุ คนหรือวิวตรงหน้าได้ แต่เราย้ายตัวเราเองเพื่อให้ได้มุมที่สวยที่สุดได้ และระหว่างการเดินถ่ายรูปกลุ่มอาสาสมัครหลายวันมานี้ ฉันก็มองเห็นมิตรภาพดีๆ ระหว่างแพทกับลูก้า พวกเขามักจะหยอกล้อเล่นกันเสมอ คนนอกอย่างฉันมองเห็นได้ชัดว่าลูก้าพยายามคอยช่วยเหลือแพทอยู่ห่างๆในเกือบทุกกิจกรรม และแน่นอนว่าฉันสนุกกับการถ่ายรูปคนคู่นี้เช่นกัน เป็นไงฝีมือฉันไม่ต้องห่วงนะ หน้าเธอสวยทุกรูป ลิน เธอคิดว่าเขาชอบฉันไหม แน่นอนสิ แต่เขามีแฟนแล้วนะ เฮ้ยจริงดิ ฉันไม่รู้มาก่อนเลย ฉันรู้แค่ว่าเขาสุภาพกับฉัน ไม่กระลิ่มกระเหลี่ยเหมือนผู้ชายอิตาลีทั่วไป เธอแน่ใจเหรอ ฉันได้ยินเต็ม2 หูเลย เขายืนคุยโทรศัพท์ข้างฉันกับผู้หญิง ถึงแม้จะเป็นภาษาอิตาลี ฉันก็เข้าใจนะว่าคำว่าฉันรักเธอในภาษาอิตาลีเขาพูดว่ายังไง คนที่นี่เขาอาจจะบอกรักกันเป็นปกติไหม บอกพ่อแม่ บอกน้อง บอกเพื่อน ฉันรักเธอนะ อะไรแบบนี้ เหมือนที่อเมริกาไง ช่วงแรกที่ฉันไปอยู่ ฉันก็ตกใจทุกครั้งเวลามีเพื่อนผู้ชายมาบอกรักตอนที่ฉันช่วยงานพวกเขา แต่หลังๆมาฉันก็เข้าใจว่ามันเป็นเหมือนคำพูดติดปากมากกว่า ก็จริง แต่ฉันแอบมองอยู่ เขาคุยไม่เหมือนคุยกับเพื่อนนะ พอฉันรู้ฉันก็เลยทำใจ ไม่คิดอะไรมากดีกว่า เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันก็แค่นั้น แต่แกก็ชอบเขาสินะ ฉันดูออก ดูรูปพวกนี้สิ รูปไม่เคยโกหกหรอกนะ ก็ชอบ เอาจริงๆ ฉันก็รู้สึกเหมือนเขาจีบฉันหน่อยๆ เรามีโมเมนต์กุ๊กกิ๊กเรากับเป็นแฟนกันอยู่บ้าง แต่พอรู้ว่าเขามีแฟนแล้ว ฉันคิดว่าฉันน่าจะรู้สึกเข้าข้างตัวเองไปนิดนึง โอ๊ยน่ารักจัง ฉันว่าเขาน่าจะทำกับเธอคนเดียวแหละ เพราะฉันไม่รู้สึกอะไรแบบนั้นเลย แต่ฉันได้ยินมาว่าผู้ชายอิตาลีงานดีอยู่นะ เธอช่วยพิสูจน์คำนั้นและคอนเฟิร์มฉันหน่อยละกันนะ แหม ทำไมไม่พิสูจน์เองล่ะคะ อยู่ที่นี่ตั้งหลายวันลืมไป เธอมีเจ้าของแล้วนี่นะ ยังไม่มีอ่ะ ฉันไม่ใช่ของเขา และเขาไม่ใช่ของฉันด้วย อย่าไม่คนใจเย็น ระวังเถอะจะมีคนอื่นมาแย่งไปซะก่อน ประโยคที่แพทพูดนี้เหมือนฉันจะเคยได้ยินมาก่อนนะ เอาเป็นว่าเรื่องลูก้ามีแฟนไหมยกให้เป็นหน้าที่ของฉันก็แล้วกัน เธอเองก็อย่าเพิ่งตัดใจ โอเคไหม ฉันเปลี่ยนเรื่อง การเป็นแม่สื่อเป็นงานอดิเรกของฉัน แต่คู่นี้แค่มองก็รู้แล้วว่าเคมีตรงกัน ไม่ต้องช่วยอะไรมาก แค่ยืนยันให้แน่ใจว่าทั้งคู่โสดก็พอ เดี๋ยวฉันส่งรูปส่วนหนึ่งไปให้แกโพสต์สวยๆนะ โดยเฉพาะรูปนี้ ฉันให้เป็นของที่ระลึก
ฉันเลื่อนไปยังรูปภาพที่ฉันเพิ่งถ่ายเมื่อไม่กี่ชั่วโมงมานี้ที่ตั้งค่ายอาสาอยู่บนเนินเขาที่ค่อนข้างสูงฉันสังเกตว่าตอนกลางคืนอีกฟากหนึ่งของสวนองุ่นค่อนข้างมืดฉันเลยเดินไปสังเกตที่ทางเรียบร้อยมันดูค่อนข้างปลอดภัยเลยทีเดียวและเมื่อคืนก็เป็นคืนฟ้าเปิดและไร้แสงจันทร์ตากล้องอย่างฉันมีหรือจะพลาดโอกาสนี้ฉันเลยหยิบขาตั้งกล้องเดินตรงไปที่ตรงนั้น ก่อนออกจากบ้านฉันเจอเหล่าอาสาในห้องนั่งเล่นพวกเขาเลยตัดสินใจไปกับฉันแน่นอนว่ามีแพทและลูก้าด้วยฉันตื่นตะลึงกับภาพท้องฟ้าที่เห็นตรงหน้าฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเห็นดวงดาวนับล้านดวงส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้าที่นี่น่าเสียดายเพียงแค่ยังมองไม่เห็นทางช้างเผือกเท่านั้นฉันหามุมที่ดีที่สุดในการบันทึกภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจนี้แน่นอนว่าเปลี่ยนอยู่หลายมุมเหมือนกัน และฉันก็มาเจอมุมดีๆเข้า ภาพตรงหน้าคือชายหญิงคู่หนึ่งกำลังยืนคู่กัน ฉากหลังเป็นดวงดาวระยิบระยับตัดกับท้องฟ้าสีดำยามราตรี การถ่ายรูปในที่มืดแต่ละครั้ง กล้องต้องใช้เวลานานในการบันทึกภาพ ฉันกดชัตเตอร์อยู่3-4 ครั้ง แล้วก็ได้รูปภาพที่ฉันประทับใจมากๆมา มันคือรูปที่ชายหญิงทั้งคู่หันมามองหน้าสบตากันเนิ่นนาน นานพอที่จะทำให้ได้ภาพที่คมชัด รวมไปถึงองค์ประกอบรูปที่ฉันตั้งใจจัดไว้ รูปนี้สมบูรณ์แบบมากๆ เป็นไง อึ้งไปเลยละสิ ฉันอวดรูปให้แพทดูอย่างภาคภูมิใจ แกถ่ายเสมือนเขากำลังสารภาพรักฉันอะไรอย่างนั้นแหละ แล้วตอนนั้นแกคุยอะไรกันล่ะ ถึงได้หันไปจ้องตากันนานขนาดนั้น ก็เล่าเรื่องส่วนตัวกันนิดหน่อยน่ะ เธอจะส่งรูปนี้ให้ฉันใช่ไหม ฉันไม่โพสต์นะ ฉันแค่อยากเก็บไว้ แล้วแต่แกละกัน ลิน แกควรส่งรูปเซตนี้เข้าประกวดอะไรสักอย่าง มันสวยทุกรูปเลย ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นคอลเลกชันนั่นแหละ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็จะอัพไว้ในเว็บไซต์ส่วนตัวของฉัน เว็บเธอเป็นแหล่งรวมรูปที่ Amazing มากๆ ฉันชอบ ขอบใจจ้า ว่าแต่พรุ่งนี้เธอจะกลับแล้วใช่ไหม ฉันคงเหงาถ้าไม่มีเธอ แม้เธอมีหนุ่มอิตาลีคอยประคบประหงมไม่เหงาหรอกนาแต่ไม่มีใครเมาส์มอยด้วยนี่นา เธอโทรหาฉันได้ละกัน ฉันต้องการอัปเดตเรื่องผู้ชายของเธอนะ นี่เธอสนใจฉันบ้างไหมเนี่ย สนใจสิจ้าสนมากเลย เดี๋ยววันนี้ฉันจะถามลูก้าให้ เธอจะได้เดินหน้าต่อ ตอนสายวันนี้ฉันตามกลุ่มอาสาสมัครเข้าไปในสวนองุ่นเช่นเคย นอกจากไปถ่ายรูปและช่วยเก็บองุ่นแล้ว ฉันยังต้องไปคุยกับใครคนหนึ่ง ลูก้าพรุ่งนี้ฉันจะเข้าฟลอเรนซ์ยังไงเหรอ ฉันถามลูก้าที่เพิ่งพูดคุยกับอาสาสมัครคนหนึ่งเสร็จ อ๋อ เธอต้องกลับพรุ่งนี้แล้วสินะ เดี๋ยวฉันขับรถไปส่งละกัน จะพาอาสาสมัคร2-3 คนเข้าไปซื้อของใช้ส่วนตัวด้วยเลย โอ้ดีเลย ขอบใจนะ จริงๆ ถ้าเธอไม่ติดธุระอะไร เธอจะอยู่ต่อก็ได้นะ ไม่เห็นต้องรีบไปเลย เธอก็สนุกกับการอยู่ที่นี่ไม่ใช่หรอ ก็ใช่ แต่ฉันต้องไปจ้ะ มีธุระนิดหน่อยนะขืนอยู่ต่อฉันก็อดเที่ยวนะสิ ไหนๆ ก็พูดเรื่องนี้แล้ว ยังไงฉันก็ฝากนายดูแลแพทด้วยนะ ฉันไม่อยากให้เธอเหงา เธอห่วงอะไรไม่เข้าเรื่อง แพทก็มีเหล่าอาสาให้พูดคุยด้วยอยู่แล้วตั้งหลายคน ไม่ต้องถึงมือฉันหรอก อะไรกันไม่อยากดูแลเธอหรออึดอัดหรอทำไมล่ะ หรือว่านายมีแฟนอยู่แล้ว ก็ยังไม่ใช่แฟนหรอก ความสัมพันธ์ไม่มีชื่อเรียกแบบฉันหรือไง ฉันเข้าใจนะ ไม่ซับซ้อนเท่าเธอหรอกลิน งั้นก็แสดงว่านายยังโสด ฉันฝากดูแลแพทด้วยละกัน อย่าให้ผู้หญิงอิตาลีที่ไหนมาดักตีหัวเธอละแค่นั้นแหละ งานแม่สื่อของฉันจบแล้ว ดูเหมือนว่าลูก้าจะมีคนที่ชอบอยู่แล้ว หรือไม่ก็ประมาณเฟรนด์โซน ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน แต่อย่างน้อยก็ยังไม่มีแฟนเป็นตัวเป็นตน เขาก็ยังสามารถเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้ เพื่อนสาวฉันก็ยังมีหวังละนะ ต่อไปก็เป็นหน้าที่ของเธอแล้วละนะแพทริเซีย ตอนที่18ตลอดระยะเวลา1 สัปดาห์แรกของค่ายฟาร์มสเตย์เป็นช่วงเวลาของการทำความรู้จักเพื่อนใหม่ในค่ายและชาวบ้าน รวมไปถึงการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมที่จู่ๆอากาศก็แปรเปลี่ยนเป็นหนาวเย็น ทุกคนได้เรียนรู้ทฤษฎีวิธีการทำสวนองุ่นและการบ่มไวน์จากคู่สามีภรรยาอัลโดและเอมิเลีย และแน่นอนว่าได้ปฏิบัติจริงด้วย
เพราะช่วงเดือนตุลาคมเป็นฤดูการเก็บเกี่ยวองุ่นนั่นเองค่ะ มันเป็นหนึ่งใน wish list ของฉันเลย นอกจากนี้สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งของการมาค่ายฟาร์มสเตย์ที่นี่ก็คือ การมีไวน์แดงคุณภาพดีให้ดื่มฟรีพร้อมอาหารมื้อค่ำในทุกๆวันนั่นเอง และเนื่องจากคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของฉัน มื้อค่ำวันนี้ก็กลายเป็นปาร์ตี้เล็กๆเลี้ยงส่งฉันไปโดยปริยาย คุณลุงอัลโดและคุณป้าเอมิเลียได้จัดเตรียมสเต็กพร้อมไวน์แดงให้กับทุกคนเช่นเคย ก่อนที่จะเริ่มมื้ออาหาร คุณลุงอัลโดยืนขึ้นกล่าวอวยพร ก่อนที่เราจะเริ่มต้นดื่มด่ำกับมื้ออาหารในค่ำคืนนี้ ผมอยากจะกล่าวอะไรสักนิดหนึ่ง มีใครบางคนเคยกล่าวเอาไว้ว่า เคล็ดลับในการดื่มไวน์ให้ได้อรรถรสนั้น ไม่ใช่แค่หาไวน์ดีๆมาแล้วก็ดื่มคนเดียว แต่มันคือประสบการณ์ของการดื่มครั้งนั้น ที่ประกอบไปด้วยเพื่อนร่วมโต๊ะ สถานที่นั้น ตลอดจนวัฒนธรรมพื้นเพของที่นั่นต่างหาก คุณลุงอัลโดปรบมือ2 ครั้งเป็นสัญญาณ เด็กหนุ่มอาสาสมัคร4 คนที่วันนี้มีหน้าที่ดูแลเรื่องอาหารการกิน ก็ถือขวดไวน์มารินลงในแก้วไวน์ให้กับทุกคนรอบโต๊ะ คุณลุงอัลโดหยิบแก้วไวน์ขึ้นมาถือในมือและกล่าวต่อ ดังนั้นคืนนี้ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอไวน์ชั้นดีให้ทุกคนได้ลิ้มลอง นั่นก็คือ Brunello di Montalcino ไวน์ปี 2014 ที่ใช้องุ่น Sangiovese 100% จากฟาร์มของเราเอง แก้วนี้ขอดื่มให้กับการได้พบเจอ และมิตรภาพระหว่างเรา Salute คุณลุงอัลโดยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ ทุกคนพูด Salute แล้วก็จิบไวน์ตาม เกิดเสียงฮือฮาขึ้นรอบโต๊ะอาหาร ต่างวิพากษ์วิจารณ์รสชาติของไวน์ชั้นดีนี้ ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นไวน์ที่รสชาติแตกต่างจากที่ฉันเคยดื่มมาก่อนหน้านี้ คุณป้าเอมิเลียอธิบายให้ฉันฟังว่า เนื่องจากไวน์นี้ทำจากองุ่นซันโจเวเซมันเลยให้รสสัมผัสและกลิ่นหอมของผลไม้ ทาร์ต เชอร์รี่ และดอกไม้ ซึ่งจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆกับองุ่นพันธุ์พิโนนัว แต่จะมีรสชาติที่ฝาดกว่า และจะมีกลิ่นเชอร์รี่ควบคู่กันไป ซึ่งเป็นลักษณะเด่นและทำให้มันราคาแพงนั่นเอง ในขณะที่ทุกคนสนุกสนานไปกับมื้อค่ำและงานปาร์ตี้เล็กๆนี้ เสียงโทรศัพท์ของฉันก็ดังขึ้น ฉันจึงขอแยกตัวไปรับสาย ว่าไงมาเรีย แกเป็นไงบ้าง ทำค่ายสนุกไหม สนุกดี ฉันจะออกจากค่ายพรุ่งนี้เช้า คืนนี้เขาเลยมีปาร์ตี้เลี้ยงส่งนิดหน่อย เสิร์ฟไวน์ที่เขาบ่มเองเกรดดีมากเลยแก จริงอ่ะ หิ้วมาฝากฉันบ้างได้ไหม ถ้าฉันหิ้วไปคงหมดระหว่างทางแน่นอน เพราะฉันไม่ได้ซื้อน้ำหนักกระเป๋ามาค่ะเพื่อน แม้หาซื้อที่ไหนก็ได้ไหม เราอยู่อิตาลีกันนะ อย่าลืมสิ อิตาลีเป็นประเทศที่ผลิตไวน์ เราสามารถซื้อไวน์คุณภาพดีราคาถูกมากได้ตามร้านค้าทั่วไป ใช่ ว่าแต่แกออกค่ายแล้วจะไปไหนต่อ พรุ่งนี้ฉันคงนอนที่ฟลอเรนซ์ก่อนคืนนึง ต้องแวะไปทักทายคุณเดวิดซะหน่อย อยากเจอนานแล้ว วันถัดไปแน่นอนว่าต้องไปปิซ่า แล้วก็คงจะเป็นเมืองอื่นใกล้ๆนี่แหละ แกมีอะไรหรือเปล่า อยากมาเที่ยวด้วยกันไหม น่าจะมีคนอยากไปหาแกมากกว่าฉันนะ ไม่ไปหรอกช่วงนี้ฉันยุ่งๆน่ะ เรื่องงานหรือเรื่องผู้ชายล่ะ แหมพูดเหมือนรู้ทั้งคู่เลยจ้ะ อะไรยังไงไหนว่ามาสิ แกรู้หรือเปล่าว่าโทนี่เป็นเจ้าของบริษัทเสื้อผ้าแบรนด์ดังของอิตาลี ไม่เคยรู้เลย แล้วยังไง เขาจะให้ฉันไปเป็นนางแบบให้กับคอลเลกชันใหม่ของเขานะสิ ถ้างานนี้ออกมาดีก็ถือเป็นการแจ้งเกิดเลยนะแก อาจจะได้ไปเดินมิลานแฟชั่นวีคด้วย เฮ้ย ดีงาม แล้วแกจะถ่ายเมื่อไหร่ ฉันไปดูด้วยได้ไหม น่าจะเร็วๆนี้แหละแก เดี๋ยวอีก2-3 วันน่าจะรู้กำหนดการ เอาไว้ฉันจะบอกนะ ฉันอยากให้แกมาเป็นตากล้องส่วนตัวของฉันด้วย ได้เลยแก รู้วันแล้วบอกฉันละกัน ยังไงก็ดีใจด้วยนะ ว่าแต่พี่นิกโทรหาแกบ้างปะ โทรมาทุกวันแหละ แต่ก็ไม่ได้คุยอะไรมากนะ มีแค่คำถามเบสิกทั่วไป ฉันก็ยุ่งดูเขาก็ยุ่งเหมือนกัน ฉันตอบสบายๆ นิกโทรมาหาฉันทุก6 โมงเย็นราวกับเป็นนาฬิกาปลุกส่วนตัวของฉัน แต่เราก็คุยกันแค่ไม่กี่นาที ถามแค่ว่าวันนี้เป็นไงบ้าง และพรุ่งนี้จะทำอะไรต่อ แล้วก็วางสาย
เขาไม่บอกคิดถึงฉันอีกเลยหลังจากวันแรกที่โทรมาอาจจะด้วยความที่ฉันยุ่งกับกิจกรรมในค่ายทำให้ฉันมีเวลาคิดถึงเขาน้อยลงและคุยกับเขาน้อยลงด้วยแต่แค่นี้ฉันก็พอใจแล้วนะดูเหมือนเราจะรักษาระยะห่างได้ดีขึ้นถ้ามันมากไปฉันอาจจะทำใจยากกว่านี้ก็ได้เอาเถอะอย่างน้อยพี่เขาก็ไม่หายไปไหนใช่ไหมล่ะแค่นี้ก่อนนะแกไว้จะโทรไปเมาส์ใหม่โอเคบ๊ายบายจ้า ฉันกดวางสาย มาเรียโทรมาแค่นี้เหรอ นึกว่าจะมีเรื่องเมาส์ยาวซะอีกเช้าวันรุ่งขึ้น ลูก้าขับรถไปส่งฉันที่โรงแรมในตัวเมืองฟลอเรนซ์พร้อมกับอาสาสมัครอีก3 คนที่ต้องการเข้าเมืองเพื่อซื้อของใช้จำเป็น ฉันโยนกระเป๋าลงบนโต๊ะในห้องพักคว้ามือถือขึ้นมาเปิดแผนที่หาสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองที่ฉันปักหมุดไว้ จากนั้นก็หยิบเสื้อโค้ทบางๆและกล้องถ่ายรูปคู่ใจเดินออกจากโรงแรม ตอนนี้เกือบ11โมงแล้ว ฉันสูดหายใจเข้าเต็มปอดพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง สวัสดีฟลอเรนซ์ฟลอเรนซ์หรือฟิเรนเซเป็นเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแคว้นทัสคานีซึ่งตั้งอยู่ทางตอนกลางของประเทศอิตาลี ในสมัยยุคกลางฟลอเรนซ์ถือเป็นเมืองที่ร่ำรวยที่สุด และยังเป็นแหล่งกำเนิดของศิลปะเรเนซองส์หรือยุคฟื้นฟูศิลปวิทยานั่นเอง ดังนั้นเมืองนี้จึงเต็มไปด้วยพิพิธภัณฑ์และรูปปั้นต่างๆ ใช่ค่ะ ฉันเรียนมาสมัยมัธยม มาถึงที่แล้วจะพลาดชมศิลปะของจริงได้ยังไง จริงไหม ฉันเอาตัวเองมาเริ่มต้นที่จัตุรัสซินยอเรียที่ฉันสามารถเงยหน้าขึ้น แล้วหมุนตัว360องศาแล้วเห็นความสวยงามของศิลปะและสถาปัตยกรรมจัตุรัสนี้รายล้อมไปด้วยอาคารเก่าแก่และงานประติมากรรมอันวิจิตรไม่ว่าจะเป็นเทพเนปจูนเทพอพอลโลเพอร์ซิอุสเฮอร์คิวลิสรวมทั้งอนุสาวรีย์ของโคซิโมที่1แห่งฟลอเรนซ์และด้านข้างยังมีประติมากรรมสำริดรูปเพอร์ซิอุสถือหัวนางเมดูซ่าผลงานของเซลลินีอีกด้วยฉันยกกล้องขึ้นมาถ่ายรูปอย่างมีความสุขมีบ้างที่ขอให้นักท่องเที่ยวแถวๆนั้นถ่ายรูปให้และฉันก็ถ่ายรูปให้พวกเขาเป็นการตอบแทนฉันชอบเที่ยวคนเดียวมาแต่ไหนแต่ไรฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกเดินทางไปยังสถานที่ใหม่ๆได้ส่งยิ้มทักทายผู้คนที่ฉันไม่รู้จักก่อนจะเดินทางไปที่ไหนฉันจะทำการบ้านมาอย่างดีโดยเฉพาะเรื่องการเดินทางและความปลอดภัยรวมไปถึงศึกษาประวัติความเป็นมาเพื่อที่จะดื่มด่ำกับสถานที่นั้นมากขึ้นเห็นได้ชัดว่าที่เมืองฟลอเรนซ์ให้ความรู้สึกปลอดภัยกว่าที่กรุงโรมฉันแวะซื้อแซนด์วิชชิ้นโตที่ร้านค้าข้างทางเป็นมื้อกลางวันจากนั้นก็เดินไปตามแผนที่อย่างช้าๆตื่นตาตื่นใจกับตึกรามบ้านช่องที่ไม่ว่าจะสร้างด้วยหินอิฐหรือปูนก็ถูกคุมโทนด้วยสีน้ำตาลตลอดทางสำหรับฉันฟลอเรนซ์ถือว่าเป็นเมืองที่โรแมนติกมากนักท่องเที่ยวไม่เยอะมากด้วยฉันแวะถ่ายรูปที่ดูโอโมโบสถ์เก่าแก่ที่ทำจากหินอ่อน3 สีตัดกันสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตาด้านในก็เต็มไปด้วยภาพวาดที่วิจิตรสวยงามด้านข้างมีหอพิธีเจิมน้ำมนต์ที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลีที่ด้านหน้าหอเป็นประตูสีทองแกะสลักอย่างละเอียดสมจริงหรือที่เรียกกันว่าประตูสวรรค์แต่จริงๆแล้วด้านนอกตรงนี้เป็นของที่ทำจำลองมาจากของจริงซึ่งอยู่ภายในอาคารนั่นเองและแล้วฉันก็เดินมาถึงจุดหมายปลายทางที่ฉันตั้งใจจะมานั่นก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะชื่อดัง Accademia Gallery จำนวนนักท่องเที่ยวที่ยืนต่อแถวยาวเรียงรายหน้าประตูบ่งบอกถึงความสำคัญของสถานที่ได้เป็นอย่างดีเมื่อยืนต่อคิวประมาณครึ่งชั่วโมงฉันก็ได้เข้าชมด้านในพิพิธภัณฑ์ไม่ได้ใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยงานศิลปะรูปวาดและรูปแกะสลักมากมายฉันเดินตรงเข้าไปด้านในสุดที่เป็นโดมสูงตรงกลางโดมมีรูปปั้นแกะสลักหินอ่อนของชายผู้หนึ่งด้วยความสูง5 เมตรกว่าทำให้รูปปั้นของชายที่ยืนตระหง่านผู้นี้ดึงดูดสายตาของผู้คนที่มาเยือนทุกคนและใช่ค่ะเขาคือคุณเดวิดที่ฉันพูดถึงก่อนหน้านี้รูปปั้นเดวิดผลงานของไมเคิลแองเจโลนั่นเองโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการสมคำร่ำลือหมายถึงความสูงของรูปปั้นนะ
รูปปั้นเดวิดเป็นรูปปั้นที่แกะสลักจากหินอ่อนเป็นรูปผู้ชายที่ว่ากันว่ารูปงามที่สุดเริ่มจากท่อนล่างกล้ามขาที่ได้สัดส่วนดูแข็งแรงท่อนแขนกำยำที่ปล่อยข้างตัวแถมเห็นเส้นเลือดปูดนูนขึ้นมาตรงหลังมือด้วยตรงนั้นลงรายละเอียดยิบย่อยได้ดีมากหมายถึงพวกเส้นเลือดที่แขนขาน่ะยินดีที่ได้เจอตัวจริงนะคุณเดวิดฉันยืนจ้องรูปปั้นอยู่นานราวกับต้องมนชอบดูผู้ชายเปลือยเหรอครับว้ายฉันสะดุ้งสุดตัวไม่ได้ยินเสียงใครบางคนกระซิบข้างหูลำแขนแกร่งของเขาโอบเอวฉันเบาๆเพื่อพยุงไม่ให้ล้มนิกมาได้ไงเนี่ยพี่มาได้สักพักแล้วเห็นลินยืนจ้องรูปปั้นตาไม่กระพริบเลยสนใจผู้ชายคนอื่นนอกจากพี่เหรอพี่น้อยใจนะมาดูของจริงดีกว่าไหมครับบ้าใครจะไปอยากดูคนคุ้นเคยส่งยิ้มกลุ้มกลิ่มให้ฉันแค่คำพูดสองแง่สามงามแค่นี้ก็ทำให้ฉันหน้าแดงได้อย่างรวดเร็วฉันรีบหันไปทางอื่นพยายามดึงตัวเองออกจากอ้อมแขนของเขาแต่พี่อยากให้ลินดูนะครับร่างสูงยิ้มกว้างบอกฉันอย่างอารมณ์ดีก่อนจะปล่อยฉันออกเป็นอิสระสรุปว่านิกมาได้ยังไงเนี่ยไม่ทำงานเหรองานพี่ก็อยู่ตรงหน้าพี่นี่ไงหมายความว่ายังไงก็งานพี่ตอนนี้คือดูแลลินพาลินเที่ยวแล้วก็ทำสิ่งที่ห้ามพลาดเมื่อมาถึงแคว้นทัสคานียังไงล่ะครับมีอะไรบ้างล่ะสิ่งที่ห้ามพลาดน่ะเอาเป็นว่ามีเมืองพิซซ่าที่ลินอยากไปพรุ่งนี้รวมอยู่ในนั้นด้วยครับเดี๋ยวนะไปสืบมาจากมาเรียอีกแล้วสินะมีหน้าล่ะมาเรียถึงโทรมาถามแค่สั้นๆมาเรียจอมแก่นเป็นเพื่อนที่ดีเนาะว่าไหมแล้วนิกมาได้กี่วันเนี่ยน่าจะ2-3วันนะพี่พาลินเที่ยวแล้วก็พาลินกลับ2-3วันมันจะเที่ยวได้กี่ที่กันกลัวลินไม่กลับไปหรือยังไงก็ประมาณนั้นแหละครับแต่2-3วันที่เที่ยวกับพี่ลินจะได้รูปถ่ายที่มีตัวเองในรูปเยอะมากนะครับพี่จะรับหน้าที่เป็นตากล้องส่วนตัวให้ด้วยนะนิกพูดพร้อมเอื้อมมือมาคว้ากล้องถ่ายรูปในมือของฉันไปทักทายคุณเดวิดเสร็จแล้วไม่อยากถ่ายรูปคู่กับเขาบ้างเหรอมาเดี๋ยวพี่ถ่ายให้ตอนที่19เราทั้งคู่เดินออกจาก Academia Gallery ลัดเลาะไปตามตึกรามต่างๆนิกพาฉันเดินไปที่สะพานเวคคิโอสะพานแห่งแรกที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อข้ามแม่น้ำอาโนเป็นสะพานที่เก่าแก่ที่สุดของเมืองฟลอเรนซ์ที่ยังคงหลงเหลือมาจากสงครามโลกครั้งที่2สะพานมีสีเหลืองทองอารามบวกกับมีการสร้างห้องแถวบนสะพานทั้งสองฝากซึ่งถูกใช้เป็นร้านขายของมากมายจนกลายเป็นแหล่งเดินช้อปปิ้งของนักท่องเที่ยวไปโดยปริยายสรุปว่านิกตามลินมาทำไมเนี่ยลินก็บอกแล้วใช่ไหมว่าลินจะกลับไปฉันคาดคั้นคำถามเดิมพี่ตั้งใจมาเป็นไกด์พาลินเที่ยวไหมครับเที่ยวคนเดียวเหงานะลินเที่ยวคนเดียวเป็นปกติอยู่แล้วไม่ต้องมีนิกก็ได้พูดอะไรใจร้ายจังแต่มีคนพูดภาษาอิตาลีได้อยู่ด้วยก็สะดวกกว่านะครับออกนอกเมืองทีคนพูดอังกฤษได้มีไม่เยอะนะพอดีลินใช้ Google Translate เป็นน่ะทำไมขัดพี่จังเลยล่ะครับไม่อยากให้พี่มาหาจริงๆหรอก็บอกมาสิว่านิกต้องการอะไรลินอยู่ในช่วงทำใจอยู่นะจำไม่ได้หรอร่างสูงยกมือเกาะกุมไหล่ทั้งสองข้างของฉันบังคับให้ฉันสบกับนายตาสีนินคู่สวยเอาสูดลมหายใจเข้าออกเพื่อคุมสติพี่ไม่อยากให้ลินเป็นแค่น้องสาวอีกแล้วเขาบอกด้วยสีหน้าเรียบเฉยแต่จริงจังฉันหัวใจพองโตสับสนกับความรู้สึกของตัวเองไม่รู้ว่าควรดีใจกับคำพูดนี้หรือกลัวประโยคถัดไปกันแน่แต่ก็ต้องข่มอารมณ์เก็บอาการเอาไว้อะไรของนิกเนี่ยไม่อยากให้ลินอยู่ในชีวิตแล้วงั้นหรอฉันตอบนิ่งๆแซงทำเป็นไม่เข้าใจเป็นแฟนพี่นะครับฉันเบิกตาโตอ้าปากค้างเมื่อได้ยินประโยคนั้นนิกรุกฉันเฉยเลยฉันยังไม่ได้ทำใจตั้งรับกับคำพูดเหล่านี้นะฉันพยายามรวบรวมสติแล้วตอบเขาไปนิ่งๆนิกรู้หรือเปล่าว่าพูดอะไรออกมานิกไม่กลัวแม่ลินโกรธแล้วหรอนิกเอื้อมสองมือมากุมมือซ้ายของฉันไว้พี่ทำตามใจคุณน้าไปแล้วพี่เสียเวลามา10 กว่าปีแล้วครั้งนี้พี่อยากทำตามใจตัวเองทำตามความรู้สึกจริงๆที่อัดแน่นอยู่ในใจพี่มา20 ปีนิกหมายความว่ายังไง
ร่างสูงถอนหายใจหนึ่งครั้งก่อนจะตอบในสิ่งที่ควรพูดมานานแล้วพี่รักรินนะรักมาตลอดไม่ได้รักแบบน้องสาวด้วยคุณน้ามองออกและท่านก็เกรงว่าถ้าลินโตขึ้นเป็นวัยรุ่นแล้วยังสนิทกับพี่อยู่ถ้าเรายังทำตัวเหมือนเดิมอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เล่นกันกอดกันเหมือนเดิมมันก็อาจจะเกิดการพลาดพลั้งขึ้นมาได้ซึ่งข้อนี้พี่เองก็เห็นด้วยเพราะพี่เองก็กลัวจะควบคุมตัวเองไม่ได้เหมือนกันจริงๆคุณน้าค่อนข้างไว้ใจพี่นะแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะพี่เป็นผู้ชายและท่านก็เป็นห่วงไม่อยากให้คนรอบข้างมองลินไม่ดีด้วยในช่วงเวลาที่พี่ต้องตัดสินใจว่าพี่จะอยู่บ้านเดิมต่อหรือย้ายบ้านตามพ่อแม่ไปอยู่เชียงใหม่คุณน้ามาคุยกับพี่ขอให้พี่รอจนกว่าลินและพี่จะผ่านช่วงวัยรุ่นคึกคะนองไปก่อนพี่เลยย้ายออกไปเฝ้ารอลินเติบโตอยู่ห่างๆฉันฟังนิกสารภาพคนที่ฉันแอบรักมาตลอดกำลังสารภาพกับฉันอย่างหมดเปลือกฉันเชื่อเขานะถ้าเป็นสัปดาห์ก่อนหน้านี้ฉันอาจจะตกลงเป็นของเขาง่ายๆเลยด้วยซ้ำแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ความลังเลสับสนก่อนหน้านี้ของเขาทำให้ฉันเจ็บปวดและฉันกำลังพยายามทำใจอยู่แต่นิกก็หายไปเลยไม่ติดต่อมาหาลินอีกเลยเพราะพี่เองก็ต้องทำใจเหมือนกันไงลินพี่คิดถึงลินมากๆเลยนะถ้าตอนนั้นเรายังคุยกันอยู่แล้วลินงอแงอยากเจอพี่หรือรั้งพี่ไว้พี่ก็จะตัดใจลำบากมากกว่าเดิมพี่ขอโทษที่เห็นแก่ตัวแบบนั้นนะใช่เห็นแก่ตัวมากเลยนิกรู้ไหมว่าสภาพจิตใจลินแย่แค่ไหนแล้วยังไงไม่กลัวแม่ลินผิดหวังในตัวนิกแล้วหรอพี่ขอคุณน้าแล้วคุณน้าบอกว่าจะผิดหวังในตัวพี่มากๆถ้าพี่ปกป้องลินในฐานะแฟนไม่ได้ที่แท้ก็ทำตามที่แม่ลินบอกทั้งหมดนั่นแหละเห็นไหมก็แค่ทำตามที่แม่บอกจริงๆด้วยเคยตัดสินใจอะไรเองสักครั้งไหมเนี่ยฉันคิดในใจครั้งนี้พี่ทำตามใจตัวเองจริงๆครับวันแรกที่พี่เจอลินที่นี่พี่ก็รู้ได้ทันทีว่าระหว่างเราทุกอย่างยังเหมือนเดิมลินไม่ได้มองพี่เป็นพี่ชายและพี่ก็ไม่ได้มองลินเป็นน้องสาวตลอดเวลาที่เราอยู่ด้วยกันพี่แทบจะห้ามใจตัวเองไม่ไหวอยากดึงลินเข้ามากอดตลอดเวลาแต่ลึกๆในใจพี่ก็กลัวและสับสนถ้าคบกันแล้วไปไม่รอดพี่กลัวจะเสียลินไปอีกสู้ให้ลินอยู่กับพี่เป็นน้องสาวของพี่ต่อไปดีกว่าถึงได้เรียกลินว่าน้องสาวคนสวยตลอดสินะมันเป็นการย้ำเตือนตัวเองต่างหากล่ะลินถ้าวันนั้นพี่ไม่บอกตัวเองแบบนั้นพี่อาจจะทำอะไรเกินเลยกับลินไปแล้วก็ได้พูดจบเขาก็ซบหน้าลงบนไหล่ฉันไม่ได้ผลักใส่เขาออกไปหรอกเพราะในหัวตอนนี้กำลังประมวลผลหนักมากว่าจะตอบเขายังไงดีแล้วยังไงเห็นฉันเป็นของตายหรือยังไงกันอยากจะไปก็ไปอยากจะมาก็มาแบบนี้ทำไมนิกถึงมาพูดเอาป่านนี้ล่ะทำไมถึงมาพูดในวันที่ลินตัดใจจากนิกไปแล้วแบบนี้แมวน่ะคนดีพี่รู้ว่าลินยังไม่ตัดใจจากพี่หรอกให้โอกาสพี่เถอะนะคบกับพี่นะครับลินฉันจ้องตาเขาเขม็งชั่งใจอยู่หลายวินาทีแล้วรอยยิ้มที่ออกไปทางชั่วร้ายก็ผุดขึ้นบนใบหน้าฉันยังดีกว่าลินว่าลินอยู่แบบนี้ก็โอเคเหมือนกันเป็นน้องของนิกที่แสนจะใจดีคอยเอาอกเอาใจอยากได้อะไรก็ได้ดีจะตายนิกต้องทำให้ลินรู้สึกให้ได้ก่อนว่าลินมีค่าสำหรับนิกและนิกไม่ได้เห็นลินเป็นแค่น้องสาวแล้วจริงๆนิกมองตาฉันอย่างพินิจพิจารณาเอางั้นเหรอพี่เริ่มได้เลยใช่ไหมว่าแล้วร่างสูงก็รั้งเอวฉันเข้าไปใกล้ก่อนจะใช้มือ2 ข้างประคองใบหน้าของฉันแล้วประทับริมฝีปากลงบนริมฝีปากบางของฉันที่ตอนนี้กำลังตะลึงงานนิ่งไปแต่ก็ไม่ได้ขัดขืนแต่อย่างใดนิกเริ่มสอดแทรกลิ้นเข้ามาในโพรงปากของฉันเริ่มยินยอมปล่อยให้เขาทำตามใจก่อนที่จะตัดสินใจตอบสนองต่อลิ้นของเขาอย่างดูดดื่มนี่ไงรอยจูบที่ฉันเฝ้ารอมานานการแสดงออกที่พิสูจน์ได้ว่าเราทั้งคู่มีความรู้สึกตรงกันแต่ในเวลานี้ฉันยังไม่พร้อมที่จะเลื่อนสถานะพี่ทำตามสัญญาที่พี่ให้ไว้กับลินแล้วนะครับนิกยิ้มให้กับฉันที่ทำหน้าไม่ถูกหลังจากถูกจู่โจมจูบสัญญาอะไรอย่าแกล้งทำเป็นลืมสิครับพี่สัญญากับลินไว้ไงว่าถ้าลินโตพี่จะจูบลินแต่จริงๆแล้วจูบนี้มันก็ไม่เหมือนตอนนั้นซะทีเดียวนะเพราะตอนนั้นพี่ไม่ได้เป็นคนเริ่มจูบก่อนแบบนี้และจูบนั้นก็ไม่ได้ดีแบบนี้ด้วย
แต่นั่นเป็นจูบแรกของนิกนี่นะใครบอกล่ะไม่ใช่หรอนิกจูบกับคนอื่นก่อนหน้านั้นอีกหรอจูบแรกของพี่ก็คือตอนที่พี่อยู่ม.1นะเด็กมากตอนนั้นนิกมีแฟนแล้วเหรอลินไม่เห็นรู้เลยอืพี่ว่าตอนนั้นลินอาจจะเด็กมากจนจำอะไรไม่ค่อยได้เลยนะจูบแรกของพี่ก็ลินยังไงล่ะครับและพี่ก็คิดว่านั่นน่าจะเป็นจูบแรกของลินด้วยนะเดี๋ยวนิกขโมยจูบแรกของลินไปโดยที่ลินไม่ยินยอมมั้งเหรอตอนไหนล่ะฉันจูบกับนิกตอนไหนไม่เห็นจำได้เลยร่างสูงยกมือขึ้นมาปัดปลอยผมตรงหน้าผากฉันอย่างเบามือพี่ว่าลินก็ชอบนะครับลินจุ๊บพี่และพี่ก็จุ๊บลินไปตั้งหลายครั้งจนพี่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยที่จะทำแบบนั้นอีกเลยหยุดทำน่ะโธ่อะไรกันฉันหน้างอทำไมฉันถึงจำโมเมนต์นี้ไม่ได้เลยล่ะชายหนุ่มหัวเราะมือยังคงเล่นปลอยผมของฉันก่อนที่จะเหน็บมันไว้ที่ข้างหูทำไมทำหน้าแบบนั้นล่ะจำจูบแรกไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับจำจูบแรกของเราตอนนี้ดีกว่านะถ้ายังจำไม่ได้เดี๋ยวพี่แถมให้อีกรอบนิกก้มลงบดริมฝีปากบางของฉันอีกครั้งเขาลุกล้ำเข้าไปในโพรงปากฉันอย่างหนักหน่วงซึ่งครั้งนี้ฉันตอบรับความรู้สึกของเขาอย่างรวดเร็วเราทั้งคู่จูบกันอย่างดูดดื่มเนิ่นนานท่ามกลางผู้คนที่เดินขวักไขว่ไปมาบนสะพานซึ่งก็ยินดีเดินหลบเลี่ยงเราไปไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเนื่องจากว่าการจูบกันในที่สาธารณะคือเรื่องปกติที่พบเห็นได้ทั่วไปของที่นี่สรุปว่าเราคบกันแล้วนะครับคนดียังแค่จูบมันยังพิสูจน์อะไรไม่ได้หรอกนะงั้นคืนนี้พี่ขอไปนอนที่โรงแรมด้วยนะครับเฮ้ยไม่ได้สิจะรวบรัดตัดตอนไม่ได้นะนิกเรายังไม่ได้คบกันซะหน่อยคิดลามกอะไรอยู่พี่ไม่ได้จองที่พักมาให้พี่ไปนอนด้วยเถอะนะพี่ไม่ทำอะไรลินหรอกถ้าลินไม่ยอมนะให้มันจริงเถอะมั่นใจได้เลยที่สำคัญก็คือลินต้องบอกอย่างเต็มปากเต็มคำนะว่าไม่นิกขยิบตาส่งมาทางฉันอย่างมีเลสไนยก่อนที่จะหันมาหอมแก้มฉันอย่างรวดเร็วนิกไม่ให้ไปนอนด้วยแล้วไปหาอะไรกินกันครับคนดีพี่หิวแล้วชายหนุ่มเอ่ยชวนอย่างอารมณ์ดีไม่ได้ใส่ใจกับคำพูดเขินๆปนหงุดหงิดของฉันเลยสักนิดเราทั้งคู่เดินหยอกล้อกันไปท่ามกลางแสงอาทิตย์อัสดงที่สาดส่องลงมาบนผิวแม่น้ำอาโนแสงสีส้มยามเย็นสะท้อนกลับขึ้นไปขับสีสะพานที่ปกติมีสีเหลืองทองอยู่แล้วให้รามยิ่งขึ้นฉันวางทิปให้กับนักดนตรีเปิดหมวกที่กำลังขับขานเพลงอิตาลีเพลงหนึ่งที่ฟังไม่เข้าใจแต่ฉันสามารถรับรู้ได้ว่ามันเป็นเพลงรักจากอารมณ์ของนักดนตรีที่ถ่ายทอดออกมาเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นฉันควักมือถือขึ้นมาดูมาเรียส่งข้อความมา Have a good pizza night. XOXO, Maria. อะไรของมาเรียล่ะเนี่ยลินไม่ชอบกินพิซซ่าซะหน่อยยิ่งกินกลางคืนมันอ้วนนะนี่ก้มลงมองข้อความในมือถือของฉันแล้วหัวเราะให้กับใบหน้าไร้เดียงสาของผู้รับอย่างฉันมาเรียเป็นเพื่อนที่ดีจริงๆนั่นแหละลินอืมมาถึงที่นี่ทั้งทีก็ต้องกินพิซซ่าไนท์ละนะตอนที่20หลังจากทานมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยเราเดินเข้ามาในห้องพักของโรงแรมที่ฉันจองไว้นิกให้ฉันไปอาบน้ำก่อนฉันกลับออกมาในชุดนอนแบบกระโปรงยาวคลุมเข่าก่อนจะหยิบเอาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและกล้องถ่ายรูปขึ้นไปนั่งทำงานบนเตียงง่วงไหมดูหนังกันหน่อยไหมที่นี่มี Netflix ฟรีนะนิกถามขึ้นหลังจากออกจากห้องน้ำเหมือนเขาต้องการทำลายความเงียบที่น่าอึดอัดในห้องหนุ่มสาวที่มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ในห้องในโรงแรม2 ต่อ 2ในเมืองที่แสนโรแมนติกแบบนี้มันค่อนข้างจะหวาดเสียวนะว่าไหมก็ดีนะเปิดไว้ไม่ให้ห้องเงียบก็ดีเงียบแล้วรู้สึกบรรยากาศจะอันตรายขึ้นชอบดูแนวไหนครับแนวไหนก็ได้นิกเปิดเลยลินจะย้ายรูปออกจากเมมโมรี่กล้องซะหน่อยแล้วก็วางแผนเที่ยวพรุ่งนี้ด้วยพรุ่งนี้เราจะเช็คเอาท์ไปเมืองอื่นตามแผนของนิกกันใช่ไหมประโยคท้ายฉันพูดลอยๆไม่ได้ต้องการคำตอบฉันก้มหน้าเพ่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ตัวเองซึ่งนิกเองก็นั่งอยู่บนเตียงเช่นกันนิกเหลือบมองดูฉันก่อนจะเอ่ยเรียบๆเอางั้นเหรอถ้าไม่คิดจะดูจริงจังพี่เปิดเรื่องนี้ทิ้งไว้แล้วกันนะเกี่ยวกับมาเฟียอิตาลีลักพาตัวนางเอกชาวโปแลนด์รีวิวไม่ค่อยดีแต่ถ่ายทำที่เกาะซิซิลีวิวสวยมากเปิดเบาๆนะ
นิกลินว่ามันไม่ใช่ ฉันพูดขึ้นหลังจากที่เงยหน้าขึ้นมาดูจอทีวีที่เปิดภาพยนตร์อิตาลีอยู่ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ดู แต่พอเงยหน้ามองหลายๆ ครั้งเข้า ก็เจอกับฉากที่น่ากระอักกระอ่วนใจ ไม่ใช่อะไรครับ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นจากมือถือตัวเองขึ้นมามองฉันสลับกับหน้าจอทีวี เขาเองก็ไม่ได้ตั้งใจดูเช่นกันอ๋อพี่ลืมบอกไปว่าเรื่องนี้เรทประมาณ20บวกนะ แต่ลินก็อายุเกินแล้วนี่ไม่เป็นไรดูได้ นิกยิ้มตอบฉันที่ขณะนี้กำลังจ้องจอทีวีที่กำลังเริ่มฉายฉากเข้าได้เข้าเข็มของพระนางอย่างจริงจัง รอยยิ้มบางๆผุดขึ้นบนใบหน้าหล่อนั้น นิกว่าไงครับ นิกกำลังทำให้ลินรู้สึกอึดอัด ฉันพูดขึ้นสายตาของฉันยังคงจับจ้องที่จอทีวีมีอะไรหรอ นิกหันไปมองจอทีวีอีกครั้งที่ตอนนี้เป็นฉากพระเอกหน้าคมชาวอิตาลีกำลังใช้ปากช่วยทำให้นางเอกสุขสมอยู่ ถือว่าเป็นฉากที่ถูกกล่าวขานมากที่สุดฉากหนึ่งของหนังเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ ไม่ใช่ว่าฉันไม่ประสาในเรื่องพวกนี้นะ ฉันก็เคยมีแฟนมาก่อน แต่นั่นก็ปีกว่าแล้ว ถึงแม้ตัวฉันเองก็ดูหนังแนวนี้มาหลายเรื่อง แต่เรื่องนี้ถ่ายทำค่อนข้างจงครึ่มไปหน่อย เกือบจะเห็นทุกส่วนแล้วนี่สิ ภาพพวกนี้กระตุ้นฉันได้เป็นอย่างดี อีกทั้งข้างๆฉันยังมีผู้ชายที่ฉันชอบอยู่ด้วยนะ ไม่ใช่ว่าฉันไม่มั่นใจในตัวเขาว่าเขาจะเกิดอารมณ์หลังจากดูฉากพวกนี้หรือไม่ แต่ฉันไม่มั่นใจในตัวเองต่างหาก โอ้ยฉันเกรงขาทั้งสองข้างแน่นโดยไม่รู้ตัว รู้สึกปวดร้าวบริเวณระหว่างขา นิกขยับเข้ามาใกล้ๆฉันที่ทำเป็นไม่สนใจเขา แล้วกระซิบเบาๆข้างๆหู ถ้าลินหมายถึงฉากนี้แล้วก็ พี่ว่าพี่ทำได้ดีกว่านั้นอีกนะครับ จะลองดูไหม ฉันหลับตาปี่เมื่อได้ยินคำพูดนั้น เอาอีกแล้วนะ พูดจาสองแง่สามง่ามอีกแล้วนะ ไม่สิ รอบนี้เหมือนจะเสนอมาตรงๆเลยมากกว่า อย่าพูดอย่างนี้สินิก ฉันกลัวใจตัวเองนะ ฉันคิดในใจ ได้แต่ถอนหายใจช้าๆข่มอารมณ์ตัวเอง เหลือบมองคนข้างตัวแวบหนึ่งก่อนจะเบ้ปากพูดออกมาลอยๆ มันจะรู้สึกดีสักแค่ไหนเชียว ที่ผ่านมาก็แค่เฉยๆ จริงๆนะ ฉันว่าที่ผ่านมาฉันไม่ได้รับความสุขสมจากเรื่องแบบนี้เลย ผู้ชายก็แค่สนใจแต่ตัวเองเท่านั้น อย่าบอกนะว่ายังไม่เคยมีใครทำให้รินรู้สึกดีมาก่อน นิกถามด้วยความสนใจ ดูจากคำถามแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่ใจนักว่าฉันจะบริสุทธิ์อยู่หรือเปล่า นั่นถือเป็นเรื่องที่ดี ผู้ชายเขาใส่ใจเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอ ฉันตอบห้วนๆสายตายังคงจับจ้องไปที่ทีวี ร่างสูงถือโอกาสที่ฉันไม่ตอบโต้อะไรรุนแรง มัวแต่สนใจทีวี ยกอุปกรณ์การทำงานของฉันไปวางข้างเตียง แล้วก็ดึงตัวฉันเข้าไปนั่งตรงกลางระหว่างขาทั้งสองข้างของเขาสองแขนแกร่งโอบรอบตัวฉันจากด้านหลัง นิกจะทำอะไรอ่ะ ลินบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้นิกทำอะไรลิน ฉันร้องพลางดิ้นขัดขืนตัวเองออกจากอ้อมกอดนั้น ไม่ทำครับ แต่ถ้าลินดิ้นอีกก็ไม่แน่นะ พี่ขอกอดลินแบบนี้นะครับคุณดี นิกกระซิบบอกจากด้านหลังสองแขนออกแรงดึงให้ฉันเอนหลังพิงอกกว้างของเขา ฉันถอนหายใจยาวๆ ยอมใจอ่อน เอนหลังพิงเขานิ่งๆแต่โดยดี แต่หนังบนจอทีวีเจ้ากรรมตรงหน้ายังคงเป็นฉากเลิฟซีนอยู่ เรื่องนี้น่าจะมีฉากเลิฟซีนที่ยาวนานที่สุดเลยก็ว่าได้ ฉันยังคงหนีบขาตัวเองแน่นตลอดเวลา ผ่อนคลายนะคะคุณดี ฉันขนลุกสู้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเสียงกระซิบที่มาจากด้านหลัง หรือเพราะเขาซุกหน้าบนต้นคอของฉันกันแน่ แต่ที่แน่ๆมันไม่ทำให้ฉันผ่อนคลายแต่อย่างใด ฉันรู้สึกร้อนรุ่มและปวดร้าวตรงระหว่างขาอย่างรุนแรง นิกอย่า ฉันร้องเรียกร่างสูงเบาๆ เมื่อมือหนาทั้งสองข้างเลื่อนไปมาบนแผ่นท้องแบนราบของฉัน อืม นิกส่งเสียงตอบรับ ตอนนี้ริมฝีปากของเขากำลังสัมผัสคอฉันจากด้านหลัง จากซ้ายไปขวา มือข้างหนึ่งเลื่อนขึ้นมากอบกุมเนินอกนุ่มที่ไร้บราปกคลุม แม้จะเป็นจากด้านนอกของชุดนอน แต่ฉันมั่นใจว่าเขาสามารถสัมผัสกับอกอวบของฉันได้อย่างเต็มไม้เต็มมือ อย่าแปลกใจว่าทำไมไม่มีบรา เพราะตอนนอนฉันไม่ใส่บราค่ะ นิก ฉันหลับตาแน่นตัวเริ่มสั่นเล็กน้อยสองมือของฉันจับข้อมือของเขาไว้แน่น ไม่เกรงนะครับคนดี
นิกเลื่อนมือหนาขึ้นมากอบกุมทรวงอกทั้งสองข้าง ออกแรงเคร้งครึ่งอกอวบอย่างอ่อนโยน ฉันสูดลมหายใจเข้าออกยาวๆ แล้วค่อยๆผ่อนคลายตัวเองมากขึ้น แต่ยังคงหลับตาอยู่ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการนวดหน้าอกแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกดีจริงๆ ฉันเงยหน้าขึ้นเอียงคอไปทางซ้ายโดยไม่รู้ตัว เมื่อนิกก้มลงมาซุกไซซอกคอด้านขวา ลิ้นหอมจังเลยครับ นิกอย่าทำแบบนี้สิ นิกกำลังจะทำให้ลิ้นคลั่ง ฉันยังคงหลับตารับสัมผัสจากเขา สองมือเริ่มเลื่อนลงไปจับต้นขาทั้งสองข้างของชายหนุ่มไว้แน่น ฉันจะไม่ไหวแล้วนะนิก ฉันต้องการมากกว่านี้ มากกว่านี้อีก ฉันได้แต่คิดในใจ ถ้าชอบก็ปล่อยตัวตามสบายนะครับ ปลดปล่อยมันออกมาครับคนดี นิก ไหนบอกว่าจะพิสูจน์ว่าลินมีค่าสำหรับนิกไงล่ะ ฉันถามด้วยเสียงสั่นเครือ เพราะตอนนี้มือหนาข้างขวาเริ่มเลื่อนลงต่ำลูบไล้แผ่นท้องของฉันอีกครั้ง แต่คราวนี้เลื่อนต่ำลงเรื่อยๆไม่หยุด อย่างนั้นแหละเลื่อนลงไปอีกโอ้ยทำไมฉันคิดแต่เรื่องแบบนี้นะ แต่ฉันไม่อยากให้เขาหยุดเลย เรื่องนั้นพี่มีวิธีพิสูจน์หลายวิธีนะครับ ส่วนเรื่องนี้พี่ก็อยากพิสูจน์ให้ลินเห็นว่า ผู้ชายอย่างพี่ใส่ใจความรู้สึกลินนะครับ มือข้างขวาของนิกเริ่มเลื่อนลงไปถึงต้นขาของฉัน เลิกกระโปรงชุดนอนขึ้น มือหนาลูบไหล่ขึ้นมา ฉันรับรู้ได้ถึงความเสียวซ่านจากปลายนิ้วอุ่นๆของเขา นิกได้โปรด อยากให้พี่ทำอะไรครับคนดี อย่าแกล้งลินแบบนี้เลยนะ พี่จริงจังครับ ชอบไหมครับ นิกเงยหน้าขึ้นมาถามฉันที่ตอนนี้นอนแผ่บนเตียงอย่างผ่อนคลาย อืม ฉันตอบเบาๆ ยกมือขึ้นปิดหน้าแดงระเรื่อด้วยความเขิน รู้สึกได้ว่านิกกำลังจ้องมองร่างเปลือยเปล่าของฉันอย่างหิวโหย มันดีมากเลยนิก ไม่เคยมีใครทำให้ฉันสุขสมได้ขนาดนี้เลย ฉันได้แต่ตอบนิกในใจ เอาอีกไหมครับ อยากให้ทำมากกว่านี้อีกไหมครับคนดี ฉันรู้ดีว่าเขาหมายถึงอะไร เขากำลังร้องขอ นิกลินยังไม่พร้อม ฉันไม่รู้ว่าฉันรออะไร หรือกลัวอะไร ฉันแค่รู้สึกว่าฉันยังไม่พร้อมที่จะปล่อยใจตัวเองไปมากกว่านี้ ถึงแม้ว่าอีกใจอยากจะให้เขาลุกล้ำเข้ามามากก็ตาม แต่ฉันยังไม่ได้ตกลงคบกับเขาเลยนะ โอเคครับ นิกตอบเบาๆ พลางหยิบกางเกงชั้นในมาใส่กลับให้ฉัน แล้วลุกเดินไปเข้าห้องน้ำ เขาถอดใจได้ง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ ผู้ชายที่มีผู้หญิงนอนเปลือยกายอยู่ตรงหน้า สามารถอดกลั้นตัวเองได้ขนาดนี้เลยเหรอ อย่างไรก็ตาม ฉันรู้สึกขอบคุณเขาที่เขาทำตามคำร้องขอของฉันที่ฉันขอไม่ให้เขาทำต่อน่ะ อย่างน้อยการที่เขาไม่ขืนใจฉันวันนี้ ก็ทำให้ฉันรู้สึกดีกับเขามากขึ้น ฉันคว้าชุดนอนมาใส่ หยิบรีโมทกดปิดทีวี ตอนนี้ฉันไม่อยากดูอะไรทั้งนั้น นอกจากฉากเลิฟซีนที่แสนจะปลุกเร้าอารมณ์ยาวนานแล้ว หนังเรื่องนี้ไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเลยสักนิด ฉันปรับไฟในห้องให้มืดลง แต่ก็มีแสงพอให้นิกเดินกลับมาที่เตียง นิกไปเข้าห้องน้ำนานจัง ฉันง่วงตาจะปิดแล้วนะ ฉันนอนรอเขาอยู่นาน ร่างสูงก็ยังไม่ออกมาจนฉันพลอยหลับไป ชายหนุ่มยืนมองร่างบางที่กำลังหลับสบายอยู่บนเตียง รอยยิ้มผุดขึ้นมาบนใบหน้า ก่อนจะแทรกตัวใต้ผ้าห่มลงไปนอนข้างเธอ เขาโน้มตัวลงไปจูบหน้าผากของคนที่หลับตาพริ้มอย่างอ่อนโยน วันนี้ปล่อยไปก่อนนะครับ ฝันดีครับคนดีของพี่ บทที่ 21 ฉันตื่นเช้าอีกตามเคย เช้านี้ฉันรู้สึกว่าร่างกายได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ตื่นเต็มตา พลังงานล้นเหลือ ฉันหันไปมองคนที่นอนอยู่ข้างกาย หัวใจเริ่มเต้นรัว นี่เป็นครั้งแรกที่เรานอนด้วยกันหรือเปล่านะ เมื่อคืนเขาเริ่มมาถึงขนาดนั้นแล้วยังอดใจไหวได้ยังไงนะ แต่ดีจังเลย อย่างน้อยเขาก็ยังฟังฉันอยู่บ้าง ฉันยิ้มบางๆ นิกลืมตาขึ้นสบตากับฉัน อรุณสวัสดิ์ครับคนดี เขายิ้ม ยกมือขึ้นมาลูบแก้มฉัน อรุณสวัสดิ์ ฉันยิ้มตอบ หลับสบายไหมครับ นิ้วเรียวของเขาลูบไล้ใบหน้าของฉัน สบายมากเลยนิกล่ะ
นอนข้างลินแบบนี้ผ่อนคลายหลับสบายกว่านอนคนเดียวอีกครับจริงอ่ะปกติหลับยากเหรอมัวแต่คิดถึงเรื่องงานสมองแล่นก่อนนอนอะไรทำนองนั้นน่ะว่าแต่ลินลุกไปเข้าห้องน้ำก่อนเถอะหลังจากที่นิกจูบหน้าผากฉันเบาๆฉันก็ลุกไปทำธุระส่วนตัวเราเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมฝากสัมภาระไว้ที่ล็อกเกอร์ในสถานีรถไฟแล้วขึ้นรถไฟเพื่อไปยังเมืองปิซ่าที่อยู่ทางตะวันตก ห่างจากเมืองฟลอเรนซ์ประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆตั๋วรถไฟไม่จำเป็นต้องจองล่วงหน้า เดินไปซื้อที่สถานีได้เลย เมื่อไปถึงสถานีรถไฟเมืองปิซ่า ก็เดินตามฝูงชนออกไปไม่ไกลมาก ก็ไปถึงจัตุรัสแห่งปาฏิหาริย์หรือ The Square of Miracles ซึ่งเป็นที่ตั้งของอาสนวิหาร หอศีล หอระฆัง สุสานและพิพิธภัณฑ์ หอระฆังก็คือหอเอนเป้าหมายหลักของการมาเยือนที่เมืองนี้ของทุกคนนั่นเอง ว้าวสวยสะกดสายตามากเลยนิกฉันตื่นตะลึงเมื่อเดินผ่านรั้วเข้ามายังบริเวณจัตุรัสด้านในจัตุรัสนี้แตกต่างจากด้านนอกราวฟ้ากับดิน ยังมีเวลาอีกนิดไปถ่ายรูปด้านหน้ากันก่อนนะชายหนุ่มบอกเขาเดินนำฉันไปยังหอเอนที่อยู่อีกด้านของประตูทางเข้าเราต้องไปทำอะไรกันต่อเหรอฉันร้องถามในขณะที่เดินตามร่างสูงสายตายังคงจดจ่ออยู่กับอาสนวิหารที่มีขนาดใหญ่โตตรงหน้าขึ้นไปบนหอเอนไงครับไม่อยากขึ้นไปเหรอฮะขึ้นได้เหรอมันต้องจองก่อนนี่เมื่อวานลินเช็คแล้วมันเต็มแล้วนะอะไรกันไม่ทำการบ้านมาก่อนหรอครับอย่าบอกนะว่านิกจองมาแล้วน่ะแน่นอนอีกครึ่งชั่วโมงก็ไปต่อคิวเข้าได้เลยเห็นความสำคัญของการมีพี่มาด้วยหรือยังครับโหยนิกอ่ะฉันทำหน้างอใส่นิกก่อนจะหันไปเห็นสิ่งก่อสร้างสูงๆด้านหน้าว้าวหอเอ็นเมืองพิซซ่าหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกที่ใช้เวลาสร้างกว่า200 ปีไม่คิดว่าจะเอ็นขนาดนี้พอมาเห็นของจริงนี่มันเอ็นจนน่ากลัวเลยนะเนี่ยเรายืนอยู่ตรงหน้าหอเอ็นที่นักท่องเที่ยวหลายคนกำลังพยายามทำท่าทางแปลกๆเพื่อถ่ายรูปหลายคนพยายามยืนเอ็นตัวให้เอียงล้อไปกับหอเอ็นหรือยกมือขึ้นทำเหมือนกำลังพยุงหอเอ็นบางคนก็เอากรวยไอศกรีมมาถือน่าจะจัดเฟรมให้หอเอ็นอยู่บนกรวยกลายเป็นไอศกรีมหอเอ็นพิซซ่าเช้านี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะร่างสูงที่ทำหน้าที่เป็นตากล้องจำเป็นให้กับฉันก็พยายามหามุมเพื่อหลบเลี่ยงคนอื่นๆไม่ให้อยู่ในเฟรมรูปมากนักเมื่อถึงเวลาเราก็ไปฝากของและเข้าหอเอ็นซึ่งต้องเดินขึ้นบันไดประมาณ300 ขั้นเพื่อไปชมวิวชั้นบนสุดลินรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับหอเอ็นนี่นิกถามระหว่างที่เราทั้งคู่กำลังเดินขึ้นบันไดไม่รู้เลยรู้แค่เป็น1 ใน 7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกตามหนังสือสมัยเรียนมัธยมรู้แค่ว่ามาอิตาลีแล้วก็ต้องมาดูหอระฆังนี่น่ะถึงแม้จะสูงไม่กี่ชั้นแต่แบ่งการสร้างเป็น3 ช่วงนะช่วงแรกสร้างไป3 ชั้นต้องหยุดเพราะเมืองปิซ่าเข้าสู่ภาวะสงครามหลังจากนั้นเขาก็เริ่มสร้างต่อช่วงที่2ตอนนั้นหอได้เริ่มเอนไปนิดนึงแล้วแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นมาเห็นกันในช่วงที่เริ่มสร้างช่วงที่2ไปแล้วแต่สถาปนิกเขาก็ยังยืนยันว่าสร้างต่อได้ทำไมล่ะก็ตอนนั้นมันยังเอนไม่เยอะไงทุกๆ20 ปีหอจะเอนไปประมาณ1 องศานี่ก็เอนไปเรื่อยๆนะตอนนี้น่าจะประมาณ13 องศาแล้วเราทำนายกันว่าประมาณปี 2,200 หออาจจะเอนจนรับน้ำหนักไม่ไหวพังลงมาได้แล้วตอนนี้ที่เราขึ้นมาด้านบนนี่ยังปลอดภัยดีใช่ไหมไม่ใช่ว่าขึ้นไปเพิ่มน้ำหนักแล้วหอก็เอนพังลงมาเลยนะปลอดภัยน่ะไม่ต้องคิดมากใกล้ถึงละไปชมวิวเมืองปิซ่ากันดิกบอกพลางจับมือฉันเดินขึ้นบันไดที่ยังเหลืออีก100 กว่าขั้นใกล้ถึงแล้วงั้นเหรอค่ะไม่พูดตั้งแต่ตอน10 ขั้นแรกเลยล่ะบนยอดของหอเอนมีระฆังอยู่หลายลูกมีระเบียงให้ออกมาชมวิวด้านนอกแน่นอนว่ากั้นด้วยโครงเหล็กแน่นหนาไม่ให้ใครตกลงไปได้มองออกไปก็จะเห็นตึกเมืองปิซ่าที่สร้างด้วยอิฐหรือปูนที่คุมโทนสีน้ำตาลหลังคาสีแดงมีความสูงเท่าๆกันแซมด้วยต้นไม้สีเขียวประปรายด้านล่างบริเวณจัตุรัสคลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวที่กำลังถ่ายรูปกันอยู่เราใช้เวลาอยู่บนหอเอนไม่นานก็เดินลงมาเพื่อไปชมอาสนวิหารด้านในอาสนวิหารเต็มไปด้วยงานศิลปะที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นภาพวาดบนผนังและบนเพดาน
รวมไปถึงงานปั้นที่ลงรายละเอียดยิบย่อยราวกับของจริง อยากเดินเล่นในตัวเมืองไหมครับ แต่บอกก่อนนะว่าไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจ ไม่อ่ะ ร้อนเกินไป ไม่น่าเชื่อว่าเดือนตุลาแล้วยังร้อนได้ขนาดนี้ ลินอ่านรีวิวมาว่าปิซ่าเป็นเมืองเล็กๆ ทุกคนมาที่นี่ก็เพราะหอเอน เมื่อกี้ตอนเดินมาลินสังเกตแล้วว่ามันไม่มีอะไรจริงๆ เรามีโปรแกรมไปไหนกันต่อไหม งั้นนั่งรถไฟกลับไปฟลอเรนซ์ไปเอากระเป๋า แล้วก็นั่งรถไฟไปเซียนากันละกัน ไปถึงที่นั่นน่าจะเย็นพอดี เซียนามีอะไรดีเหรอ พูดง่ายๆก็คือเป็นเมืองโรแมนติกไม่แพ้ฟลอเรนซ์เลยครับ ไปถึงแล้วจะรู้สึกได้ นิกพาฉันขึ้นรถไฟกลับไปที่ฟลอเรนซ์เพื่อไปเอากระเป๋าสัมภาระจากล็อกเกอร์ จากนั้นก็นั่งรถไฟต่อไปยังเมืองเซียนา คนบนรถไฟก็ยังแน่นเหมือนทุกครั้ง แต่อย่างน้อยเราก็สามารถซื้อตั๋วที่มีที่นั่งติดกันได้ สรุปว่าวันนี้น่าจะต้องใช้เวลาอยู่บนรถไฟทั้งวันสินะ ปกติเขาจะจัดวันเดย์ทริปนะ เป็นฟลอเรนซ์ไปปิซ่าแล้วก็ต่อไปลูค่า แล้วค่อยกลับไปฟลอเรนซ์กันนะ อย่างที่เห็นปิซ่าไม่มีอะไรมาก นักท่องเที่ยวเยอะเกินไป ลูค่าจะออกแนวชิลๆมากกว่า และทำไมเราไม่ไปลูค่ากันล่ะ ก็ถ้าไปลูค่าคืนนี้เราก็ต้องนอนที่ฟลอเรนซ์กันอีกคืนนะสิ คืนนี้พี่อยากไปนอนที่เซียนามากกว่า เอาหน่าเซียนาสวยกว่าลูค่าเยอะ รับรองไม่ผิดหวัง ทำไมไกด์จัดทริปตามใจตัวเองแบบนี้ล่ะ มันต้องตามใจลูกทัวร์ไม่ใช่หรอ แล้วแบบนี้คือนิกเคยไปมาหมดทุกที่แล้วเหรอ ใช่ครับ ไปกับกลุ่มเพื่อนสมัยเรียนน่ะ พี่ชอบเซียนานะ รู้สึกว่าถ้าไปกับแฟนน่าจะโรแมนติกมากกว่า เราไม่ใช่แฟนกันซะหน่อย พี่ขอแล้วไง ถาม3 รอบเลยนะ ลินเป็นแฟนพี่แล้ว ลินจะขอพี่เป็นแฟนเมื่อไหร่ก็ได้นะ จะเป็นแฟนกันมันก็ต้องเห็นด้วยทั้ง2 ฝ่ายสิ อย่ามามั่วนะ โอเคครับ ยังไม่ใช่ก็ได้ แต่ถ้าดูจากเหตุการณ์เมื่อคืน น่าจะพิสูจน์ได้ว่าเราเป็นมากกว่าพี่น้องกันแล้วใช่ไหมครับอ้อย ชายหนุ่มร้อง ฉันอดยกมือตีขึ้นที่แขนของเขาอย่างแรงไม่ได้ แต่จริงๆ ฉันก็รู้ว่ามันไม่ได้สะทกสะท้านเขาหรอก เขาแค่ร้องให้มันดูสมจริงเท่านั้นเอง ทำไมเขาต้องพูดถึงเรื่องเมื่อคืนด้วยนะ แค่นี้ก็อายจนไม่อยากสบตาเขามาทั้งวันแล้ว ทุกครั้งที่มองหน้าเขา ฉันก็คิดถึงเรื่องเมื่อคืนตลอดเลย เบาๆกับพี่หน่อยสิครับคนดี ทำพี่เจ็บ เดี๋ยวคืนนี้เราไม่ได้กินพิซซ่ากันนะครับ นิกก็รู้นี่ว่าลินไม่ชอบกินพิซซ่า มาถึงซีเอนาทั้งทีมันเป็น to do list นะครับ ลองหน่อยนะ รับรองจะติดใจ นิกยิ้มกรุ้มกริ่มให้ฉัน มันเป็นพิซซ่าแบบไหนกันนะ ทำไมดูลึกลับจัง ฉันว่ามันน่าระแวงยังไงก็ไม่รู้ ก็แบบที่ต้องมากินกับแฟนเท่านั้นไง มันถึงได้พิเศษยังไงล่ะครับคนดี นิกยิ้มกว้าง เขายกมือลูบผมฉันเบาๆ ตอนที่ 22 เรามาถึงเซียนาตอนเกือบ4 โมงเย็น นิกพาฉันเข้าเช็คอินที่โรงแรมที่เขาจองไว้ เป็นโรงแรมที่ตัวตึกมีขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ในย่านเมืองเก่าของเมืองเซียนา ด้านหน้าโรงแรมรายล้อมไปด้วยสวนหย่อมสีเขียวขจี โต๊ะและม้านั่งวางอยู่2-3 ชุดกลางสวน ให้แขกได้มานั่งพักผ่อนหย่อนใจ ด้านข้างมีน้ำพุขนาดกลางที่กำลังพวยพุ่งระยิบระยับรับแสงแดดยามบ่าย ดูจากภายนอกแล้วดูเหมือนพระราชวังเลยทีเดียว พาลาโซนี่แปลว่าพาเลสใช่ไหม ฉันมองป้ายชื่อโรงแรมแล้วถามคนข้างตัว ใช่ครับ และโรงแรมนี้ก็เป็นวังเก่าด้วยนะ ชายหนุ่มหันมาบอกฉันแล้วเดินนำเข้าไปในตัวอาคาร โอ้โห นี่เราได้พักวังเก่าเหรอเนี่ย ยังกับเป็นเจ้าหญิงเลยนะ ฉันเดินตามเข้าไป หันซ้ายหันขวามองการตกแต่งภายในตัวอาคาร มันไม่ได้ฟู่ฟ้าอลังการอย่างที่ฉันจินตนาการไว้ ฉันสังเกตได้ว่า ตัวโครงสร้างของอาคารออกแนวไปทางคลาสสิกโบราณ ส่วนเฟอร์นิเจอร์และการตกแต่งภายในเน้นดูหรูหราแบบอบอุ่นมากกว่า ก็สวยไปอีกแบบนะ ดูเหมือนวังเก่าสไตล์ยุโรป นิก ด้านหลังโรงแรมนี่วิวสวยสุดยอดไปเลย ฉันร้องด้วยความตกตะลึงเมื่อก้าวเข้ามาในห้องพัก ฉันวิ่งไปที่อีกฝั่งของห้องพัก ที่มีหน้าต่างบานใหญ่สูงติดเพดานเปิดกว้างอยู่ เผยให้เห็นวิวโล่งสุดลูกหูลูกตาทางด้านหลังของโรงแรม ที่ไม่มีตึกสูงใดๆบดบังทัศนียภาพ จะเรียกให้ถูกก็คือ
ด้านหลังเป็นเนินเขาที่ลดระดับลงไปทำให้เห็นหลังคาบ้านเรือนสีแดงอิฐเรียงรายอยู่ด้านล่างชัดเจนนิกวางสัมภาระแล้วเดินมาที่ริมหน้าต่างโอบกอดฉันจากทางด้านหลังชอบไหมครับคนดีเขากระซิบข้างหูฉันอีกแล้วค่ะขนลุกไปหมดชอบสิฉันตอบเบาๆและดิ้นขัดขืนเล็กน้อยร่างสูงกลับกระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้นไม่ดิ้นสิครับถ้าชอบก็ขอรางวัลให้พี่หน่อยนะไม่พูดเปล่าร่างสูงก้มหน้าซุกไซซอกคอฉันอย่างมัวเมาฉันขนลุกชันรู้สึกอ่อนเปลี้ยขาสองข้างเริ่มไร้เรี่ยวแรงนิกไม่เอาน่ายังสว่างอยู่เลยไปเดินเล่นในเมืองกันนะฉันโน้มน้าวเขาด้วยคำพูดที่ช่างสวนทางกับร่างกายที่ตอนนี้ไม่ขัดขืนเขาแต่อย่างใดร่างสูงจูบต้นคอฉันฟอดใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนจะเงยหน้าขึ้นอย่างเสียดายเดี๋ยวถ้ามืดแล้วค่อยมาต่อนะครับลินไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะหน่อยแต่พี่หมายความว่าอย่างนั้นแหละครับไปเดินเที่ยวกันนิกโอบไหล่ฉันและออกแรงผลักฉันเบาๆให้เริ่มก้าวเดินเซียนาหรือเซียนาเป็นเมืองที่ตั้งอยู่บนเนินเขาในศตวรรษที่13นับว่าเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะและสถาปัตยกรรมเคียงคู่มากับเมืองฟลอเรนซ์ตอนนี้เมืองได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์กรยูเนสโกเรียบร้อยแล้วส่งผลให้ในโซนของเมืองเก่าจะไม่อนุญาตให้ขับรถยนต์ที่ไม่มีใบอนุญาตขับเข้ามาทำให้บรรดานักท่องเที่ยวต่างเดินเล่นชมเมืองได้อย่างสบายใจเราจะไปไหนกันก่อนหรอเหมือนทุกเมืองครับมหาวิหารดูโอโมนิกตอบสั้นๆเขาเดินจูงมือฉันอยู่เราเดินลัดเล้อไปตามซอกตึกต่างๆอย่างรวดเร็วไม่นานนักตรงหน้าของฉันก็ปรากฏสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่โออาตระการตาไปด้วยหินอ่อนสีชมพูสลับขาวและเขียวเข้มจนดูเหมือนเป็นสีดำแกะสลักได้สวยงามสไตล์โกธิกแต่ให้ความรู้สึกอ่อนช้อยสไตล์เซียนามันสวยจนไม่อยากกระพริบตาเลยทีเดียวและแน่นอนว่าต้องมีนักท่องเที่ยวมากมายยืนออกันอยู่ที่นี่บางก็กำลังถ่ายรูปกับมหาวิหารบางก็ยืนต่อแถวเพื่อเข้าวิหารแต่แถวที่ยาวที่สุดดูเหมือนจะเป็นแถวสำหรับซื้อตั๋วเพื่อเข้าวิหารเรื่องแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือนิกจองตั๋วสำหรับเราสองคนเอาไว้แล้วนั่นเองค่ะดังนั้นเราจึงต่อคิวไม่นานก็ได้เข้าชมด้านในตัวมหาวิหารสุดอลังการนี้ด้านนอกว่าสวยแล้วด้านในสะกดสายตายิ่งกว่าจริงๆแล้วมหาวิหารทุกที่ก็จะสร้างแบบเน้นความอลังการในแบบของตัวเองโดยเฉพาะเพดานภาพวาดฝาผนังและงานประติมากรรมต่างๆแต่ที่นี่เห็นจะแตกต่างออกไปนอกจากเสาต่างๆจะทำด้วยหินอ่อนสีขาวตัดกับสีดำเหมือนทางม้าลายแล้วพื้นของวิหารยังประดับประดาไปด้วยโมเสกที่ทำจากหินอ่อนสีต่างๆมาประกอบเรียงกันเป็นรูปภาพขนาดใหญ่มากกว่า50รูปเรียกว่าสวยตั้งแต่เพดานยันพื้นเลยทีเดียวโชคดีนะที่มาช่วงนี้ปกติเขาจะปูพรมปิดไว้บางส่วนเป็นทางเดินเปิดหมดในช่วงเดือนสิงหาถึงตุลานิกบอกฉันเหม่อได้ยินและรับรู้สิ่งที่เขาพูดแต่ไม่ได้ตอบอะไรเป็นอะไรไปเงียบเชียวเหนื่อยเหรอครับกำลังซึมซับความสวยงามของที่นี่อยู่สวยมากจะเอาตาไปวางไว้ตรงไหนก็สวยไปหมดฉันทำหน้าเหมือนกำลังล่องลอยอยู่ในความฝันร่างสูงยิ้มเย้าให้กับท่าทางเหมือนเด็กน้อยนั้นฉันบอกได้เลยว่าถ้าใครรักงานศิลปะและประติมากรรมต่างๆที่นี่คือสวรรค์จริงๆแล้วเอาฉันมาปล่อยที่นี่ทั้งวันก็ยังได้แค่เดินไปเดินมาชมงานศิลปะในวิหารก็กินเวลาชั่วโมงกว่าไปแล้วแต่เราต้องเร่งกันหน่อยเพราะตอนนี้ค่อนข้างเย็นแล้วนิกพาฉันเข้าไปในห้องโถงห้องสุดท้ายห้องโถงนี้ทำเอาฉันตกตะลึงอีกครั้งฉันต้องปรับอารมณ์จากการชมศิลปะสีขาวดำน้ำตาลด้านนอกมาห้องนี้มีรูปวาดต่างๆอัดแน่นอยู่ทุกตารางนิ้วและรูปวาดเหล่านั้นมีสีสันสดใสที่เข้มข้นน่าอัศจรรย์ใจดึงดูดสายตาผู้มาเยือนทุกคนนิกลินขออยู่ห้องนี้นานๆได้ไหมอยากเก็บทุกรายละเอียดเลยฉันพูดราวกับเพ้อฝันสายตาจับจ้องอยู่บนเพดานก็ได้อยู่นะถ้าลินไม่อยากลงไปดูห้องใต้ดินนะยังมีอะไรให้ดูอีกเหรอเนี่ยลินอยู่ที่นี่ได้ทั้งวันไม่เบื่อเลยนะ
น่าเสียดายที่มาเย็นไปหน่อย เอาไว้รอบหน้าเรามาที่นี่อีกก็ได้นะครับ ฉันจับจองพื้นที่ที่มั่นใจว่าไม่เกะกะใคร ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วแหงนหน้าขึ้นไปมองงานศิลปะที่วิจิตรงดงามตั้งแต่เพดานยันฝาผนังรอบห้องอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะตัดสินใจเดินไปเยี่ยมชมส่วนอื่นๆของมหาวิหารนี้ต่อไป เราเดินกันต่อไปถึงน้ำพุฟอนเต้ไกอาหรือ Fountain of Joy น้ำพุที่ดูคล้ายๆกับอ่างน้ำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าทำจากหินอ่อน แน่นอนว่ารอบๆประดับประดาไปด้วยงานประติมากรรมสวยงาม นิกบอกว่าบริเวณนี้เป็นจุดสิ้นสุดของระบบท่อประปาที่นำน้ำสะอาดเข้าสู่ใจกลางเมือง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ ซึ่งใช้งานกันมายาวนานถึง 500 ปีเลยทีเดียว นิกพาฉันเดินลัดลานกว้างไปยังฝั่งตรงข้ามเพื่อทานมื้อเย็น และด้วยความที่ฉันไม่ค่อยสันทัดอาหารอิตาลี เราก็เลยได้กินสเต็กกัน แต่ไหนบอกจะกินพิซซ่ากันไง ทำไมมาจบที่สเต็กเฉยเลย ตกค่ำเมืองซิเอนาที่คลาคร่ำไปด้วยผู้คน ก็เริ่มเรืองรองส่องสว่างไปด้วยแสงไฟสีเหลืองนวล เมื่อกระทบกับบรรดาตึกสูงๆโทนสีน้ำตาล ก็ทำให้ทั้งเมืองแทบจะกลายเป็นสีทองอร่าม ลานกว้างที่เราเดินลัดล้อกันมาเมื่อกี้ คือจัตุรัสกลางเมือง Piazza del Campo จัตุรัสยุคกลางที่สมบูรณ์ที่สุดในยุโรป ลานหินอ่อนโค้งคล้ายเปลือกหอย มีพื้นลาดไปยังจุดศูนย์กลางว่าดูแปลกแล้ว ผู้คนมากมายนั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่บนพื้นจนเต็มลานไปหมด ทำฉันประหลาดใจยิ่งกว่า บรรยากาศตอนนี้ดูชิลและโรแมนติกมากๆ มากกว่าฟลอเรนซ์ซะอีก นิกพาฉันมายังพื้นที่ว่างบนลานกว้าง ก่อนจะนั่งลงบนพื้น และดึงฉันให้นั่งลงบนตักเขาลำแขนแกร่งโอบกอดฉันอีกครั้ง นิกไม่เอาหน่าคนเยอะแยะ ท่านี้มันเหมือนจุดเริ่มต้นเมื่อคืนนี้เลยนะ ไม่ต้องเขินหรอกครับ เรื่องปกติไม่มีใครสนใจเราเลยเห็นไหม ชายหนุ่มพูดพลางแกะถุงขนมในมือ ฉันมองไปรอบๆที่เต็มไปด้วยผู้คนหลากหลายวัย นั่งคุยกันอย่างออกรถ มีทั้งมาเป็นคู่และมาเป็นกลุ่ม บางก็มีอาหารและไวน์มานั่งจิบ ราวกับมาปิกนิก และอย่างที่นิกบอก ไม่มีใครสนใจใคร แม้แต่โทรศัพท์มือถือก็ไม่มีใครหยิบขึ้นมาถ่ายรูปเลย ลองชิมเค้กนี่ดูครับ ปันฟอร์เต้ ขนมท้องถิ่นของเมืองเซียนาเป็นฟรุตเค้กที่โรยด้วยไอซิ่ง นี่ซื้อมาจากร้านที่เป็นต้นตำรับเลยนะ ฉันรับฟรุตเค้กที่ถูกแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ พอดีคำเข้าปาก มันเป็นเค้กที่เนื้อนุ่มแทรกด้วยเนื้อผลไม้ กลิ่นหอมละมุนมาก ฉันกินหมดอย่างรวดเร็ว แล้วหันไปจ้องหน้านิกกระพริบตาปริบๆเพื่อขออีกชิ้น มองแบบนี้อยากกินอีกหรอครับคนดี นิกยิ้ม เขาหรี่ตาเล็กน้อยก่อนจะหยิบเค้กขึ้นมาอีกชิ้น ถ้าอยากกินก็มาเอาไปเลยครับ พูดจบเขาก็ส่งเค้กชิ้นนั้นเข้าปากตัวเองคาบไว้ครึ่งหนึ่ง ส่งสายตาท้าทายให้ฉันมางับเอาอีกครึ่งหนึ่งไป ทำท่าแบบนี้จะหลอกจูบฉันอีกแล้วสินะ ทำไมชอบอ่อยแบบนี้ล่ะ ได้สิ ฉันยิ่งเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่ด้วย คิดแล้วก็ส่งยิ้มมุมปากให้กับสายตาท้าทายของร่างสูง ก่อนจะโน้มตัวไปรับเค้กจากปากเขาอย่างว่าง่าย ริมฝีปากของเราประกบกันในระหว่างที่กำลังเคี้ยวเค้กหวาน ท่ามกลางความเคลื่อนไหวของผู้คนรอบตัว สองสายตาประสานกันเนิ่นนานราวกับเวลาของทั้งคู่กำลังหยุดเดิน ร่างสูงใช้โอกาสนี้กอดรัดฉันแน่นขึ้น มือข้างหนึ่งรั้งเอวฉัน ส่วนอีกข้างหนึ่งประคองศีรษะฉันไว้ แล้วเริ่มลุกล้ำเข้ามาในปากของฉันอย่างหนักหน่วง ฉันเคลิ้มปล่อยตัวปล่อยใจไปกับทุกจังหวะของเขาในเวลานี้ ในขณะที่อารมณ์วาบหวามในร่างกายฉันก็ปะทุจนแทบจะควบคุมไม่อยู่ ตอนที่ 23 ตอนนี้เราอยู่ในห้องพักที่โรงแรม สติของฉันเหมือนจะหลุดหายไปชั่วขณะ ฉันกลับมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ฉันจำได้ว่าเรานั่งจูบกันอยู่นานที่จัตุรัสกลางเมืองท่ามกลางผู้คนมากมาย แล้วจู่ๆนิดก็ฉุดฉันให้ลุกขึ้น เดินจูงมือนำทางกลับมาที่โรงแรมอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางที่เดินลัดล้อซอกตึกกลับมา เราก็ยังกอดจูบกันอยู่หลายรอบ และฉันก็ได้สติกลับมา นิกยังคงจูบฉันอย่างดูดดื่มเมื่อเรามาถึงที่ห้อง ฉันรู้สึกได้ว่าเขาไม่สามารถควบคุมตัวเองได้อีกแล้ว
ตอนนี้มีเพียงแค่ฉันที่ต้องตัดสินใจว่าจะบอกให้เขาหยุดหรือไม่ นิกไม่เอาน่ะฉันอู้อี้พยายามพูดแทรกในขณะที่เขากำลังประกบปากฉันอยู่ ร่างสูงสบตาฉัน ในตาสีนินทรงเสน่ห์กำลังอ้อนวอนให้ฉันตอบรับเขา อย่ามองฉันแบบนี้สินิก ฉันเองก็ต้องการนายเหมือนกัน แต่ฉันต้องห้ามใจตัวเองไว้ ลิน มากินพิซซ่าไนท์กันเถอะครับ ไหนหรอพิซซ่า เราไม่ได้ซื้อมาซะหน่อย ฉันขมวดคิ้ว เขาดึงฉันไปนั่งลงบนเตียง ลินเคยดูละครไทยเรื่องบุพเพสันนิวาสไหมครับ เอ้า แล้วเกี่ยวอะไรกับละครล่ะเนี่ย เคยสิ ออกจะดัง งั้นลินก็รู้จักการโลสำเภาใช่ไหมครับ อ่า ก็รู้จักแหละ ใครดูละครเรื่องนี้แล้วไม่รู้จักบ้างล่ะ แล้วมันเกี่ยวกันยังไงล่ะเนี่ย ร่างสูงยิ้มเล็กน้อยก่อนจะเฉลยออกมา อยุธยามีโลสำเภาฉันใด อิตาลีก็มีพิซซ่าไนท์ฉันนั้นครับ ฉันได้ยินแล้วก็อ้าปากค้าง เดี๋ยวนะ ขอลำดับความเชื่อมโยงแป๊บหนึ่ง ถ้าลินไม่ชอบกินพิซซ่า งั้นลินมาเป็นพิซซ่าให้พี่กินนะครับคนดี นะครับ เสียงออดอ้อนของเขาทำฉันใจอ่อนระทวย เขารั้งตัวฉันเข้าไปจูบอย่างลึกล้ำดูดดื่มอีกครั้ง และก็เหมือนทุกครั้ง ฉันชอบสัมผัสของเขา ฉันไม่สามารถขัดขืนสิ่งที่เขาทำได้เลย นิกใช้2 มือปลดเปลื้องอาภรณ์ของฉันออกอย่างรวดเร็ว ในระหว่างที่ปากของเรายังคงประกบกันอยู่ ก่อนจะผลักตัวฉันให้ล้มลงนอนบนเตียง เขาขยับตัวมาคร่อมฉันไว้ โน้มหน้าลงมาพรมจูบสุขใสที่ซอกคอขาวของฉัน 2 มือที่กอบกุมอกอวบเริ่มบีบเค้นอย่างมัวเมา เขาเลื่อนลงมางับยอดปทุมฐานในขณะที่ฉันแอนตัวยกทรวงอกขึ้นรับสัมผัสนั้น แล้วส่งเสียงครางเบาๆอย่างพึงใจ ฉันเสียวซ่านไปทั้งตัว แบบนั้นแหละที่รัก ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน ราวกับเขารับรู้ความคิดของฉัน นิกใช้2 นิ้วเปิดทางช่องทางรักของฉันอยู่ช่วงหนึ่ง ก่อนจะขยับแก่นกายสอดแทรกเข้ามาในตัวฉัน และเริ่มขยับเข้าออกอย่างเร่าร้อน 2 ร่างสอดประสาทเป็นหนึ่งเดียวกัน นิกหยุดพักหายใจ เขาฉุดมือฉันให้ลุกไปที่หน้าต่างบานใหญ่ที่เปิดอ้าไว้ ไม่สนใจเลยสักนิดว่าจะมีใครเห็นหรือได้ยินเสียงของเรา และที่สำคัญ ตอนนี้ฉันกำลังเปลือยอยู่ เบื้องหน้าของฉันตอนนี้ระยิบระยับไปด้วยแสงไฟสีเหลืองนวลจากบ้านเรือนด้านล่าง ตัดกับท้องฟ้ายามค่ำคืนที่มืดมิด ลมเย็นปะทะใบหน้าฉัน แต่ร่างกายฉันร้อนเผาราวกับถูกไฟเผา เม็ดเหงื่อผุดขึ้นทั่วร่าง หัวใจฉันเต้นโครมครามไม่เป็นจังหวะ มันตื่นเต้นสุดๆ ราวกับว่าฉันกำลังร่วมรักกลางแจ้งยังไงอย่างนั้น พี่ขอโทษนะครับลิน โกรธพี่หรือเปล่าครับคนดี เขาถามฉันเสียงละห้อย หลังจากผ่านกิจกรรมเหงื่อท่วมตัวในห้องนอนและห้องน้ำ ตอนนี้เราทั้งคู่นอนกอดกันอยู่บนเตียง นิกคิดว่ายังไงล่ะ โถใครจะโกรธลงล่ะพ่อคุณ ฉันยอมเองทั้งนั้นแหละ เล่นเล้าโลมฉันสไลด์เรี่ยวแรงขัดขืนขนาดนั้น ลินไม่โกรธพี่หรอก ลินรักพี่จะตาย ตอนนี้เราคบกันแล้วนะครับ ชายหนุ่มทึกทัก กอดคนในอ้อมแขนแน่นขึ้น ไม่สิคบอะไร ลินไม่ได้ตกลงซะหน่อย ลินบอกแล้วไงว่าจะเป็นแค่พี่น้อง พี่น้องหน้าท้องชนกันน่ะเหรอลิน ลินเป็นของพี่แล้วนะ พี่ไม่ปล่อยให้ลินไปไหนหรอกนะ หน้าท้องชนกันแล้วยังไงล่ะ ฉันยังไม่อยากเป็นแฟนนี่นาฉันคิดในใจ ลินก็ไม่ได้บอกว่าจะไปไหนนี่ แค่ยังไม่พร้อมเป็นแฟนเท่านั้นเอง หรือพี่ยังแสดงให้ลินเห็นไม่มากพอ ว่าพี่ไม่ได้เห็นลินเป็นแค่น้องสาว เดี๋ยวพี่แสดงให้ดูอีกรอบนะ ชายหนุ่มพูดพลางขยับตัวขึ้นมาคร่อมฉันอีกครั้ง ไม่ต้องเลยนิก ลินเหนื่อยแล้ว ฉันร้องห้าม ใช้2 มือดันอกแกร่ง จริงๆ คือแต่ว่าเฉยๆแหละ ฉันไม่มีแรงแม้แต่จะออกแรงดันเขาเลยสักนิด ทำไมลินถึงไม่อยากเป็นแฟนกับพี่ล่ะครับ คำถามนี้ทำให้ฉันสูดหายใจลึก กลั่นกรองความรู้สึกของตัวเอง ไม่ใช่ไม่อยากนะนิก ถ้านิกถามลินก่อนหน้านี้ ลินตกลงทันทีเลยรู้ไหม แต่พอมีเวลาอยู่กับตัวเอง ได้คิดทบทวน
ลินคิดว่าเราไม่เจอกันนาน10 กว่าปี ลินอาจจะเปลี่ยนไป ไม่ใช่ผู้หญิงแบบที่นิกอยากได้ก็ได้ ลินไม่อยากผูกมัดนิกด้วยคำว่าแฟน มันเร็วเกินไป นิกเองก็ยังเคยพูดว่ากลัวว่าเราจะไปกันไม่รอดนี่ ลินอยากจะค่อยเป็นค่อยไป อยากให้นิกแสดงให้ลินเห็นว่าลินมีค่าสำหรับนิกจริงๆ ค่อยๆจีบกันเรียนรู้กันเหมือนคู่รักคู่อื่นๆ นิกเข้าใจลินไหม ก็พอเข้าใจได้นะครับ นี่พี่ต้องมาเริ่มจีบลินใหม่แล้วเนี่ยทำไมอ่ะ ยากไปหรอ แต่จริงๆนิกก็ไม่เคยจีบลินเลยนะนิกก็ข้ามขั้นตอนไปเลยเนี่ย ในเมื่อเรารักกันทำไมต้องทำให้เป็นเรื่องยากด้วยล่ะครับ ก็ให้ลินเล่นตัวสักนิดเถอะนานะนิกนะลินอยากเห็นสกิลการจีบสาวของนิกด้วยว่าจะแพรวๆแค่ไหน ฉันเริ่มอ้อนเขาบ้าง พี่ไม่เคยจีบใครนะครับแหมค่ะเชื่อค่ะเพราะคนหล่อ จะบอกว่าที่ผ่านมามีแต่ผู้หญิงเดินเข้ามาเสนอให้เองงั้นสิชายหนุ่มหัวเราะให้กับคำพูดฉันเบาๆพร้อมกับยกมือขึ้นลูบหัวฉันแต่ก็ไม่เคยมีใครเข้ามาในใจพี่ได้นะครับคนดี เช้าวันรุ่งขึ้นเราตื่นแต่เช้าเพื่อไปเก็บพิพิธภัณฑ์ที่เหลือให้ครบขอไม่เล่าต่อละกันว่าไปไหนมาบ้างเพราะจะมีแต่คำว่าสวยสวยสวยและสวยเท่านั้นฉันชอบที่นี่และก็อย่างที่นิกพูดไว้ไปซีเยนาต้องไปกับคนที่รักจริงๆนั่นแหละในช่วงบ่ายเรานั่งรถไฟกลับฟลอเรนซ์ก่อนจะนั่งยาวไปถึงสนามบินเพื่อไปขึ้นเครื่องบินกลับกรุงโรม สรุปว่ามิชชั่นคอมพลีทหมดเลยนะเนี่ยนิกพูดพึมพำกับตัวเองมิชชั่นอะไรเหรอก็ทำสิ่งที่ต้องทำเมื่อมาถึงแคว้นทัสคานียังไงล่ะอ้อที่เคยพูดถึงอะนะมันมีอะไรบ้างล่ะกอดกันต่อหน้าคุณเดวิดจูบกันที่ฟลอเรนซ์เดินจับมือขึ้นหอเอ็นพิซซ่าแล้วก็ Have a Pizza Night ที่ซีเอนายังไงล่ะนี่นิกไปเอามาจากหนังสือเล่มไหนเนี่ย หรือนี้คิดเองทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยลินครับถ้ารู้ทันพี่ทั้งหมดมันจะไม่สนุกเอานะครับฉันหัวเราะเบาๆที่แท้ก็คิดเองเองสินะแต่ก็ขอบคุณนะที่มาหาพาฉันเที่ยวเปิดหูเปิดตาเล่าอะไรสนุกๆให้ฟังตลอดแถมพิซซ่าไนท์ด้วยแต่เรื่องเป็นแฟนรอนิดนึงนะนิกให้เรารู้จักกันมากกว่านี้อีกนิดนะตอนที่ 24บันทึกของนิกในที่สุดความสัมพันธ์ของเราก็ก้าวหน้าครับ ถึงลินจะยังไม่ยอมรับผมเป็นแฟน แต่เราก็มากกว่าพี่น้องไปแล้วล่ะนะ ผมเลยอยากเล่าอะไรให้ฟังสักหน่อย ผมก็ผู้ชายธรรมดาทั่วไปนี่แหละครับ เป็นลูกคนเดียว พ่อแม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เพราะด้วยงานทำให้ท่านทั้งสองคนต้องเดินทางบ่อยๆ ตอนเด็กๆผมเลยต้องไปพึ่งใบบุญของบ้านข้างๆ คุณนาลัคนาแม่ของลินใจดีกับผมมาก ดูแลผมราวกับเป็นลูกชายคนหนึ่ง ท่านเคยบอกผมว่าอยากมีลูกชายอีกคน แต่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างก็เลยมีลินแค่คนเดียว ผมเองก็เคยอยากได้น้องชายหรือน้องสาวเพิ่มอีกคน จะได้มีใครมาเล่นด้วยเวลาพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน การมีลินเข้ามาในชีวิตเหมือนเป็นการเติมเต็มชีวิตผม การได้เล่นกับเธอ คอยดูแลเธอและมองเธอเติบโต เหมือนเป็นความสุขอย่างหนึ่ง ถึงแม้ว่าบางครั้งจะเหนื่อยหรือทำให้ผมหงุดหงิดใจบ้าง แต่ผมไม่เคยเบื่อที่จะอยู่กับเธอเลย ทุกครั้งที่ผมเศร้าเสียใจ แค่ได้เห็นรอยยิ้มไร้เดียงสาของเธอ ผมก็ใจเย็นลงได้ เมื่อผมเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นเต็มตัว ลินก็เริ่มโตขึ้น ผมไม่คิดมาก่อนเลยว่า การที่ผมอยู่กับเธอ2 ต่อ 2เล่นกันกอดกัน หอมแก้มกัน หรือผมแอบจุ๊บปากเธอบ้าง จะทำให้ผมรู้สึกอึดอัดขึ้นมา ผมต้องอดกลั้นตัวเองอยู่บ่อยครั้ง เมื่อเธอเข้ามาประชิดตัวผมหรือนั่งตักผม อันตรายใช่ไหมครับ แต่ขอบอกอย่างภาคภูมิใจว่า ผมควบคุมตัวเองได้ดีเวลาอยู่กับเธอ ผมเว้นระยะห่างกับเธอมากขึ้น และไม่เคยทำอะไรที่ล่วงเกินเธอเลย เพราะผมอยากดูแลและปกป้องความน่ารักสดใสของเธอไว้แบบนี้ เมื่อผมเริ่มมีเพื่อนผู้หญิงมาก่อแก่ ลินแสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่ชอบ ไม่อยากให้ผมสนิทกับใคร และก็น่าแปลกใจที่ผมแคร์ความรู้สึกเธอมากกว่าเพื่อนผู้หญิงคนอื่น ผมไม่อยากให้เธอรู้สึกไม่ดี งอแงหรืองอนผม ผมอยากเอาใจเธอ อยากให้เธอยิ้มให้ผม และใช่ครับ
ผมอยากให้เธอเป็นของผมคนเดียวแต่ชีวิตมักมีจุดผกผันเสมอเมื่อคุณนาลัคนามองความสัมพันธ์ของผมและลินเปลี่ยนไปเธอเข้ามาถามผมตรงๆว่าผมคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรและถือว่าเป็นความใจดีของคุณน้าที่ยังคงมองผมเป็นลูกชายเสมอท่านอยากให้ผมรอให้ลินโตขึ้นกว่านี้แล้วค่อยพัฒนาความสัมพันธ์ท่านขอให้ผมใช้ช่วงเวลานี้เพื่ออนาคตของตัวผมเองก่อร่างสร้างตัวเพื่อที่จะสามารถดูแลลินได้ในอนาคต ผมจึงตัดสินใจมาเรียนต่อที่อิตาลี ผมไม่ได้ติดต่อเธอเลยหลังจากย้ายออก ได้แค่โทรคุยกับคุณนาลัคนาเท่านั้น เพราะผมเองก็กลัวว่าตัวเองจะใจอ่อนเมื่อได้คุยกับเธอ ถ้าเธอร้องไห้ฟูมฟาย ผมคงอดใจไม่ไหวที่จะทิ้งหนึ่งในเป้าหมายของชีวิตกลับไปหาเธอ ซึ่งก็คือเป้าหมายหลักของชีวิตผม การได้มาอยู่อิตาลีทำให้ผมได้เจอเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ ได้สัมผัสวัฒนธรรมมาเฟียต้นตำรับ และได้ทำงานสร้างธุรกิจในแบบที่ต้องการ แน่นอนว่าผมมีผู้หญิงผ่านเข้ามาหลายคน ผมก็เคยพยายามเปิดใจ แต่ผมรู้ตัวดีว่าผมทำไม่ได้ ในใจผมมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลา คนที่ผมรักมาตลอด แต่ก็อย่างที่บอก ผมก็แค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่หน้าตาดี หน้าที่การงานดี ผมเองก็มีช่วงหนึ่งของชีวิตที่มัวเมาไปกับการเปลี่ยนผู้หญิงไม่ซ้ำหน้า เพราะผมได้ข่าวว่าคนที่ผมรักมีแฟนแล้ว แต่หลังจากที่ได้ข่าวว่าเธอเริ่มระหองระแหงกับแฟนคนนั้น ผมก็เริ่มได้สติกลับมาโฟกัสเรื่องงาน และผมก็มั่นใจมากว่าอีกไม่นานเราจะได้เจอกัน และมันก็เป็นไปตามนั้น เธอมาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าผม เธอยังคงเหมือนเดิม ยังเป็นลินของผมคนเดิม แต่ความสัมพันธ์ของเราในช่วงแรกมันเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก ต้องยอมรับว่าเป็นความผิดของผมคนเดียว ผมลังเลไม่เด็ดขาด และที่สำคัญ ผมเกรงใจคุณน้าลัคนา ท่านย้ำนักย้ำหนาว่าท่านไว้ใจผม ผมเหมือนลูกชายของท่านคนหนึ่ง และบอกให้ผมดูแลลินอย่างดี ผมก็เลยตีความผิดไป ตอนนี้ผมไม่อยากเก็บความรู้สึกเหล่านี้ไว้ในใจอีกต่อไปแล้ว ผมรักเธอและอยากให้เธอเป็นของผมคนเดียว ผมจึงพยายามสะสางงานเพื่อมาเที่ยวกับเธอ ผมสารภาพรักกับเธอไปแล้ว แต่เหมือนเธอจะคิดอะไรได้ เลยยังไม่ยอมเป็นแฟนผม แต่อย่างน้อยเธอก็ไม่ผลักไสผม และผมก็มั่นใจมากๆว่า เธอเองก็รักผมเช่นกัน และการได้อยู่กับคนที่รัก2 ต่อ 2ในเมืองโรแมนติกแบบนี้ บอกตรงๆว่าผมอดใจไม่ไหวที่จะไม่ล่วงเกินเธอไม่ได้จริงๆ และดูเหมือนว่าเธอเองก็จะต้องการให้มันเป็นไปแบบนั้นเหมือนกัน เอาเป็นว่าผมไม่ได้ขืนใจเธอแล้วนะอ้ออีกอย่างหนึ่งเธอทานยาคุมกำเนิดทุกวันหลังมื้อเย็นนะครับ ผมเคยถามเหมือนกันว่าทำไมเธอต้องทาน เธอบอกว่าฮอร์โมนของเธอผิดปกติ หมอให้ทานเพื่อปรับฮอร์โมน ดังนั้นเธอไม่ท้องแน่นอนไม่ต้องกังวลนะ เอาเป็นว่าจากนี้ไปก็คงเป็นหน้าที่ที่ผมต้องคอยดูแลเอาใจใส่เธอให้มากขึ้นกว่าเดิม หรืออย่างที่เธอเรียกว่าการจีบนั่นแหละ ผมมีแผนที่จะให้เธอเข้ามารู้จักชีวิตของผมมากขึ้น เริ่มจากที่ทำงานของผมก่อนเลย แล้วก็เพื่อนๆ อย่างน้อยเธอจะได้รู้สึกว่าผมให้ความสำคัญกับเธอมากจริงๆ ตอนที่ 25 เรากลับมาถึงที่อพาร์ตเมนต์ของนิกที่โรมเกือบเที่ยงคืน ก่อนจะแยกย้ายกันไปนอนห้องใครห้องมัน ใช่ค่ะ แยกห้องนอน เพราะเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันไง เราเถียงกันเรื่องนี้อยู่นาน ก่อนที่นิกจะยอมแพ้เพราะไม่อยากทะเลาะกับฉัน ขอโทษนะนิก อยู่กันแบบนี้ไปก่อนนะ ถึงแม้ว่านายจะสัญญาว่าจะไม่ล่วงเกินฉัน แต่คนที่ไม่น่าไว้ใจคือฉันต่างหากล่ะ อรุณสวัสดิ์ครับคนดี หิวข้าวหรือยัง เช้านี้มีโทสต์นะครับ นิกทักทายเมื่อฉันก้าวออกจากห้องนอน นิกตื่นเช้าตลอดเลยเหรอ วันนี้ต้องไปทำงานเหรอ ฉันถามในขณะที่เดินไปนั่งที่โต๊ะกินข้าว นิกวางแก้วน้ำเปล่าไม่เย็นแก้วใหญ่และแก้วกาแฟดำตรงหน้าฉัน เขาจำได้เสมอว่าตื่นนอนฉันต้องดื่มน้ำเปล่า2 แก้วก่อนเสมอ ใช่ครับ พี่มีเรื่องจะขอร้องลินด้วยนะ แต่รอหลังมื้อเช้าก่อนละกัน เอางั้นเหรอ ว้าว คิดถึงโทสต์จังเลยนะ ไม่มีใครทำอร่อยเท่านี้อีกแล้ว
ฉันมองอาหารตรงหน้าตาลุกวาวเหมือนเด็กๆอยากรู้จังว่าปากจะหวานเหมือนคำพูดหรือเปล่านะคำพูดนั้นทำให้ฉันเหลือบตามองใบหน้าหล่อที่กำลังยิ้มยั่วยวนฉันแล้วฉันก็ยิ้มตอบกลับไปอย่างยั่วยวนเช่นกันไม่ได้รู้อยู่แล้วหรอกเหรอวันนั้นกับวันนี้รสชาติอาจจะไม่เหมือนกันนี่นาอยากรู้บ่อยๆน่ะไม่บ่อยอะดีแล้วเดี๋ยวเบื่อรสชาติหวานๆแบบนั้นพี่ไม่เบื่อหรอกครับ กินเธอนี้เย็นหมดแล้วไม่หยุดพูดจะลุกไปจูบจริงๆแล้วนะว่าแต่นิกจะขอร้องอะไรหรอถ้าเรื่องบนเตียงบอกก่อนเลยว่าไม่งั้นไปที่อื่นบ้างแล้วกันเนาะห้องนั่งเล่นในครัวหรือระเบียงดีครับนิกแหมในหัวคิดเรื่องนี้ตลอดเวลาเลยเหรอครับเด็กลามกร่างสูงหัวเราะใส่หน้าบูดบึ้งของฉันพี่จะบอกว่าถ้าช่วงนี้ลินว่างอยากขอให้ไปช่วยถ่ายรูปเสื้อผ้าคอลเลกชันใหม่ในสตูให้พี่หน่อย จะว่าว่างก็ว่างนะลินถ่ายได้แต่แค่ไม่ถนัดถ่ายในสตูน่ะคนเยอะอึดอัดนายจะต้องจัดชุดนางแบบจัดแสงจัดไฟอีกตากล้องหลักพี่มีอยู่แล้วแต่พอดีน้องตากล้องอีกคนเขาป่วยมาไม่ได้น่ะลินไปเป็นตากล้องรองให้หน่อยนะไม่ต้องจัดอะไรมากหรอกถ่ายจากมุมมองแนวที่ลินถนัดก็ได้คอลเลกชันใหม่พี่ก็อยากได้รูปที่สื่อในมุมมองที่แตกต่างบ้างเหมือนกัน ฉันหลับตาคิดใคร่ครวญ5 วินาทีสูดลมหายใจเข้าลึกไม่ใช่ไม่อยากช่วยหรอกนะแต่ฉันแค่ไม่ถนัดงานในสตูดิโอเท่านั้นเองแต่อย่างน้อยนี่ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ไปเห็นโลกการทำงานของนิกสินะโอเคไปวันไหนล่ะลินขอดูคอนเซปต์ชุดก่อนด้วยนะวันนี้ครับถ่ายวันนี้สายๆนิกลินยังไม่ได้พักเลยนะพี่ก็ไม่ได้พักเหมือนกันครับ ด้วยเหตุนี้ฉันก็เลยต้องตามเขาไปสตูดิโอถ่ายรูปแทนที่จะได้นอนพักผ่อนอยู่บ้านหลังจากทำงานและเที่ยวมา10 วันเต็มๆนิกพาฉันเดินเข้าสู่ตัวอาคารชั้น4เปิดประตูเข้าสู่ห้องโถงขนาดใหญ่ที่ตอนนี้เต็มไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆในการถ่ายรูปทีมงานหลายคนเดินไปเดินมาอย่างขมักเขม้นมุมด้านหนึ่งมีฉากกั้นแบบชั่วคราวคิดว่าน่าจะเป็นโซนสำหรับแต่งหน้าแต่งตัวสำหรับนางแบบ นิกแนะนำให้ฉันรู้จักกับดีแลนช่างภาพหลักของงานนี้ เขาเป็นชายอิตาลีในวัย30กว่า ดูท่าทางคล่องแคล่ว เขาแนะนำฉันเรื่องลำดับการทำงานและคอนเซปต์ที่เขาจะถ่าย ถึงแม้ว่าดีแลนจะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่อง แต่ก็อยู่ในระดับที่สื่อสารกับฉันได้เข้าใจ นิกกี้ไฮไม่เจอกันหลายวัน ไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้าง เสียงหวานของใครสักคนดังมาจากประตูทางเข้า เธอส่งเสียงทักทายนิกที่ยืนอยู่กับฉันอีกฝั่งของห้องด้วยเสียงดัง และโบกไม้โบกมือให้เขาจนทุกคนหันไปมอง นิกกี้เหรอ ฉันหันไปมองนิกที่ตอนนี้เดินไปหาเจ้าของเสียงหวานนั้น ฉันยืนมองทั้งคู่หอมแก้มทักทายกันสองข้าง หญิงสาวร่างเพรียว แต่หน้าอกหน้าใจนี่เกินหน้าเกินตาไปหน่อย น่าจะสูงประมาณ170กว่า ผมบลอนด์สีน้ำตาลเข้มของเธอยาวถึงกลางหลัง เธอยืนคุยและยกแขนคล้องกับร่างสูงอย่างสนิทสนม ซึ่งร่างสูงก็ดูไม่ได้ปัดมือเธอออกแต่อย่างใด ก็สนุกดีเธอล่ะ ได้ข่าวว่าไปอังกฤษมานี่ ใช่แล้ว เพราะฉันกลับมา นายก็ลาไปเที่ยวเฉยเลย ฉันมีของมาฝากนิกกี้ด้วยนะมะรืนนี้ฉันจะจัดปาร์ตี้ที่บ้าน นายก็ไปด้วยกันสิ ไปเอาของฝากด้วยเลย เธอขยันขยอเขย่าแขนร่างสูงเล็กน้อย เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันนะแหม้อย่าปฏิเสธเคที่สิคะ นิกกี้ก็รู้นะว่าปาร์ตี้ที่บ้านเคที่สนุกแค่ไหน ร่างบางผู้เชิญชวนพลางขยิบตาให้เขา นิก ฉันเดินเข้าไปหาคนทั้งคู่ขัดจังหวะด้วยการเรียกชื่อนิกเบาๆ ทั้งคู่หันมามองฉันพร้อมกัน อ๋อลินครับ คนนี้เคที่เป็นฝ่ายบริหารสินค้าแฟชั่นและแฟชั่นสไตลิสต์ของบริษัทเราน่ะ ส่วนนี่ลินฮ่าลินเหรอ ลินน้องสาวของนายที่เคยเล่าให้ฟังน่ะเหรอ เคที่ปล่อยแขนนิก ยกมือขึ้นปิดปาก ทำราวกับเห็นสิ่งที่ทำให้ประหลาดใจมากๆ ตัวจริงน่ารักนะเนี่ย นี่เขาเล่าเรื่องฉันให้ทุกคนฟังหรือไงนะ เธอเข้ามาจับมือฉันก่อนจะพูดอย่างรวดเร็ว สวัสดีจ้ะ ฉันชื่อแคทรีนาหรือเรียกว่าเคที่ก็ได้นะ ทุกคนเรียกฉันแบบนั้น ยินดีที่ได้รู้จักนะลิน สวัสดีค่ะ ฉันตอบอย่างงงๆ ไม่รู้จะพูดอะไรกับเธอดี
เคที่ปล่อยมือฉันแล้วหันไปคุยกับนิกต่อ เดี๋ยวฉันเอารายงานของอาทิตย์ที่แล้วมาให้นายดูแล้วกันนะ นายมีเอกสารต้องเซ็นอนุมัติด้วย พูดจบเธอก็เดินออกจากห้องโถงไป สนิทกันเหรอนิก ก็นิดหน่อย รู้จักตอนเรียนมหาลัยน่ะ นิกตอบฉัน แต่เมื่อเห็นฉันนิ่งเงียบไป เขาก็ยิ้มแล้วลูบหัวฉันเบาๆ ไม่มีอะไรหรอกนะครับคนดี ไม่หึงพี่นะ ไม่ได้หึงซะหน่อย ฉันมองคอนกลับไป ไม่ได้หึงเลยสักนิด เชอะ ลิน ไม่เห็นบอกเลยว่าแกจะมาที่นี่ด้วย สวัสดีค่ะพี่นิก เสียงคุ้นเคยของเพื่อนสาวฉันลอยมาแต่ไกล เธอปรีเข้ามากอดฉันก่อนจะหันไปทักทายร่างสูง แล้วแกทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ฉันเคยบอกแกใช่ไหมว่า ฉันได้เป็นนางแบบแบรนด์เสื้อผ้า แต่โทนี่เพิ่งบอกว่าจะให้ฉันเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ด้วย ฉันก็เลยต้องมาถ่ายวันนี้ยังไงล่ะ อ๋อเหรอ ฉันมองข้ามไหล่เธอ เห็นโทนี่ยืนคุยกับนิกอยู่ข้างหลัง โทนี่หันมาสบตาฉัน เขายิ้มและโบกมือทักทายฉัน ก่อนจะหันไปคุยกับนิกต่อ ขอเวลาฉันประติดประต่อเรื่องราวหน่อยนะ สรุปคือนิกทำงานบริษัทของโทนี่สินะ ไม่ใช่จ้ะ นิกเป็นหนึ่งในหุ้นส่วนเลยนะ เรียกให้ถูกก็คือเป็นรองประธานบริษัทจ้ะ อะไรการเยลิน แกไม่รู้อะไรเกี่ยวกับสามีแกเลยหรือไงยะ ไม่รู้เลย นิกบอกแค่เป็นดีไซเนอร์ แล้วก็สามีอะไรของแกไม่ใช่ซะหน่อย เขาก็ร่วมกันออกแบบด้วยไง ว่าแต่ยังไม่ใช่สามีอีกเหรอ ยังไม่ได้กินพิซซ่ากันเหรอ ฉันอุตส่าห์มั่นใจแล้วเชียวว่าทริปนี้ต้องไม่พลาด มาเรียพูดพลางหรี่ตามอง พินิจพิเคราะห์ใบหน้าฉันที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงระเรื่อ ไม่มีอะไรซะหน่อย แน่ มีสิ มันต้องมี แกจะเป็นฝ่ายบอกฉันเอง หรือจะให้ฉันไปถามพี่นิกเองยะ มาเรียชะโงกตัวเข้ามาใกล้หน้าฉันอย่างคาดคั้น ก็ได้ก็ได้ เรานอนด้วยกันแล้ว yes ว่าแล้วต้องไม่พลาด แต่ยังไม่ได้เลื่อนสถานะนะ ก็ยังเป็นพี่น้องกันอยู่ what พวกแกนี่เป็นอะไรไปกันหมดฮะ มีอะไรกันแล้วจะเป็นพี่น้องกันได้ยังไง มันก็แค่พลั้งเผลอไปตามอารมณ์เท่านั้นเอง หลังจากนั้นก็ปกติไม่มีอะไรนะ ใช่ เราคุยกันเกือบเหมือนปกติ แต่ไม่เหมือนตรงที่เขาเริ่มพูดจาสองแง่สามง่ามราวกับพยายามยั่วฉันบ่อยขึ้นแค่นั้นแหละ อย่าระวังตัวไว้เถอะ เดี๋ยวก็โดนคนอื่นตัดหน้าไปหรอก โน่นดูโน่นเลย มาเรียพยักพเยิดไปทางที่นิกยืนอยู่ โทนี่หายไปตั้งแต่เมื่อไรก็ไม่รู้ นิกยืนอยู่กับสาวผมสีน้ำตาลเข้มที่ยื่นเอกสารให้เขาอ่าน และเธอก็ขยับเข้าไปประชิดตัวร่างสูงเพื่ออธิบายอย่างใกล้ชิดสนิทสนม ฉันยืนมองทั้งคู่ที่ตอนแรกคุยกันหน้าเคร่งเครียด ก่อนจะยิ้มและหัวเราะให้กันอย่างสนุกสนาน สนิทกันแค่ไหนถึงต้องตัวติดกันขนาดนี้นะ แถมยังหัวเราะหยอกล้อกันอีก ฉันจำได้ว่าตอนเด็กฉันค่อนข้างห่วงนิกมาก ไม่ชอบเวลาที่นิกมีผู้หญิงเข้ามาใกล้ นิกเองก็ดูเหมือนเขาจะเข้าใจปฏิกิริยาของฉัน เวลาเขาอยู่กับฉัน เขาก็จะพยายามเลี่ยงไม่อยู่กับเพื่อนผู้หญิงคนไหนเลย แต่การได้ไปใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยอิสระเสรี ฉันว่าความคิดของฉันตอนนี้โตขึ้นเยอะ ฉันคิดว่าฉันไม่ใช่คนขี้หึง เพราะฉันไม่เคยหึงแฟนเก่าเลย ฉันประเมินและตัดสินทุกอย่างด้วยเหตุและผลมาตลอด มาลองดูกันว่ากับนิกแล้ว ฉันจะรู้สึกแตกต่างไปหรือไม่ จริงๆ ตอนนี้ฉันเองก็แอบหงุดหงิดเล็กน้อยที่เห็นผู้หญิงมาเกาะแกะเขานะ ก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าฉันเกิดอาการหึงขึ้นมา ฉันจะควบคุมตัวเองได้หรือไม่ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ก็เหมือนจะคุยงานกันนะ จ้าแม่คนใจกว้างเท่ามหาสมุทรแปซิฟิก ว่าแต่แกเถอะไม่ต้องไปแต่งตัวแล้วหรอ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วนี่กำลังจะไปนี่แหละ แกอย่าลืมถ่ายให้ฉันสวยๆนะ จ้าจ้า มาเรียเดินตรงไปยังห้องแต่งตัว ฉันเองก็เดินกลับไปหาดีแลนเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการถ่ายรูป เมื่อถึงเวลาการถ่ายรูปก็เริ่มต้นขึ้น เสื้อผ้าคอลเลกชันนี้เป็นเสื้อผ้าฤดูหนาว ซึ่งมีแผนจะวางขายในเดือนพฤศจิกายน ครั้งนี้มีแอมบาสเดอร์ทั้งหมด 6 คน ชาย 3 คน หญิง 3 คน แต่งหน้าแต่งตัวเต็มยศออกมาถ่ายรูปรวมก่อน ต่อด้วยรูปเดี่ยวของแต่ละคน คนที่ถ่ายเสร็จแล้วก็จะออกไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดอื่น แล้วกลับเข้ามาถ่ายเดี่ยวอีกครั้ง
การทำงานช่วงระหว่างถ่ายรูปดำเนินไปอย่างราบรื่น ดูเหมือนทุกคนที่นี่จะเป็นมืออาชีพกันทั้งนั้น จะมีคนคอยบอกท่าทางให้กับเหล่านางแบบนายแบบ ว่าควรจะโพสท่ายังไง หลายครั้งที่นิกเองก็เดินเข้าไปหาพวกเขา เพื่อจัดระเบียบเสื้อผ้า ระหว่างพัก เหล่าช่างแต่งหน้าก็จะวิ่งเข้าไปเติมหน้าให้พวกเขาด้วย ฉันสังเกตว่าดีแลนที่เป็นช่างภาพหลัก สามารถทำงานได้ดีแม้จะตัวคนเดียว เขาปักหลักอยู่ที่เดิมเพื่อถ่ายรูปจากทางด้านหน้า ส่วนฉันเดินไปเดินมา พยายามหามุมที่ดูดีที่สุดของพวกเขา และถ่ายทอดออกมาให้ดูมีมิติมากขึ้น เอาจริงๆ ถ้านิกไม่บอกว่าอยากได้รูปภาพในมุมของฉันว่างานนี้ไม่จำเป็นต้องมีฉันเลย นิกกี้ อย่าลืมล่ะ มารืนนี้ตอนข้ามไปปาร์ตี้ที่บ้านฉันนะ ฉันชวนทุกคนแล้วอ้อพาน้องสาวของนายไปด้วยก็ได้ เคที่เดินเข้ามาบอกนิกในระหว่างที่นิกกำลังยืนรอฉันเก็บของ ขอดูก่อนนะ ยังไม่คอนเฟิร์มละกัน ต้องไปสินิกกี้ เราทำงานกันเสร็จแล้วทั้งที เป็นการเลี้ยงขอบคุณทุกคนด้วยไง อย่าลืมสิ เคที่ขยันขยอพร้อมเขย่าแขนนิกอ้อลินจ๊ะ มารืนนี้ไปปาร์ตี้บ้านฉันนะ ทุกคนไปกันหมดเลยสำหรับเธอน้องสาวของนิกไม่ต้องเอาอะไรไปทางนั้นนอกจากบิกินี่จ้ะเธอบอกเมื่อเห็นฉันเดินเข้ามาใกล้ พร้อมกับขยิบตาคู่สวยทำไมต้องเอาบิกินี่ไปด้วยล่ะ ก็พูลปาร์ตี้ยังไงล่ะจ๊ะ รับรองว่าสนุกแน่นอน เธอจะไปใช่ไหม ก็ ฉันเหลือบตามองร่างสูง เขาหันมาสบตาแล้วยักไหล่ให้ฉัน ราวกับบอกว่าแล้วแต่เธอสิ ไปสิ ถ้านิกไปฉันไปอยู่แล้ว แน่นอนว่านิกกี้ต้องไปอยู่แล้ว แล้วเจอกันมะรืนนี้นะจ๊ะทั้งสองคน ไปละเคที่เขย่งขึ้นไปหอมแก้มนิกทั้งสองข้าง แล้วหันมากอดฉัน ก่อนที่จะเดินจากไป ลินมีชุดว่ายน้ำเหรอ มีสิ ลินนำมาด้วยตั้ง3 ชุด กำลังคิดอยู่เลยว่าเอามาเสียเที่ยวหรือเปล่า ฉันหันไปตอบนิกยิ้ม ยังไงก็เอามาให้พี่ดูก่อนนะ ถ้ามันโป๊ไปพี่ไม่ให้ใส่ นิกยื่นคำขาด ฉันหันไปสบตากับเขาตรงๆ ก่อนจะยิ้มให้เขาอย่างอ่อนหวาน ไม่ค่ะ ตอนที่26ไหนเอาชุดว่ายน้ำให้พี่ดูหน่อย นิกถามฉันตอนที่กลับมาถึงบ้าน ค่ำวันนี้เรามีนัดไปงานปาร์ตี้ที่บ้านของเคที่กัน และอย่างที่บอก ฉันพกชุดว่ายน้ำมา3 ชุด มีวันพีซ1 ชุด และทูพีซ2 ชุด ตอนอยู่อเมริกาฉันก็ใส่ชุดว่ายน้ำหรือบิกินี่ตอนไปทะเลเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หุ่นฉันถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีส่วนทรงองค์เอวชัดเจนแบบสาวตะวันตก แต่ฉันก็มั่นใจว่าฉันหุ่นดีเลยทีเดียว ในเมื่อฉันไม่เคยอายเวลาใส่ชุดพวกนี้ แล้วเรื่องอะไรฉันต้องให้เขาดูก่อนด้วยล่ะ ไม่เอาอ่ะ เอาไว้ให้นิกดูเป็นเซอร์ไพรส์ละกัน งั้นไม่ต้องไป อ้าวได้ไงอ่ะ ลินอยากไปนะ ถ้าอยากไปก็มีให้เลือก2 ทาง คือให้พี่ดูก่อนว่าผ่านไหม หรือไม่ต้องเอาชุดว่ายน้ำไป ไม่ต้องเล่นน้ำนิก นี่ขนาดเรายังไม่ได้คบกัน นิกยังห่วงลินขนาดนี้ ถ้าคบกันลินไม่ต้องแต่งตัวแบบแม่ชีเลยเหรอ นิกไม่ใช่เจ้าของลินนะ อย่าลืมสิ สิ้นเสียงฉัน ร่างสูงก็ผลักฉันเข้ากำแพง 2 แขนแกร่งยันกำแพงล็อกตัวฉันไว้ไม่ให้หนี แน่ใจนะครับว่าลินไม่ใช่ของพี่ ให้พี่เตือนความจำอีกรอบไหมเสียงทุ้มลึกนั้นชวนวาบหวาม ฉันรีบยกมือขึ้นมาดันอกแกร่ง ไม่ต้องก็ได้ ทำไมต้องโมโหขนาดนั้น ก็แค่บิกินี่ อยู่อเมริกาลินก็ใส่ออกบ่อย ไม่ใช่ในงานปาร์ตี้นะครับคนดี เอาไว้พี่พาไปทะเลแล้วลินค่อยใส่ให้พี่ดูนะครับ เห็นได้ชัดว่าร่างสูงพยายามข่มอารมณ์ตัวเองให้พูดกับฉันด้วยน้ำเสียงปกติ ก็ได้ ปาร์ตี้ต้องใส่แบบไหนล่ะ ลินใส่แค่เสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นได้ไหม ได้ครับ ลินของพี่น่ารักที่สุด ไม่เพียงแค่คำพูดหวาน เขายังก้มลงมามอบจุมพิษตรงหน้าผากของฉันด้วย คำพูดและการกระทำของเขาตอนนี้ มันเหมือนเป็นการเปิดสวิตช์อารมณ์ของฉัน มันช่างง่ายได้เหลือเกิน ฉันเริ่มรู้สึกร้อนเผามองหน้าเขาพร้อมส่งสายตาร้องขอ มากกว่านี้สิเลื่อนลงมาจูบปากฉันสิ ดวงตาสีดินสบตาฉันแวบเดียวก็เมินหน้าไปทางอื่น และปล่อยฉันให้เป็นอิสระ ฉันได้แต่เม้มปากแน่นให้กับการกระทำของเขา
แท็กซี่พาพวกเรามาจอดหน้ากำแพงรั้วบ้านสูงทึบ กล้องวงจรปิดนับ10 ตัวถูกติดตั้งไว้ทุกมุมรั้ว หากมองลอดประตูรั้วเหล็กไป ก็จะเห็นสวนสีเขียวขนาดพอเหมาะอยู่หน้าบ้านสไตล์โมเดิร์น2 ชั้นหลังใหญ่ ไม่สิ มันใหญ่ถึงขั้นเรียกว่าคฤหาสน์ยังได้เลย จริงๆ หากมองไปรอบๆ ก็เห็นบ้านเดี่ยวลักษณะนี้หลายหลัง บริเวณนี้น่าจะเป็นโซนที่อยู่ของคนมีเงิน อ๋อ ที่แท้ก็บ้านรวย พวกมาเฟียอิตาลีไง เคยได้ยินไหมครับ บ้านโทนี่ก็อยู่ถัดจากนี้ไปไม่กี่บล็อกเองนะ โทนี่ก็เป็นพวกมาเฟียด้วยเหรอ ฉันประหลาดใจกับความจริงข้อนี้ ภาพของโทนี่ ผู้ชายอิตาลีหน้าหล่อ มันช่างขัดกับภาพของมาเฟียเถื่อนที่ฉันเคยจินตนาการไว้มากนัก ก็ทำนองนั้นแหละครับ คนพวกนี้เขาไม่ได้น่ากลัวเหรอนิก ฉันถามด้วยความสงสัย พลางนึกจินตนาการภาพของมาเฟียในหัว มันก็แล้วแต่คนนั่นแหละลิน ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นมาเฟียหรือไม่เป็นหรอก แต่อย่างโทนี่ก็ถือว่าเป็นมาเฟียที่พี่คุยรู้เรื่อง เป็นเพื่อนที่พี่มั่นใจว่าเขาจริงใจ แล้วเคที่ล่ะ เคที่ก็เป็นเพื่อนที่ดี ค่อนข้างถึงเนื้อถึงตัวไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยอะไร เธอก็เป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้ว นิกตอบเหมือนเดิมเลยนะ เพื่อนที่ดี เพื่อนที่ดีที่ถึงเนื้อถึงตัวงั้นเหรอ ลินจะพยายามเข้าใจนะ มันมีซะที่ไหนกันล่ะเพื่อนแบบนั้นน่ะ ฉันค่อนข้างเข้าใจวัฒนธรรมของชาวตะวันตกที่เขาไม่ค่อยถือเนื้อถือตัว แต่ด้วยสัญชาตญาณของผู้หญิงด้วยกันแล้ว ฉันว่าแบบที่เคที่แสดงออกมันไม่ใช่แบบเพื่อนที่ไม่คิดอะไร นิกไม่ตอบ เขาหัวเราะในลำคอ ลูบหัวฉันเบาๆ แล้วโอบไหล่ฉัน พาเดินเข้าไปในบ้าน เรา2 คนเดินเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คน บางก็ยืนคุยกันตามมุมต่างๆ บางก็กำลังจดจ่อกับขนมหวานบนโต๊ะยาวกลางห้องนั่งเล่น ทั้งบ้านถูกเสียงเพลงจังหวะสนุกๆปกคลุม คนบางกลุ่มฉันเคยเจอเมื่อวันก่อนตอนไปช่วยงานถ่ายรูปที่บริษัทของนิก แต่ส่วนใหญ่ฉันไม่เคยเห็นหน้า คิดว่าน่าจะเป็นเหล่าพนักงานบริษัทนั่นแหละ รวมๆแล้วประมาณ30 กว่าคนได้ นิกพาฉันเดินลัดบ้านไปสู่ด้านหลังบ้าน ที่ถูกประดับประดาไปด้วยไฟดวงเล็กๆระยิบระยับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ถูกจับจองไปบางส่วน พวกเขาไม่ได้กำลังว่ายน้ำแต่กำลังยืนคุยกันและจิบไวน์ในสระว่ายน้ำเท่านั้น ข้างสระว่ายน้ำมีบาร์เครื่องดื่มขนาดใหญ่ ที่เต็มไปด้วยขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้านหลังบาร์มีชายใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวปลดกระดุมเม็ดบนหลายเม็ดจนเห็นอกแกร่ง ผมดำที่ดูยุ่งเหยิงและหนวดเคราบนใบหน้าบวกกับท่าทางเขย่าค็อกเทลเชคเกอร์อย่างชำนาญทำให้เขาดูมีเสน่ห์มากเลยทีเดียว ถัดจากบาร์เครื่องดื่มก็เป็นเคาน์เตอร์ดีเจ มีชายผิวคล้ำที่แต่งตัวแนวฮิปฮอปกำลังทำหน้าที่มอบความบันเทิงให้กับบรรดาแขก ที่ตอนนี้น่าจะเริ่มกลุ่มๆ ชวนกันออกมาเต้นอย่างสนุกสนาน นิกกี้ ลิน ยินดีต้อนรับสู่ปาร์ตี้จ้ะ เคที่เดินเข้ามาหอมแก้มทักทายเราทั้งคู่ ครึ่งบนเธอใส่บิกินี่สีดำ อวดเนินอกอวบครับซีส่วนครึ่งล่างเป็นกางเกงขาสั้นตัวจิ๋วขับก้นงอนของเธอให้ดูน่าหลงใหลมากขึ้น ในมือเธอถือแก้ววายอยู่1 ใบ แม่เจ้าหุ่นแบบนี้ฉันเป็นผู้หญิงฉันยังชอบเลย ฉันเหลือบตามองนิก เขาไม่ได้มองที่เคที่เลยด้วยซ้ำสายตาของเขามองสอดส่องไปทั่วราวกับกำลังหาใครสักคน เป็นไงชอบงานปาร์ตี้ไหมจ๊ะ นี่ฉันจ้างบาร์เทนเดอร์กับดีเจชื่อดังมาเลยนะ ชอบสิ มันดูดีน่าสนุกมากเลยขอบใจจ้ะนี่เครื่องดื่มของเธอ ดื่มค็อกเทลได้ใช่ไหม เคที่ยื่นแก้วค็อกเทลที่เพิ่งหยิบจากถาดของเด็กเสิร์ฟให้ฉัน ขอยืมตัวนิกกี้ไปทางนั้นแป๊บนึงนะ ไปนิกกี้ ฉันมีอะไรให้นายดู เธอบอกฉันแล้วหันไปคล้องแขนนิก เขาเดินเข้าไปในบ้านกับเคที่อย่างว่าง่าย แหมไม่ปฏิเสธไม่ปัดมือเธอออกสักนิดเลยนะ แล้วทิ้งฉันให้อยู่คนเดียวได้ยังไงเนี่ย ลิน มาแล้วเหรอ แล้วมายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียว พี่นิกไปไหน มาเรียที่เดินเคียงคู่มากับโทนี่ปรีเข้ามาเกาะทักทายฉัน คือนิกไป ฉันขอโทษนะแก ฉันต้องไปเข้าห้องน้ำแบบเร่งด่วน รอตรงนี้นะ เดี๋ยวฉันกลับมา ว่าแล้วเธอก็หันไปคว้าแขนโทนี่แล้วรีบเดินจากไป ไปกันโทนี่
ห้องน้ำไปทางไหนฉันจะไม่ไหวแล้ว ฉันสายหน้าขำกับท่าทางของเธอ รู้สึกโล่งใจที่สองคนนี้ดูเข้ากันได้ดี โทนี่ดูเอาอกเอาใจมาเรียมากเกินกว่าบรรดาแฟนเก่าของมาเรียทุกคนที่ฉันรู้จักมัดรวมกันซะอีก ฉันยืนจิบเครื่องดื่มอยู่ตามลำพังริมสระว่ายน้ำมองแขกเรือกำลังพูดคุยกันและเต้นกันอย่างสนุกสนาน แสงไฟโดยรอบถูกปรับให้เป็นแบบวิบวับหลากสีสันคล้ายกับอยู่ในผับ งานน่าเบื่อเหรอครับถึงมายืนอยู่คนเดียว ชายหนุ่มร่างสูงกำลังยิ้มให้ฉัน ตาสีฟ้าเข้ม จมูกเป็นสันได้รูป กรอบหน้าที่เห็นกรามชัดเจน บวกกับผมสั้นหยักศกทำให้ใบหน้าของเขาดูดีทีเดียว ก็ไม่ขนาดนั้นหรอก ฉันยืนรอเพื่อนน่ะ เพื่อนไปเข้าห้องน้ำงั้นให้ผมยืนรอเป็นเพื่อนนะครับ ผมชื่อลุคครับ คุณลินค่ะ ยินดีที่ได้รู้จัก ทำไมผมถึงไม่เคยเจอคุณเลย คุณเป็นเพื่อนของเคที่เหรอ เนื่องจากว่างานปาร์ตี้นี้เคที่จัดขึ้นที่บ้านแล้วชวนพนักงานในบริษัทมา แต่เธอก็ชวนเพื่อนของเธอมาด้วย ปาร์ตี้นี้เลยกลายเป็นปาร์ตี้หาคู่หน่อยๆนี่เคยบอกฉันว่าเธออยู่บ้านคนเดียวแล้วเหงา ก็เลยจัดปาร์ตี้ให้มีคนมาที่บ้านบ่อยๆ ก็ไม่เชิงค่ะ รู้จักได้2 วัน อ๋อ เข้าใจละไปทางโน้นกันไหมครับ เพื่อนผมอยู่ทางโน้น เขาชี้ไปที่อีกฝั่งหนึ่งของสระว่ายน้ำ มีกลุ่มผู้ชาย2 คนกับผู้หญิง1 คนยืนคุยกันอยู่ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอเพื่อนอยู่ ขอรอตรงนี้ละกัน ไปทักทายเพื่อนผมก่อนเถอะครับ เดี๋ยวเพื่อนคุณมาค่อยเดินกลับมา ลุกขยันขยอพลางยกมือขึ้นมาโอบไหล่ฉัน ผลักฉันเบาๆให้เดินไปหากลุ่มเพื่อนเขา ฉันจึงจำยอมเดินไปตามแรงผลักนั้น ฉันเดินไปเพียงแค่3 ก้าวก็รู้สึกได้ถึงแรงกระตุกที่หัวไหล่อย่างรุนแรง ใครคนหนึ่งดึงมือหนาให้หลุดออกจากไหล่ฉัน นิกนั่นเอง เขาผลักไหล่ลุกให้ถอยห่างจากตัวฉัน แล้วเอื้อมมือบารังเอวฉันเข้าไปอยู่ข้างกายเขา อย่ายุ่งกับผู้หญิงคนนี้ลุก อะไรกัน คุณเป็นผู้หญิงของนิกเหรอเนี่ย คือ ใช่ เพราะฉะนั้นฉันขอเตือนนาย คำตอบนั้นทำฉันหันไปถลึงตามองเขาอย่างรวดเร็ว เขายังคงจ้องหน้าลุกเขม็ง การแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของเขาทำให้ฉันหัวใจพองโต ลุกนี่ลิน น้องสาวของนิกไง จู่ๆเคที่ก็เดินเข้ามาตัดบททำลายความตึงเครียดระหว่าง2 คน คำพูดและน้ำเสียงของเธอทำให้ฉันรู้สึกว่า เธออยากประกาศให้ทุกคนรับรู้ว่าฉันเป็นแค่น้องสาวของนิกเท่านั้นแหละ ลุกมองหน้าฉันราวกับนึกอะไรได้ ก่อนจะหันไปมองหน้านิกเฮ้อถ้าเป็นผู้หญิงของนายฉันไม่ยุ่งก็ได้ ขอโทษที่เสียมารยาทนะครับลิน ลุกบอกเขาด้วยท่าทางเซ็งๆ แล้วหันมาขอโทษฉัน สายตาเขามองหน้าฉันอย่างอ้อยอิง ไม่เป็นไรค่ะ ฉันส่งยิ้มให้เขา จริงๆ แล้วเขาก็ดูสุภาพดีนะ ถ้าไม่นับว่าเอาแต่ใจไปหน่อย เขาก็ไม่ได้รุ่มร่ามกับฉันนะ ว่าแต่นายน่ะ ไปทักทายเพื่อนๆหน่อยสิ ลุกหันไปคุยกับนิก สิ้นคำพูดนั้น บรรยากาศมาคุก่อนหน้านี้ก็ลอยหายไปในพริบตา ดูเหมือนว่า2 คนนี้จะเป็นเพื่อนกันสินะ ก็ได้ นิกตอบรับก่อนจะก้มลงมากระซิบข้างหูฉัน รอพี่ตรงนี้กับเคที่แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพี่มา ฉันหลับตาแน่น เสียงกระซิบนั่นทำฉันขนลุกอีกแล้ว ฉันได้แต่พยักหน้าตอบเขาเฮ้อห่วงจังเลยนะ ไม่ยอมพาไปแนะนำเพื่อนเลย ลุกพูดลอยๆ ไปกันเถอะนานิกคว้าต้นคอของลุกออกแรงดันเขาให้เดินไปหากลุ่มเพื่อน ทิ้งให้ฉันยืนอยู่กับเคที่ตรงนั้น นิกดูเป็นห่วงเธอจังเลยนะ นี่ถ้าไม่รู้มาก่อนว่าเธอ2 คนเป็นพี่น้องกัน ฉันคงต้องมองเธอเป็นคู่แข่งของฉันนะ เคที่กอดอกพูดปรีตามองฉันอย่างพินิจพิเคราะห์ ฉันหันไปมองคนพูดพร้อมส่งยิ้มเย็นเยือกให้เธอ ใช่สิ ผู้หญิงด้วยกันทำไมฉันจะดูไม่ออก ว่าผู้หญิงสาวร่างเพรียวอกสะบึ้มคนนี้กำลังคิดจะจับนิกอยู่ และฉันเองก็คิดว่า เธอน่าจะรู้สึกได้เหมือนกัน ว่าฉันกับนิกดูสนิทกันมากกว่าพี่น้องแท้ๆ เธอน่ะ เป็นน้องแท้ๆของนิกเหรอ หน้าไม่เห็นเหมือนกันเลย เคที่ถามพลางขยับเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้น เธอตัวสูงกว่าฉัน และตอนนี้ดูเหมือนเธอกำลังพยายามข่มฉันให้ดูเหมือนว่าเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ รอยยิ้มของฉันเริ่มดูชั่วร้ายมากขึ้น
เอาสิ จะมาไม้ไหนล่ะ เธอก็ไม่ได้โง่นี่นา ฉันตอบสั้นๆ ใบหน้าสวยของเคที่กระตุกแวบหนึ่ง ก่อนที่เธอจะยิ้มให้ฉันแบบชั่วร้ายไม่แพ้กัน นั่นสินะ ต่อให้ไม่ได้เป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่เขาก็เห็นว่าเธอเป็นแค่น้องสาวเท่านั้น แค่นั้นก็ไม่ต้องกลัวอะไรเธอนี่นะ เธอโน้มใบหน้าเข้ามาใกล้ใบหน้าฉัน ราวกับต้องการจะข่มขวานคู่ต่อสู้ คงไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ ถ้าฉันจะจับพี่ชายของเธอ เธอพูดด้วยใบหน้าที่แสนมั่นใจ ฉันจ้องตาเธอเขม็ง รอยยิ้มที่มุมปากฉันกว้างขึ้น อยากทำอะไรก็ทำเลย ยังไงซะ นิกก็ไม่เอาเธอหรอก ฉันเชื่อว่าใบหน้าและแววตาของฉันฉายแววมั่นใจอย่างเห็นได้ชัด มันต้องเป็นแบบนั้นสิ ฉันจะไม่ยอมให้ใครเห็นว่าฉันกลัว หรือฉันเป็นฝ่ายแพ้เด็ดขาด ถึงแม้ว่าในใจฉันจะสั่นไหวก็ตาม คำพูดของฉันทำให้เคที่ชะงักไปเล็กน้อย แต่เธอก็ปรับสีหน้ามาทำท่าหยิ่งเหมือนเดิมได้ในเสี้ยววินาที ลินจ๊ะ ถ้าเธอรู้จักฉันดีพอ เธอจะไม่ทำท่าหยิ่งยโสแบบนี้ ฉันไม่เคยพลาดเรื่องอ่อยผู้ชายหรอกนะจ๊ะ ถ้าเป็นแบบนั้นจริง เธอก็คงเป็นแฟนกับนิกตั้งแต่สมัยเรียนไปแล้วล่ะ จริงไหม อย่าบอกฉันนะว่าเธอเพิ่งเกิดความรู้สึกอยากได้เขาขึ้นมาเร็วๆนี้น่ะ ราวกับฉันพูดแทงใจดำ แววตาของเคที่แข็งกร้าวขึ้นมาทันใดอวดดีไปเถอะ เฮ้อ งั้นมาพนันกันไหม ถ้าคืนนี้ฉันทำให้นิกจูบฉันได้ เธอจงยอมแพ้แล้วกลับบ้านเกิดเธอไปซะ แต่ถ้าฉันทำไม่ได้ เธอก็ว่ามาได้เลยว่าต้องการอะไร นิกจะจูบกับใครมันไม่ใช่เรื่องของฉันซะหน่อย แต่ก็อย่างที่บอก เธออยากจะทำอะไร เธอก็ทำไปเถอะ เพราะฉันรู้ดีว่านิกรักฉัน และสุดท้ายแล้ว ฉันจะไม่มีวันแพ้เธอ ฉันพูดตบท้ายอย่างเป็นต่อ ฉันเชื่อว่าเธอคงอยากเงื้อมือมาตบใบหน้ากวนๆของฉันมาก ถ้าไม่ใช่เพราะมาเรียเข้ามาขัดจังหวะซะก่อน ฉันมาแล้ว ขอโทษที่ให้รอนาน มาเรียรีบบอกฉันก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นสถานการณ์ตึงเครียดตรงหน้า ฉันมาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรแก มาก็ดีแล้วไปทางโน้นกันเถอะ ตอนที่ 27 เกิดอะไรขึ้นน่ะลิน มาเรียถามฉันด้วยความเป็นห่วง ก็แค่ผู้หญิงที่อยากจับนิกน่ะ ไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย คู่แข่งของแกไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ทั้งสวยทั้งรวย หุ่นนี่บอกเลยว่าผู้ชายร้อยทั้งร้อยแทบจะถวายหัวให้ นี่แกเชียร์ใครกันแน่ยะ แน่นอนว่าฉันเชียร์แกสิ ฉันแค่พูดเฉยๆ นึกอยู่แล้วเชียวว่าทำไมชอบเข้าไปเกาะแกะพี่นิกอยู่บ่อยๆ แต่เหมือนพี่นิกก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะปฏิเสธซะด้วยนะ นั่นแหละปัญหา ถึงแม้ว่าฉันจะเชื่อคำที่นิกบอกว่าไม่มีอะไร แต่ฉันคงจะอกแตกตายเข้าสักวันถ้าเขายังปล่อยให้เธอเกาะเป็นปลิงแบบนั้น อย่างที่บอก ฉันค่อนข้างมั่นใจว่านิกรักฉันมากพอที่จะไม่ไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น ฉันถึงกล้าที่จะปฏิเสธยังไม่เป็นแฟนกับเขายังไงล่ะ แต่วันนี้เคที่ทำให้ฉันรู้สึกว่า ฉันยังรู้จักเขาไม่ดีพอ ถ้านิกไม่ชวนฉันไปช่วยถ่ายรูป ฉันก็ไม่รู้เลยว่าเขาทำงานยังไง แถมยังเป็นถึงรองประธานบริษัทอีกด้วย และฉันก็อาจจะไม่รู้เลยว่า ผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขา อยากจะจับเขาบ้างหรือเปล่า ว่าแต่แกเถอะไปเข้าห้องน้ำทำไมตั้งนาน2 นาน แล้วนี่โทนี่หายไปไหนซะล่ะ คนต่อคิวเยอะน่ะ ไม่มีอะไรหรอก โทนี่ก็นู่นไง เธอชี้ไปที่โทนี่ที่เดินเข้าไปสมทบกับกลุ่มคนที่นิกยืนอยู่ด้วย ในวินาทีเดียวกัน นิกหันมาสบตากับฉันทำท่าเหมือนจะเดินมาหา ฉันจึงชี้ไม้ชี้มือไปที่มาเรียแล้วโบกมือให้เขาเป็นเชิงบอกว่า ฉันอยู่กับมาเรียไม่เป็นอะไรหรอก เฮ้2 สาว อยากจะเล่นเกมกับพวกเราไหมครับ โทนี่เดินเข้ามาถาม มือแกร่งคว้าเอวมาเรียอย่างรวดเร็ว เกมอะไรเหรอ Truth or Dare ง่ายๆ เล่นกับเพื่อนผมกลุ่มโน้น นิกก็เล่นด้วยนะ นิกให้ฉันมาชวนเธอด้วย โทนี่หันมาบอกฉัน ฉันหันไปมองกลุ่มเพื่อนของเขา นี่น่าจะเป็นโอกาสดีที่ฉันจะได้รู้จักกลุ่มเพื่อนของนิกสินะ ได้โอเคไปกัน สมาชิกเล่นเกมตอนนี้ดูเหมือนจะกลุ่มใหญ่มาก มีฉัน มาเรีย นิก โทนี่ ลุค เคที่ และยังมีราฟ แดเนียล และเอริกา3 คนที่ฉันเห็นยืนคุยกันก่อนหน้านี้ เราทั้งหมดยืนล้อมรอบโต๊ะกลมที่มีขวดวอดก้าเปล่าวางอยู่
ลุกหยิบขวดวอดก้าเปล่าวางนอนบนโต๊ะแล้วยิ้มน้อยๆลินเพื่อนใหม่ของเราให้เธอหมุนก่อนเลย โอเค ฉันหมุนขวดหนึ่งทีเบาๆ ปากขวดไปหยุดอยู่ที่ลุก อ้าว เธอเลือกฉันงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าได้สิ ฉันเลือกทรูธจะถามอะไรถามมาได้เลย ฉันเพิ่งรู้จักเขาวันนี้ ฉันควรจะถามอะไรดีล่ะเนี่ย เอาคำถามพื้นๆแล้วกันนะ นายแอมสาวครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ ฉันหวังว่าเขาจะไม่ว่าอะไรกับคำถามนี้นะ อืม15กับเพื่อนในคลาสลุกยักไหล่ตอบฉันด้วยท่าทางสบายๆ ก่อนจะเอื้อมมือมาหมุนขวด คราวนี้ไปตกอยู่ที่นิก โอ้โอ้ truth or dare อย่าลืมนะว่าคำถามของฉันยากมาก ลุกยักคิ้วให้นิก ถามมาได้เลย งั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมา นายชอบมีเซ็กส์ที่ไหนมากที่สุด ก็ไม่เห็นจะยาก ริมหน้าต่างบานใหญ่ที่ซีเอนาวิวดีสุดๆ นิกตอบอย่างรวดเร็วพร้อมยักคิ้วส่งให้ลุกซีเอนาริมหน้าต่าง นั่นมันใช่ครั้งที่เราไปด้วยกันหรือเปล่านะ มาเรียยกมือขึ้นมากอดคอฉันแน่น เธอหัวเราะหึ่อยู่ข้างหูฉัน เล่าเรื่องริมหน้าต่างนั่นให้ฉันฟังด้วยนะยะ เธอกระซิบกระซาบ ใบหน้าฉันร้อนเผาราวกับถูกไฟเผา โอ้แล้วนายไปเซียนาล่าสุดกับใครงั้นเหรอ จำได้ว่าตอนเราไปเที่ยวด้วยกันนายไม่ได้นอนกับสาวที่ไหนนี่นาลูกกรีดตาถามเขาต่อด้วยความสงสัย ถามได้คำถามเดียวไม่ใช่เหรอ ตาฉันหมุนละ นิกบอกปัด เขาเอื้อมมือไปหมุนขวด คราวนี้เป็นเอริกาสาวชาวอิตาลีที่ฉันยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเธอ เดร์ว่ามาเลย รอบนี้ขอโทษนะ เธอบอกนิกขยิบตาให้เขาอย่างอารมณ์ดี นิกมองไปรอบๆก่อนจะบอกเป้าหมายให้เธอ งั้นเราเป็นบาร์เทนเดอร์สุดหล่อนั่นละกัน จัดไป เอริก้าเดินอ้อมสระว่ายน้ำไปอย่างมาดมั่น ทั้งที่นิกยังไม่ได้บอกว่าให้ทำอะไร แต่เหมือนเธอรู้ว่าจะต้องทำอะไร เอริก้ายืนคุยกับบาร์เทนเดอร์หน้าหล่ออยู่ฝั่งตรงข้ามของบาร์อยู่สักพักหนึ่ง ก่อนจะเดินอ้อมไปหลังบาร์ แล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างดูดดื่ม บรรดากองเชียร์ฝั่งนี้ส่งเสียงเฮกันอย่างสนุกสนาน เอริก้าเดินนวยนาฏกลับมาด้วยรอยยิ้มกว้าง ฉันเห็นเธอหลิ่วตาให้เคที่ครั้งหนึ่งก่อนจะหันมาหานิก Thank you นะนิก คราวนี้เลือกให้ฉันได้งานดีมาก ด้วยความยินดี มาตาฉันหมุนละ เอริก้าหมุนขวดเปล่าช้าๆ รอบนี้ปากขวดไปหยุดที่เคที่ราวกับจับวาง ว่าไงจ๊ะที่รัก Truth or dare แย่อยู่แล้ว เอริก้าทำท่าคิดก่อนจะขยิบตาให้เธอ อืม รอบนี้ฉันเลือกนิกให้เธอแล้วกันนะนิกเหรอ ทำอะไรล่ะ หรือว่าจะให้ทำแบบที่เอริก้าทำกับบาร์เทนเดอร์นั่นน่ะ ไม่ได้สิ เคที่ทำแบบนี้มันขี้โกงชัดๆ เฮ้ เราตกลงกันแล้วนี่ว่าเราจะไม่จูบกับคนในกลุ่ม แดเนียลแย้งขึ้นมา ไม่เป็นไรหรอกนานี่เรามีสมาชิกใหม่มาตั้ง2 คน รอบนี้ถือเป็นรอบพิเศษไง ฉันไม่เคยเห็น2 คนนี้จูบกันมาก่อนเลย มาดูซิว่าเคมีจะเข้ากันไหม ลุกเสนอด้วยแววตาตื่นเต้น เกิดเสียงเฮขึ้นรอบวง เคที่เดินเข้าไปประชิดตัวนิก ว่าไงล่ะ กล้าไหม เคที่ถามพลางยิ้มมุมปาก ถ้ามันทำให้เกมของเธอจบแล้วก็นะ นิกมองหน้าเธอก่อนจะตอบเสียงเรียบ เขาโน้มหน้าลงมาเล็กน้อยแล้วรอ หน่อยแน่ กล้าทำแบบนี้ต่อหน้าฉันหรอนิก ฉันจ้องเหตุการณ์ตรงหน้าตาเขม็ง กัดฟันแน่น มาเรียโอบไหล่ฉันด้วยความเห็นใจ เคที่เหวี่ยงแขนขึ้นโอบรอบคอนิก ก่อนจะกดใบหน้าหล่อของเขาลงมาประทับริมฝีปากเธอ นิกก็ยอมแต่โดยดี แต่เมื่อเธอพยายามแทรกลิ้นเข้าไปในโพรงปากของเขา เขากลับผลักตัวเธอออกอย่างรวดเร็ว แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ แน่นอน เคที่ยิ้มให้เขาก่อนจะหมุนตัวกลับไปที่เดิม เสี้ยววินาทีนั้น เธอมองมาที่ฉัน ส่งยิ้มชั่วร้ายให้ฉันราวกับเป็นผู้ชนะ เฮ้อก็แค่จูบ เธอจูบเขาไม่ได้จูบตอบเธอสักนิดยายแม่มด นี่ฉันกำลังปลอบใจตัวเองหรือยังไงกันนะ ว่าแต่นิกเถอะ กล้าทำแบบนี้ต่อหน้าฉันงั้นหรอ คืนนี้เรามีเรื่องต้องคุยกัน เกมยังคงดำเนินต่อไป เคที่หมุนปากขวดไปหยุดอยู่ที่ราฟ
แดว่ามาเลยเคที่ฉันยินดีรับบัญชา ฉันเลือกลินให้นายแต่ไม่ต้องถึงกับจูบหรอกนะ เดี๋ยวเธอจะตกใจขยาดพวกเราไปซะก่อน เอาแค่กอดเธอนิ่งๆสัก2 นาทีก็พอ เคที่สั่งราฟอย่างอารมณ์ดี เคที่คิดจะแกล้งฉันหรือไงเนี่ยฮะแต่ยายนี่ก็ยังถือว่าใจดีอยู่นิดนึงที่สั่งแค่กอดแล้วนะ ขอโทษนะลินคนสวย ขอกอดหน่อยนะครับ ราฟขออนุญาตฉันก่อนจะดึงฉันเข้าไปกอดแน่น ราฟสูงกว่าฉันไม่มาก ข้างของฉันเกยอยู่ที่ไหล่ของเขา ทำให้ฉันเห็นอากัปกิริยาของคนข้างตัวได้อย่างชัดเจน สายตาของนิกฉายแววไม่พอใจอย่างเห็นได้ชัด มือ2 ข้างกำหมัดแน่น แบบนี้ค่อยรู้สึกแฟร์หน่อย ที่นายยังจูบกับคนอื่นได้เลยนี่นะ 2 นาทีนี้ราวกับชั่วนิรันดร์ทำไมมันช่างยาวนานแบบนี้นะ ฉันรู้สึกว่ามือแกร่งของราฟกำลังเลื่อนลงต่ำจากแผ่นหลังลงไปที่เอว และต่ำลงเรื่อยๆ ฉันเห็นนิกเริ่มขยับตัว แต่ช้าไป ฉันผลักราฟออกอย่างรุนแรง ราฟเองก็ตกใจปล่อยมือจากฉันดื้อๆ ฉันเสียการทรงตัวก้าวถอยหลัง ก่อนจะหงายหลังตกลงไปในสระว่ายน้ำ เฮ้ย เกิดเสียงดังอย่างตื่นตระหนกริมสระว่ายน้ำ ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเสียงหัวเราะสนุกสนาน เมื่อเห็นฉันโผล่หัวพ้นน้ำขึ้นมา ฉันว่ายน้ำเป็น และสระว่ายน้ำนี่ก็ลึกแค่ไหล่ฉันเท่านั้น ลิน เป็นอะไรมากไหมขึ้นมาไหวไหม นิกรีบร้อนเข้ามาดึงฉันขึ้นจากสระ เสื้อยืดสีขาวของฉันเปียกน้ำจนเห็นบราเซียและเนินอกอวบอย่างชัดเจน นิกถอดเสื้อเชิ้ตสีดำของตัวเองออกมาคลุมตัวฉันอย่างรวดเร็ว ปล่อยท่อนบนของตัวเองเปลือยเปล่า เขาพยุงฉันให้ยืนขึ้นและโอบกอดฉันไว้ นิก ฉันทำหน้าเศร้า จมูกเริ่มร้อนแดง น้ำใสๆเริ่มคลอที่ตา นิกหันมาหาฉันตรงๆ ใช้ตัวเขาบังฉันจากสายตาคนอื่น 2 มือประคองแก้มฉัน แล้วค่อยๆ ปาดน้ำตาออกจากตาฉันอย่างแผ่วเบา เดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยนะครับ เขารั้งฉันเข้าไปกอด ลิน ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้เธอตกลงไปนะ ราฟบอกฉันด้วยท่าทางกระวนกระวาย ไม่เป็นไรหรอก ฉันก้าวพลาดเอง ฉันพาลินกลับก่อนแล้วกันนะ เฮ้ จะไปไหนน่ะ นี่มันพูลปาร์ตี้นะ ตกน้ำเปียกนิดเปียกหน่อยก็ปกติไหม จะรีบกลับทำไม ลินยังไม่ชินกับอากาศที่นี่ ยิ่งตัวเปียกจะทำให้เป็นหวัดได้ง่าย ต้องกลับบ้านแล้วล่ะ แล้วเจอกัน นิกบอกทุกคนแล้วผลักฉันให้เริ่มก้าวเดินออกจากวง ฉันขยับตัวอยู่ในวงแขนของนิก พยายามสบตากับทุกคนพร้อมยิ้มแย่ๆเชิงขอโทษ ก่อนที่จะหันไปสบตากับหญิงสาวคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ด้านข้าง ฉันเชิดคางขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มแย่ๆเปลี่ยนเป็นสยายยิ้มกว้าง ยักคิ้วให้เธออย่างสะใจ ก่อนจะซบศีรษะลงบนไหล่นิก นิก ลิ้นหนาว ทนหน่อยนะครับคนดี นิกกระชับเสื้อคลุมและอ้อมกอดแน่นขึ้น พาฉันเดินออกไปจากบ้านนั้นท่ามกลางสายตาทุกคน มาเรียยิ้มกว้าง ส่วนเคที่กัดริมฝีปากบางของตัวเองแน่น แววตาโกรธแค้น ตอนที่ 28 อารมณ์ดีขึ้นหรือยังครับ นิกถามระหว่างทางกลับ ตอนนี้เราอยู่บนรถแท็กซี่ นิกยังคงโอบกอดฉันไว้ตลอดเวลาด้วยหวังว่าจะทำให้ร่างกายฉันอุ่นขึ้นลินอารมณ์ไม่ดีตอนไหนหรอ สายตาโกรธแค้น จิตสังหารแรงกล้าของเคที่ทำฉันยิ้มอย่างสะใจไปเมื่อกี้ ตอนนี้สมองฉันปลอดโปร่งมากเลย ก็ตอนที่เห็นเคที่จูบพี่ยังไงล่ะ อ้อ แต่ลินก็กอดกับผู้ชายคนอื่นไปแล้วนี่เนอะ กอดกับจูบมันคนละเลเวลกันไหมนิก นิกน่าจะอารมณ์ดีที่สุดนะ เห็นไม่ขัดข้องอะไรเลยที่ได้จูบกับเพื่อนตัวเองแบบนั้นน่ะ พี่ไม่อยากทำเกมกร่อยนะลิน ถ้าลินไม่อยากเห็นพี่ทำอะไรแบบนี้อีก ก็คบกับพี่สิครับ รับรองว่าพวกนั้นไม่ยัดเยียดใครให้พี่หรอก ก็อ้างไปเรื่อย อยากจูบก็จูบไปสิ ลินไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย งั้นเหรอครับ แต่พี่ไม่อยากเห็นใครกอดลินนะ2 นาทีนั่นทำพี่แทบคลั่ง นี่ถ้าลินไม่ยอมเสียสละตกน้ำไปเองแบบนั้น พี่คงได้ชกไอ้ราฟสักหมัด นิก นี่เห็นว่าการตกน้ำของลินเป็นการเสียสละเหรอ โอแซวเล่นนะครับคนดี พี่นึกว่าเป็นแผนของลินซะอีก นิกหมายความว่ายังไง พี่ก็นึกว่าลินแกล้งตกน้ำเพื่อให้พี่เข้าไปช่วยซะอีก โ
อุตส่าห์เล่นใหญ่ตามไปด้วยเลยนะเนี่ย นิกรู้เหรอ พี่รู้อะไรครับ เรื่องที่ลินตกน้ำแล้วแกล้งอ้อนพี่น่ะเหรอ ไม่จริงอ่ะ นิกรู้ได้ไงน่ะ ลินจะอ้อนพี่ต่อหน้าคนอื่นตอนที่ลินหึงยังไงล่ะครับคนดี ลินเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะ นิกหัวเราะในลำคอลูบหัวฉันอย่างแผ่วเบา ลินไม่ได้หึงนิกซะหน่อย ไม่โกหกพี่สิครับคนดี คนโกหกต้องโดนลงโทษนะ มือหนาเริ่มลูบไล้บนแก้มฉัน นิกต่างหากที่ต้องโดนลงโทษ พี่ทำอะไรผิดเหรอครับ ฉันไม่ตอบ ได้แต่ดันตัวเองออกจากอ้อมกอดเขา ก่อนจะมองหน้าเขาอย่างเต็มตา ใบหน้านิกฉาบด้วยสีแดงจากแอลกอฮอล์เล็กน้อย แต่ยังคงดูหล่อเหลากอบกับท่อนบนที่เปลือยเปล่าที่ฉันเพิ่งได้เห็นใกล้ๆ อย่างที่เคยบอกไว้ นิกไม่ได้ตัวหนาบึกอย่างพวกนักกล้าม แต่ช่วงกลางลำตัวนั้นไร้ไขมันส่วนเกิน เผยให้เห็นกล้ามท้องเป็นลอนและเส้นเลือดปูดนูนอย่างชัดเจน ฉันเอื้อมมือไปแตะอกแกร่งด้วยปลายนิ้ว เลื่อนลงมาที่หน้าท้องของเขาอย่างช้าๆ นิกเงยหน้าขึ้น ลำตัวของเขาเกรงแน่น เขาถอนหายใจเฮือกใหญ่ ลิน เราอยู่บนรถแท็กซี่นะครับ ลินรู้ ทำไมทำแบบนี้ที่นี่ล่ะครับ ชอบเหรอ เขายังคงเกรงตัว มือข้างหนึ่งลูบผมฉันเบาๆ นิกหุ่นดีจัง มือของฉันยังคงซุกซ่อนอยู่บนกล้ามท้องของเขา ถ้าลินชอบ เดี๋ยวพี่ให้ลินลูบทั้งคืนเลย รอถึงบ้านก่อนนะครับ ขืนรอทำที่บ้าน นิกก็ฉวยโอกาสลินอีกนะสิ ไม่เอาด้วยหรอก ใครบอกล่ะ พี่จะเปิดโอกาสให้ลินฉวยได้เต็มที่เลยต่างหากนะครับ รออีกนิดนะครับ นิกพูดทั้งที่หลับตาเคลิ้มรับสัมผัสจากมือของฉัน ที่ยังคงลูบไล้ไปมาบนอกแกร่งของเขา ฉันขยับตัวขึ้นมาจ้องในตาสีนิลก่อนจะเลื่อนสายตาลงไปที่ริมฝีปากเขาสลับไปมาช้าๆ สองมือลูบไล้จากแผงอกขึ้นมาคลอเคลียที่คอของเขา แล้วโอบรอบคอเขาไว้ นิกยังคงนั่งนิ่งจ้องมองการกระทำของฉัน ฉันประกบปากเขา สอดแทรกลิ้นลุกล้ำเข้าไปรับรสหวานจากปากของเขาอย่างดุดัน นิกตอบสนองฉันทันที สองมือหนารั้งตัวฉันไว้แน่น สอดแทรกนิ้วเรียวไปตามเส้นผมฉัน อกอวบฉันบดเบียดแผงอกแกร่งอย่างรุนแรง คนดี ทำไมจู่ๆก็จูบพี่แบบนี้ล่ะครับ พี่จะห้ามตัวเองไม่ไหวแล้วนะ โทษฐานที่นิกจูบผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าต่อตาลินเป็นครั้งที่2 นี่ถือเป็นการลบล้างจูบนั่นละกันนะ ต่อจากนี้ไป นิกต้องจำแค่รอยจูบของลินเท่านั้น แบบนี้พี่อยากจะรับโทษบ่อยๆจังเลย นิก โอไม่ทำแล้วครับคนดี แต่พี่อยากให้ลินจูบพี่บ่อยๆนะ พี่ชอบ ถ้านิกดื้อลินจะไม่จูบนิก แต่ถ้าลินไม่จูบพี่จะจูบลินเองครับ นิก ถึงแล้วครับ แท็กซี่หันมาบอก เราสองคนเดินออกจากลิฟต์เข้ามาในตัวอพาร์ตเมนต์ ฉันถอดเสื้อเชิ้ตส่งให้เขา ก่อนจะหันหลังกลับเดินไปที่ห้องนอน นิกคว้าแขนของฉันไว้ ผลักฉันหลังชนฝาเบาๆ เขาเลื่อนมือลงไปดึงปลายเสื้อยืดสีขาวที่เย็นชื้นของฉันขึ้น และถอดมันออก เขาก้มหน้าลงตรงกลางทรวงอกของฉัน พรมจูบฉันรัว มือหนาเลื่อนไปปลดตะขอบราด้านหลัง แล้วดึงบราเซียออกโยนลงบนพื้น แขนข้างหนึ่งรั้งเอวฉันไว้ อีกข้างหนึ่งไปบีบเค้นอกนิ่มที่เขากำลังครอบครองด้วยปากของเขา ฉันแอนตัวรับสัมผัสนั้นอย่างพึงใจ ในขณะที่ปากยังดูดดันยอดปทุมฐานอย่างเมามัน เขาปล่อยมือจากหน้าอก เลื่อนลงไปปลดตะขอกางเกงยีนขาสั้นเปียกชื้นของฉัน สอดแทรกมือเข้าไปสัมผัสเนินนุ่ม ที่ตอนนี้ร้อนเผาพร้อมรับความวาบหวามเต็มที่ นิ้วเรียวแสนซุกซนของนิกมอบความสุขให้ฉันอีกครั้ง พอแล้วนิก ฉันผลักตัวเขาออก ลมหายใจฉันหอบถี่ ขาเริ่มไรเรี่ยวแรง นิกชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะยอมปล่อยมือแต่โดยดี ลินจะไม่ให้พี่จริงๆหรอครับ บอกแล้วไงว่าลินจะลงโทษนิก โทษฐานที่ยอมให้ผู้หญิงคนอื่นจูบ แถมต่อหน้าลินด้วยนะ โถลิน มันก็เป็นแค่เกมนะครับ อย่าคิดมากสิ เกมที่นิกสามารถปฏิเสธได้ แต่ไม่ยอมปฏิเสธนะสิ ลงโทษพี่แล้วหายโมโหหรือยังครับ หรืออยากให้พี่ช่วยทำให้หายโมโหอีกรอบ หายแล้วลินจะไปอาบน้ำแล้ว
ฉันก้มหยิบเสื้อผ้าตัวเองแล้วรีบรูดเข้าห้องนอนก่อนที่เขาจะเริ่มทำอะไรไปมากกว่านี้ วันนี้ไม่ให้หรอกนะ เขาทำฉันแพ้พนันนี่นา แต่เอ๊ะ ไม่สิ ฉันว่าเราเสมอกันนะเคที่ เพราะสุดท้ายเขาก็เลือกฉัน เห็นไหมล่ะ ยังไงงานนี้ฉันก็ไม่ถอนตัวหนีกลับบ้านหรอก ตอนที่ 29 บันทึกของนิก ผมโดนลงโทษ บทลงโทษนี้มันช่างทรมานใจผมเหลือเกิน ไหนๆก็ไม่ได้กินพิซซ่าในแล้ว มาเล่าอะไรให้ฟังเพิ่มเติมละกันครับ ผมรู้จักกับเคที่มาเกือบ10 ปี เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องตื่นเต้นมาก อย่าเพิ่งคิดลึก เคที่น่ะ เป็นลูกสาวตระกูลมาเฟีย มันก็มีบ้างที่พวกมาเฟียจะขัดผลประโยชน์กันจนต้องแก้แค้นกันไปมา ตอนนั้นผมกำลังขับรถเล่นนอกเมือง ผมเจอเธอหนีตายออกมาจากพงหญ้าข้างทางสภาพสะบักสะบอม เธอกระโดดขึ้นรถผม ยืมโทรศัพท์ผมโทรออก จากนั้นก็มีคนขับรถตามไล่ล่าพวกเรา แต่ผมสังเกตว่าตอนนั้นพวกมันไม่ยิงปืนเลย ไม่นานก็มีคนของเธอเข้ามาช่วยไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้น เธอก็มาบอกผมว่า พวกนั้นแค่สร้างสถานการณ์ข่มขวัญตระกูลเธอเท่านั้น ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายใคร ปัญหาทุกอย่างเคลียร์เรียบร้อย ผมก็โอเค คิดว่าทุกอย่างจะจบแค่นั้น แต่ไม่เลย เคที่พยายามตีสนิทเพื่อนผมทุกคน และเธอก็กลายมาเป็นหนึ่งในกลุ่มเพื่อนของผมตั้งแต่นั้นมา นอกจากนี้ หลังจากที่ผมกับโทนี่ร่วมหุ้นกันเปิดบริษัท จากธุรกิจแฟชั่นเล็กๆ ด้วยความช่วยเหลือจากเคที่แบรนด์ของเราได้รับเสียงตอบรับดีมาก ยอดขายดีขึ้นเรื่อยๆ ทำให้เราสามารถขยายธุรกิจออกไปได้ในหลายประเทศในยุโรป เคที่กลายมาเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของบริษัทเรา ไม่ใช่ว่าผมไม่รู้นะว่าเคที่ชอบผม จริงๆ เธอค่อนข้างแสดงออกชัดเจนเลยว่าชอบผม เธอเคยสารภาพกับผมด้วย แต่ผมปฏิเสธเธอไป เหตุผลน่ะเหรอ ผมคิดว่าเราเป็นเพื่อนกันน่าจะดีกว่านะ ผมไม่ได้รู้สึกกับเธอมากกว่านั้น จากนั้นมาผมก็เริ่มเว้นระยะห่างจากเธอมากขึ้นหน่อย เราก็ยังสนิทกันเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเหมือนเดิมแหละ เธอเองก็หายจากชีวิตผมไปบางช่วงเพราะมีแฟน แต่เหมือนตอนนี้เธอจะกลับมาโสดอีกแล้ว และพยายามเข้าใกล้ผมมากขึ้นด้วย ส่วนลินน่ะเหรอ ผมพาเธอไปที่บริษัท ผมเพิ่งเคยเห็นเธอทำงานจริงๆจังๆก็วันนั้นแหละ เธอดูเข้ากับคนที่ทำงานผมได้ดีนะ แล้วผมก็ค่อนข้างพอใจรูปที่เธอถ่ายให้ผมด้วย แต่ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอารูปพวกนั้นไปทำอะไรดี ที่งานปาร์ตี้ จริงๆเกมที่เล่นกันวันนี้กลุ่มผมเล่นกันบ่อยเลยนะ พอเล่นบ่อยเราก็เลยออกกติกาว่าจะไม่จูบหรือทำอะไรเกินเลยกับเพื่อนในกลุ่ม แต่วันนี้เหมือนจะมีข้อยกเว้นนิดหน่อย เคที่ก็เลยต้องจูบผม และใช่ครับ ดูเหมือนว่าจะมีการนัดแนะกันมาให้เอริก้าออกคำสั่งแบบนั้น แต่ผมก็ไม่อยากทำให้เสียบรรยากาศก็เลยเล่นตามไป แต่ในใจผมกลัวมากเลยนะครับ ผมกลัวคนตัวเล็กข้างผมนี่แหละ แม่เจ้าเธอจ้องผมตาเขม็งราวกับจะฆ่าผมด้วยสายตาให้ได้เลย แต่ผมก็ได้แต่ปลอบใจตัวเองว่า ก็เธอไม่ยอมเป็นแฟนผมนี่ ผมก็ยังพอเล่นเกมแบบนี้ได้อยู่นะ อืมถึงแม้จะคิดแบบนั้นก็เถอะ แต่ผมเกรงใจเธอจริงๆนะครับ แล้วเธอก็เป็นเหยื่อให้ราฟกอด2 นาที โอ้โหฆ่าผมเถอะ ผมแทบจะอดใจไม่ไหวที่จะไม่เข้าไปเหวี่ยงหมัดใส่หน้าราฟสักตั้ง เขากอดเธอแน่นมาก แถมกอดนานไปมือเริ่มจะซุกซนอีกด้วย ยังดีที่เธอผละออกมาด้วยตัวเธอเอง ปาร์ตี้วันนี้ถึงแม้เธอจะงอแงนิดหน่อยที่ผมไม่ยอมให้เธอใส่ชุดบิกินี่ แม้ของใครใครก็ห่วงใช่ไหมครับ ในงานคนเมาเยอะแยะ ผมไม่อยากให้มีปัญหา แต่ดูเหมือนเธอก็เข้าใจและยอมมาในชุดเสื้อยืดกางเกงยีนที่ขาสั้นมากแทบจะเห็นแก้มก้น แต่ก็นะหยวนๆกันไป แต่เจ้าตัวดันก่อเรื่องกระโดดลงสระว่ายน้ำจนได้ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้นะหรอ เพราะผมมองเธอตลอดเวลาไงล่ะ ผมเห็นท่าทางเมื่อเธอผลักตัวออกจากราฟเพื่อนผม จงใจก้าวถอยหลัง แล้วก็ร่วงลงสระว่ายน้ำ ผมคิดว่าเธอน่าจะมีแผนอะไรสักอย่างแน่นอน เล่นใหญ่ซะด้วย ยอมตัวเปียกเลยฮะ แล้วผมก็มีเรื่องให้ต้องเล่นใหญ่ตาม เพราะเสื้อยืดเธอดันเป็นสีขาว พอเปียกน้ำแล้วก็เห็นชัดทุกสัดส่วนเลย ผ
ผมจึงต้องถอดเสื้อมาคลุมให้เธอไงล่ะ ยังไม่หมดแค่นั้น เธอยังน้ำตาไหลด้วย น่ารักสุดๆไปเลย อืมเอ่มผมรู้นะว่าเธอบีบน้ำตา ตอนเด็กๆเธอทำบ่อยเวลาต้องการอะไรสักอย่างจากผมน่ะ และคืนนี้ลูกแมวน้อยของผมก็กลายร่างเป็นแม่เสือสาวบนรถแท็กซี่ ผิดที่ผิดทางไปหน่อย แต่มันก็ทำให้ผมรู้ว่าเธอเองก็ต้องการผมไม่น้อยเลย เธอแทบจะขึ้นมานั่งคร่อมตักผมด้วยซ้ำ ผมเลยอยากให้เธอทำแบบนั้นจริงๆแค่เธอลูบไล้ผมรุกจูบผมอย่างดุดันแบบนั้น ผมแทบไม่อยากเกรงใจคนขับแท็กซี่เลยล่ะ แต่สุดท้ายเธอก็ไม่ยอมให้ผมทำแม้แต่จะช่วยเธอ ใจแข็งจริงๆนะ ตอนที่ 30 ฉันยืนอยู่ที่โรงแรมหรูแห่งหนึ่งในมิลาน ฉันมาที่นี่เพราะได้รับบัตรเชิญเพื่อให้เข้าร่วมงานแฟชั่นวีคที่มิลาน บัตรเชิญสุดเอ็กซ์คลูซีฟนี้วางอยู่บนเตียงฉันพร้อมตั๋วเครื่องบินเมื่อวันก่อน จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากนิก แบรนด์นี้ก็เป็นแบรนด์ของเขาเองด้วย ฉันโทรหามาเรียเพื่อยืนยัน และแน่นอนว่าเธอก็ได้ไปเดินแบบในงานนี้ด้วย นี่กุญแจห้องครับ ห้อง 1801 และ 1803 พนักงานต้อนรับส่งกุญแจห้องพักให้เรา ใช่ค่ะ เรามาพร้อมกัน 4 คน ฉัน นิก มาเรีย และโทนี่ มาเรียหยิบกุญแจทั้ง2 อันยื่นให้โทนี่1 อันนี่ ห้องนายกับนิก อ้าว เดี๋ยวสิที่รัก ทำไมคุณไม่นอนกับผมล่ะ โทนี่ร้องโวยวาย ฉันมากับเพื่อนก็ต้องนอนกับเพื่อนสิ นายก็นอนกับเพื่อนของนายไป โอ้ ผู้ชาย2 คนนอนด้วยกันไม่อยากจะคิดเลย โทนี่ทำท่าขนลุกลูบแขนตัวเองเบาๆ นายก็พูดเวอร์ไป เป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ พูดอย่างกับไม่เคยนอนด้วยกันมาก่อนงั้นแหละ ใช่สิ ไปเถอะนิก ไปรื้อฟื้นความหลังกัน โทนี่พูดพลางกอดคอนิก คราวนี้ฉันอยู่ข้างบนนะ นิกตบมุกทันที ได้แต่นายต้องเลียให้ฉันนะ โทนี่พยักหน้าหงึกๆ ทั้งคู่เดินกอดคอหยอกล้อกันไปที่ลิฟต์ 2 คนนี้เอาจริงเหรอเนี่ย มาเรียถามอึ้งๆ ไม่คิดว่าทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีในเรื่องแบบนี้ งานแฟชั่นวีคจะเริ่มขึ้นในอีก 2 วันข้างหน้า ช่วงนี้นิกกับมาเรียต้องเตรียมงานหนักเป็นพิเศษ เพราะมาเรียจะร่วมเดินแบบในงานนี้ ส่วนนิกไม่ได้เป็นดีไซเนอร์หลักของงานนี้หรอก แต่เขาก็มีส่วนร่วมในการออกแบบด้วย ทำให้เขาต้องไปช่วยดูแลความเรียบร้อยของงาน ดังนั้นก็เหลือแค่ฉันกับโทนี่ที่นิกฝากฝังให้ดูแลฉัน โทนี่พาฉันเดินผ่านมหาวิหารดูโอโม มหาวิหารที่ใหญ่ที่สุดในอิตาลี สร้างจากหินอ่อนสีขาวอมชมพู แกะสลักเป็นเรื่องราวของพระเยซู แม้เดินผ่านไกลๆ ก็รู้สึกได้ว่ามันอลังการมาก ใช่ค่ะ เราเดินผ่านไปยังศูนย์การค้าขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านข้างมหาวิหารกัน ศูนย์การค้าแห่งนี้เป็นอาคารที่มีหลังคากระจกโค้ง ทอดยาวไปยังอีกฝ้ากของอาคาร ประตูทางเข้ารูปร่างเหมือนประตูชัย พื้นกลางอาคารประดับด้วยกระเบื้องโมเสกที่เป็นรูปสัญลักษณ์4 เมืองสำคัญในอิตาลี ได้แก่หมาป่าแห่งโรม ดอกลิลลี่แห่งฟลอเรนซ์ กระทิงแห่งตูริน และกางเขนแดงบนผ้าขาวแห่งมิลาน ภายในเต็มไปด้วยร้านค้าแบรนด์ดัง ร้านอาหารและคาเฟ่มากมาย ทำให้ที่นี่ได้รับการขนานนามว่า ห้องนั่งเล่นแห่งมิลาน อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมาเยือน ฉันไม่พาเธอเที่ยวหรอกนะลิน ฉันเที่ยวจนเบื่อแล้ว แต่ถ้าถามเรื่องคาเฟ่หรือคลับแล้วก็ได้เสมอ ฉันก็ไม่ได้คาดหวังให้นายพาเที่ยวหรอก ฉันเที่ยวคนเดียวได้ ถ้านิกอนุญาต ใช่ โอ๊ยทำไมต้องเป็นห่วงขนาดนี้ด้วยก็ไม่รู้ ตัวเองไม่ว่างแท้ๆ นั่นสิ แต่ฉันเข้าใจนะ ที่นี่อันตรายไง มีที่ไหนในอิตาลีไม่อันตรายสำหรับคนหน้าตาเอเชียอย่างฉันบ้างล่ะ ก็เอาน่ะ ถือว่าวันนี้ฉันพาเธอมาเลี้ยงกาแฟละกัน โทนี่พาฉันนั่งที่โต๊ะหน้าคาเฟ่สุดหรู เขาเลือกที่จะนั่งโต๊ะด้านหน้าร้านเพื่อที่จะได้สูบบุหรี่ไปด้วย พนักงานเสิร์ฟกาแฟคาปูชิโน่ให้โทนี่และมาคิอาโต้เมนูแนะนำของร้านให้ฉัน นายกับมาเรียเป็นไงบ้าง ฉันว่าเธอน่าจะถามคำถามนี้กับมาเรียมากกว่านะ ฉันอยากฟังจากปากนายบ้างไง นายคิดว่ามาเรียเป็นไงบ้าง เธอก็น่ารักแบบแปลกๆ แปลกยังไง ความคิดเธอบางเรื่องก็เหมือนชาวตะวันตก
บางเรื่องก็คิดเหมือนชาวเอเชีย บางทีฉันก็เอาใจไม่ถูก แล้วทำไมนายเลือกเธอล่ะ ถึงแม้ว่าโทนี่จะไม่ได้ประกาศตัวมาเรียอย่างเป็นทางการ แต่เพื่อนๆของเขาก็รับรู้ว่าเขากำลังคบกับเธออยู่ ซึ่งก็ถือว่าโอเค ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับผู้หญิงคนไหนมาก่อนน่ะ ฉันเลยคิดว่าจะลองดู ถึงแม้ว่าคำตอบจะยังไม่เป็นที่น่าพอใจ แต่น้ำเสียงของเขาก็หนักแน่น แน่ใจนะว่านายไม่ได้มีคนอื่นไปด้วยน่ะ นี่มาเรียให้เธอมาถามฉันหรือไงกัน ถามฉันยังกับฉันเป็นผู้ต้องหาอะไรสักอย่างอ่ะ ฉันแค่อยากรู้ว่านายจริงจังแค่ไหน เรื่องแบบนี้มันก็ต้องดูกันไปยาวๆไหม อย่างน้อยตอนนี้ฉันก็ให้ความสำคัญกับเธอว่าเป็นแฟนฉันนะ ไม่เหมือนเธอหรอกที่ไม่ยอมคบกับนิกสักที อ้าวเข้าเรื่องฉันเฉยเลย เธอจะทำให้มันยุ่งยากทำไมล่ะ ตกลงคบกันไปสิ จะบอกให้นะว่านิกมันเสน่ห์แรงมากๆ สาวๆรุมถึงมันเยอะมาก โทนี่เริ่มแย่ ฉันไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้มาก่อนเลย แล้วที่ผ่านมานิกไม่เคยมีแฟนเหรอ เรื่องนี้เธอควรจะถามนิกเองไม่ใช่หรือไง ไม่อะถามนายนั่นแหละ ตอบมาสิ ถ้าเป็นตัวเป็นตนแบบเปิดตัวเลยไม่มีหรอก คบเล่นๆก็ไม่น่ามีนะ หรืออาจจะมีแต่ฉันไม่รู้ แต่ที่แน่ๆของไม่เคยขาด โทนี่ขยิบตา นั่นสินะเขาถึงได้เชี่ยวชาญขนาดนั้น แต่นั่นก็ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะ นี่ฉันไม่เห็นมันคุยหรือยุ่งกับสาวคนไหนมาปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วมั้ง ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วงั้นเหรอ น่าจะเป็นช่วงที่ฉันระหองระแหงกับแฟนเก่าพอดีสินะ ทำไมล่ะ ฉันเคยถามมันบอกว่ามันกำลังรอใครบางคนอยู่ ตอนนั้นฉันยังด่ามันว่าโง่อยู่เลย รอคนที่ไม่ได้เจอกันมาเป็น10 ปีได้ยังไง มันโหมงานหนักมาก เหมือนพยายามเบี่ยงเบนความสนใจจากทุกสิ่ง แล้วในที่สุดเธอก็โผล่มา แล้วเป็นไง มันก็ดีขึ้นนะในสายตาฉัน นิกดูมีความสุขมากขึ้น ทำงานน้อยลง หรือกระจายงานให้คนอื่นมากขึ้นน่ะ ไม่โหมงานหนัก ซึ่งถือว่าดีมาก มันปฏิเสธการเป็นดีไซเนอร์หลักของงานแฟชั่นวีคนี้เพื่อจะได้มีเวลาว่างอยู่กับเธอมากขึ้น ดีใช่ไหมล่ะ งั้นเหรอ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาต้องเสียสละอะไรบ้างในระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่ เธอเองก็อย่าเล่นตัวให้มันมากไป รู้ไหม ถ้าโดนคนอื่นแย่งไปฉันไม่รู้ด้วยนะ รู้แล้วน่าประโยคเดิมๆที่ฉันฟังมาไม่รู้กี่ครั้งแล้ว เพราะงั้นคืนนี้มันแลกห้องกับฉันซะ ฮะ แลกห้อง เธอมานอนห้องฉัน ส่วนฉันจะไปนอนห้องเธอ เข้าใจนะ ไม่เอาด้วยหรอกอย่า ไม่ต้องมาทำเจ้าเล่ห์กับฉันนะ ฉันจะนอนกับเพื่อน โทนี่หัวเราะให้กับท่าทางของฉัน ฉันจะไปห้องน้ำ ฉันลุกขึ้นเดินไปยังประตูร้าน อ่ะ อะไรก็ไม่รู้เข้าตาฉัน ฉันยืดหลับตาปี่ด้วยความเจ็บปวด มือหนึ่งพยายามเขี่ยสิ่งที่มองไม่เห็นออกจากตา มาฉันดูให้ โทนี่ลุกขึ้นเข้ามาประคองใบหน้าฉัน ก่อนจะปัดมือฉันออกเพื่อดูตาฉันชัดๆ ใบหน้าหล่อของโทนี่โน้มเข้ามาใกล้ใบหน้าฉัน ลมหายใจอุ่นปะทะหน้าฉันช้าๆ เขาใช้นิ้วเขี่ยบางสิ่งออกจากตาฉัน ก่อนจะเป่าแก้มฉันเบาๆ ดีขึ้นไหม ขอบใจ ฉันกระพริบตาถี่ๆ น้ำตาไหลเล็กน้อยถือว่าเป็นการล้างตา ฉันเดินเข้าไปในร้านคาเฟ่เพื่อเข้าห้องน้ำ หลังจากนั่งคาเฟ่จนเบื่อ โทนี่ก็พาฉันออกมาเดินเล่นแถวย่านซอยละลายซับแห่งมิลาน ที่ประกอบไปด้วยถนนหลายสาย เต็มไปด้วยร้านค้าแบรนด์แฟชั่นชั้นนำของโลกและแบรนด์ท้องถิ่น ถึงแม้ย่านนี้จะเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวกระเป๋าหนัก แต่ฉันก็รู้สึกได้ว่ามันค่อนข้างปลอดภัย เพราะมีตำรวจประจำอยู่ทุกหัวมุมถนน โทนี่เดินเข้าออกอยู่หลายร้าน บางครั้งฉันก็อดสงสัยไม่ได้ว่า ที่เขาเดินเข้าร้านโน้นออกร้านนี้เป็นเพราะอยากจะซื้อของ หรือไปสอดส่องแบรนด์คู่แข่งกันแน่ แต่อย่างน้อยฉันก็ได้กระเป๋าสตางค์ใบเล็กๆมา1 ใบ ที่ฉันตั้งใจจะส่งไปเป็นของขวัญวันเกิดให้กับคุณแม่ของฉัน ฉันไปดูร้านโน้นนะโทนี่ ฉันบอกเขาเมื่อฉันเจอร้านที่มีเสื้อสไตล์ที่ฉันสนใจอยู่หน้าร้าน มันเป็นร้านที่อยู่หัวมุมถนนอีกฝั่งหนึ่ง ได้รอฉันตรงนั้นนะ เดี๋ยวฉันเดินไป ฉันเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง ในขณะที่กำลังเอื้อมมือไปเปิดประตู ก็มีมือแกร่งปิดปากฉันและฉุดร่างฉันอย่างแรง ฉันพยายามส่งเสียงลอดผ่านแรงของมือหนาที่ครอบครองปากของฉัน
แต่มันก็ยังไม่ดังพอที่จะเรียกใครเขาดึงฉันเข้าไปในตรอกเล็กๆข้างร้านที่ฉันกำลังจะเข้าไปที่ตรอกนั้นมีชายอีกคนยืนรออยู่ฉันพยายามจะดิ้นให้หลุดโอ๊ยฉันยกมือขึ้นกุมท้องชายอีกคนเดินเข้ามาชกท้องน้อยของฉันอย่างรุนแรงก่อนจะปิดปากฉันด้วยเทปกาวและใช้เชือกมัดข้อมือฉันไว้ด้านหลังฉันจุกจนตัวงอสุดลงไปบนพื้นชายคนที่จับฉันมาแบกร่างฉันขึ้นบ่าเดินลัดเลาะออกไปยังถนนอีกเส้นหนึ่งก่อนจะโยนฉันเข้าไปในรถยนต์เบาะหลังแล้วขับออกไปนี่มันอะไรกันคนพวกนี้เป็นใครฉันรู้จักด้วยงั้นเหรอทำไมต้องมาจับฉันด้วยแล้วพวกมันจะทำอะไรฉันโอ้ยฉันไม่น่าแยกตัวห่างจากโทนี่เลยฉันน่าจะฟังที่นิกบอกแล้วแบบนี้โทนี่จะรู้หรือเปล่าว่าฉันหายไปเขาจะตามหาฉันไหมนิกนายจะรู้ไหมว่าฉันตกในอันตรายนายต้องมาช่วยฉันนะฉันกลัวฉันยังไม่อยากตายชายสองคนที่นั่งอยู่เบาะหน้าคุยกันเป็นภาษาอิตาลีที่ฉันไม่เข้าใจพวกเขาโทรศัพท์รายงานสถานการณ์ให้ใครบางคนรับรู้และขับรถต่อไปอย่างอารมณ์ดีบทที่31บันทึกของนิกฉันว่าลินถูกลักพาตัวว่ะคำพูดสั้นๆของโทนี่ที่ส่งมาตามสายโทรศัพท์ตัดขาดสติของผมกับโลกภายนอกไปเกือบ10 วินาทีนิกได้ยินไหมวะโทนี่ตะโกนเรียกสติผมกลับมาอีกครั้งได้ยินแล้วตอนนี้นายอยู่ไหนแน่ใจนะว่าเป็นลินฉันเห็นกับตามีผู้ชายคนหนึ่งลากเธอเข้าไปในตรอกข้างๆตอนนั้นฉันอยู่ร้านฝั่งตรงข้ามฉันวิ่งตามไปเห็นพวกมันอุ้มเธอขึ้นรถตอนนี้ฉันกำลังขับรถตามพวกมันอยู่นายรีบมาเร็วฉันส่งรายละเอียดรถพวกมันกับโลเคชั่นไปให้ละได้ไปเดี๋ยวนี้แหละอย่าเป็นอะไรนะลินพี่กำลังไปช่วยเดี๋ยวนี้แหละผมทิ้งงานทุกอย่างรีบวิ่งไปที่รถจากโลเคชั่นที่โทนี่ส่งมามันไม่ได้ไกลจากที่ผมอยู่เท่าไหร่ผมสตาร์ทรถแล้วขับตามจุดบนแผนที่ที่กำลังเคลื่อนที่นั้นมันเป็นตำแหน่งของรถของโทนี่ที่กำลังขับรถตามรถของพวกมันผมหันไปมองแผนที่อย่างพิจารณาอีกครั้งผังเมืองของมิลานค่อนข้างดีมีตรอกซอกซอยให้ลัดเยอะผมตัดสินใจเลี้ยวรถไปอีกทางเพื่อไปดักหน้ารถของเป้าหมายวิ่งผ่านหน้าผมไปชั่วพริบตาตามด้วยรถของโทนี่ช้าไปสินะผมรีบเลี้ยวรถไปอีกทางเหยียบคันเร่งมิดเพื่ออ้อมไปอีกทางนี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมจู่ๆลินถึงถูกลักพาตัวไปลินไม่น่าจะมีศัตรูที่ไหนโดยเฉพาะในอิตาลีหรือหากคิดให้กว้างขึ้นผมที่อยู่อิตาลีมานานก็ไม่ได้มีศัตรูที่ไหนเช่นกันหรือผมไปทำอะไรให้ใครไม่พอใจงั้นหรอพวกนั้นเป็นใครกันแน่ตอนนี้ใจผมแทบไม่อยู่กับเนื้อกับตัวผมรู้ว่าที่นี่อันตรายโจรชุกชุมผมถึงกำชับนักหนาว่าให้ลินอยู่กับโทนี่ตลอดเวลาตอนแรกเธอขอแยกตัวไปเที่ยวคนเดียวแต่ผมให้เหตุผลว่าผมจะไม่เป็นอันทำงานถ้าเธอทำแบบนั้นซึ่งเธอก็ยอมโอนอ่อนผ่อนตามออกไปกับโทนี่ตามที่ผมบอกหนักสุดที่เป็นไปได้ก็น่าจะโดนกรีดกระเป๋าหรือขโมยของแต่ผมไม่เคยคิดว่าจะมีการลักพาตัวเกิดขึ้นผมจะอยู่อย่างไรถ้าเธอเป็นอะไรไปเธอคือคนที่ผมเฝ้ารอมานานแสนนานผมจะไม่ยอมสูญเสียเธอไปอีกครั้งผมต้องปกป้องเธอให้ได้ว่าไงผมตะโกนใส่โทรศัพท์ที่ตอนนี้เชื่อมต่อกับระบบเครื่องเสียงในรถนายเลี้ยวไปทางขวาใช่ไหมฉันตามหลังมันอยู่ลูกน้องฉันมาถึงแล้วจะมาประกบทางซ้ายตรงสี่แยกข้างหน้าเราจะบีบให้มันขับออกไปนอกเมืองนิดนึงแล้วฉันจะจัดการมันให้สิ้นซากโอเคเจอกันแยกหน้าผมจอดรถขวางถนนตรงสี่แยกฝั่งตรงข้ามก็มีรถอีกคันทำแบบนั้นเช่นกันเมื่อรถเป้าหมายเข้ามาใกล้เกิดเสียงดังระงมรถ3 คันบีบแตรขึ้นพร้อมกันเป็นการข่มขวัญรถเป้าหมายที่ตอนแรกทำท่าเหมือนจะเลี้ยวจำเป็นต้องขับตรงไปเพื่อออกนอกเมืองเมื่อ2 ข้างทางโล่งไร้ตึกรามบ้านช่องไร้ผู้คนโทนี่ยิงปืนใส่ยางรถยนต์ไป1 ล้อเกิดเสียงยางระเบิดดังลั่นรถโฉบไปมาซ้ายขวาคนขับพยายามประคองรถให้อยู่บนเส้นทางยังคงเคลื่อนไปข้างหน้าเรื่อยๆแต่ก็ถูกบังคับให้จอดเมื่อตรงหน้ามีรถยนต์อีก2 คันจอดปิดถนนไว้ชายที่อยู่บนรถ2 คนเปิดประตูรถใช้ปืนกราดยิงไปทั่วก่อนจะวิ่งเข้าพงหญ้าข้างทางเพื่อหนีตายลูกน้องของโทนี่วิ่งตามไปไม่ลดละลิน
ปลอดภัยไหมลินพี่มาช่วยแล้วผมรีบวิ่งไปที่รถเพื่อตามหาคนที่ผมเป็นห่วงสุดหัวใจคนที่ทำให้ผมหัวใจแทบหยุดเต้นเมื่อรู้ว่าเธอถูกลักพาตัวอืมร่างบางที่ถูกเทปกาวปิดปากสองมือถูกมัดไพล่หลังตอนนี้ร่วงลงอยู่ตรงที่ว่างระหว่างเบาะเธอส่งเสียงตอบรับเบาๆตัวสั่นระรัวน้ำตาไหลอาบหน้าผมรีบแก้มัดและเอาเทปกาวออกให้เธอนิกช่วยลินด้วยลินนึกว่าลินจะตายซะแล้วร่างบางโผล่เข้ามากอดผมแน่นเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นสั่นเทิมไปทั้งตัวพี่อยู่นี่แล้วครับคนดีพี่มาช่วยลินแล้วปลอดภัยแล้วนะครับผมกอดตอบอย่างโหยหามือหนึ่งลูบหัวปลอบประโลมร่างบางเบาๆราวกับหัวใจของผมกลับมามีชีวิตอีกครั้งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ผมได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้สำคัญกับผมมากแค่ไหนผมไม่สามารถอยู่ได้ถ้าไม่มีเธอนิกลินเป็นไงบ้างโทนี่เอ่ยถามเบาๆผมได้แต่พยักหน้าตอบโทนี่เป็นคำตอบว่าเธอปลอดภัยดีร่างบางยังคงสะอื้นอยู่ในอ้อมกอดผมจับตัวได้ไหมพวกมันเป็นใครตายคาที่ไปหนึ่งอีกหนึ่งเค้นมาได้ก่อนตายคนของคู่อริฉันน่ะโทนี่ตอบเสียงเรียบๆเขามองมาที่ร่างบางในอ้อมแขนของผมที่ตอนนี้ขยับตัวและเงยหน้าขึ้นมาฟังอย่างตั้งใจฉันขอโทษนะลินฉันคิดว่าพวกนั้นคงอยากล้างแค้นพวกมันคงเข้าใจผิดว่าเธอเป็นแฟนฉันเพราะเห็นเราอยู่ด้วยกันวันนี้ร่างบางพยักหน้าเม้มปากแน่นน้ำตาเริ่มไหลอีกครั้งเธอหันมากอดผมแน่นขึ้นฉันรอที่รถนะโทนี่บอกก่อนจะเดินจากไปลินผมเรียกร่างบางที่อยู่ในอ้อมกอดเบาๆผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีสมองผมตอนนี้มันตื้อไปหมดลินพี่ขอโทษนิกขอโทษลินทำไมพี่ขอโทษที่ทำให้ลินตกอยู่ในอันตรายไม่ใช่ความผิดของนิกซะหน่อยลินเองต่างหากที่ไม่ฟังนิกแยกตัวออกไปเดินคนเดียวลินรู้ไหมว่าพี่หัวใจแทบหยุดเต้นตอนรู้ว่าลินโดนลักพาตัวถ้าลินเป็นอะไรไปพี่คงให้อภัยตัวเองไม่ได้ไปตลอดชีวิตลินสำคัญกับพี่มากนะพี่รักลินนะครับผมพูดเบาๆสองมือยังคงกอดร่างบางไว้แน่นเธอขยับตัวขึ้นมาจ้องหน้าผมน้ำใสๆยังคลออยู่ที่ตาทั้งสองข้างเธอส่งยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยนลินก็รักนิกเหมือนกันผมก้มลงประกบริมฝีปากบางอย่างหนักหน่วงราวกับโหยหามานานเธอตอบสนองผมด้วยความรู้สึกเดียวกันสองลิ้นตวัดกันอย่างดูดดื่มราวกับต้องการกลืนกินความหวานทุกหยาดหยดของกันและกันให้โอกาสพี่ดูแลลินในฐานะแฟนนะครับพี่จะไม่ให้ลินตกอยู่ในอันตรายอีกแล้วหญิงสาวไม่ตอบก้มหน้างุดด้วยความเขินไม่ตอบแบบนี้หรืออยากจะเป็นเมียพี่มากกว่าแต่งงานกันเลยไหมครับไม่พูดเปล่าผมก้มลงไปหอมแก้มเนียนๆของเธออย่าพึ่งสิรีบร้อนไปไหนแค่แฟนก็พอผมยิ้มกว้างให้กับคำตอบนั้นรักนะครับลินของพี่ผมกระซิบเบาๆข้างหูเธอที่เบนหน้าซ่อนความเขินอายผมใช้มือเชยคางเธอขึ้นก่อนจะมอบจูบแสนหวานให้กับเธออีกครั้งวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะจำไม่รู้ลืมผมยุ่งกับการเตรียมงานแฟชั่นวีคตั้งแต่เช้าจริงๆก็แอบกระวนกระวายใจนิดๆที่ทิ้งลินไว้แต่อย่างน้อยโทนี่ก็รับปากว่าจะดูแลเธอให้ตกบ่ายก็ได้รับโทรศัพท์ที่คิดว่าน่าจะเป็นข่าวร้ายที่สุดในชีวิตผมใจผมหล่นหายวูบกว่าจะไล่ตามผู้คนร้ายกว่าจะได้ตัวเธอคืนมาก็เล่นเอาหัวใจจะวายแต่สุดท้ายก็จบลงด้วยดีนะเธอบอกรักผมและยอมเป็นแฟนผมแล้วด้วยผมน่าจะมอบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้เธอในวันแรกที่คบกันสินะตอนที่32แล้วฉันก็มาอยู่ในห้องของนิกจนได้หลังจากกลับมาถึงที่โรงแรมนิกกระวิกระวาดอุ้มฉันเข้ามาในห้องของเขาเพราะฉันยังคงปวดท้องจากการถูกชกซึ่งโทนี่ก็อนุญาตให้ฉันใช้ห้องนี้ด้วยความยินดีเขาส่งถุงกระดาษใส่กระเป๋าสตางค์ที่ฉันทำหล่นไว้ตอนถูกลักพาตัวให้ฉันก่อนจะเดินออกไปจากห้องอย่างมีความสุขตอนที่ฉันถูกมัดอยู่ในรถของคนร้ายฉันตัวสั่นตลอดทางฉันกลัวมากว่าฉันจะไม่ได้เจอนิกอีกฉันยังไม่ได้บอกรักเขาฉันยังมีเรื่องต้องคุยกับเขาอีกตั้งหลายเรื่องฉันได้แต่หลับตาแน่นนิกจะรู้ได้อย่างไรว่าฉันถูกลักพาตัวมาโทนี่ล่ะโท
นี่จะรู้ไหม เขาจะบอกให้นิกมาช่วยฉันใช่ไหม น่าแปลกที่ตลอดเวลาในหัวของฉันมีแต่ใบหน้าของนิก ฉันได้แต่ภาวนาให้เขารับรู้ว่าฉันอยู่ในอันตราย ภาวนาขอให้เขามาช่วยฉัน และแล้วฉันก็รับรู้ได้ว่ารถของคนร้ายกำลังถูกไล่ล่า พวกมันเริ่มเร่งเครื่องยนต์ ขับรถฉวัดเฉวียน ร่างกายฉันขยับไปตามแรงเหวี่ยงของรถ ตัวฉันกระแทกเบาะรถ ศีรษะกระแทกประตูรถ ก่อนจะร่วงลงบนที่วางเท้า น้ำตาของฉันไหลตลอดเวลา แต่ไม่สามารถส่งเสียงลอดเทปกาวที่ปิดปากไว้ได้ ถ้าฉันรอดไปได้ฉันจะบอกรักเขา เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดก่อนที่รถของคนร้ายจะเหวี่ยงอย่างรุนแรงและจอดสนิท คนร้ายตัดสินใจเปิดประตูและเสียงปืนก็รัวขึ้นอีกนับไม่ถ้วน หูฉันเริ่มไม่ได้ยินเสียงใดๆ จนกระทั่งมีใครคนหนึ่งเปิดประตูมาแก้มัดและดึงเทปกาวออกจากปากฉันถึงได้เห็นหน้าเขาอย่างชัดเจน นิกมาช่วยฉันแล้ว นิกวางฉันลงบนเตียง หยิบผ้าชุบน้ำร้อนมาประคบท้องน้อยให้ฉันรอบมองเขาทุกการกระทำ นิกยังคงเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยน เขาเป็นห่วงและอ่อนโยนกับฉันเสมอ โอ๊ย ไหวไหมครับ ไปโรงพยาบาลไหม ไม่ต้องหรอก ดีขึ้นแล้วนะ ลินกินยาแก้ปวดไปแล้วด้วย ถ้าไม่หายปวดต้องบอกพี่นะ ฉันพยักหน้า ว่าแต่นิกเถอะงานเป็นไงบ้าง ทิ้งมาแบบนี้ไม่เป็นไรแน่หรอ ไม่ต้องห่วงงานพี่หรอกครับ พี่มีคนช่วยเยอะ ห่วงตัวเองก่อนเถอะ พี่ทำงานไม่ได้หรอกนะถ้าลินยังไม่แข็งแรง มะรืนนี้พี่ก็จะไม่ไปถ้าลินไปด้วยไม่ได้ ใครบอกว่าลินจะไม่ไปล่ะ ลินอยากไปงานนี้มากเลยนะ ต้องไปถ่ายรูปให้มาเรียด้วย นิกไม่ต้องห่วงนะพรุ่งนี้ลินก็หายดีแล้ว ขอให้จริงเถอะครับ พี่จะได้หายใจหายคอทั่วท้องหน่อย นิกเป็นห่วงลินมากเลยเหรอ เขาตอบคำถามฉันด้วยการเอนตัวลงนอนข้างฉัน ดึงตัวฉันเข้าไปกอด พี่อยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีลินนะ ประโยคสั้นๆนั้นทำฉันจุกไปทั่วอก ฉันรู้ว่าเขารักฉัน และเหตุการณ์ในวันนี้ก็สามารถพิสูจน์ความจริงนั้นได้เป็นอย่างดี นี้ เขามอบจุมพิษแสนหวานให้ฉันอีกครั้ง ฉันจูบตอบเขาทันที เราจูบกันอย่างอ้อยอิง ก่อนที่เขาจะเริ่มรุกหนักขึ้น สองมือหนาเริ่มไขว่คว้าหาอะไรบางอย่างบนร่างกายฉัน ก่อนจะมาหยุดที่เนินอกฉันและเริ่มนวดเฟ้นเบาๆ นี่ลินเจ็บท้องอยู่นะ ลินไม่มีแรง ฉันบอกเขาอู้อี้ทั้งที่เขายังประกบปากฉันอยู่ ไม่เป็นไรครับ ลินนอนอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวพี่ทำเอง นิกละจากริมฝีปากฉัน เลื่อนไปงับหูฉันเบาๆ ลิ้นเริ่มลามเลียลงไปทั่วทั้งใบหู ลามลงไปที่คอของฉัน มีใครบางคนเคยกล่าวไว้ว่า ในช่วงเวลาที่จิตใจเราอ่อนแอที่สุด การได้ร่วมรักกับคนที่รักจะช่วยเยียวยาเราได้ ฉันเองก็อยากพิสูจน์มันเหลือเกิน ฉันต้องการเขา ฉันยอมให้เขาทำตามใจ นิกลูบไล้ฉันอย่างอ่อนโยน พยายามหลีกเลี่ยงบริเวณท้อง เขาปลดเปลื้องอาภรณ์ของฉันออกอย่างรวดเร็ว เขาปลุกเร้าฉันด้วยการเลื่อนตัวลงไปมอบความสุขให้ฉัน ด้วยลิ้นและนิ้วเรียวของเขา ก่อนจะแยกขาของฉันออก ยันตัวขึ้นมาคร่อมฉัน แทรกแก่นกายเข้ามาในตัวฉันอย่างนุ่มนวล ฉันขยับร่างกายไปตามท่วงทำนองเพลงรักของเขา เจ็บไหมครับคนดี นิกหยุดการเคลื่อนไหวเมื่อเห็นฉันเริ่มทำหน้าเหย่เก ลินไม่เป็นไร ลินชอบให้นิกทำ นิกจะหยุดสิ ฉันบอกด้วยเสียงแหบพร่าพร้อมกัดริมฝีปากล่างเป็นการยั่วยวน ได้ครับ ถ้าเจ็บก็ทนหน่อยนะครับคนดี พี่จะจัดให้เป็นของขวัญคบกันวันแรกของเรา พี่รักลินนะครับ นิกก้มลงมากระซิบข้างหูฉัน ก่อนจะขยับตัวกระแทกฉันแรงขึ้น คำบอกรักของเขาทำฉันเคลิ้มและเสียวซ่านไปทั้งตัว ฉันร้องครวญครางเสียงดัง ส่งผลให้เขาขยับตัวอย่างเร่าร้อนดุเดือดมากขึ้น ร่างกายเราทั้งคู่ทะยานไปสู่ความสุขสมพร้อมกัน ลินรักนิกนะ นิกอย่าทิ้งลินไปไหนนะ ฉันบอกร่างสูงที่ตอนนี้นอนหมดแรงอยู่ข้างฉัน เขาดึงฉันเข้าไปกอด มือหนาลูบหัวฉันและจูบที่หน้าผากฉันเบาๆ ลินนั่นแหละอย่าทิ้งพี่ไปไหนนะครับ ตอนที่33 วันนี้ลินใส่ชุดนี้นะครับ นิกบอกพร้อมกับยื่นถุงคลุมชุดให้ฉันที่เพิ่งเดินออกจากห้องน้ำ
มีชุดให้ลินใส่ด้วยเหรอเนี่ยลินไม่ใช่นางแบบซะหน่อยไปดูแฟชั่นก็แต่งตัวให้เข้ากับสถานที่หน่อยสิครับนี่เป็นชุดที่พี่ออกแบบและสั่งตัดพิเศษให้ลินเลยนะพี่อยากให้ลินใส่วันนี้นิกเดินเข้ามาหาฉันปลดชุดมินิเดรสสีดำของฉันออกนิกลินเปลี่ยนชุดเองได้น่ะนิกไปเข้าห้องน้ำเลยไปเรื่องอะไรจะให้เขาเปลี่ยนล่ะเดี๋ยวก็ไม่ได้ไปทำงานกันพอดีในถุงชุดคลุมมีเสื้อผ้าสีขาวอยู่3 ชิ้นนั่นก็คือครอปไซส์เดี่ยวสีขาวที่ทำจากผ้าซาตินกระโปรงทรงดินสอทำจากผ้าวูบางๆสีขาวยาวคลุมเข่าแต่ก็แหวกสูงถึงต้นขาและโค้ทตัวยาวทำจากผ้าวูหนาสีขาวเขาอยากให้ฉันใส่สีขาวงั้นหรอฉันหยิบเสื้อและกระโปรงมาใส่หมุนไปหมุนมาหน้ากระจกชุดนี้พอดีตัวฉันเป๊ะกระโปรงที่แหวกสูงถึงต้นขาทำให้ใส่แล้วดูผอมสูงมากขึ้นนิกเดินออกมาจากห้องน้ำแล้วมองฉันตาเป็นประกายสวยมากครับลินของพี่เขาเดินเข้ามาโอบเอวฉันลินของพี่ฉันชอบคำนี้นะลินก็ว่างั้นแหละชุดสวยมากเลยนิกออกแบบเองเหรอเก่งจังนางแบบสวยทำให้ชุดสวยมากขึ้นครับนิกก้มลงจุมพิษต้นคอฉันอย่างอ้อยอิงฉันเอียงคอเล็กน้อยหลับตารับสัมผัสแสนวาบหวามนั้นนิกเดินไปหยิบเสื้อโค้ทผ้าวูสีขาวมาสวมให้ฉันเสื้อโค้ทนี้เป็นเสื้อแขนยาวพองๆแบบแขนตุ๊กตาคอกลมมีกระดุมเม็ดใหญ่ติดเม็ดเดียวที่คอความยาวถึงหน้าแข้งและยังมีกระเป๋าข้างด้วยผ้าวูหนาสีขาวนี้ช่วยส่งเสริมให้เสื้อโค้ทดูหรูหรามีมูลค่ามากขึ้นนั่งลงก่อนครับพี่ใส่รองเท้าให้นะนิกย่อตัวลงคุกเข่าที่พื้นหยิบรองเท้าส้นสูงแบบบูทยาวหุ้มข้อเท้าสีขาวมาใส่ให้ฉันยิ้มให้กับการกระทำนั้นเขายังคงเอาใจใส่ฉันเสมอโอ้โหใส่แล้วเหมือนคุณหนูไฮโซเลยนิกฉันยืนตะลึงกับเงาสะท้อนของตัวเองในกระจกนิกเดินเข้ามารวบผมยาวของฉันไปด้านหลังเผยให้เห็นเงาสะท้อนของชุดอย่างเต็มตาชุดแบรนด์ราคาแพงที่ฉันแทบไม่เคยคิดจะซื้อมาใส่ในชีวิตประจำวันคอลเลกชันหลักในตู้เสื้อผ้าของฉันจะมีแค่เสื้อยืดและกางเกงยีนส์เท่านั้นเพราะฉันเดินทางบ่อยไม่ได้ไปออกงานที่ไหนแต่ฉันซื้อเดรสราคาแพงไว้ใส่ออกงานกลางคืนบ้างไม่เยอะมากเน้นใส่สลับวนกันไปแต่วันนี้กลับมีคนออกแบบและตัดมันเพื่อฉันหันไปหอมแก้มนิก1 ทีขอบคุณนะนิกลินชอบมากเลยเขารั้งฉันเข้าไปใกล้กดริมฝีปากประกบกลีบปากของฉันอย่างอ่อนหวานนุ่มนวลนิกพอก่อนฉันพยายามส่งเสียงลอดออกมาในขณะที่ปากของเรายังประกบกันอยู่ลินรักมันไม่ใช่หรอ2 ลิ้นยังคงตวัดพันกันในโพรงปากหวานใช่ฉันรักมันฉันรักที่เขาจูบฉันรักการจูบกับเขาพูดออกมาสิครับนิกกระตุ้นฉันอีกครั้ง2 มือลูบไล้ไปทั่วแผ่นหลังของฉันลินรักมันนิกลินรักนิกด้วยร่างสูงเริ่มทวีความเร่าร้อนขึ้นชั่วขณะก่อนจะผละออกจากริมฝีปากฉันที่ตอนนี้แดงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพี่ก็รักลินครับฉันไปถึงสถานที่จัดงานแต่เช้าพร้อมกับนิกพาฉันเข้าไปหลังเวทีที่ตอนนี้เริ่มมีนักออกแบบมานั่งคุยเรื่องบล็อกกิ้งและการแสดงทีมงานคนอื่นก็จัดเตรียมอุปกรณ์กันอย่างขมักเขม้นนิกให้ฉันนั่งรอที่มุมหนึ่งของห้องซึ่งฉันก็ยอมแต่โดยดีไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับโอกาสเข้ามาดูการจัดการหลังเวทีแบบนี้ไม่นานบรรดานางแบบนายแบบก็เริ่มทยอยเข้ามาพวกเขาเริ่มซ้อมเดินตามบล็อกกิ้งให้เหล่านักออกแบบดูเพื่อหาสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขจากนั้นก็ซ้อมเดินกันอีกรอบโดยสวมใส่เสื้อผ้าที่จะใช้ในการแสดงจริงต่อด้วยการเข้ารับการแต่งหน้าทำผมและทำเล็บเมื่อใกล้ถึงเวลาก็จะซ้อมเดินกันอีกครั้งโดยครั้งนี้มีการถ่ายวิดีโอเก็บไว้ด้วยทุกคนดูยุ่งมากจริงๆแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีนิกกำกับดูแลความเรียบร้อยอยู่หลังเวทีส่วนฉันเป็นผู้ชมได้นั่งอยู่แถวหน้าติดขอบเวทีข้างๆของฉันคือโทนี่เราทั้งคู่ถือมือถือไว้ในมือตลอดเวลาเตรียมถ่ายนางแบบคนสำคัญของเรามาเรียนั่นเองเนื่องจากว่าคราวนี้เป็นแฟชั่น Fall Winter และเป็นชุดแบบ ready to wear คือชุดที่ออกแบบมาให้ใส่ในชีวิตประจำวัน
มาเรียมาในชุดเดรสสั้นไหมพรมสีครีมเข้ารูปสวมทับด้วยเสื้อโค้ทยาวสีครีมรองเท้าบูทยาวสีครีมเช่นกันท่ามกลางเสื้อผ้าหลากสีของนางแบบคนอื่นฉันว่าชุดสีครีมทั้งตัวของเธอดูโดดเด่นมากๆหลังจบแฟชั่นโชว์ฉันกับมาเรียออกไปเดินเล่นบนท้องถนนตามเหล่านางแบบในแบบคนอื่นๆช่วงเวลานี้จะเป็นการถ่ายแบบสตรีทสไตล์ฉันหยิบกล้องถ่ายรูปคู่ใจมาถ่ายให้มาเรียอย่างสนุกสนานแน่นอนว่ามีสองหนุ่มเดินตามประกบราวกับเป็นผู้ช่วยถือของตลอดเวลาค่ำวันนี้เราสี่คนมาจบกันที่บาร์ของโรงแรมต่างคนต่างเหนื่อยจนไม่มีแรงลุกเต้นจึงเลือกที่จะนั่งโต๊ะที่มุมหนึ่งของร้านฉันเห็นนิกและโทนี่คุยกันท่าทางเคร่งเครียดเลยหันมานั่งคุยกระซิบกระซาบกับมาเรียแทนฉันคบกับนิกแล้วนะอย่าก็ควรจะเป็นแบบนั้นแหละนี่แกไม่ดีใจกับฉันเลยเหรอฉันยังต้องดีใจอะไรอีกฉันบอกแกเป็น100 ครั้งนะนี่ถ้าแกรอดตายจากเหตุการณ์เมื่อวันก่อนมาได้แล้วยังไม่คบกับพี่นิกอีกแล้วก็ฉันนี่แหละจะฆ่าแกเองโหดจังกลัวแล้วนะเฮ้อคนที่โหดน่าจะเป็นพี่นิกหรือเปล่านะฉันได้ยินเสียงแกร้องโหยหวนทั้งคืนแต่ก็อย่างว่านะผ่านเรื่องแบบนั้นมาจะจัดหนักก็ไม่แปลกเฮ้ยมาเรียได้ยินด้วยเหรอฉันว่าห้องมันเก็บเสียงอยู่นะฉันคิดในใจอย่างเขินอายฉันร้องดังมากเลยเหรอทำฉันกับโทนี่มีอารมณ์ขึ้นมาเลยอะมาเรียขยับเข้ามาใกล้ฉันมากขึ้นเอื้อมมือมาเชยคางฉันแต่ก็ดีแล้วล่ะดูเธอเปล่งปลั่งดีเหมือนอิ่มความรักสาวๆถ้าเธออยากจูบมาจูบพวกเราได้นะอย่าถึงขั้นจูบกันเองเลยโทนี่ร้องบอกเมื่อเห็นใบหน้าของมาเรียและฉันห่างกันแค่นิ้วเดียวนายน่ะเงียบไปเลยฉันยังไม่ได้คิดบัญชีที่นายคลาดสายตาจากลินทำให้ลินตกอยู่ในอันตรายเลยนะโอ้ที่รักผมผิดไปแล้วผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับโทนี่ดึงมาเรียเข้าไปกอดนายกับคู่อริของนายมีปัญหาอะไรกันเหรอฉันหันไปถามโทนี่เขาดูลังเลเล็กน้อยหันไปสบตากับนิกที่พยักหน้าน้อยๆให้เขาเป็นเชิงอนุญาตเรื่องธุรกิจแหละนอกจากบริษัทแฟชั่นนี้แล้วฉันยังมีธุรกิจอีกหลายอย่างรวมถึงธุรกิจสีเทาด้วยซึ่งมันมีผลประโยชน์บางอย่างที่ไม่สามารถแบ่งกันได้อย่างลงตัวน่ะเราก็เลยมีปัญหากันเล็กน้อยเล็กน้อยจนถึงขั้นฆ่าแกล้งกันเนี่ยนะเรื่องปกติหรือไงเออจริงๆก็ใช่โทนี่อ้ำอึ้งตอบเสียงเบาเขาเกรงว่าหญิงสาวตรงหน้าจะตกใจกับความจริงของประเทศนี้โอเคฉันพอจะได้ยินเรื่องแบบนี้มาบ้างแต่ไม่คิดว่าจะได้มาอยู่ท่ามกลางเหล่ามาเฟียจริงๆและมีประสบการณ์เฉียดตายจริงๆแบบนี้แล้วแบบนี้จะเอายังไงต่อฉันยังตกเป็นเป้าอยู่ไหมเนี่ยถ้าเธอกับนิกคบกันแบบเปิดเผยเธอก็จะปลอดภัยฉันให้สายของฉันปล่อยข่าวลือไปแล้วว่าฉันยังโสดฉันไม่อยากลากใครเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งนั้นเขาพูดอย่างเด็ดเดี่ยวสบสายตากับมาเรียอย่างมีความหมายนั่นคือเหตุผลสำคัญที่เขาไม่เคยเปิดตัวมาเรียอย่างเป็นทางการสินะในเมื่อมันเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายคงไม่มีใครอยากจะให้คนที่รักโดนจับไปเป็นตัวประกันหรอกแต่แบบนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นยังไงล่ะนั่นหมายความว่าตราบใดที่พวกนายยังแบ่งผลประโยชน์กันไม่ได้นายก็จะอยู่ด้วยความหวาดระแวงแบบนี้งั้นหรอฉันพยายามแก้ปัญหาพวกนั้นอยู่นะลำพังพวกนั้นเข้าไม่ถึงตัวฉันหรอกมันถึงหันไปจ้องเล่นงานคนรอบตัวฉันแทนยังไงล่ะฉันเป็นห่วงตรงนี้มากกว่าเขาตอบฉันด้วยใบหน้าเคร่งเครียดฉันคิดว่าที่ผ่านมาเขาคงคิดหนักกับเรื่องพวกนี้มาตลอดตำรวจก็ช่วยไม่ได้งั้นหรอที่นี่เรื่องของมาเฟียตำรวจไม่เข้ามายุ่งหรอกจนกว่าพวกเราจะตกลงกันได้พวกเขาจะมีหน้าที่เข้ามาเก็บกวาดเท่านั้นแล้วแกโอเคหรอแบบนี้แกจะเสี่ยงไปด้วยนะฉันหันไปถามมาเรียด้วยความเป็นห่วงไม่เป็นไรหรอกฉันดูแลตัวเองได้มาเรียจับมือฉันให้ฉันมั่นใจแต่ถึงเธอจะพูดแบบนั้นฉันก็อดเป็นห่วงไม่ได้อยู่ดีบทที่34ฉันกลับมากรุงโรมได้4 วันแล้วการกลับมาคราวนี้มันค่อนข้างจะอึดอัดนิดหน่อยเพราะนิกไม่ปล่อยให้ฉันออกนอกบ้านคนเดียวอีกเลยถ้าฉันอยากไปไหนก็ต้องรอให้เขาว่างแล้วพาฉันไปแต่เขาก็ว่างให้ฉันตลอดเมื่อฉันร้องขออย่างน้อยเขาก็อนุญาตให้ฉันไปหามาเรียคืนนี้ได้นะ
วันนี้เขาพาฉันมาซื้อของในศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในกรุงโรม คืนนี้เป็นคืนสิ้นเดือนตุลาคม ฉันจะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนที่บาร์ของโรงแรมอเล็กซานเดอร์กับมาเรีย ก็เลยต้องมาซื้อของเตรียมตัวซะหน่อย ฮัลโหล แปลกใจจังที่เจอเธอที่นี่ เคที่นั่นเอง เธอทักทายฉันด้วยน้ำเสียงที่ แดกดัน ฉันคิดว่างั้นนะ นิกไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ ดังนั้นเคที่คงไม่จำเป็นต้องวางตัวดีกับฉัน ทำไมล่ะ ฉันยังไม่ตายนี่ แปลกตรงไหน ก็แหม เธอโดนลักพาตัวไม่ใช่หรอ แต่ก็โชคดีจังเลยนะที่รอดมาได้ เธอรู้ได้ยังไงน่ะ เรื่องแบบนี้มันดังในแวดวงฉันนะ ฉันถึงบอกให้เธอรีบกลับบ้านเกิดไปซะ ที่นี่อันตรายเกินไปสำหรับเธอ คำพูดที่มาพร้อมกับแววตาและรอยยิ้มแบบแม่มดนั้นทำฉันสังหรณ์ใจแปลกๆ แต่ฉันจะไขว้เขวไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเธออยากจะกำจัดคู่แข่งอย่างฉันด้วยวิธีสกปรกหรอกนะ อุ๊ย ถ้าฉันจะทำ ฉันไม่ทำพลาดเหมือนเจ้าโง่พวกนั้นหรอกนะ แบบนี้มันเหมือนมือสมัครเล่นไปหน่อย แต่ฉันคิดว่า ครั้งนี้น่าจะแค่สั่งสอนเท่านั้นแหละ ระวังตัวไว้หน่อยก็ดีนะ นี่เธอรู้อะไรมางั้นหรอ หรือเธอเป็นคนสั่งให้พวกนั้นมาเล่นงานฉัน พวกนั้นเป็นศัตรูของโทนี่นะ ฉันกับโทนี่ยังทำธุรกิจด้วยกันปกติดี ฉันไม่โง่เป็นศัตรูกับเขาหรอกอย่า เธอยิ้มเยาะโน้มตัวลงมากระซิบใกล้ใบหน้าฉันอีกครั้ง แต่ทางที่ดี เธอออกไปจากชีวิตนิกกี้จะดีที่สุดนะลิน อย่าลืมสิ พนันครั้งก่อนเธอแพ้ฉันนะ เธอขี้โกงนี่ อีกอย่างนิกไม่ได้จูบเธอ เธอต่างหากเป็นฝ่ายจูบเขา แบบนี้ไม่เรียกว่าชนะหรอกนะ ก็ได้ ยังไงฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอก ทำไมเธอถึงอยากได้นิกนักหนา แถมยังเรียกเขาว่านิกกี้อีกเคที่แสยะยิ้มดูแคลนฉันราวกับคนถือไพ่เหนือกว่า เราสองคนสนิทกันยังไงล่ะลิน มีฉันคนเดียวที่เขายอมให้เรียกว่านิกกี้ เรามีความทรงจำในอดีตฝังใจด้วยกันตั้งหลายเรื่องเลยนะ ฉันเป็นหนี้ชีวิตเขา ยังไงซะ ฉันก็ไม่ปล่อยเขาไปให้ใครหรอก มั่นใจจังเลยนะ อยากทำอะไรก็เชิญเลยอะบอกแล้วไง ยังไงนิกก็เลือกฉัน ฉันตอบเธอด้วยท่าทางมั่นใจแถมหน้าหมั่นไส้ อ้าวเคที่ นิกเอ่ยทัก เขาโผล่มาจากด้านหลังของเคที่ทำให้เธอสะดุ้งสุดตัว นิกกี้ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ ฉันมาซื้อของกับลินน่ะ นิกเดินเข้ามาโอบเอวฉันเอียงคอเล็กน้อย ยิ้มมุมปาก และยักคิ้วให้หญิงสาวตรงหน้าอย่างผู้ชนะ นายกับลิน อ๋อใช่ ลินยอมเป็นแฟนฉันแล้วน่ะ ไม่พูดเปล่า เขาก้มลงมาจูบศีรษะฉันโชว์ด้วย เคที่พูดไม่ออก แต่เห็นได้ชัดว่าเธอกำลังข่มอารมณ์โกรธไว้อย่างดี ฉันต้องไปแล้วล่ะ ไว้เจอกันนะ พูดจบเธอก็รีบเดินจากไป นิกได้ยินใช่ไหม แต่พี่ไม่คิดว่าจะเป็นฝีมือเคที่หรอกนะ นิกตอบสบายๆ เขายืนอยู่หลังเคที่ตั้งแต่แรก และฉันเชื่อว่าเขาได้ยินทุกคำที่ฉันคุยกับเธอ แต่คำพูดเธอมันทำให้คิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะนิก พี่ไม่คิดว่าเธอจะทำทุกอย่างไปเพียงเพราะต้องการพี่หรอก เธอน่าจะมีเหตุผลอื่น หรือไม่ก็มันไม่ใช่ฝีมือเธอตั้งแต่แรก แหมเข้าข้างกันดีจังเลยนะ เขาเรียกว่ามองโลกในแง่ดีต่างหากละลิน เคที่เป็นเพื่อนพี่มาหลายปีนะ เนี่ยข้อเสียของนิกเลยนะ ชอบไปอ่อยคนอื่นให้ความหวังเขาไปทั่ว พอเขาไม่ชอบก็ปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย เอ้า พี่แค่ใจดีมีน้ำใจพี่ผิดเหรอ และอีกอย่างพี่ปฏิเสธทุกคนเพราะพี่มีลินคนเดียวไงครับ ไม่ดีเหรอ ว่าแต่ไปสร้างบุญคุณอะไรให้เคที่ไว้ล่ะ จริงๆเรื่องมันก็นานมากแล้วนะ ตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว เธอโดนฝ่ายศัตรูไล่ล่า แล้วพี่ช่วยไว้ได้พอดีนะสิ จากนั้นเธอก็เริ่มเข้ามาตีสนิทกับกลุ่มเพื่อนพี่ เราก็เลยกลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน แค่นั้นแหละเล่าได้กระชับมากเลยนิก เอาเป็นว่าเธอดูสำนึกบุญคุณมากๆและอยากจะเลี้ยงดูนิกไปจนแก่สินะ อย่าพูดเหมือนพี่เป็นพวกทำอะไรไม่เป็น ต้องให้ผู้หญิงดูแลไปวันๆแบบนั้นสิครับ ชีวิตนี้พี่มีลินดูแลพี่คนเดียวก็พอแล้ว ร่างสูงกอดฉันอย่างออดอ้อน ปากหวานขึ้นมาเลยนะ แต่นิกแน่ใจนะว่าไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกมาเฟียพวกนั้นโกรธถึงขั้นมาแก้แค้นที่ลินแบบนี้น่ะ พี่ว่าพี่ไม่เคยไปยุ่งกับมาเฟียพวกนั้นเลยนะ ร่างสูงชะงักไปเล็กน้อยทำท่าเหมือนนึกอะไรได้
แต่ลินไม่ต้องห่วงนะครับ พี่จะปกป้องลินด้วยชีวิตพี่เลย เขาก้มลงมาหอมแก้มฉันฟอดใหญ่ พอแล้วลินจะซื้อของนิกรออยู่หน้าร้านนี่แหละ ได้ครับ ฉันเดินเข้าไปในร้านค้า หยิบของที่ต้องการซื้อลงรถเข็น ฉันเหลือบตามองออกไปข้างนอก เห็นนิกกำลังยืนคุยโทรศัพท์ด้วยหน้าตาเคร่งเครียด ช่วงนี้นิกงานยุ่งหรือไงนะ เห็นคุยโทรศัพท์ตลอดเลย ฉันพึมพำกับตัวเองก่อนจะเดินเลือกของต่อไป สวัสดีครับลิน อ้าวราฟสวัสดีมาซื้อของเหรอ ใช่ครับ ราฟตอบพลางชูโฟมล้างหน้าสำหรับผู้ชายในมือ แล้วลินล่ะ ซื้ออะไรเยอะแยะเลย ราฟถามกลับพลางชะโงกหน้ามาดูของในรถเข็นของฉัน ของใช้ทั่วไปน่ะ แล้วก็ขนมสำหรับฮาโลวีนของฉันกับมาเรีย เอ๊ะ มาเรียก็มาด้วยเหรอครับเนี่ย ราฟหันซ้ายหันขวา เปล่าหรอก เธอฝากซื้อน่ะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนกัน ว้าว จะมีปาร์ตี้กันเหรอ ราฟตาโตทำท่าตื่นเต้น แต่ฉันว่าเขาดูกระตือรือร้นเกินหน้าเกินตาไปหน่อย เขาอ้าปากค้างก่อนจะปรับสีหน้าสลดลงนิดนึง ลิน ฉันขอ เฮ้ราฟ ไม่คิดว่าจะเจอนายที่นี่ นิกเข้ามาขัดจังหวะพอดี ฉันเลยไม่รู้ว่าราฟจะขออะไร หรือเขาอยากจะขอไปงานปาร์ตี้ด้วยหรือเปล่านะ เพียงแค่พริบตา ฉันสังเกตเห็นรอยยิ้มของราฟจางลงไปเล็กน้อย ก่อนจะหันไปทักทายนิกอย่างปกติ ฉันมาซื้อของบ้างไม่ได้หรือไง ปกตินายไม่เดินห้างคนเดียวนี่นา ฉันก็แค่ผ่านมาแถวนี้เลยแวะซื้อน่ะ ฉันมีธุระต่อไปก่อนนะ ราฟรีบพูด เขาวางโฟมล้างหน้าบนชั้นวางแล้วเดินออกจากร้านไปอย่างรวดเร็ว เพื่อนนิกนี่มีปกติสักคนไหม นี่ไม่ถูกกันหรือยังไง ฉันถามเนื่อยๆดูเหมือนราฟไม่ค่อยอยากจะคุยกับนิกเท่าไหร่ ก็ไม่เชิง พี่เองไม่ได้คิดอะไรหรอก แต่ราฟมันคงเคืองๆพี่น่ะ นิกตอบอ้อมๆ หมายความว่าเคยมีเรื่องกันสินะ ความจริงแล้วฉันไม่เคยคิดเลยนะว่าคนอย่างนิกจะไปมีเรื่องอะไรกับใครได้ แต่โลกเรามันก็เต็มไปด้วยคนมากหน้าหลายตา บางคนรู้หน้าไม่รู้ใจ ปากบอกไม่คิดอะไร แต่ลึกๆแล้ว เขาอาจจะโกรธและรอวันแก้แค้นเราอยู่ก็ได้ ดูอย่างฉันกับเคที่สิ เจอกันแค่วันเดียวก็ประกาศตัวเป็นศัตรูกันซะละ ก่อนหน้านี้ฉันคิดว่ามันก็เป็นเรื่องภาษาผู้หญิงที่อยากเป็นผู้ชนะ แต่ไม่คิดเลยว่าเธอจะแก้แค้นฉันจนส่งคนมาทำร้ายฉันได้ขนาดนั้น ถึงแม้เธอจะบอกว่าคนพวกนั้นไม่ใช่คนของเธอ แต่เธอจ้างพวกเขามาได้ไม่ใช่หรอ ได้ไหมนะ มาเฟียไปจ้างมาเฟียอีกพวกให้ไปทำร้ายคนอื่น เขาทำกันไหมนะ แต่นิกดูเหมือนจะไม่คิดเหมือนฉันนี่สิ ไม่รู้จะเข้าข้างอะไรนักหนา แล้วก็เรื่องราฟนี่อีก ถ้าเขาเคยมีเรื่องกันมาก่อน มันก็อาจจะเป็นแค้นฝังใจ รอการเอาคืนอยู่ก็ได้นะ แต่นิกก็เป็นคนแบบนี้ ใจดีและมองโลกในแง่ดีเสมอ นิกมีอะไรอยากจะเล่าให้ลินฟังไหม เอาไว้ถึงเวลาเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะครับ ฉันเหลือบตามองร่างสูง ไม่เซาซีต่อ ฉันก็พอเข้าใจว่าบางทีเราก็มีเรื่องที่อยากจะเก็บไว้ในใจบ้างเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่นิกสบายใจที่จะเล่า เดี๋ยวเขาก็เล่าให้ฉันฟังเอง วันนี้จะไปนอนกับมาเรียจริงๆเหรอครับ ร่างสูงถามพลางอบกอดเอวฉัน ก็นิกจะไปคุยงานกับโทนี่ตอนกลางคืนไม่ใช่หรอ ถ้าพี่คุยงานเสร็จเดี๋ยวพี่แวะรับกลับบ้านนะครับ ไม่ต้องหรอกลินอยากนอนกับเพื่อนบ้าง ลินไม่อยากนอนกับพี่บ้างหรอครับ ตั้งแต่กลับมาเรายังไม่ได้นอนด้วยกันเลยนะ ชายหนุ่มออดอ้อนซุกหน้าลงบนซอกคอฉันคำว่านอนด้วยกันของเขาน่าจะไม่ได้หมายถึงนอนด้วยกันอย่างเดียว ตั้งแต่ที่เรากลับมาที่โรม ฉันยังคงแยกห้องนอนกับเขาอยู่ ฉันอ้างเหตุผลว่า ถึงจะเป็นแฟนกันแต่ฉันก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวจะได้ไม่อึดอัด แต่อย่างน้อยฉันก็ยอมให้เขาแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของฉันในที่สาธารณะโดยไม่โวยวาย และใช่ค่ะ เราไม่ได้มีอะไรกันเลยตั้งแต่กลับมา นิกหยุดก่อน ถ้านิกทำตัวดีเดี๋ยวเย็นนี้ลินมีเซอร์ไพรส์ให้ที่บ้าน ฉันขยับตัวในอ้อมกอดของนิก ยกมือโอบรอบคอร่างสูงและส่งยิ้มให้เขาอย่างยั่วยวน จริงๆนะ พี่อดใจรอไม่ไหวแล้วสิ กลับบ้านกันตอนนี้เลยนะครับ ร่างสูงประกบริมฝีปากอย่างอ้อยอิง ก่อนจะแทรกลิ้นเข้ามามอบรสหวานวาบหวามให้ฉัน
ตอนที่ 35 คืนนี้เป็นคืนฮาโลวีนค่ะ ดังนั้นฉันจึงอยู่ในชุดคอสเพลย์แม่มดสาวสุดเซ็กซี่ที่มาเรียให้ฉันมาเมื่อวันก่อน มันเป็นเดรสเกาะอกสีดำที่ไม่รู้ว่าทำไมใส่แล้วเห็นเนินอกชัดเจนมาก กระโปรงชุดเดรสสั้นฟูฟ่อง อีกทั้งฉันยังต้องใส่ถุงน่องตาข่ายสีดำด้วย โอ้ลิ้นของพี่แปลงร่างเป็นแม่มดไปซะแล้ว นิกมองฉันอย่างตกตะลึง ตอนนี้เขานั่งอยู่ที่โซฟาห้องนั่งเล่น Trick or treat ฉันเดินเข้าไปหาเขาใกล้ๆ ถามคำถามประจำฮาโลวีน ลูบไหล่เขาเบาๆ พร้อมรอยยิ้มยั่วยวนอืม ทริคแล้วกัน ไหนดูซิว่าจะหลอกอะไรพี่ ถ้าหลอกได้เดี๋ยวพี่ให้ของหวาน นิกตอบด้วยรอยยิ้มกรุ่มกริ่ม ได้เริ่มแล้วนะ ฉันสบตาเขาขยับเข้าไปหาเขาช้าๆ นิกก็สบตาฉันอย่างระแวดระวัง ฉันเอื้อมมือไปจี้เอวเขาทั้งสองข้างอย่างรวดเร็ว ทำอะไรนะลิน พี่ไม่ได้บ้าจี้ซะหน่อย นิกนั่งนิ่งเกรงตัวแน่นมองฉันตาปริบๆชะถ้างั้น ฉันสบตาเขาอีกครั้ง ขยับเข้าไปหาเขาช้าๆ ก่อนจะขึ้นนั่งคร่อมตักเขา ร่างสูงเลิกคิ้วเล็กน้อย สงวนท่าทีรอดูว่าฉันจะทำอะไรต่อไป ฉันยังคงสบตาสีนินที่แสนมีเสน่ห์นั่น ก่อนจะยิ้มมุมปาก ขยับสะโพกบนตักเขาเล็กน้อย โน้มใบหน้าเข้าใกล้ใบหน้าเขา เลื่อนสายตาลงไปที่ริมฝีปากของเขา ฉันกัดริมฝีปากตัวเองเล็กน้อยเป็นการยั่วยวน นิกกลืนน้ำลายอึกใหญ่ สายตาเขายังคงจับจ้องทุกการกระทำที่เชื่องช้าของฉัน ฉันโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้เขาทีละนิด จนปากของเราเกือบจะชนกันอยู่แล้ว ฉันเลื่อนสายตาขึ้นไปสบตาเขาอย่างท้าทาย และเขาก็ตอบสนองดึงฉันเข้าไปจูบอย่างรวดเร็ว แต่ก็ยังช้ากว่าฉันที่ยกเอาอมยิ้มแบนๆมาคั่นไว้ระหว่างปากของเรา หลอกได้แล้ว ฉันยิ้มร่ายักคิ้วให้เขาอย่างอารมณ์ดี เจ้าเล่ห์นักนะเรา นิกยอมแพ้บีบจมูกฉันเบาๆ มาให้ลินกินของหวานซะดีๆ พูดจบฉันก็จู่โจมเข้าไปจูบร่างสูง สอดแทรกลิ้นร้อนเข้าไปในโพรงปากหวานของเขาอย่างดุดัน ซึ่งเขาก็ตอบสนองฉันทันที สองลิ้นตวัดพันกันอย่างดูดดื่มเร่าร้อน สองมือของฉันทำหน้าที่ถอดเสื้อของนิกออก ต่อด้วยปลดตะขอกางเกงของเขาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่สองมือของนิกบีบเค้นสะโพกกลมมนของฉัน มือของฉันลูบไหล่อกกว้างของเขาอย่างแผ่วเบา นิกเริ่มขนลุก แววตาที่เต็มไปด้วยความปรารถนาของเขาทำให้ฉันปราศจากความอาย ฉันขยับตัวละจากริมฝีปากลงมาขบเม้มที่ต้นคอ เลื่อนลงมาที่อกแกร่งและหน้าท้องลอนที่ไร้ไขมัน ฉันใช้มือรูดแก่นกายที่ขึงขังของเขา ก่อนจะมอบสัมผัสเสียวซ่านให้เขาด้วยลิ้นร้อนของฉัน นิกเอื้อมมือมาจับผมฉันและส่งเสียงคำรามอย่างพอใจ แม่มดน้อยของพี่ หนูกำลังทำให้พี่คลั่ง เสียงแหบพร่าและสรรพนามที่เขาเรียกฉันปลุกเร้าอารมณ์ฉันอย่างรุนแรง ฉันยืนขึ้นยิ้มยั่วยวน หันหลังให้เขาที่ยังคงนั่งแผ่อยู่บนโซฟา ก้มถอดถุงน่องตาข่ายและกางเกงชั้นในออกช้าๆ จงใจให้เขาเห็นบั้นท้ายนวลเนียนใต้กระโปรงฟูฟ่อง เขาตอบรับด้วยเสียงคำรามเบาๆ ไฟปรารถนาของฉันลุกโชติช่วง ฉันขึ้นมาคร่อมบนตักเขาอีกครั้ง ก่อนจะหยอกล้อเขาด้วยการโยกสะโพกไปมา ฉันไม่เขินอายที่จะแสดงความรักต่อเขาอีกต่อไป บทเพลงรักของสองเราดำเนินไปอย่างดุเดือด คืนนี้ลิ้นของพี่ดุจัง เราสองคนนอนกอดก่ายกันอย่างหมดแรงอยู่บนโซฟา นิกชอบไหมล่ะ ฉันถามมือยังคงลูบไหล่กล้ามท้องเขาเล่น รักเลยครับ อยากให้ดูแบบนี้ทุกวันเลย ไม่เอาเหนื่อย ถ้ากลัวเหนื่อยพี่ยินดีทำให้นะครับ พอแล้วนี้ลินจะไปหามาเรียแล้ว ไปกันเถอะ ฉันฉุดมือเขาให้ลุกขึ้น ก่อนจะหันไปหยิบของที่กองอยู่บนพื้นมาแต่งตัวให้เรียบร้อย คอโล่งไปไหมครับ พี่ใส่โชกเกอร์ให้นะ นิกหยิบสร้อยคอสีดำในลิ้นชักโต๊ะมาใส่ให้ฉัน มันเป็นสร้อยโชกเกอร์ที่ใส่แนบลำคอ มีจี้พลอยทับทิมสีแดงเม็ดใหญ่เข้ากับสีลิปสติกของฉันอยู่ตรงกลาง นิกไปเอามาจากไหนเนี่ย พี่ทำงานด้านนี้นะครับ
เรื่องประดับพวกนี้พี่ก็มีไว้แมทช์กับชุดต่างๆเผื่อได้ไอเดียใหม่ๆน่ะเขากอดฉันแน่นราวกับไม่อยากปล่อยฉันไปไม่ไปไม่ได้หรอกครับนี้ลินไม่เป็นไรหรอกนาฉันหันไปจูบแก้มสากของเขาอย่างอ่อนโยนถ้าลินเป็นอะไรไปนิกก็จะมาช่วยลินไม่ใช่หรอแต่ลินจะดูแลตัวเองนะฉันกอดเขาอีกครั้งหลับตาแน่นซึมซับความรู้สึกนี้ให้นานที่สุดณโรงแรมอเล็กซานเดอร์ดูเหมือนว่ามาเรียจะปักหลักอาศัยอยู่ที่โรงแรมหรูนี่ระหว่างอยู่ที่โรมไปแล้วฉันจำได้ว่าครั้งก่อนที่มาเธออยู่อีกห้องหนึ่งคืนนี้เหมือนจะย้ายมาอยู่ชั้นที่สูงขึ้นห้องกว้างขึ้นสิ่งอำนวยความสะดวกครบการตกแต่งและเฟอร์นิเจอร์หรูหราที่ปกติแล้วทางโรงแรมจะเตรียมไว้ให้พวกนักธุรกิจกระเป๋าหนักมาเรียฉันเข้าใจนะว่าแกรวยแต่ไม่เคยคิดว่าแกจะใช้เงินไปกับโรงแรมหรูถึงขั้นย้ายมาอยู่ชั้นพิเศษแบบนี้แล้วฉันก็คิดว่าห้องนี้มันเหมือนห้องฮันนีมูนรูมมากๆเลยก็ทำนองนั้นแหละโทนี่สั่งให้ทางโรงแรมจัดห้องพิเศษให้ฉันน่ะห้องนี้ดูโรแมนติกสุดๆเลยว่าไหมมาเรียยิ้มแก้มปริตอนนี้เธอกำลังนั่งแต่งหน้าให้ดูน่ากลัวอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งโทนี่จ่ายให้งั้นสิก็สมเหตุสมผลอยู่เขาเป็นเจ้าของโรงแรมนี้จ้ะโรงแรมเครืออเล็กซานเดอร์น่ะอ้อจริงอ่ะเตรียมตัวเป็นคุณนายมาเฟียหรือยังคะคุณเพื่อนฉันตกตะลึงเล็กน้อยฉันรู้นะว่าโทนี่รวยทำธุรกิจหลายอย่างแต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่าเป็นเจ้าของโรงแรมนี้ด้วย ก็ฉันไปเรียนยิงปืนมาแล้ว เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย จริงสิ เขาบอกว่าจะเปิดตัวฉันได้ก็ต่อเมื่อฉันสามารถปกป้องตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เพราะต่อให้มีเขาหรือลูกน้องคอยดูแล แต่ก็อาจจะไม่สามารถคุ้มกันฉันได้ตลอดเวลา นี่เขาจะให้ฉันไปเรียนต่อสู้ด้วยนะ แต่ฉันขอผ่านก่อน เพราะฉันยังต้องเดินแบบอีกหลายงาน ตัวจะมีรอยช้ำไม่ได้ โอเค ดูเหมือนจะดีนะ แกมาติดหมวกให้ฉันหน่อย มาเรียเรียกฉันไปหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ชุดของเธอคืนนี้เป็นชุดนางพยาบาลสาวสุดเซ็กซี่ ประกอบไปด้วยมินิเดรสสีขาวเข้ารูปกับส่วนเว้าส่วนโค้งบนร่างกายของเธออย่างดี เธอสวมถุงน่องสีขาวที่ยาวถึงแค่ต้นขา มีเครื่องประดับเป็นหมวกพยาบาลบนหัว และเข็มฉีดยาของเล่นกระบอกใหญ่ นอกจากนี้เธอยังแต่งหน้าให้ดูเละๆแบบจัดเต็มไม่ห่วงสวย ฉันตกตะลึงกับใบหน้าฟอนเฟะเต็มไปด้วยเลือดปลอมนั้นครั้งแล้วครั้งเล่าตั้งแต่ก้าวเข้ามาในห้องนี้ ฝีมือการแต่งหน้าของเธอนี่สุดยอดจริงๆ แกอยากเพิ่มเลือดบนใบหน้าแกหน่อยไหม ฉันเป็นแม่มดแสนสวยนะยะ ไม่จำเป็นต้องหน้าเละหรอก โอเค งั้นก็เรียบร้อยพร้อมหน้าเป๊ะ ไปบาร์กันเถอะ บรรยากาศในบาร์วันนี้เต็มไปด้วยบรรดาซากศพ ผีสางและเหล่าปีศาจกำลังโยกย้ายขยับตัวไปตามเสียงเพลงจังหวะหนักๆที่ดังกระหึ่ม ต้องบอกว่าคนที่นี่จัดเต็มกันจริงๆ ทั้งแผลเน่าเฟะเลือดกระจาย ใบหน้าหงิกงอ และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในนรกเลยจริงๆ มาเรียสั่งค็อกเทลเผื่อฉัน1 แก้ว ก่อนจะกอดคอฉันเดินไปที่ฟลอร์และเริ่มเต้นด้วยกันอย่างสนุกสนาน โดยไม่รู้ตัวเลยว่ามีใครบางคนกำลังจ้องมองพวกเราอยู่ ฉันแยกตัวจากมาเรียเพื่อไปเข้าห้องน้ำ ระหว่างทางฉันเจอกับชายร่างสูงใส่สูทดำ2 คนที่ดูเหมือนเป็นการ์ดของที่นี่ พวกเขาโค้งให้ฉันเล็กน้อยก่อนจะเปิดทางให้ฉันเดินผ่านไป ฉันแทรกตัวเดินผ่านบรรดาผีน้อยนักท่องเที่ยวยามราตรีที่กำลังขยับตัวอย่างเมามันจู่ๆร่างสูงที่แต่งตัวเป็นมัมมี่มีผ้าพันแผลพันรอบใบหน้าก็เดินตรงเข้ามาหาฉัน ฉันหยุดเดินและจ้องมองเขา เขาเดินผ่านฉันไปช้าๆ ฉันเหลือบตามองตามเขาไป เมื่อมั่นใจว่าเขาเดินผ่านไปแล้วฉันจึงเริ่มเดินต่อ ทันใดนั้นก็มีมือหนายื่นผ้ามาโปะที่จมูกฉัน ฉันมั่นใจว่าฉันสูดลมหายใจเข้าไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ฉันหมดเรี่ยวแรงล้มลงไป ร่างสูงที่เต็มไปด้วยผ้าพันแผลรับร่างของฉันไว้ทัน ก่อนจะพาฉันออกไปนอกบาร์เงียบๆ ตอนที่ 36 ไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้ หลังจากที่ฉันซื้อของเสร็จแล้ว นิกก็ได้รับโทรศัพท์จากโทนี่ ขอให้เขาไปเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งใกล้ๆกับศูนย์การค้านี้
นิกเหลือบตามองฉันอย่างลังเลก่อนจะตอบตกลงไป ฉันได้รับรายงานมาว่าพวกมันจะลงมือคืนนี้ โทนี่บอกนิกเรียบๆ พวกเรานั่งกันอยู่ที่มุมด้านในสุดของร้านกาแฟ มีลูกน้องของนิก3 คนนั่งจิบกาแฟอยู่โต๊ะข้างๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครมานั่งใกล้โต๊ะของเรา พวกมาเฟียมานั่งคุยธุรกิจกันในที่แบบนี้เหรอ อ๋อ นิกไม่ใช่มาเฟียสินะ อย่างน้อยโทนี่ก็ให้พวกลูกน้องทำตัวกลมกลืนกับลูกค้าในร้านละนะ ฉันคิดในใจ เป้าหมายของพวกมันเป็นใคร นิกถามกลับ แต่โทนี่สายหน้า พวกมันพูดถึงผู้หญิงแต่ไม่รู้ว่าใคร เขาตอบสั้นๆ แต่สายตาเหลือบมองมาทางฉัน ฉันเหรอ ฉันถามด้วยความสงสัย ตอนแรกก็คิดว่าจะทำหูทวนลมไม่สนใจเรื่องพวกนี้ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องพวกนี้นี่จะเกี่ยวข้องกับฉันด้วยนะ ไม่รู้เลย ไม่แน่อาจจะเป็นมาเรียก็ได้ โอเค ก่อนอื่นเลย นาย2 คนช่วยเล่าที่มาที่ไปให้ฉันฟังก่อนได้ไหม อย่างที่ฉันเคยบอก คนที่จับเธอไปตอนอยู่มิลานคือคนของตระกูลคู่อริฉัน สายของฉันรายงานมาว่า มีคนขอให้บอสใหญ่ช่วยทำแบบนั้นเป็นการส่วนตัว ไม่ใช่การจ้างวาน เขาเลยไม่รู้รายละเอียดเรื่องนี้ ฉันเลยให้เขาสืบต่อหาคนที่น่าจะเป็นไปได้ แล้ววันนี้ฉันได้รับรายงานมา2 เรื่อง คือตระกูลคู่อริของฉันตอนนี้เกี่ยวดองกับตระกูลของราฟเพื่อนของเราเอง อาของราฟคือคุณนายใหญ่ของตระกูลนั้น ดังนั้นจึงมีโอกาสเป็นไปได้ว่าราฟจะขอให้ทางนั้นช่วยทำเป็นการส่วนตัวราฟน่ะเหรอ เท่าที่ฉันเจอเขา2 ครั้ง เขาก็ดูเป็นคนดีดูสุภาพกับฉันอยู่นะ ทำไมเขาต้องคิดร้ายกับฉันด้วยล่ะ หรือว่าราฟกับนิกมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน ฉันหันไปถามนิก พี่ว่าราฟกับพี่ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันถึงขั้นต้องมาลักพาตัวลินไปหรอกนะ คำตอบนั้นทำให้โทนี่หัวเราะในลำคอ ถ้ามันทำเพราะเหตุผลนั้นจริงมันคงบ้าไปแล้ว งั้นก็ไม่เกี่ยวกับเคที่ใช่ไหม เคที่เป็นเพื่อนที่ดี เราทำงานด้วยกันมานาน แต่ในเมื่อตอนนี้มีประเด็นหึงหวง ฉันก็ยังไม่ตัดเธอออกไปหรอกนะ โทนี่สรุปสายตามองนิกอย่างมีความหมาย นั่นสินะ โทนี่เองก็พูดเหมือนกับนิก เคที่เป็นเพื่อนที่ดี เพราะพวกเขาเป็นผู้ชายไง ยังไงเธอก็ต้องแสดงด้านดีให้พวกเขาเห็นอยู่แล้วสิ แต่พวกเขาไม่เคยได้ยินสิ่งที่เธอพูดกับฉันนี่ แล้วสรุปว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการขัดผลประโยชน์อะไรกับตระกูลนายงั้นหรอ ฉันส่งคนไปเคลียร์เรื่องนั้นตั้งแต่กลับมาจากมิลาน เราทำสัญญากันด้วยดี ซึ่งพวกนั้นก็โอเค แต่สายฉันเพิ่งได้ข่าวมาวันนี้ว่าพวกมันมีแผนจะลงมือกันอีกครั้งคืนนี้ ดังนั้นฉันคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวข้องกับฉัน พวกมันคงไม่อยากฉีกสัญญาที่พวกมันได้ผลประโยชน์ไปมากโขนั่นหรอก นอกจากว่าพวกนั้นมีเป้าหมายอย่างอื่นอีก งั้นก็คงเป็นฉันสินะ ไม่ใช่มาเรียหรอก ฉันสรุปด้วยตัวเอง น่าแปลกที่ตอนนี้ฉันไม่รู้สึกตื่นกลัวเลยสักนิด อาจเป็นเพราะฉันมีนิกและโทนี่นั่งอยู่ข้างๆ ถ้าเกิดฉันถูกจับตัวไปอีกรอบจะเป็นยังไงนะ จะสติแตกเหมือนครั้งก่อนหน้านี้ไหมนะ แล้วเราพอจะทำอะไรได้ไหม จะจับพวกมันได้หรือเปล่า ถ้าวางแผนดีๆก็อาจเป็นไปได้ คืนนี้เธอจะทำอะไร ไปปาร์ตี้ฮาโลวีนกับมาเรีย อ๋อ ที่โรงแรมใช่ไหม งั้นเรายังพอมีทางหนีทีไล่ ไม่ไปได้ไหมครับลิน นิกที่นั่งเงียบอยู่นานเอ่ยถามฉัน ฉันสังเกตได้ถึงความกังวลบนใบหน้าหล่อนั้น ฉันบีบมือเขาเบาๆ ถ้านายรับประกันความปลอดภัยของฉัน ฉันจะเป็นนกต่อให้ ฉันหันไปบอกโทนี่อย่างมาดมั่น ลิน พี่ขอร้อง น้ำเสียงอ้อนวอนของนิกทำฉันแทบขาดใจ นิก ต่อให้ลินรอดวันนี้ วันต่อไปพวกนั้นก็ต้องวางแผนจับลินอีก ถ้าเรายังไม่รู้เป้าหมายที่แท้จริงของมัน เราก็ไม่มีทางรับมือได้เลยนะ อย่างน้อยถ้าลินพาไปเจอคนบงการได้ เราก็จะรู้ปัญหาและแก้ไขได้ทันนะ แต่ลินอาจโดนทำร้าย ลินมั่นใจว่าพวกมันไม่ได้อยากฆ่าลินหรอก ไม่งั้นคราวก่อนมันจะปล่อยลินไว้บนรถแล้ววิ่งหนีตายกันออกไปหรอ นิกบีบมือฉันแน่นขึ้น เขามองฉันด้วยสายตาหวาดหวั่น ฉันตัดสินใจแล้ว ไม่ว่าเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับเขาหรือไม่ ฉันก็ต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนบงการ และต้องการอะไรจากพวกเรากันแน่ ฉันจะส่งคนไปเฝ้าที่โรงแรม ถ้าเธอถูกพาตัวไป เราจะตามไปติดๆ โอเคไหม โทนี่ถามเสียงเบา ได้เลย แต่ไม่ต้องบอกมาเรียนะ
ฉันจะการเธอออกไปเอง แล้วนายก็ให้ลูกน้องนายคอยคุ้มกันเธอให้ดีล่ะ โอเค อืม ฉันปวดหัวราวกับมันจะระเบิดออกเป็นเสียงๆ ฉันลืมตาขึ้นช้าๆ กระพริบตาปริบๆ เพื่อปรับสายตาให้เข้ากับแสงจ้าภายในห้อง ไม่สิ มันดูเหมือนเป็นโกดังเก็บของมากกว่า ฉันนอนตะแคงอยู่บนพื้น ภายในโกดังมีกล่องไม้ขนาดใหญ่วางเรียงราย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรนอกจากโซฟาตัวใหญ่1 ตัว มือของฉันถูกมัดไพร่หลัง แต่อย่างน้อยครั้งนี้ฉันไม่ถูกปิดปากด้วยเทปกาว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ฉันก็ไม่โง่พอที่จะส่งเสียงอะไรในตอนนี้ ภายในโกดังนี้ไม่มีคนอยู่ ฉันได้ยินเสียงพูดคุยกันเบาๆจากด้านนอกประตูทางเข้าบานใหญ่ เป็นภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ ฉันขยับตัวลุกขึ้นยืนช้าๆ เพราะฉันยังคงรู้สึกวิงเวียน น่าจะเป็นเพราะยาสลบที่พวกนั้นโปะทำให้ฉันยังคงปวดหัวอยู่แบบนี้ ถึงแม้จะทำใจไว้ล่วงหน้าว่าจะโดนจับตัวมา แต่ก็ไม่คิดว่าจะโดนวางยาสลบแบบนี้ ฉันไม่รู้เลยว่าสลบไปนานแค่ไหน ตอนที่ฉันเดินไปที่ห้องน้ำที่บาร์ ฉันส่งสายตาบอกกับบอดี้การ์ดให้พวกเขาเข้าไปดูแลมาเรียไว้ตามแผนของโทนี่ หวังว่าเธอจะปลอดภัย นิกกับโทนี่อยู่ไหนนะ พวกเขาจะตามฉันมาทันไหม พวกมันเก็บโทรศัพท์มือถือของฉันไปด้วย ถ้าหากพวกเขาคลาดกับพวกนี้แล้วหาฉันไม่เจอล่ะ ฉันจะทำยังไงต่อดี เอาล่ะ ฉันต้องมองโลกในแง่ดีไว้ก่อน ฉันมั่นใจในตัวพวกเขา ฉันเชื่อว่าพวกเขารู้ว่าฉันอยู่ที่ไหน ตอนนี้พวกเขายังไม่มาช่วยฉัน เป็นเพราะว่าต้องการรอให้ผู้บงการแสดงตัวก่อนสินะ ประตูโกดังถูกเปิดออก ชายร่างสูง2 คนเดินเข้ามาทางฉัน ฉันสูดหายใจเข้าออกลึกเพื่อตั้งสติ ฉันยืนสบตากับพวกเขาอย่างไว้เชิง ไม่ขยับไปไหน พวกเขาทำท่าทางบอกให้ฉันนั่งลงบนพื้น ฉันก็ทำตามอย่างว่าง่าย การไม่ขัดขืนทำให้ฉันไม่เจ็บตัว ชายคนหนึ่งเอาผ้ามาปิดตาฉัน ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินออกจากห้องไป หลังจากนั้นไม่นานฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของคนจำนวนมากเดินเข้ามาข้างใน มีคนจำนวนหนึ่ง น่าจะ3 หรือ 4 คนยืนอยู่ใกล้ฉัน พูดคุยด้วยภาษาที่ฉันไม่เข้าใจ มีมือสากจับคางฉันเชยขึ้น บิดซ้ายบิดขวา ราวกับต้องการเห็นหน้าฉันชัดๆ ก่อนจะปล่อยฉันไว้แล้วหันไปคุยกันต่อ ใจเย็นๆยายลิน ตั้งสติไว้ พวกมันไม่ทำอะไรเธอหรอก ฉันได้แต่ปลอบตัวเองทั้งๆที่ร่างกายตอนนี้สั่นเทิมไปทั้งตัว ฉันกลัว แต่สติฉันยังอยู่ครบ ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้ ได้แค่รอนิกมาช่วยเท่านั้น เกิดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นที่นอกอาคาร ส่งผลให้ในห้องนี้เกิดความโกลาหลเต็มไปด้วยเสียงสะบดและเสียงตะโกน มีเสียงฝีเท้าวิ่งกันไปมา ใครคนหนึ่งฉุดฉันให้ลุกขึ้นยืน ก่อนจะลากตัวฉันให้เดินไปตามแรงของเขา ตอนที่37 โอ๊ย ฉันถูกผลักให้ล้มลงบนพื้น เกิดเสียงชกต่อยกันใกล้ๆตัวฉัน ตามด้วยเสียงปืนอีก4 นัด ฉันได้ยินเหมือนเสียงร่างกายมนุษย์ล้มลงข้างตัวฉัน ฉันตัวแข็งทื่อ กัดลิ้นตัวเองแน่นไม่ให้ส่งเสียงกรีดร้อง ใครบางคนเดินเข้ามาใกล้ แก้มัดผ้าที่ปิดตาฉันออก ลุก เป็นนายเหรอ ฉันตกตะลึง ทำไมเป็นเขาล่ะ ทำไมเขาถึงอยู่ที่นี่ ใจเย็นๆนะ ฉันมาช่วย เขาพูดสั้นๆ ขณะกำลังแก้มัดข้อมือของฉัน ฉันมองไปรอบๆห้อง มีชายชุดดำทั้งตัวยืนถือปืนอยู่ข้างหลังลุก แต่สายตาของเขามองออกไปข้างนอกประตูอย่างระแวดระวัง คาดว่าน่าจะเป็นลูกน้องของลุก ข้างตัวฉันมีชาย4 คนนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้น ของเหลวสีแดงเข้มเริ่มไหลนอง ฉันตกตะลึง อ้าปากค้าง ร่างกายฉันเริ่มสั่น ขนลุกชูชัน รู้สึกหนาวเยือก มีคนตายอยู่ข้างตัวฉัน ลุกยืนไหวไหม เราต้องรีบออกไป ฉันเรียกสติกลับมา พยักหน้าให้ลุก ใช่สิ มันยังไม่จบ เราต้องออกจากที่นี่ก่อน ฉันต้องเจอนิก ต้องมั่นใจว่าเขาปลอดภัย ลุกฉุดฉันให้ลุกยืนขึ้น มีชายชุดดำอีกคนวิ่งเข้ามาในห้อง พูดกับลุกเป็นภาษาอิตาลีอย่างรีบร้อน
ลูกน้องฉันดูเหมือนจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบอยู่ พวกมันมี2 แก๊งรวมหัวกัน คนเยอะเกินไป เขาบอกฉันพลางขบกรามตัวเองแน่น นิกกับโทนี่น่าจะมาช่วยฉันนะ พวกเขารู้ว่าฉันโดนจับตัวมา โทนี่เหรอ เขาอยู่ไหน ลุกหยิบมือถือขึ้นมากดส่งข้อความ เพียงไม่กี่วินาทีก็มีข้อความตอบกลับมา เขายิ้มให้กับข้อความนั้น โอเคโทมานี่ เราต้องไปหาที่หลบฝน ลุกคว้าข้อมือฉันแล้วพาเดินออกไปด้านข้าง ฝนอะไร ตอนนี้ฝนไม่ตกซะหน่อย หาฝนกระสุนปืนน่ะ เดี๋ยวข้างนอกจะกลายเป็นสมรภูมิรบ ลุกบอกฉันก่อนจะหันไปคุยกับลูกน้องตัวเองอย่างเคร่งเครียด ลุกพาฉันเข้าไปหลบในมุมมืดหลังรังไม้ขนาดใหญ่ในโกดัง เขาให้ลูกน้องเฝ้าฉันไว้1 คน ส่วนตัวเขาเองก็ออกไปสมทบกับคนอื่นๆ ไม่นานก็เกิดเสียงปืนดังสนั่นหวั่นไหวขึ้นข้างนอกโกดัง 10 นาทีราวนานกับ10 ชั่วโมง ฉันนั่งตัวสั่นอยู่ที่พื้น มือเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ ฉันอยากร้องไห้ แต่น้ำตาไม่ไหลออกมาสักหยด รอบตัวฉันมืดไปหมด ลูกน้องของลุกก็ดูเหมือนจะวิ่งออกไปไหนไม่รู้ นี่ฉันกำลังทำอะไรอยู่นะ ฉันเอาตัวเองมาอยู่ในสถานการณ์อันตรายแบบนี้ทำไมกัน ทำไมถึงคิดว่าตัวเองจะเป็นนางนกต่อที่มีประโยชน์ ช่วยแก้ปัญหาให้คนอื่นได้ ทำไมฉันถึงไม่รักตัวเองแล้วหนีไปที่อื่นซะ นิก นายอยู่ไหน ทำไมยังไม่มาช่วยฉัน ทำไมนายปล่อยให้ฉันรอนานขนาดนี้ ฉันกลัวนะรู้ไหม ฉันจะโกรธนายแล้วนะ และแล้วฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้าคนวิ่งเข้ามาใกล้ ฉันกลั้นหายใจ กัดริมฝีปากตัวเองกลับตาแน่น ใครคนหนึ่งดึงฉันเข้าไปในอ้อมกอด ฉันกอดตอบเขาทันที กลิ่นที่คุ้นเคย เสียงหัวใจเต้นที่คุ้นเคย มาได้สักทีนะ น้ำตาฉันไหลอาบหน้า ตัวสั่นเทิมไม่ต่างจากร่างสูงที่กำลังกอดฉันอยู่ ฉันซุกหน้าตรงแผงอกเขา ลิน พี่ขอโทษที่ปล่อยลินตกอยู่ในอันตรายอีกแล้ว ลินบาดเจ็บตรงไหนไหม ฉันส่ายหัวเป็นคำตอบ กอดเขาแน่นขึ้น ออกไปจากตรงนี้กันก่อนนะ โทนี่รออยู่ข้างนอก เขาพาฉันเดินออกจากมุมมืด แสงสว่างจากหลอดไฟเพียงหลอดเดียวที่ประตูทำฉันตาพร่า หยุดอยู่ตรงนั้นแหละ ส่งตัวผู้หญิงมา ชายคนหนึ่งเดินถือปืนเข้ามาช้าๆ ยิ้มมุมปาก ออกคำสั่งด้วยภาษาอังกฤษแปลงๆ ปากกระบอกปืนหันเข้าหาพวกเรา นิกเอาตัวมาบังฉันไว้โดยอัตโนมัติ ฉันเกาะชายเสื้อเขาไว้แน่น อย่าคิดจะเล่นตุกติกเชียวนะ ส่งตัวผู้หญิงมา ชายคนนั้นค่อยๆก้าวเดินมาข้างหน้า นิ้วชี้อยู่ในไกปืนที่พร้อมเหนี่ยวทุกวินาที ทำไงดี ต่อให้คนร้ายมีคนเดียว แต่เขามีปืน โอกาสรอดของเราทั้งคู่นั้นน้อยมาก ฉันไม่อยากให้เรามาจบชีวิตกันตรงนี้ ฉันยังอยากอยู่กับนิก อยากมีความสุขกับเขา อยากรักเขาไปนานๆ เสี้ยววินาทีที่นิกขยับตัว เกิดเสียงปืนดังขึ้น2 นัดบาดแก้วหู ฉันหลับตาแน่น กรีดร้องออกมาโดยไม่รู้ตัว ลิน ลิน ทำใจดีๆไว้ ไม่เป็นอะไรแล้วนะ เรารอดแล้ว นิกเขย่าตัวฉันเพื่อเรียกสติ ฉันลืมตาขึ้นช้าๆ ในมือของนิกถือปืนอยู่ ฉันมองข้ามไหล่นิกเห็นชายอีกคนล้มลงบนพื้น ของเหลวสีแดงเข้มไหลออกมาจากศีรษะและหลังของเขา ที่ประตูทางเข้ามีคน5 คนกำลังเดินเข้ามา เกือบไม่ทันซะแล้วสิ นายยิงปืนแม่นเหมือนเดิมเลยนะ กลางหน้าผากไปเลย โทนี่เดินเข้ามาชะโงกดูผลงานตัวเองที่เขาฝากไว้บนตัวของชายคนนั้น ก็ขอบใจที่ยิงหลังมันก่อน ไม่งั้นฉันคงควักปืนไม่ทัน เอาล่ะ พวกมันยอมถอยไปหมดแล้ว ฉันบอกพวกมันไปแล้วว่านายกับเธอเป็นคนของฉัน ถ้ามันยังคิดจะทำอะไรพวกนายก็เท่ากับประกาศตัวเป็นศัตรูกับฉันด้วย กลับบ้านกันเถอะ โทนี่บอกเรียบๆ นิกหันมาหาฉัน เขาเอื้อมมือมาปลดสร้อยโชกเกอร์ที่ประดับด้วยทับทิมสีแดงเม็ดใหญ่ไปจากคอฉัน แล้วส่งให้โทนี่ ฉันสังเกตเห็นหลังมือขวาของเขามีรอยห่อเลือดอยู่ด้วย เอานี่ไปแทนคำขอบคุณจากฉัน นายนี่รอบคอบเสมอเลยนะ ของดีซะด้วย เรา3 คนนั่งอยู่ในรถยนต์หรูสีดำ มีลูกน้องของโทนี่เป็นคนขับรถ โทนี่นั่งด้านหน้า นิกนั่งกอดฉันอยู่เบาะหลัง มาเรียเป็นไงบ้าง เธอปลอดภัยดีใช่ไหม
ใช่ คนของฉันดูแลอยู่ สรุปว่าได้เรื่องอะไรไหม ฉันถามโทนี่หวังว่าการยอมเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยงแบบนี้น่าจะได้ผลอะไรดีๆบ้าง แน่นอนรู้หมดเลยล่ะ ได้ข้อมูลดีๆมาเพียบ โทนี่บอกอย่างอารมณ์ดี ยกสร้อยทับทิมเม็ดโตขึ้นมาแกว่งเล่น ก็บอกมาสิ ใครเป็นคนบงการล่ะ ก็พวกแก๊งคู่อริฉันนั่นแหละ พวกมันทำธุรกิจค้ามนุษย์กับมาเฟียแก๊งใหญ่ในซิซิลี เอารูปเธอไปประมูลกันแล้วเรียบร้อย วันนี้เป็นวันนัดดูตัวก่อนจะส่งมอบน่ะ มีหน้าล่ะ ตอนที่พวกมันปิดตาฉันถึงได้รู้สึกถึงจำนวนคนเยอะแยะ และพวกมันยังเข้ามาดูฉันใกล้ๆด้วย นี่ฉันโชคดีแค่ไหนที่รอดมาได้ ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าพวกมันซื้อขายฉันแล้วจะเอาฉันไปทำอะไร แล้วลุกล่ะ เขาเกี่ยวอะไรด้วย ทำไมเขาถึงมาช่วยฉันได้ก่อนพวกนายล่ะ พูดไปแล้วก็เหมือนจะเสียหน้าหน่อยๆนะ ลุกเป็นญาติกับคุณนายคนรองของตระกูลนั้น เขาบังเอิญได้ยินเรื่องทุกอย่างเลยตามมาช่วยเธอ พวกเขาซ่อนอยู่อีกฝั่งตรงข้ามกับพวกเราและแอบบุกเข้าไปทันทีตอนที่พวกบอสสองตระกูลนั่นออกไปแล้ว ตอนนั้นพวกฉันที่เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ข้างนอกก็แอบสงสัยอยู่นะว่าอีกพวกหนึ่งเป็นใคร แต่ก็ถึงบางอ้อเมื่อเขาส่งข้อความมาหาฉัน แล้วพวกบอสก็ย้อนกลับมาทั้งสองฝ่ายเพราะได้ยินเสียงปืน เกิดการตะลุมบอลกันเล็กน้อยหน้าโกดัง แล้วพวกฉันก็หาทางเข้าไปช่วยเธอออกมา แล้วพวกมันรู้จักฉันได้ยังไง ก็น่าจะเป็นตอนที่ราฟขอให้พวกมันไปจับตัวเธอที่มิลานนั่นแหละ ราฟเหรอ สรุปว่าเป็นราฟจริงๆเหรอ เพราะอะไรล่ะ ราฟชอบเคที่แต่เคที่ชอบนิก ราฟสารภาพว่าเคที่เมาไม้ก่อนจะพูดพร่ำเพ้อว่าอยากแก้แค้นเธอ เขาเลยตัดสินใจไปขอร้องให้มาเฟียคู่อริฉันช่วยจับตัวเธอ เขาเป็นคนคิดแผนนี้ขึ้นมาเองไม่เกี่ยวอะไรกับเคที่ คิดว่าเคที่เองก็น่าจะรู้ข่าวทีหลังและไม่รู้หรอกว่าเป็นฝีมือของราฟ และราฟก็ยืนยันนะว่ามันไม่ได้สั่งให้พวกเขาทำร้ายเธอ แค่อยากทำให้เธอกลัวและไปจากที่นี่ซะ เขาสารภาพง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ ตอนไหนกันล่ะ ก่อนที่เราจะตามไปเฝ้าเธอที่โรงแรม เราไปหาราฟกันก่อนน่ะ จริงๆ มันก็ไม่สารภาพง่ายๆหรอก แต่โดนหมัดของนิกเข้าไป2-3ทีก็ยอมอยู่นะ นิก ฉันหันไปมองมือเขาดีสินะสาเหตุของห่อเลือดพวกนี้น่ะ พี่ไม่เป็นไรนาเรื่องปกติของผู้ชายน่ะ ถ้าไม่ได้ชกมันพี่คงอึดอัดใจไปจนตาย นิกบอกฉันใช้มือที่โอบฉันอยู่ลูบไหล่ฉันเบาๆ นิกเชื่อคำพูดของราฟสินะ แต่ฉันก็เข้าใจนะ เพราะฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่าราฟเป็นคนอันตราย เพื่อนที่คบกันมานานอย่างพวกเขาน่าจะเข้าใจกันดี มันฝากขอโทษเธอด้วยนะ เรื่องนั้นน่ะ เห็นมันบอกว่ามันพยายามจะขอโทษเธอที่ศูนย์การค้า แต่โดนใครบางคนขัดจังหวะซะก่อน โทนี่เหลือบตามองคนข้างกายฉันจำได้แล้ว ตอนนั้นราฟทำตัวเหมือนมีพิรุธบางอย่าง และพยายามจะบอกอะไรฉัน แต่นิกเข้ามาขัดเสียก่อน งั้นก็ไม่เกี่ยวกับที่นิกเคยมีเรื่องบาดหมางกับราฟมาก่อนสินะ เฮ้อ ถ้ามันจะเอาเรื่องที่มันกับนิกแย่งชิงที่หนึ่งของระดับฉัน โดยเฉพาะโปรเจกต์ก่อนเรียนจบนั่นมาเป็นเรื่องให้ทำร้ายคนอื่นแล้วก็นะ มันคงโง่สิ้นดี แต่นี่ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ามันโง่จริงๆที่ทำเรื่องแบบนี้ลงไป หลังจากเหตุการณ์ที่มิลาน พวกคู่อริฉันมันก็เห็นแววเธอ จัดการแอบถ่ายรูปแล้วส่งไปประมูลในตลาดค้ามนุษย์ ซึ่งตรงนี้ราฟไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยอ้อเธอมีมูลค่าหลัก10 ล้านเลยนะลิน โทนี่หันมายิ้มกว้างให้ฉัน เขาเล่าราวกับว่ามันเป็นเรื่องขำขัน อย่า แล้วยังไงต่อ นายจะปล่อยพวกมันไปเฉยๆแบบนี้น่ะเหรอ ไม่หรอก เรื่องค้ามนุษย์เป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้ ฉันจะส่งเรื่องต่อให้ตำรวจจัดการ อย่างน้อยก็มีเธอเป็นพยานไงลิน แต่ฉันจะพูดอะไรได้ พวกมันปิดตาฉันไว้นะ ฉันไม่เห็นใครเลย และฟังที่พวกมันพูดไม่รู้เรื่องเลยสักนิด บาดแผลสักจุดก็ยังไม่มี ฉันแย้งหวนนึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นที่ไม่มีใครทำร้ายฉันเลย พวกมันคงไม่อยากให้ฉันมีบาดแผลก่อนจะส่งมอบตัวให้กับลูกค้าสินะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะฉันมีหลักฐานชั้นเยี่ยมอยู่ในมือ ต้องขอบคุณเธอกับนิกแล้วนะ โทนี่ยิ้ม ชูสร้อยทับทิมขึ้นโบกไปมาอีกครั้ง สร้อยที่พี่ใส่ให้ลินน่ะ ในทับทิมมีเครื่องส่งสัญญาณ กล้องสอดแนมพร้อมที่อัดเสียง
ดังนั้นต่อให้พวกมันปิดตาลินหรือพูดภาษาอิตาลีที่ลินฟังไม่เข้าใจ มันก็บันทึกไว้ได้หมด เป็นหลักฐานอย่างดีเลยไงล่ะ คราวนี้เป็นเสียงของคนข้างตัวฉันพูดขึ้น นิกรั้งศีรษะฉันให้ซบไหล่กว้างของเขา เป็นเชิงบอกฉันกับโทนี่ว่าการสนทนาวันนี้พอแค่นี้ นิกก้มลงกดริมฝีปากบนขมับของฉันอย่างอ่อนโยน ฉันหลับตารับสัมผัสนั้น มือใหญ่ของเขากอบกุมมือของฉันไว้ ความอบอุ่นแผ่ซ่านมาถึงหัวใจของฉัน สิ่งที่ดีที่สุดของวันนี้คือฉันและเขาปลอดภัย เขาคือคนที่ฉันรักและปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะมีชีวิตอยู่ต่อกับเขา และฉันก็เชื่อว่าเขาก็คิดแบบนั้นเช่นกัน ตอนที่38 สองร่างนอนกอดก่ายกันอยู่บนเตียง แสงแดดยามสายลอดผ่านผ้าม่านสีขาวโปร่งเข้ามาทำให้ห้องนี้สว่างขึ้น นับจากวันนั้นก็เกือบ2 สัปดาห์แล้วที่เขายืนยันที่จะย้ายมานอนห้องเดียวกับฉัน ฉันก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีทีเดียว นิกเติมเต็มความสุขให้ฉันได้ในทุกค่ำคืน และฉันก็รู้สึกดีที่ทุกเช้าได้ตื่นมาเจอเขานอนอยู่ข้างๆ นิก ลินมีอะไรจะบอก ฉันเอ่ยขึ้นขณะที่นิกกำลังจัดโต๊ะอาหารมื้อเช้า ข่าวดีหรือข่าวร้ายครับ พี่ต้องทำใจก่อนไหม ดูเหมือนว่ามื้อเช้าวันนี้อาจจะเป็นหมันไม่มีใครทาน ลินต้องไปร่วมโปรเจกต์ที่ลัตเวีย เมื่อไหร่ครับ อีก4 วันต้องบินแล้ว ทำไมมันกระทันหันแบบนี้ล่ะ แล้วไปกี่วันกลับเมื่อไหร่ ทำงาน7 วันเหมือนเดิม ถ้าเสร็จแล้วก็คงต้องกลับอเมริกาเลย นิกนิ่งเงียบไป ฉันรู้ว่าเขาใจหาย เพราะฉันเองก็ใจหล่นไปอยู่ตาตุ่มเมื่อเปิดเช็คอีเมลเช้าวันนี้ ทำไมล่ะครับ ลินอยู่ยุโรปได้แค่3 เดือนนะ ลินต้องออกจากยุโรป3 เดือนแล้วถึงจะกลับมาใหม่ได้ ทำเรื่องขออยู่ต่อไม่ได้หรอครับ ไม่ทันแล้วนี้มันต้องขอล่วงหน้า แต่นี้ลินต้องเดินทางไปทำงานด้วย ลินต้องใช้พาสปอร์ต ใบหน้าของนิกดูเหมือนกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก เขาเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเอ่ยถามฉันอีกครั้ง ลินรักพี่ไหมครับ รักสิ นิกก็รู้ว่าลินรักนิก ฉันเอื้อมไปจับมือเขาไว้แน่น ลินอยากใช้ชีวิตอยู่กับพี่ไหมครับ อยากอยู่แล้วแต่ลินก็ต้องทำงาน พี่รู้ครับว่าลินรักงานของลินมาก พี่ไม่อยากทำลายความตั้งใจของลินตรงนี้ด้วยการผูกมัดลินไว้ที่นี่ แล้วขอให้ลินเลิกทำงานหรอกนะ แต่ในเมื่อพี่เองก็อยากให้เรา2 คนอยู่ด้วยกัน ดังนั้นลินจะช่วยฟังคำขอของพี่แล้วเก็บไปพิจารณาได้ไหมครับ บอกคำขอของนิกมาก่อนสิ ลินฟังอยู่ พี่จะยอมให้ลินกลับไปอเมริการอบนี้ เพื่อไปคุยกับทางองค์กรของลินว่าพอจะมีช่องทางย้ายมาทำงานฝั่งยุโรปได้ไหม พี่พอรู้มาว่าพวกเขามีเครือข่ายทางนี้เหมือนกัน ลินก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ลินคุยกับทางโน้นไว้แล้วด้วยนะ แต่มันก็มีหลายอย่างที่ต้องสะสางที่โน่น เขาอยากให้ลินกลับไป ฉันคิดเรื่องนี้มาสักพักแล้ว ตั้งแต่ที่ฉันตัดสินใจเป็นแฟนเขานั่นแหละ เห็นไหมว่าฉันจริงจังกับการคบกันครั้งนี้มากๆนะ ฉันคุยกับหัวหน้าเรียบร้อย เขาเข้าใจฉันและรับปากว่าจะพยายามช่วย แต่ยังไงฉันก็ต้องกลับไปจัดการเรื่องเอกสาร สัญญาและลิขสิทธิ์ต่างๆด้วยตัวเอง พี่เข้าใจครับ พี่จะรอนะครับคนดี นี่ครั้งตัวฉันเข้าไปกอด หรือจริงๆ ถ้าลินแต่งงานกับพี่ ลินก็อยู่ที่นี่ได้เลยนะครับ ลาออกจากงานที่โน่นมาทำงานบริษัทพี่ก็ได้ หรือไม่ต้องทำก็ได้นะ พี่ดูแลลินได้ นี้ไหนบอกว่าจะไม่ทำลายความตั้งใจของลินไง นี่งานในฝันของลินเลยนะ แล้วอีกอย่างลินไม่งอมืองอเท้าอยู่เฉยๆหรอกนะ พี่ล้อเล่นครับคนดีอย่าเพิ่งโวยวายสิ เอาเป็นว่ากลับไปเคลียร์งานแล้วหาทางกลับมาหาพี่ให้ได้นะครับ พี่จะรอ เขากอดฉันแน่นราวกับไม่อยากให้ฉันจากไปไหน อีกครั้งที่เราต้องจากกันไกล และครั้งนี้ระยะเวลาไม่ต่ำกว่า3 เดือนแน่นอน แต่ทุกอย่างจะไม่เป็นไร ฉันเชื่อในความรักของเรา ลินจะกลับมา บันทึกของนิก ลินของผมแปลงร่างเป็นแม่มดน้อยปรนเปรอความสุขให้ผมในคืนฮาโลวีน ผมค่อนข้างมั่นใจว่าเธออยากให้ผมผ่อนคลายก่อนที่เราต้องออกไปเสี่ยงอันตราย
ก็ดูเหมือนจะได้ผลนะ ผมรู้สึกเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเมื่อเห็นหญิงสาวคนรักในคราบแม่มดกำลังร่อนสะโพกโยกย้ายอยู่บนตัวผมอย่างเร่าร้อนน่ะ ผมรักเธอจริงๆเลยนะ แต่หลังจากนั้นมันคือช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้ ตอนที่โทนี่บอกผมว่าลินกำลังตกอยู่ในอันตราย มีใครบางคนจ้องจะจับเธอไป ผมใจหายวาบ และยิ่งกว่านั้น ลินทำให้ผมแทบคลั่งจนถึงขีดสุด เมื่อเธอยอมเล่นตามเกมของพวกนั้น เพื่อให้เราค้นหาคำตอบให้ได้ว่า พวกเขามีแผนอะไรอยู่ วินาทีที่ปากกระบอกปืนจ่อมาทางเรา ต่อให้ผมเอาตัวบังลินไว้มิด ก็ใช่ว่าลินจะรอด ผมมีปืนเหน็บอยู่ที่เอว แต่ลินดึงเสื้อผมไว้แน่น หากผมขยับช้าไปนิดเดียว มันก็จะเหนี่ยวไกใส่เราทันที โชคยังเข้าข้างที่ผมเห็นโทนี่ค่อยๆย่องมาด้านหลัง เขาส่งสัญญาณเหนี่ยวไกปืน ผมถึงสามารถชักปืนออกมายิงได้ทันเวลา ผมฝึกยิงปืนตอนที่มาอยู่อิตาลีนี่แหละ เพราะบรรดาเพื่อนในกลุ่มผมต่างก็เป็นมาเฟียกันทั้งหมด โทนี่จึงสอนให้ผมยิงปืน เผื่อวันดีคืนดีจะเจอแจ็คพอตตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ซึ่งก็ดูเหมือนจะบ่อยซะด้วย และแน่นอนว่ายิ่งฝึกยิง ผมก็ยิ่งทำมันได้ดีทีเดียว หลังจากผ่านช่วงเวลาที่โหดร้ายที่สุดในชีวิตผมสาบานกับตัวเองไว้ว่า เรื่องราวแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นในชีวิตของผมกับลินอีก ผมจะไม่ยอมให้ลินตกอยู่ในอันตรายอีกแล้ว เอาจริงๆ ผมก็สาบานแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะ แต่ลินต่างหากที่ไม่ยอมให้ความร่วมมือ ต่อจากนี้ผมคงต้องเด็ดขาดกับเธอจริงๆ จังๆ แล้วล่ะ อย่างน้อยหลังจากวันนั้นเราก็ได้นอนด้วยกันในห้องเดียวกันเสียที การได้เห็นเธอเป็นคนสุดท้ายก่อนนอน และเป็นคนแรกในเช้าวันใหม่ คือสิ่งที่ผมใฝ่ฝันหา ผมมีความสุขที่ได้ตื่นมาและมีร่างบางนุ่มนิ่มอยู่ข้างกายทำให้ผมมีกำลังใจในการทำงานทุกๆวัน แต่ช่วงเวลาแห่งความสุขมันช่างผ่านไปเร็วนัก ลินหนีผมไปอเมริกา3 เดือน ใจจริงผมอยากให้เธอลาออกจากงานมาแต่งงานกับผม แล้วก็อยู่ที่นี่ด้วยกันเลย แต่มันคงเป็นการบีบคั้นจิตใจเธอเกินไป ในเมื่อเธอเป็นคนรักอิสระ ชอบเดินทางท่องเที่ยว หากเอาเธอมาขังอยู่แต่ในบ้าน วันหนึ่งเธออาจจะหนีผมไปตลอดกาลก็ได้ ดังนั้น ตอนนี้จึงต้องยอมโอนอ่อนผ่อนตามไปก่อน ก็ได้แต่หวังว่าเธอจะสามารถทำเรื่องขอมาประจำในยุโรปได้เร็วๆนี้เท่านั้น ต้องขอบคุณเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทำให้เราคุยกันและเห็นหน้ากันได้ แม้ตัวจะอยู่ห่างกันหลายพันกิโลเมตร ผมโทรคุยกับเธอทุกวัน และในที่สุด เธอก็มีข่าวดีมาบอกกับผม มีเอกสารแต่งตั้งให้เธอเป็นเจ้าหน้าที่ประจำที่ยุโรปเรียบร้อย เอาล่ะ งานนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์หน่อยจริงไหม ตอนที่39 3 เดือนต่อมา ฉันเดินทอดน่องอยู่บนถนนแคบๆที่ทำจากหิน สองข้างทางขนานไปด้วยตึกสูงที่ทำจากหินและอิฐสีน้ำตาล ดูเหมือนจะสร้างขึ้นเพื่อเน้นความแข็งแกร่งตามสไตล์โรมัน ถนนเส้นนี้ทอดยาวไปถึงน้ำพุเทรวีที่นิกเคยพาฉันมาในวันแรกที่ฉันมาถึงโรมนั่นเอง ปกติแล้วบริเวณนี้จะคลาคร่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกเดินผ่านไปผ่านมาแวะถ่ายรูป และโยนเหรียญขอพรจากน้ำพุเทรวีตลอดทั้งวัน แต่สำหรับเช้ามืดอย่างตอนนี้ที่นี่กลับเงียบสงบไร้ผู้คน ได้ยินแค่เสียงนกหลายฝูงที่บินฉวัดเฉวียนรอรับแสงแดดรุ่งอรุณ ฉันเดินมาหยุดอยู่ที่บ่อน้ำพุกางขาตั้งกล้องและกล้องถ่ายรูปคู่ใจถ่ายรูปบรรยากาศตรงหน้าสำหรับนักเดินทางที่ชอบถ่ายรูปอย่างฉันจะเข้าใจดีว่าหากต้องการได้ภาพที่สวยที่สุดเราต้องตื่นแต่เช้าและไปคนละเวลากับนักท่องเที่ยวคนอื่นๆซึ่งหากฟ้าเริ่มสางเราก็จะมีเวลาเพียงไม่กี่นาทีในการถ่ายรูปในสถานที่ไร้ผู้คนแบบนี้อยากให้พี่ถ่ายรูปให้ไหมครับเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นจากข้างหลังฉัน จริงๆเช้านี้เรามาที่นี่ด้วยกัน แต่นิกให้ฉันเดินมาที่นี่ก่อน เพราะเขาต้องไปหาที่จอดรถ ฉันหันไปเห็นร่างสูงกำลังยิ้มกว้างส่งมาให้ฉัน ในมือมีช่อดอกไม้ช่อใหญ่ นิก ดอกไม้นั่น
สำหรับลินไงครับ คนสวยของพี่ นิกเดินเข้ามาประชิด ยื่นช่อดอกไม้ให้ฉัน เนื่องในโอกาสอะไรหรอ ฉันเอียงคอถาม ใจเริ่มเต้นรัวรอคอยคำตอบ คนสวยก็ต้องคู่กับดอกไม้สวยๆสิครับ ในลิ้นก็มีดอกไม้แล้ว พี่ขอถ่ายรูปคู่นะครับ นิกยื่นมือมาคว้ากล้องและขาตั้งกล้องเดินไปอีกทาง เงยหน้ามองซ้ายมองขวาเพื่อหาวิวข้างหลังสวยๆ เขาจัดเฟรมภาพ ก่อนจะกดชัตเตอร์แล้วเดินเข้ามากอดฉันไว้หลวมๆ ลินครับ ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมา พี่อาจจะลังเลสับสนจนทำให้ลินเจ็บปวดไปบ้าง แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือ ความรู้สึกที่พี่มีให้ลิน พี่รักลินนะครับ ฉันเงยหน้ามองเขา ในตาสีนินทรงเสน่ห์กำลังจ้องฉันอย่างมีความหมาย ฉันรู้ ความใจดี ความอ่อนโยน ช่างเอาอกเอาใจของเขา ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยตั้งแต่วันแรกที่รู้จักกัน และฉันก็มั่นใจมากว่า ความรักที่เขามีให้ฉันก็จะไม่เปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกัน นิกย่อตัวนั่งคุกเข่าต่อหน้าฉัน จับมือซ้ายของฉันขึ้นมาจูบที่นิ้วนางอย่างอ่อนโยน แล้วแทนที่ด้วยแหวนทองเกลี้ยงเกลาวงเล็กๆ นิกเงยหน้ามองฉัน ฉันเบิกตาโตอ้าปากค้าง หัวใจพองโตเต้นรัวแรงไม่เป็นจังหวะ แก้มเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูระเรื่อด้วยความตื่นเต้น นิกทำแบบนี้ทำไม พี่อยากให้ลินเป็นของพี่ครับ นิกต้องพูดคำนั้นนะ แต่งงานกับพี่นะครับคนดี เขาถามเสียงนุ่ม จุมพิษหลังมือฉันอีกครั้ง ฉันยิ้มกว้าง น้ำใสๆไหลออกจากตาโดยไม่รู้ตัว ฉันโผล่เข้ากอดร่างสูงและพยักหน้าบนไหล่กว้าง แต่งสิลินจะแต่งงานกับนิก นิกกระชับวงแขนกอดฉันแน่นขึ้น อ้อมกอดนี้เต็มไปด้วยความรู้สึกคิดถึงและโหยหาของทั้งสองคน ฉันเพิ่งกลับมาถึงอิตาลีเช้ามืดวันนี้ และก่อนที่จะเข้าบ้าน ฉันถือโอกาสที่ยังตื่นเต็มตา ขอให้นิกแวะมาส่งฉันที่น้ำพุเทรลวี ฉันต้องการถ่ายรูปของน้ำพุแสนสวยที่ไร้ผู้คนกำลังต้องแสงสีทองยามรุ่งอรุณ ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะวางแผนขอแต่งงานฉันในเช้าวันนี้เช่นกัน ริมฝีปากของเขาประกบกลีบปากอิ่มของฉันแน่น ลิ้นสากบดเบียดเข้ามารับรสหวานในโพรงปากฉันอย่างดูดดื่มเร่าร้อน สองมือของเขาเริ่มลูบไล้ไปมาบนตัวฉัน เขาเลื่อนปากลงมาขบงับใต้หู ก่อนจะโลมเลียซอกคอของฉันอย่างมัวเมา นิกหยุดก่อน พี่คิดถึงลิน พี่หิวจนกินลินได้ทั้งตัวแล้วนะครับ งั้นเรากลับบ้านกันนะ ลินก็หิวเหมือนกัน ประโยคนี้ทำให้ร่างสูงที่กำลังซุกซนอยู่ที่ซอกคอของฉันพลาออกจากตัวฉัน และเดินไปเก็บกล้องถ่ายรูปแต่โดยดี เดี๋ยวลินขอโยนเหรียญลงบ่อน้ำพุแป๊บนึงนะ ฉันควักเศษเหรียญออกมาจากกระเป๋าหนึ่งกำมือ มันเป็นเหรียญที่ฉันได้จากการเดินทางไปประเทศต่างๆ และไม่สามารถแลกคืนได้ ฉันหันหลังให้กับบ่อน้ำพุแล้วเริ่มโยนเหรียญข้ามศีรษะทีละเหรียญ ทำไมต้องโยนเยอะขนาดนั้นครับ นิกถามฉันหลังจากยืนมองฉันโยนเหรียญจนเสร็จ มีความขบขันเจือปนอยู่ในน้ำเสียงนั้น ขอบคุณไงนิก นิกเคยพาลินมาขอพรที่นี่ แล้วลินก็สมปรารถนาแล้วด้วย ก็เลยเอาเหรียญที่มีมาขอบคุณ ลินขออะไรไปครับ ขอให้เจอรักแท้ที่กรุงโรม ฉันตอบพลางโผล่เข้ากอดร่างสูงด้วยท่าทางออดอ้อน ล่ำแขนแกร่งโอบรัดร่างฉันทันที โห ของง่ายนี่นา ยังไงพี่ก็เป็นรักแท้ของลินอยู่แล้วนะครับ ลินไม่รู้หรอ นิกโรแมนติกหน่อยสิ อย่าลบหลู่เทพเนปจูนเลยนะ เราทั้งคู่หัวเราะให้กันและเดินเคียงข้างกันไปที่จอดรถอย่างมีความสุข ไฟราคะลุกโชติช่วงตลอดทางที่เราสองคนกลับอพาร์ตเมนต์ ความโหยหาเขาตลอด3 เดือนทำให้ฉันปราศจากความเขินโดยสิ้นเชิง ฉันซุกไซซอกคอกอดกายลูบไล้เรือนร่างสูงขณะที่เขาขับรถ และทดสอบสมาธิของเขาด้วยการรูดซิปกางเกง
แล้วปรนเปรอเขาอย่างร้อนแรง จนเขาต้องยอมจอดรถพักหนึ่งเพื่อรับความสุขสมจากฉัน ไม่นานเราก็มาถึงอพาร์ตเมนต์ นิกอุ้มฉันโยนลงบนเตียงนุ่ม จู่โจมจูบฉันอย่างดูดดื่มเร้าร้อนสองมือพยายามปลดเปลื้องเสื้อผ้าของฉันออก ฉันเองก็พยายามปลดกระดุมเสื้อเขาออกเช่นกัน ไม่นานเราสองคนก็ไร้อาภรณ์ปกคลุมกาย อย่ารุนแรงสิคะคุณว่าที่สามี พี่อยากเป็นสามีของลินเดี๋ยวนี้เลย เขาตอบด้วยน้ำเสียงกระเส่าขึ้นคร่อมร่างกายฉันอย่างรวดเร็ว เราสามารถพาพ่อแม่ลินและพ่อแม่นิกมาที่นี่ได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่อ่ะ เร็วสุดก็น่าจะ3-4 วันได้นะ เดี๋ยวนะนิกเร็วไปไหม พวกท่านต้องขอวีซ่าก่อนนะ พี่โทรบอกให้พวกท่านจัดการเรื่องวีซ่าไว้เมื่อ2 เดือนที่แล้วนะ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อย แค่จองตั๋วเครื่องบินแล้วก็บินได้เลย นิกวางแผนไว้หมดแล้วเหรอ แล้วเรื่องงานแต่ง พี่จัดการเรื่องโบสถ์เรียบร้อยแล้ว งานหลักๆโทนี่และมาเรียคอยช่วยเหลือให้ ส่วนลินก็แค่ไปเลือกชุดเจ้าสาวและของชำร่วยครับ มีอะไรจะถามอีกไหมครับคนดี คือ ฉันอึ้งสมองยังคงคิดตามไม่ทันว่าต้องการอะไรอีก แล้วเรื่องวิดีโอที่จะเปิดในงานแต่ง พี่ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เป็นวิดีโออะไรขอลินดูก่อนได้ไหม วิดีโอที่พี่ขอลินแต่งงานเมื่อกี้ไงครับ อยู่ในกล้องลินไง พี่เช็คแล้วมันดูดีมากเลย เดี๋ยวส่งไปให้เพื่อนพี่ตัดต่อได้เลย ฉันยิ้มกว้างด้วยความประหลาดใจ แสดงว่าตอนที่นิกตั้งกล้องถ่ายรูปเมื่อเช้าคือการอัดวิดีโอ ไม่ใช่การถ่ายรูปสินะ รอบคอบอะไรแบบนี้คะคุณว่าที่สามี ไม่มีคำถามแล้วนะครับ มาให้พี่กินลิ้นซะดีๆ พี่หิวจะแย่อยู่แล้ว และแล้วบทเพลงรักของเราก็ถูกบรรเลงขึ้นอีกครั้ง เขาครอบครองฉันด้วยร่างกายอยู่หลายชั่วโมง ก่อนจะพากันหลับไหลด้วยหัวใจที่เปี่ยมสุข ตอนที่ 40 บันทึกของนิก และทุกอย่างก็เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว พ่อแม่ของเราสองคนบินมาถึงอิตาลีใน4 วันถัดมา งานแต่งงานของเราถูกจัดขึ้นที่โบสถ์อย่างเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความสุข มีเพียงเพื่อนสนิทของเราเท่านั้นที่ได้รับเชิญมาเป็นสักขีพยานในงานนี้ พ่อแม่ของเราทั้งคู่เข้ามากอดเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยความปิติ ท่านอวยพรขอให้เราทั้งคู่ครองคู่กันอย่างมีความสุข ก่อนที่ทุกคนจะออกทริปไปเที่ยวยุโรปด้วยกันก่อนกลับประเทศไทย คุณสามีค่ะเสียงหวานยั่วย้าวจากหน้าประตูห้องน้ำปลุกผมจากภวังค์ผมหันไปตามเสียงนั้นก็ตกตะลึงกับภรรยาป้ายแดงที่อยู่ในชุดชั้นในสีชมพูสุดเซ็กซี่ที่แทบจะไม่ปิดบังเนื้อหนังของเธอเลย บนหัวประดับด้วยที่คาดผมหูแมว และมีขนปุกปุยประดับที่ข้อมือและข้อเท้า ไฟแห่งความปรารถนาจู่โจมผม และลุกลามจนปวดร้าวไปทั่วแกนกาย ผมผุดลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว วันนี้แปลงร่างเป็นนางแมวยั่วสวาทพี่เหรอครับที่รัก มาทางนี้มา ร่างบางค่อยๆเดินนวยหน้าตามประสาลูกแมวน้อย มาที่เตียง ท่าทางอ้อนแอนนั้นทำผมร้อนรุ่มจนอดทนรอไม่ไหว เอื้อมมือไปตะครุบลูกแมวน้อยมานอนราบลงบนเตียงเมียว ของขวัญแต่งงานจากมาเรีย น่ารักไหมภรรยาของผมยังคงทำท่าแมวอ้อนไม่หยุด พี่ต้องพามาเรียไปเลี้ยงขอบคุณซะแล้ว ผมกดริมฝีปากลงบนซอกคอหอม ขบเม้มซุกไซไปทั่ว มือดึงเชือกชุดชั้นในตัวจิ๋วออกจากร่างบาง ผมดื่มด่ำทุกสัดส่วนของผิวเนื้อ ก่อนจะเลื่อนมือหนึ่งลงไปลูบไล้ซอกขาเรียว เสียงร้องครวญครางเบาๆของเธอกระตุ้นผมเป็นอย่างดี ผมเลื่อนตัวลงต่ำ พรมจูบทั่วหน้าท้องแบนราบ มือข้างหนึ่งดึงจีสตริงตัวจิ๋วออกไปอย่างรวดเร็ว อยากทำไหมครับ ลูกแมวน้อย เธอตอบคำถามผมด้วยการผลักผมลงบนเตียง ร่างบางขึ้นคร่อมผม จัดการปลดเปลื้องให้ผมเปลือยเปล่า เธอก้มลงบดริมฝีปากผมอย่างรุนแรง
ผมตกหลุมรักเธอในคราบนางแมวยั่วสวาททุกครั้ง ผมส่งเสียงคำรามเบาๆ สติเริ่มกระเจิง ร่างกายเกร็งแน่น เมื่อเธอถึงฝั่งฝัน ผมฉุดเธอไปที่ริมหน้าต่างห้องนอน ซึ่งเป็นกระจกใสบานใหญ่ กดร่างบางจนทรวงอกอวบบดเบียดแนบไปกับกระจกนั้น ก่อนจะสอดประสานสองร่างจากทางด้านหลัง นี้กระจกใสข้างนอกจะเห็นเอานะ เธอบอกผมเสียงสั่น ตอนนี้เป็นเวลากลางวัน ข้างนอกตอนนี้จึงเต็มไปด้วยรถราและผู้คนบนท้องถนน พี่เปลี่ยนเป็นกระจก reflective มองเห็นด้านเดียวนะ ข้างนอกมองไม่เห็นเราหรอก ผมชอบให้ห้องดูโล่ง จึงปรับเปลี่ยนหน้าต่างแบบเดิมให้เป็นกระจกเพื่อรับแสงแดด แต่ก็ยังต้องการความเป็นส่วนตัว จึงเลือกกระจกชนิดนี้มา ไม่ได้ลองมีอะไรกับลินที่ริมหน้าต่างที่เซียนามันทำให้ผมตื่นเต้นสุดๆ ไม่คิดว่ามันจะส่งผลให้ผมมีรสนิยมทางเพศแบบนี้ ผมอยากร่วมรักกับเธอริมหน้าต่างอีกครั้ง ครั้งนี้ด้านนอกเต็มไปด้วยผู้คน แค่ลองจินตนาการว่า หากมีใครสักคนเงยหน้าขึ้นมองในขณะที่กำลังร่วมรัก มันก็เหมือนกับการสุมเชื้อไฟ ปลุกเร้าอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ผมรับรู้ถึงความเขินอายปนตื่นเต้นของเธอ แน่นอนว่ามันทำให้ผมปรารถนาเธออย่างรุนแรงเช่นกัน จังหวะรักเริ่มดุเดือดและรุนแรงขึ้น จนเราทั้งคู่ร้องครวญครางขึ้นสวรรค์ไปพร้อมกัน นิก นั่นอะไรน่ะ ร่างบางเอ่ยถามขึ้น ขณะที่เรานอนกอดก่ายซ้อนกันอยู่บนเตียง สายตาของเธอมองไปยังกรอบรูปขนาด A4 อันใหม่ ที่ผมเพิ่งเอามาตั้งไว้ที่ชั้นวางปลายเตียง ผมลุกขึ้นไปหยิบกรอบรูปนั้นส่งให้เธอ นี่มันนิกยังเก็บไว้อยู่หรอ หญิงสาวจ้องมองรูปนั้นตาลุกวาว มันคือรูปบ้านหลังหนึ่ง ที่มีคนสองคนชายหญิงยืนอยู่หน้าบ้าน ใช่ครับ มันคือรูปวาดฝีมือผมเอง ผมวาดมันในวันแรกที่ผมรู้จักกับลินเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ผมเก็บรูปนี้ไว้เป็นเหมือนเครื่องรางเตือนใจ ว่าสักวันหนึ่งเราสองคนจะได้อยู่ด้วยกัน และวันนี้มันก็กลายเป็นจริงแล้ว ของขวัญชิ้นแรกที่ลินมอบให้พี่ เนื่องในโอกาสที่เรารู้จักกันวันแรกไงครับ พี่ก็ต้องเก็บไว้อย่างดีสิครับคนดี ผมจ้องมองในตาคู่สวยที่เริ่มปริ่มไปด้วยหยาดน้ำตา ผมจูบซับน้ำตานั้น ก่อนจะเลื่อนลงไปมอบจุมพิษแสนหวานให้เธออีกครั้ง ลินตัวน้อยๆของผม ลินที่ผมเฝ้าทนุถนอมมาตั้งแต่เด็ก ตอนนี้กลายเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของผมแล้ว ความสัมพันธ์ของเราอาจจะเริ่มต้นด้วยความยุ่งเหยิง แต่ตอนนี้หลังจากปรับความเข้าใจกัน และฝ่าฟันเรื่องราวร้ายๆมาด้วยกัน ผมมั่นใจในตัวเองมากว่า ผมรักผู้หญิงคนนี้สุดหัวใจ ไม่อยากให้ใครแย่งไป ไม่อยากให้เธอเป็นอันตราย ผมจะทนุถนอมผู้หญิงคนนี้ตลอดไป เพราะผมคงอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอ บันทึกของลิน ฉันไม่เคยคาดคิดเลยว่า การตัดสินใจมาที่อิตาลีจะทำให้ชีวิตพบเจอกับคนที่ฉันรัก ที่มาพร้อมเรื่องราวมากมายเข้ามาทดสอบความรักของเรา พี่ชายข้างบ้านที่ฉันไม่เคยเรียกเขาว่าพี่ คนที่คอยดูแลเอาใจใส่ฉันมาตลอด ถึงแม้จะไม่ได้เจอกัน10 กว่าปี เขาก็ยังมั่นคงกับฉันไม่เคยเปลี่ยนไปเลย ฉันรักเขา รักทุกอย่างที่เป็นเขา และต้องการให้เขาเป็นของฉันคนเดียว ณ ดินแดนที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ราวกับมีเวทมนต์ขลัง ดินแดนที่งดงามไปด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรมอันยิ่งใหญ่ตระการตา อีกทั้งยังแฝงเร้นไปด้วยอันตราย ฉันปล่อยตัวปล่อยใจให้เขาเข้ามานำพาชีวิตของฉัน ให้โลดแล่นผจญภัยในดินแดนที่ไม่คุ้นเคยแห่งนี้ และมีความสุขไปด้วยกัน ชีวิตต่อจากนี้คงน่าตื่นเต้นขึ้นมากเลยทีเดียว ขอบคุณสำหรับการติดตามนิยายมาจนถึงตอนจบค่ะ หวังว่าคุณผู้ฟังจะชื่นชอบเนื้อเรื่อง หรืออย่างน้อยก็ตัวละครสักตัวหนึ่งในเรื่องนี้นะคะ หากอยากชื่นชมหรือแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับนิยาย
สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ นิยายเรื่องนี้ยังมีตอนพิเศษอีก2 ตอน สามารถอ่านได้ในอีบุ๊กตามลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ